ตนาตานซึ่งวรกิญญาติบัดนี้สมณะสัทธาท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปรริยนธรรม8ประโยคผู้เป็นเจ้าอารามธิปติวัดจ้างกรรมตำบลมะกอกอำเภอป่าแซงจังหวัดลำพูนและมูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายที่ได้คงควายแห่มายังเข้ามาทุปัญญา49 โกถากใส่ในถาดเต็มงามขอน้อมถวายเป็นทานแด่องค์พระพุทธเจ้าในบัดนี้จุคนขออาราธนาพระโทษปนจงภายแผ่เมตตาแผ่ภาณีมีความยินดีรับเอาของตานแห่งผู้ข้าอันน้อมนาไว้ตานยังโอตนะพิกหารบัตุปาญาต49 โกถากอันยกหัตถบาทยกเกณฑ์จงได้เป็นปัจจัยแก่ผู้ข้าขอได้สุขได้สวรรค์จลาฟ้าและมรรคญาณจงกลับกลายเป็นเสาปะสำเป้าคำลำใหญ่กว้างแปรผู้ข้าตั้งหลายขี่ข้ามตาตังโอคะสากรจงถึงเมืองอันบวรเลิศแล้วคือว่าเมืองแก้วมิงมหาเนรปานและนาดังผู้ข้าจักได้วางเวรเกณฑ์ถวายตามมคธภาษาบาลีว่าสาธุโอกาสะบัญญังพันเตอิมานิเอกูนะปัญญาสะปินดานิสะพยัญชนะนินานารัสสะสัมปันนานิสะโหทะกานิสะหาทุปะปุภาลาจาทิวัตุกานิอนันตาทิคุณาลังปะกาลปฏิมันดิดัสสะทินังรัตนานังมหาชินะธาตุปาทะเจติยังมหาโปติลุขังมหาปุญญาลาพังสักกัจจังเทมะปูเชมะทุติยัมปิตติยัมปิมายังพันเตอิมานิเอกูนะปัญญาสะปินดานิสะพยัญชนะนินารัสสะสัมปันนานิสะโหทะกานิสหมัทุปุภาลาจาทิวัตุกานิอนันตาทิคุณาลังกาลปฏิมันติตัสสะตินังรัตนานังมหาจินธาโต
ปาทะเจติยังมหาโพธิลูกขังมหาโพธิปุญญังสกัจจังเตมะปูเจมาอิทังโนตุปะปุภาลาจาตันังเอกุณปัญญาสะปินดานิสะพยัญชนะนิสะโหทกานิสะหะทิกวัตถุกานิอนันตนาทิสหะทิวหวัตถุกานิอนันตาทิคุณาคุณาลังละลังกะปฏิมันติตัสสะตินังรัตนานังมหาชินาธาตุโยโพติลุโคอัมหากังอนุกัมปังอุปาทายาปฏิคันหาโตติกรตังอัตถายาหิตายาสุขายายาวะนิปานังที่ขมาอิทังโนเอโกนะปัญญาสะปินทะตานาอเพชะอาสาธารณะโลกิญะโลกุตละสัพพสัมปตินังมัคคะละมัคคะพละตินังนิปานะปัจจโยโหตุโนนิจังตั้งแต่บหุตะกาละยามนี้อันผู้ขาสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาในโอกาสทื่อตานเข้ามาทุปัญญา40เก่าโกถากนี้ขอจุงให้ผู้ขานตั้งหลายได้ปราศจากเสียยังเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามเคราะห์เมื่อลับเมื่อตื่นเคราะห์เมื่อยื่นเมื่อเนื้อย่างเมื่อเตียวเคราะห์เมื่อเลวเมื่อพอเคราะห์เตียวไปเตียวมาดังอันกดดีก็ขอคือระงับดับหายไปเสียอย่างดังน้ำกลิ่งกรอกออกจากใบบอนและใบบัวดังอันจงจักมีเตี้ยงแต่ดีลีขอฮือผู้คาตั้งหลายนี้ตลอดถึงองค์พระเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาจงได้หายจากพระประชวรและก็ขอให้ได้มีอายุปีอายุเดือนอายุยามอายุวันโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามไปใจก็ขอได้เอาตนโตตั้งอยู่กำโจยังวรพุทธศาสนาขององค์สลีสัมมาสัมพุทธเจ้าตลาบต่อเต้าเข้าสู่นิพพานธรรมเจ้าโดยมีแต่นออริยสัพพุริสเจ้าตั้งหลายปางก่อนได้มาถวายทานเข้ามาทุปายาต40เก่าโกถากได้เสพสร้างเสวยพระสันตรานิสงส์แผ่กว้างตึงเมืองคนและเมืองฟ้าและมหาเดรปานมีด้วยประการฉันใดก็ขอหมู่ข้าตั้งหลายได้เสพสร้างเสวยพระอานิสงส์แก่กาถึงในเมืองคนและเมืองฟ้าแม้นว่ายังได้ต่วนเที่ยวไปมาในวัฏสงสารก็ขอมีอัศญาณจางมาแก้วผ้านุ่งผ้าขวส่งตึงเงินคำเต็มใต้เต็มทงบ่หูแห่งขาดดูตั้งกินเลี้ยงอาจและเตตานขออย่าฮื้อใดมีพยาธิเสนียดจันไรมืดเศร้าโควิด1 เก่าอย่าได้เข้ามาเบียดเบียนบีทาขอบุญการเตศ
ฟังเทศมหาจารย์ปีที่15นี้นะตลอดถึงปุญญาที่ได้ถวายเข้าบัตุปัญญา49 โกถากนี้นาจงมาช่วยปกปักหักษาให้มีแต่ความสุขติขมันแน่ไปใจก็ขอให้ได้พบปานกับศาสนาของพระสี่อริยเมตไตรเจ้าอันจักมาภายโพดเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อปลายโลกนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีพุทโธโนธัมโมโนสังโฆโนพุทโธคารโวธัมโมคารโวสังโฆคารโวนะโมวิสุทธังติปเวกันแนทังสวากขาตังวิมะลังทักขินะหัตถังสัปปะสัปปังโตสังฆมันตุโนนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเดินได้เข้ามาประเคนถวายเข้ามัทุปญาติ49 โกฏะกันได้ยื่นโยงองค์การเป็นที่เรียบร้อยใจเวลาพอสมควรถ้าจะเอาตามแบบเบ้าโบราณนี่ก็45 นาทีมันจะเมินแล้วไปนะครับโอ้ท่านครูบาเคมาแล้วเนาะท่านสมุเมตตาเดินทางมาถึงแล้วเพื่อจะเตะกันทศปรวันนี้นะการทศปรเนไหว้สาครูบาอาจารย์สังฆเถระทุกรูปเนอครูบาอาจารย์ทั้งหลายผิดพลาดประการใดประธานขออภัยตัวเนจากนี้ไปเราจะได้นะครับได้จุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยเนอวิมลท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทนะครับได้เป็นประธานจุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยนะครับได้อัญเชิญเทวบุตรเทวดาทั้งหลายมารับทราบแล้วก็จะได้ไหว้พระนะครับรับศีลแล้วก็อาราธนาธรรมซึ่งธรรมภูกแรกวันนี้ก็เป็นธรรมอานิสงส์เวสสันตรมหรือว่าอานิสงส์เวสสันดรรวมนะครับเมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์นะครับธรรมาภินันโทนะครับเจ้าวาดจะได้เมตตาเทศเองนะครับจากนั้นก็จะเป็นทัศวรกันตังนะครับทศปรโดยท่านพระสมุนะครับกฤษนิธิทัศน์นะครับจะได้เมตตาวันนี้มาทศปรมาขอพร10 ประการก่อนเปิ่นแล้ววันนี้นะครับจะจุดเทียนถึง9 เล่มตัวเนอะนะครับทุกคนทุกท่านอธิษฐานจิตอยู่ที่บ้านเนอะอธิษฐานจิตอยู่ทางบ้านพร้อมกับท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเลยนะครับท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์และก็ที่อยู่วัดจังกำนี้ได้บุญจะได้นะครับก็พี่น้องศรัทธาที่รับฟังอยู่ทางบ้านก็ขอให้ได้บุญเหมือนกันจุผู้จุคนจุตนจุองค์เนอะช่วงเจ้านี่นะครับท่านครูสมุกิจนิธิทัศน์บอกว่าเสียงมันแบบให้ป้อยให้เพ่งดีหรอเนี่ยมันเจ้าอยู่หนาวตัวนี้นะครับเสียงบอกให้ป้อยให้เป่งของอาจารย์พระมหาประสิทธิ์จามเอาอันนี้2 เวสสันดรให้แดดมันออกสักน้อยนะครับก็จะได้ใส่กาบตึงเกาตึงปลายดีๆนะครับครับเมตตาธรรมในท่านพระครูสมุนะครับวิสุวัตวรกิจโจท่าน
เจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินผู้อำนวยการสถานีนะครับ104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะนะครับได้เมตตาถ่ายทอดตั้งแต่ตีห้าเป็นต้นมานะครับตอนนี้ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์นะครับธรรมาภินันโทกำลังได้จุดเทียนนวโลกุตละ9 เล่มเพื่อความเป็นสิริมงคลและความก้าวหน้าในการที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คือกับบรรดาพ่อพี่น้องนะครับวงชนชาวไทยทุกคนทุกท่านเนอตลอดถึงถวายพระพรชัยมงคลแด่นะครับเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาตุยนะครับเราจะได้จุดเทียนที่บาทน้ำมนต์เนอทุกคนอธิษฐานจิตอยู่ที่บ้านเนอนะครับจะได้อัญเชิญเทวดานะครับมารับทราบเป็นลำดับต่อไปเราจะได้ไหว้พระสมทานเบญจศีลพี่น้องศรัทธามาก็ขอเรียนเชิญนั่งตามอัธยาศัยเนอโสนาอันโตพลโตเทวานาการาจาอินโตยมราชากัปปาระราชาธรณีสิริมาคุตาพิธานาอาวาสารคาปุภการาเอวาโมทันโตปุญญังโนวรัตนะเศรษฐีตัสสะมาโตเมอนุโมทมานาพลโตเทวะสังฆโยฟังโดราฟงเทพตาอันอยู่แดนดาวเขตคงไขแผ่นดินไกลอากาศกว้างโลกจักรวาลไผ่พันโนมแผ่นดินกลมตัวตุกดาวคงเขตเต้าแดนดงรีอันอยู่ในนาทีน้ำทุกเถื่อนทำสละสรีเตปกันนะนาเมตังลายมนโมอันสถิตอยู่โกพิมานสุนันโตจงจักมาฟังเสียงแสนอันผู้ข้าจักเป่าประวัติเก่าของตานตั้งภูมิเทวดาอันหักษายังขันธะสันดานของสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาจุโพ
อันหักษาเกหากูเยาเฮือนอันหักษาแม่น้ำฝ่ายเมืองฟุงแอรักเจนเมืองโขงเขตห้องพับเพต้องตัวนาทีอันปกปักหักษายังวัดวาสาสนาเสียงจุติอันหักษายังวัดแจงกำอำเภอป่าซางแห่งนี้เป็นต้นเป็นประธานตั้งผู้มาเทวดาจืนเจียงคานใสสะอาดปับพาตาลูกขาจาดใสสีตัวหะกามันนีเมฆลาเจิญเทวาติปเตปมนอมนิวเนตอนุโมทนาตานต้องพญาอินตาผู้บานโตนแผบส่งสวรรค์ฟ้าเฟืองตั้งเต้าเจืองและคุณพรหมจะตุโลกกลมตั้งสี่องค์คลานใจหาแท้โยมมาราชเต้ากันทัพพากันทัพพีอสุราอสุรียักขาและยักขีเตจะมีองค์อาจตั้งกุมพันกันทราชเรืองฤทธีตั้งแม่นางธรณีสรีกุตตะอมมาตนจือจำบนและจำบาปตนจือจำน้ำหยาดอันหมายตานขอจุงมาคอยปะตูติพะแยะตะวันยอยองเยี่ยมขาบวันตีขอมาอนุโมทนายินดีกับสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ขาตั้งหลายตามความเป็นจริงขอนำเอาชื่อแห่งใจยิงโตแน่เมื่อถวายองค์อินเจ้าฟ้าวันนี้สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายได้น้อมหน้าป้อมเปเองตานั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีไหวพระเนออิมินาสการเรนะพุทธังปูเชมิอิมินาสการเรนะธัมมังปูเชมิอิมินาสการเรนะสังฆังปูเชมิอระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุท
ธังภคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบต่อไปอาราธนาศีลเนอมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมมาธิยามิ อาตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมมาธิยามิ สุราเมระยะมัจจะปะมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ สุราเมระยะมัจจปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะตานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคสัมปตา สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุลำดับต่อไปจะได้อาราธนาธรรมอานิสงส์เวสสันตรอมหรือว่าอานิสงส์เวสสันดรรวมนะครับ เวส
สันตระนิสังโสขอนิมนต์ลูกศิษย์พระพุทโธตนผ่านแผ่วเมตตานั่งธรรมานะแล้วเตสนาธรรมขอลูกศิษย์พระองค์คำตนปิ่นเกลาได้คุณแน่หมู่ข้าเจ้าเตสนานิสงส์เวสสันดรนานาเล่าตั้งแต่เก้าจนถึงปลายย้อนผู้ขาตั้งหลายตั้งเด็กขายิ่งใจใหญ่น้อยได้แปลงใจกันเนมเรียบมาร้อยย้อนมีใจห้อยอยู่ได้ฟังธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมาสุภมัสสดุพระพุทธศาสนายุคการจำเดิมแต่การปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นบัดนี้จะได้ล่วง 2,565 ปีปัจจุบันสมัยสุขมานามาสศุกร์ที่ 30 เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2565 บัดนี้หมายมีเจ้าสมณะศรัทธาและมูรศรัทธาทั้งหลายทั้งฟังที่อยู่ทางบ้านและอยู่ในบริเวณถิ่นใกล้แถวนี้กิจการงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาเพื่อสืบต่อเพื่อสืบยาวเป็นลำดับไปนั่นเป็นรายการส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมของหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมคณะสงฆ์วัดจังกรรมคณะสงฆ์หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกณวัดจังกรรมแห่งนี้หมายมีเก้ากับผมอัตมาภาพพระมหาประสิทธมาภินันโทผู้ดำเนินกิจการงานส่งเสริมส่วนนี้เป็นปีที่ 15วันนี้เป็นวันเริ่มแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาธรรมในกัปเริ่มตั้งแต่การแรกซึ่งมีอัตมาภาพพระมหาประสิทธมาภินันโทเป็นองค์แสดงผูกทัดมาคือผูกที่1ทศพร19พระคาถาสำหรับท่านที่เกิดปีชวดมันหมายมีท่านอาจารย์พระสมุกิจนิธิทัตกิติโสภณเมธีอธิการสมภารเจ้าอาวาสวัดสะพุงน้อยอำเภอป่าซังเป็นองค์เทพท่านที่เกิดปีหนูก็ฟังไว้ทัดนั้นมากันที่2หิมพานต์1 3 4คาถาสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูวัวพระธาตุเจ้าลำปางหลวงเมตตาในท่านพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนท่านรองเจ้าวาดวัดสันพยอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เป็นองค์เทพกันที่3ธนคัน209พระคาถาผู้ที่เกิดปีขานเสือพระธาตุเจ้าจ่อแฮเมตตาในท่านพระครูปลัดชัยนรินทร์ชยวัฒนเมธีเจ้าวาดวัดดงฤาษีอำเภอบ้านโฮงเป็นองค์แสดงกันที่4วันณประเวศ57พระคาถาผู้ที่เกิดปีเถาะกระต่ายพระธาตุเจ้าแจ้แห้งเมืองน่านอันหมายมีท่านอาจารย์พระอาจารย์เอกพลรองเจ้าวาดวัดฝ่ายหินวัดเสาหินอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเป็นองค์เทพกันที่5กันชูชก75พระคาถาผู้ที่เกิดปีมะโรงงูใหญ่หรือปีสีพระเจ้าวัดพระสิงห์หลวงเมืองเชียงใหม่อันหมายมีท่านพระครูวินัยธรบุญเนตรสันตมโนวัดสันทรายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เป็นองค์เทพกันที่6จุลพล35พระคาถาปีมะเสงงูน้อยวัดพัทเจ็ดยอดหรือต้นสีมหาโพธิ์หรือมหาโพธิ์ท่านพระครูอุภัยบริยัติวิธานเจ้าวัดวัดแม่สารวัดลุกอำเภอเมืองลำพูนเป็นองค์เทพท่านนั้นมากันมหาปน80พระคาถาผ
ผู้ที่เกิดปีมะเมียมะหรือสังฆะพระธาตุเจ้าชเวดากองหมายมีท่านพระอธิการสมชายธรรมทินโนเจ้าวาดวัดบ้านไร่พัฒนาหนองผำอำเภอดอยลอเป็นองค์เทพทัดนั้นมากันกุมารบันปีนี้เมตตาในท่านพระใบดีกาชันนรงค์จันทสโลประธานหน่วยอปตตำบลหนองหานเจ้าวาดวัดทุ่งหมื่นน้อยเป็นองค์เทพทัดนั้นมากันมัตตีหรือมัตทีเท่าทิพกาถาผู้ที่เกิดปีวอกลิงพระธาตุเจ้านครพนมเมตตาในท่านพระใบดีขาไกรสอนกิติเมธีวัดท่าไคร้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เป็นองค์เทพกันที่10สักกบันปีละกาไก่อริคุณชัยแก้วกว้างเมืองละปูนแห่งนั้นอันประเมตตาในท่านพระสมุนันทโควิดนันทธรรมิโกรองเจ้าวาดวัดสวนดอกเลขานุขันเจ้าคณะอำเภอเมืองละปูนเป็นองค์เทพกันที่11กันมหาราช69พระคาถาผู้ที่เกิดปีหมาหรือจอพระธาตุเจ้าจุฬามณีสรีมหาธาตุบนสวรรค์วิมานชั้นฟ้าเมตตาในท่านพระอธิการสมหมายเจ้าวาดวัดคุดเวรุวันอำเภอบ้านโฮงจังหวัดละปูนเป็นองค์เทพทัดนั้นมากันสักกษัตริย์หรือสักกติ36พระคาถาคนที่เกิดปีหมูหรือปีคุณหรือปีไก่จ้างพระธาตุเจ้าดอยตุงแม่ฟ้าหลวงเจียงไฮ้เมตตาในลูกศิษย์ท่านอาจารย์พระอธิการภพชาววัดม่อนปูอินอำเภอดอยลอจังหวัดเชียงใหม่เป็นองค์เทพตามประเกิดนี้ท่านพระครูสถาพรพัฒนรังสีเจ้าคณะตำบลยังคามเจ้าวาดวัดใหม่พัฒนามีงานเข้ากรรมก็เลยขอเว้นสัก1 ปีทัดนั้นมากันสุดท้ายกันนกร48พระคาถารวมทุกปีเกิดอาราธนาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนิมนต์ท่านอาจารย์พระปริญญาจะวัดหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เป็นองค์เทพถึงมวลนี้เมตตาครูบาอาจารย์ที่เมตตาขับวัดยังเข้ามาโดยตลอดบทเท่าแต่นั้นก็มีพ่อครูอ้วนกับพนานเทศศรีก็มาเป็นพ่ออาจารย์คาดรัตนาลำดับลำดามาจนกระทั่งถึงวันนี้พี่น้องศรัทธาที่ฟังคลื่น104พี่น้องศรัทธาที่ได้มีโอกาสมาร่วมขอบุญกุศลสำเร็จเหมือนดังวจนะประพันธ์บาลีท่านกล่าวเอาไว้ว่าพุทธคุณวางไว้กลางเกล้าเมื่อหมู่เฮาเหล่าเจ้าข้าได้ตั้งอกตั้งใจทำดีธรรมคุณวางไว้กลางเก้าสังฆคุณไว้กลางเก้าพุทโธธัมโมสังโฆจะได้พบเก้ากงเกตเมื่อเฮาท่านทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขไปใจเบื้องแรกนี้ตั้งอกตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาอานิสงส์มหาจากเวสสันตรชาดกเป็นลำดับไปณบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโสขากามาทันเทปัตเถนตาอริยเมตไตยังปัสสิตุงเวสันตรายะทะกังสุนิตวติเนนะปรินิพพิตังเยจะสุตวาสักกัจจังสัมมาสัมพุทธเทสิตังจริตวาเตนะปุญเยนะเทวะโลเกธรรมันติเตสาทโวฟังดูราอุปาสกะอุปาสิกาทั้งหลายจุใหญ่น้อยใจยิงมีจิตใจใฝ่ห้อยในถ้อยคำเทศนามหาจาตุเวสสันตรจาตกะ13กันวันนี้ก็หากเป็นวันดีทิธีอันวิเศษเหตุว่าเป็นวันศุกร์ที่30เดือนธันวาคมพุทธศักราช2565เป็นวันพระเป็นวันศีลเป็นวันแห่งการกินการทานสร้างบุญสร้างสมภารแก่ตัวแก่ตนแก่หมู่ชุมชนหมู่บ้าน
ล้านกาเคหสถานชุมชนต่างๆนานาต่างก็มีกุศลเจตนาไปวัดไปวาวัดไก่บานตามเจตนาโอกาสสิริมังคละเกิดขึ้นแล้ววัดจังกำอำเภอป่าซางแก้วกวางแห่งนี้ได้ตั้งธรรมเทศนามหาชาติเป็นปีที่15เพื่อจะสืบสานอนุรักษ์สืบต่อเผยแผ่น้ำธรรมคำสอนแบบแบบเบาโบราณบ่เท่าแต่นั้นยังมีจิตใจใสบ่เศร้าเพื่อจะถวายพระพรชัยมงคลแก่องค์สมเด็จพระองค์พาผู้มีการทรงพระประชวรคือหายจากโรคาพาธอุปัตตวะกังวลคือเป็นที่เพิ่งแต่ที่ไว้ที่สาที่สักการะปูชาแนบไทยเอาไว้เนื้อกระหม่อมจอมเก้าเพราะว่าหมู่เฮาเหล่าเจ้าค่าชาวไทยทั่วราบางก็เพิ่งพระบรมโพธิสมภารเจ้าคณะวัดยังกำหน่วยอปตจังกำวิทยุวัดปายหินก็ขอน้อมถวายอานิสังสผลธรรมเทศนานินาเป็นดวงประทีปแก้วส่องคือพระองค์ทาองค์พาองค์นั้นอยู่เย็นเป็นสุขเป็นที่เพิ่งแผ่หมู่เฮาเราเจ้าค่าไปใจร้อยสาวพระวาสาเตียงแท้แด่เธอที่นี้จักสำแดงอานิสงส์การปูชาฟังพระธรรมเทสนาเวสันตระจาตกะสังกายนาจารยกออกมาจากมุขวานเยชนาอันว่าบนทั้งหลายอันยังมักพาธนายังสุขแก่ตนไปนาเพื่อจะใครหันนาพระเจ้าฟ้าตนชื่ออริยเมตไตรดังอ่านก็จุงแต่งเครื่องปูชาแล้วฟังยังมหาเวสสันตระจาตกาทำครบจำวิเศษสุดจะดังพระพุทธเจ้าเทศนามาปุกระผู้ใดได้ฟังพระเทศชื่อว่ามหาเวสสันตระกันเขาผู้นั้นจุติจรตายจากในพัดภาคจากเมืองโคนย่อมเอาตนเมื่อเกิดห้องฟ้าเลิศที่พระอาสวาสากันเสียงอายุจากเทวโลกมาเกิดย่ออยู่สถานะเลิศเมืองโคนวัตถุใดตนก็จุงจุสิ่งจุอันมีบุญยิ่งกว่าคนทั้งหลายเยเกจิอันว่าบุคคระคนใดในปูชาธรรมสังเวธรรมเวสสันตระแล้วก็จะกล้าแกล้วจากพยายุติมรณะบ่ได้เมื่อเกิดทุกขติบ่พาเสือสั่งทรัพย์สิ่งเตียนย่อมมีสมบัติอันตนจงชื่นคนหมู่อื่นวันตาเพราะได้ปูชาธรรมสังธรรมเวสสันตระราชาจึงบอกก้อยกล้าจากทางบุญและนาทัศวรกันดังละพิตวาเยปุเรนติเยจนาอันว่าคนทั้งหลายผูงใดได้ปูชาเอากันทศพรโดยบนครบยำแล้วดังอ่านบุญยอมบุญอันนั้นก็มักคือสมกรรมพาธนาตั้งมวลบ่อแพ้บวนแก้วกล้าคือว่าได้ภาษาจากมียอดจอฟ้าอันประจิตกิษณาโดยแก้วเจ็ดจำพวกบัวระมวลจ้างมาตั้งมวลทรัพย์สิ่งทุกข์ละสุขล้ำยิ่งดังทัศวราอันขุนอินตาเจืองเจ้าฮือแก่นางน้อมเนาพุทธดีสมปานมีช่วยกำก็จะถึงเมืองฟ้าตลอดเนรปานและนาหิมะวันตังละพิตัวเยปูเจนติโยมนุษสาเยจะนาอันว่าคนทั้งหลายผู้ใดได้ปูจากันหิมะปานดวงวิเศษพระราเทศนาก็จะถึงสุขลำยิ่งจำเริญบุตรที่ยิ่งโดยเขาของเงินคำของลูกเมียมากสุขะหากเรือหลายอันหนึ่งคนทั้งหลายผู้ใดได้ปูจา
แล้วตานกันเป็นเครื่องวิเศษเพราะเยื่องเหตุสัตตะมหาทานก็จะมีบริวารบ่น้อยค่ายิงใจ700ตั้งสาวหนุ่มวันนะจุมผิวงามสำริดทีอันตนได้ปูจาตานากันแน่นาวันนะปะเวสังพระพิกตัวผู้เจนติเยจะนาอันว่าคนทั้งหลายผูงใดได้ผู้จาทำกันวิเศษชื่อวันนะปะเวทดวงงามก็จะมีปัญญาลามหลายหลากทั้งแคว้นมากจุมปูหมูสัตทะลุเก่งขับสมบัติมากมีมาสะเทพยดาย่อมรักษาบ่ขาดเหตุใดปู่จากันวันนาประเวทแม้นเกิดในประเทศเขตแดนใดคนเอาใจใส่เอ็นดูคุณนาพาธนาดีเหตุใดสร้างก่อวันนาประเวทกันดังจูจักะปะปังระพิตัวเยผู้เจนติเยนาราอันว่าคนทั้งหลายได้ปูจายังกันชื่อว่าจูจักะปะปังเตนาราคนทั้งหลายพวกนั้นก็จะได้บุญวิเศษสมบัติเทศลวงลายวันน่ะใสผิวผ่องเป็นที่ยกย่องวันตาสิเนหาแก่คนในเทวดาทั้งหลายยักษ์ใดคายิงใจจุเมื่อคนทุกถูกเนื้อเพิงใจก็มีภริยาสามิกาบุตรีบุตรได้ก็ฟังคำสั่งคำสอนแนบไตไวสาเป็นดังอมิตตาปนาฟังคำสามิกาผู้เท่าต่างอันและนาจุรวานางราพิตัวปูเจนติเยนมนุษย์สาอันว่าเจ้าจุมปูมนุษย์โลกคนใดได้ปูจาจุรพลกันก็จักบัวระมวลโดยส่วนวิญญาณป่าไม้และสะใหญ่โบกะระนีประดับประดาดีโดยหัวเงาบัวหัวป้านหัวบัวบานสวนดอกไม้นั้นก็บริบูรณ์ปุ่นนั่งลมใบบังจุเมื่อพญาตก็บ่เอื้อมมาหาเหตุใดปู่จากันจุระพลแลมหาวัดนังราพิตัวปูเจนติเยนาราอันว่าคนทั้งหลายผู้ใดได้ปูจากันมหาพ้นก็จะได้อานิสงส์ผลให้นามกาเขตประกอบโดยเยาเรือนและสินจ้างม้ามิ่งงัวควายสมบัติลวงไหลก็มีมากบุญกุศลอาจรักษาเหตุใดปู่จาธรรมมหาปนนั้นแหละนาคุมาลปะฟังลาพิตัวปูเจนติเยนาราอันว่าคนทั้งหลายผู้ใดได้ปู่จายังกูมาละบันกันใหญ่ได้สมบัติไต่ตัวมายศศักดานาแผ่กวางเป็นเจ้าจ้างปราบจมปูมีคนอินดูขุนนาสังเวชสุดเสียงเขตนิพพานายักได้หันอริยเมตไตรญาตนห่องแผ้วบอกกล้าแก้วสมบัติมากเมืองคนจะได้ถึงนิพพานสูดเขตเหตุใดปู่จายังกุมารบันแลมัทธิปปังพระพิตัวปูเจนที่คนทั้งหลายผู้ใดได้ปูจากันมัทธิยักษ์ใดสมบัติมากมวลมีเหลือหลายอายุหากก็ยืนยาววันหน้าเปิงเปล่าผิวผ่องยามเทียวต้องหนไตขึ้นเนื้อพระภาสการไหลหลั่งมาสู่ดูตั้งกินดูตั้งใจดูตั้งไว้เทตานสมภาธนาจุประการยัสสะบริวารบ่มีแผ่ไผ่แนงนายลูกเต้าลายจักเบิ่งยามเบิ่งก็ยามจราเหตุใดผู้จากันมัทธิเจ้าและนาสักกะปะปังละพิกตัวปูเจนติคนทั้งหลายผู้ใดได้ปูจากันมัทธิจะได้สมบัติมากมวลมีบ่น้อยอายุก็ยืนยาววันนะภาวผิวผ่องยามเดียวต้องหุ่นไตไกก็สมมโนไมจุเยียงจุปการยัสสะบริว
จักได้เพิ่งเมื่อยามเจลานั่นแหละนาสักกะปังนี่แหละผู้ใดได้บูชาแล้วก็จักได้บริบูรณ์จักเข้าของสัมปติเข้าถึงทวสดีเป็นที่ฮักเป็นที่หุมเป็นที่นิยมชมชอบของเทวดาในทิศทั้งสี่สักการะไหลหลังมาสู่จ้างมากูสิเนหาเจ้าเข้าคองลายก็จะคืนมาดังเก่าเหตุใดเล่าเทศนาและปูจาสักกะบันกันผาเสดนี่แหละนามหาราชจัปปะปังละพิตัวปูเจนทิเตนะปุญญวิปาเกนะกะยิราราชาโหนติคนใดได้ปูจาการมหาราชกันนั้นพระนาบุญก็จะมาตันโลกเครื่องบริโภคโภคามีเสนาสี่จำพวกเป็นบริวารยศศักดิ์อาศักดิ์ยศศักดิ์สการไหลหลังทางมาสู่เตียนย่อมได้สมาคมกับหมู่ญาติพี่น้องผัวเมียสังฆญาติตั้งคาถาบริวารแถมนั่งนาสนมก้มเอาวางลายจ้างม้างัวควายก็บอกขาดคนครับคนฟ้อนดุริยะดนตรีขนาดดนตรีเจ็ดเหล่ามีเสียงม่วนเพราะเอาบูชาทักกติจะบัฟังละพิตัวปูเจนติมนุษสาเยจะนาอันว่าคนทั้งหลายผู้ใดได้ปูชากันสักกตินันนาจักได้สัมปติมวลมาข้าศึกหาคามเข่งไว้ดวดเต็งเน่งหนีบจักได้รีบเสวยสุขหายจากทุกโป่งปลอดต่อเท่ารอดนิพพานนักกระกันดังอันว่าผู้ใดได้ปูจายังดวงมหาเจ้าแก้วเจอนักนักกาวนักกรกันพระนาบุญพันบังเกิดในเสวยอานิสงส์เลิศจุภากาจะได้เป็นพญาอันประกอบโดยเสนาสี่เหล่าอาราคาบ่อเฝ้ายำแยงเสนาแปลงจ้างมาเสนาลดกราแต่เตียวตรีนเดินตามดินอากาศพักคาพักขีญาติเนหาจะได้สมาคมกับญาติกาพ่อแม่พี่น้องแต่เดิมมาสัมปติสังขยาบ่ได้เหตุว่าได้ไว้บูชากันกรวัดตัวนาสังฆายนาจารย์เจ้าทั้งหลายกล่าวสันนี้แล้วก็กล่าวก้าแก้วถามว่าปูจาปาเกเตนะยันติทุกขติงเอนะปุญญสะปาเกดังนี้มีความว่าคนทั้งหลายภูงได้ปูจามาเวสสันตราชาถ้ากะผู้นั้นจะได้เป็นเต้าพญาในเมืองโคนยัสสะบริวารบ่จนบ่มีลำบ่จนมีมากจ้างมาหาคู่เรื่องนั้นมีของนันทเพรีเก้าพันลูกเปลี่ยนทิพเปลี่ยนพินนาผู้เก้าพันเสียงสัทธะสำเนียงจมชื่นสนุกต้องตื่นทุราวายตรีที่วาทาสีทาสาสามิกามากพร้อมอยู่แวดล้อมพลนิบัติที่พยาสมบัติลำเลิศก็บังเกิดมีตามเล่มเงินเล่มคำและเสื้อผ้าจะมาเข้าเปลือกเข้าสารก็จะมีตามคำพาธนาจุเมื่อจำเริญเชื่อมงคลยะถาการะเมื่อใดพระศรีอริยเมตไตรมาธรัตปัญญาเป็นพระไปภายนาบุญแก่ข้าก็จะได้หันบ่ทรงใสเหตุว่าได้เป็นป่าไทยากับธรรมเวสันตราชาตกาอันยกมาที่นี่แล้วก็จะได้ถึงซึ่งเวียงแก้วยอดมหาเนรปานและนานิติตังเทศนาปริโยสเนชาติกาธรรมเทศนาสุติปฏิภราตินีปาปุนิงสุปาหูจนาเมื่อแล้วธรรมเทศนาพระพุทธเจ้ากล่าวมาดังนี้แล้วจังคนทั้งหลายก็บอกแก้วยังโสตาสกิทากานาคาอรหันตาตมุนสมบั
ได้กตาธิการนามานั่นแหละนามหาเวทสันตระนิสังสกาธากิญาอันกล่าวยังอานิสงส์เวสสันตระก็บังกรมสมเลสเดชเสียเจ้าอีก่อนแลอันทะมยังสาธุกรังกโรมะเสสาธุสาธุสาธุกับเมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทนะครับเจ้าอรามาธิปติวัดช้างกำมากอกป่าซางได้เมตตาเตศธรรมนะครับอานิสงส์เวสสันดรรวมเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนี้ไปจะได้น้อมถวายกันเทศขอเรียนเชิญคุณแม่รุ่งรับพินกันทาสีเนอะได้เข้าน้อมถวายกันเทศกันแรกในวันนี้นะครับยกเข้าไปเลยแม่ถึง2 อันนั่นแหละนะครับเราจะปุ่นมาหาผู้จะเอานั้นภาพเลยแม่ก็ปิกมาวางที่เก่าไว้เนอะมันมีที่วางกระบนนะครับแม่แตะหันแล้วก็โอเคแล้วก็ปิกมาแล้วทำอันหนึ่งนะครับสาธุสาธุได้แม่มาเนอะมาหยาดน้ำที่เดิมที่นั่งรับรองเดิมเนอะแม่รุ่งรับพินกันทาสีนะครับตั้งใจฮับปอนพี่น้องทางบ้านพี่น้องทางวัดเนอยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาอิตังโวมัทุปุปาราชะตานังกัปปิยะพันธะตานังมหาจาตกะจานังอริยตันติงอริยวังสังอริยปาเวนิงตินังนิปานะปัจเจโยโหตุโนนิจังโดยว่าวันนี้ก็เป็นวันดีทิธีอันวิเศษเหตุว่าเป็นวันศุกร์ที่30เดือนธันวาคมพุทธศักราช2565เป็นวันศีลเป็นวันพระเดือน4เหนือออกหรือขึ้น8ค่ำเข้ามาเป็นวันพระแห่งการฟังน้ำฟังธรรมปารุเหตุแห่งการฟังพระธรรมเทศนามหาจาตุเวสสันตราชาดกคณะสงฆ์หน่วยอปตหรือหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกโดยเผยแพร่ศีลธรรมของคณะสงฆ์วัดจังกำมีเข้ากับผมอัตมาภาพพระมหาประสิทธรรมาภินันโทเป็นต้นเป็นประธานได้น้อมนำเอาพระธรรมเทศนามหาจาตุเวสสันตราชาดกจำนวน13กันตลอดจนทำนอกกับจะเป็นต้นว่าธรรมเทศนามาลัยเก้ามาลัยปลายกาถาพันธวิสุทธิยาเพื่อเป็นอานิสังสผลบุญญาราศีส่วนธรรมสวนานิสงถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์สมเด็จพระองค์พาผู้ทรงพระประชวรเพื่อหายจากโลคาพาธอุปทวะกังวลอนตรายครับกายเป็นพลังแก่กล้าเป็นที่พึ่งเป็นที่ไหวเป็นที่สาเป็นที่สักการะบูชาของมหาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่านั้นจุกจักมีกว่าเท่าแต่นั้นเจ้าศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพการรวมกันทุกคนทุกท่านฟังอยู่ทางบ้านขึ้น104วิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและจริยธรรมวัดปลายหินวันนี้ก็ได้รับผู้ได้รับข่าวและก็ปัตตาอนุโมทนาใหม่ตามฐานานุฐานะบุญกินบุญตามครั้งนี้จะพายแผ่ถึงพ่อถึงแม่ถึงพี่ถึงน้องเทพุทธเทวดาเทพาอาหักติหักษาจตาวันปีเดือนยามแห่งแต่ละคนแต่ละท่านคือสำเร็จก็เท่าแต่นั้นหากว่าบุญสมภารบาแก่บาก้าขอเชิญเทพยดาตนจำบุญตนจำบาปตนจำน้ำหยาดเมียดไม้ตานจดเอาลายไม้เอาชื่อเอาบุญกุศลไปเดื่มกำเมื่อสำเร็จแล้วไหวหน้าเป็นนาทิวิปาโกอาโหสิกรรมจะได้เป็นนิวรธรรมกรรมอันแก่นกล้ากำกายเป็นชัดแก้วพิดานคำครี่มุงวังกวัดไกวเอาทุกโศกโรคภัยในตัวนอกตัวอยู่ดีมีสุขในอิริยาบถทั้งเก้าเป็นตนว่ายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดอย่าได้ติดอย่าได้คัดอย่าได้มีอุปทวะกังวลอนตราย
พิพันมาหาปันใดรุ่งเรืองไปใจเหลือกินเหลือจ่ายเหลือไว้เทตานเป็นผู้อุปถัมภ์อุปถากวัดวาศาสนาดูตั้งกินดูตั้งใจดูตั้งไว้เทตานไปใจเหมือนพุทธบัญหารที่พระพุทธเจ้าเทศนาเป็นลำดับลำดาว่าสิทธิพุทธังคิดจังมะมะอุปนไหลมานะจารีติสิทธิธรรมังคิดจังมะมะเข้าของไหลมานะจารีติสิทธิสังฆังคิดจังมะมะเงินทองไหลมานาชาริติจยตุภวังจยสุปมังกรังจยโสถีปวันตุโวพุทโธบังซ้ายธัมโมบังขวาสังโฆบังกายาอะระหังบังเกสาอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะอายุวันโนสุขังปะลา สาธุสาธุสาธุกับกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาปรมีธรรมของท่านพระคุณเจ้าท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเจ้าวาดวัดจางกำมะกอกแห่งนี้นะครับท่านเป็นประธานอบตของมะกอกวัดตำบลมะกอกตัวนอกนะครับในเมตตาแสดงธรรมนะครับอานิสงส์เวสสันดรรวมจบลงไปแล้วครับตั้งแต่ผู้นัดได้นิสงส์ตั้งแต่การทัศปรที่ท่านนะครับกิติสุพนะเมธีกำลังจะขึ้นเต้นนี่นะครับจนถึงการละครเรียบร้อยหมดอะไรอันนี้ส่งอย่างไรนะแพร่จะออกอากาศเป็นที่เรียบร้อยจากนี้ไปครับ12ราศีเรื่องมีแต่เก้าคนแก่คนเฒ่าเป็นเล่าไข่จ่าปีเกิดเท่านั้นสำคัญนักหนาจุธาตุใดจากายกะว่าไกลเจอท่านติดตามของดีแต่ใส่ปีใจเปิ้งหนูปูจาสาตุปจุธาตุเจ้านันนาสรีตีคาเดิมมาก่อนกี้ขนานนามมาบอกว่าจะอีสรีธาตุเจ้าจอมทองสถานที่นี้บ่มีมนมองอำเภอจอมทองเจียงใหม่แก้วกว้างเจียงใหม่แก้วกว้าง19พระคาถาทัศปรสำหรับคนที่เปิ้งปีใจหรือว่าปีชวดหรือว่าปีหนูนะครับเตรียมปูจาทำกันทัศปรเนอร์บัดนี้เมตตาธรรมในนะครับท่านอาจารย์พระสมุกฤษนิธิทัตกิติโสพณเมธีเจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเดี๋ยวค่อยบอกเบอร์โทรเนาะครับจะได้คืนธรรมะนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านที่ฟังอยู่ทางบ้านก่อนเตรียมเนอะจะได้ฟังเสียงดีๆมีใส่กาบเก้ากาบปลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับเตรียมมาอย่างนี้ฟิตมาหลายวันแล้วเดี๋ยวไม่จะไปน้ำจู้โดนแก้วสลับปีมก้ำอยู่นะครับทาสะวลากันตังลำดับทศพรกันเก้าปางเมื่อพระเจ้าแม่เจ้าเวสสันดรแม้ถือเอาปอน10 สิ่งอินตาเจ้าฟ้าจริงโปร่งปานจึงลงมาหอมยับเอามักขยานลุ่มฟ้าทวนแน่จื่อพุทธสดีใน4 ปีแหล่งลาลูกน้อยน้อยมิงฟ้าเกิดกับตนเพื่อกุศล10 สิ่งสมฤทธิ์ยิ่งดีลีกาถามีบาทเศร้านับได้19 บาทบาลีขอลูกศิษย์พระมุนีตนผ่านเผาเมตตาได้ใส่ระบำกาบมากาหมู่ข้าตั้งหลายนั้นเล่าที่ได้นั่งอยู่ได้
ฟังธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอราธนังกะโรมขอนอบน้อมบังคมกราบนบไว้ที่เคารพแก้วสามภาการสมเด็จพุทธพระตนศักดิ์สวรพระธรรมบาลกำสอนตั้นเจ้าสังฆพระสงฆ์ตนสืบเก้าเงาสาสนาเฮาพุทธปิตามารดาอาจาริยะผู้เป็นครูแก้วสอนดีตูข้าม่อนไทยขอเอาวจีเป็นกรอนวาตีโบราณเข้าซอยต่างดวงบุพผามาลาดอกน้อยน้อมถวายวันตาตั้นไทยแลเฮยกราบถวายความเคารพยังพระถรายรัตนะพระแก้วเจ้าตั้งสามภาการอันมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก้าประธานกราบถวายความเคารพยังพระธรรมคำสอนถวายความเคารพยังพระมหาเถระครูบาอาจารย์ในที่นี้อันมีท่านอาจารย์ท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปรริญญาธรรม8ประโยคปรริญญาเอกจังหวัดลำพูนประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกตุหลวงหรือเจ้าวาดวัดจังกำประธานผู้ดำเนินงานกิจกรรมเผยแพร่พระพุทธศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมล้านนาอนุรักษ์รักษาสืบฮีดโดยหอยครูบาอาจารย์สู่รุ่นณปัจจุบันนี้มาฮื้อห่างหายไปจากบ้านเมืองเจริญสุขเจริญปรฆราวาสญาติโยมท่านสาธุชนพ่อออกแม่ออกติ่นจองห้องวัดทั้งที่อยู่ณที่วัดจังกำตลอดจนถึงอยู่ที่บ้านนอนฟังก็ดีนึ่งข้าวเป่าไฟก็ดีกำลังใส่บาตรในวันศีลของแต่ละวัดใกล้เคียงนี้ก็ตามเอิญเจริญปรยังญาติโยมศรัทธาแฟนคลับ FC รายการวิทยุ 104.50 ที่ได้เผยแพร่เสียงและภาพคือแก่ญาติโยมสาธุชนได้ฟังและก็ได้พอกันตามลำดับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายลูกพระอาตมภาพพระสมุกฤตนิธิทัศน์หรือญาติโยมเปิ้นจะฮ้องว่าท่านเคหรือว่าตุ๊ปี้เคเจ้าวาดวัดสะพุงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลม่วงน้อยได้รับอาราธนาจากท่านพระมหาประสิทธิ์ได้มาเทศธรรมกันทศพร19ประกถาเป็นการแรกปฐมฤกษ์ธรรมมหาจาตุทวนแรกเริ่มในเวลานี้6 โมงเพื่อที่จะได้ประคับประคองจะลองศรัทธาในการเทศธรรมตมาภาพจักได้ใส่กับเก้าและก็เดินธรรมตามฮีดหอยตามที่ได้เรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์อากาศ
ค่อนข้างเย็นแต่วันนี้ก็พอเย็นสักเท่าใดหนึ่งแต่ก็ยังลงเหลือความเย็นความเหน็บหนาวอยู่พอสมควรตามภาพเป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นหอบหืดเสียงอาจจะพอไข้ปุ้งตะได้เสียงอาจจะออกเหมือนพี่นาน74ตะได้เนอะแหกมันตะมาตี3ตี4แล้วเขาอยู่ตะปงเขาได้ยินอยู่ ดังนั้นต้องขอสมาอภัยครูบาอาจารย์แล้วก็อภัยกับปกครูอ้วนแล้วก็พี่นัน74เนอะว่าอาจารย์74โดยญาติโยมสาธุชนโดยดังนั้นแล้วนับแต่นี้ไปธรรมภาพจะได้เทศนาธรรมใส่ระบำธรรมและเดินกับเก้ากับป่ายตามกรรมอาราธนาเจริญปอนญาติโยมสาธุชนศรัทธาได้ฟังได้พอกันตามลำดับณโอกาสบัดนี้โสพ้นโตฟังละโยมฟัมหาโมลสัทธาตังข้าพระเจ้าจะขอยกมือไหว้สากราบไหว้ยังพระแก้วแก่นนาอันนั่งเป็นแก้ววิหารวัดจังกันอันทรงงามธรรมขอว่าอย่าได้เป็นบาปและเป็นกรรมเฮาจักได้เทศนาธรรมพระเจ้าจากถวายดวงดอกไม้เยอะโยงโมลสัทธา
ตังอันมานั่งพร้อมญาณได้มีใจโลจุงปากันเยือยยงเอาดอกไม้มาไว้ยังทำพระแก้วแก่นนาย่อยันบาดเดียวเดียวนี่แหละโออาตมาปราโลแก้วขวัญแก้วจากได้เตสนาธรรมตสปอนวานมีตัง19กาถาบาดขอปอดเจ้าแม่เจ้าจงได้ฟังไปเลยเด้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธเนวาราวันนามเหติตังกะเบลาวะทังโอปานิสัญญานิโครนหาราเมวิหารันติโปกะคราวันสังสารัมภากะเทสิสัทธาวะโหนะยะโกภะคะวาอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเฮาตนเป็นนายนำโมนำสันเข้าสู่อมตะย้อนมาเนรปานเมื่อพระยังสาเทนสำราญอาศัยยังเมืองกาเปลาวันโหอาจันตานีเป็นติโคจรคามาจาราเดินเป็นนิบาตยังอดิญาบนตั้งสีเป็นไปในนิโครนหาราแล้ว
ก็พาคนเชิงกิริยาอันต้องลงมาแห่งหาฝนตกหาระวันฮือเป็นเหตุแก่ญาณปัญญาแลจิงพระวันติเตสนามหาเวสันตันลาจาดงอันนี้อันมีกัทาบ้าตนว่าโหนสามลีวันน้ำเหวเปตินิทานาเหตุการณ์อันพระพุทธเจ้าจังใดเตสนาผู้มีปัญญาเพิ่งโลดังนี้ตามพระพุทธเจ้าแห่งเรากันว่าดำลานทัตพัญญาสัมปัญโยเป็นครูแก่โลกแล้วพรามหานแผ่วก่อไปเตสนายังธรรมจังกรรมปาวัตนาโสดในป่าอิสิปตานาคนาเร่งคาทายาวันนั้นมีในเมืองปาราณสีออกวัดสารแล้วก็เข้าไปสู่เมืองราชจากาหานากรอยู่เสียงระดุนหนาวเจ้ากาโนตานีก็ขออาราธนาพระสัทธามีโมขินาสวาจาตอารหันตาเสหมื่นตนแวกล้อมเป็นปาริวารพระก็เข้าไปสู่เมืองก็เป็นลาวานโหเพื่อสั่งกาหาญาพี่น้องโดยเจ้ากาโลตานีเนลาวันนั้นแลในกาลนั้นท้าวพระญาเจ้าสากัญญาราชก็ปากันนิลาจุมนุมกันว่าเฮาจังใดหันเจ้าตนสิ้นทาตอ่านเป็นลูกหลานญาติประเสริฐแห่งเราแล้วเขาก็เป็นจารณาคาติอยู่อันควรโกติสำราญแห่งพระพุทธเจ้าก็แผ่นก้นหมายว่าส่วนอุญญาณแห่งพระญาตนปออันชื่อว่านิโครธสังกากวนถูกเนื้อและเปิงใจว่าอันแล้วก็กว่าเขียวปราดำปราดามีมือถือคันธามาลาดอกไม้จักไปตอนทำยามพระพุทธเจ้าจริงใจเด็กน้อยเจ้าเมืองประดามผ่านดาด้วยเครื่องตั้งมวลให้ไปก่อนแล้วก็ใจกุมารากุมารีหนุ่มน้อยประดามประดาชื่อนาโจอีดีงามหือไปตอนไปหำพระพุทธเจ้าทัดเด่นน้อยลูกเจ้าเมืองส่วนตัวเต้าประญาตั้งหลายไปเมื่อไปนูนปูจาด้วยกันทามานานดอกไม้แล้วนั้นพระพุทธเจ้าเข้าโสนิโครธารามวันนั้นในพระพุทธเจ้าอันมีหมู่อรหันตามาแวดล้อมเป็นปาริวารก็นั่งเหนืออาสนะพญาหังปูไว้ในนิโครธารามที่นั่นแลเต้าพระยาสากัญญาราชมีมานาแข่งโดยเจือจานมหาสมันตาอันลงมาจากกันว่าเจ้าสิ้นทานดีนานหนุ่มน้อยท่านเป็นลาน้อยลาน้อยแห่งเฮาจริงจากกัมบุตรีลูกเจ้า
ว่าสู่เจ้าจงไปไหวพระพุทธเจ้าเตินนาส่วนตุคาจังนั่งอยู่ไปหลังหวานแล้วเขาก็บอกว่ายังพระพุทธเจ้านั่งอยู่วันนั้นแลเมื่อพระญาพระพลท่านเจ้าก็เล็งดูอาชาใสแห่งเต้าพระญาทั้งหลายจึงลำเพิงในใจว่าญาติเจ้าอันเป็นพี่น้องบ่ไว้กูควรตันทาเฮญาตั้งหลายไว้ควรจะแลว่าอันแลตนแก้วก็เข้าสู่จันต้นทานชานนั้นเป็นแห่งอภิญญาแล้วก็ออกจากฌานสัญญมไปสู่ประตูอากาศเนียรายพาแผ่ลงมายังพงแล้วก็ภายสำแดงอัญชาริญาอันเป็นลำนำลำไฟเป็นกู้กันไปเหมือนปางเมื่อปรากาศตามในเมืองสาวัตถีที่ไก่ต้นไม้ม่วงชื่อว่ากันดามากรุงคาวันนั้นแลนกานั้นพระญาสีสุโตด้านหน้าตนพ่อเล็งพอหันอันสะจันใจนางจริงกล่าวว่าข้าแห่งเจ้ากูนายเมื่อแม่นมเจ้าโกไปพ่อจังฮือไว้ปานต้านเจ้าสิเจ้าว่ากะปิลาในวันเจ้ากูเกิดพ่อก็หันประบาทตั้งกูกล้ำขึ้นสีอยู่เหนือหัวพ่อก็ไหวประบาทเยากูตีหนึ่งแล้วกิริยาอันพ่อไหวเจ้าแก้วเป็นตุติยาวันตาในวันโปรดเขาพ่อก็เอาเจ้าไปนอนอยู่เหนืออาสนะอันมีสลีสัสดีตายห่มไม้จุมโปเสียงวันคำห่มไม้อาน้ำก็บ่พันนี่ไปป้อหันนั้นสะจันใจลือขนาดป้อจริงไว้พระบาทเจ้ากูเป็นตัติญาทวนสามเมื่อพระญาสีสุนโตตนบ่ไว้ปาตากแห่งพระพุทธเจ้าตนเวลาเต้าพระญาสากัญญาราตั้งหลายก็บ่สามารถหาอยู่ได้จริงไว้พระพุทธเจ้าจุตนพระตอนสาปนยังญาติพี่น้องท่องแถวเลือดอันเดียวมาจุ่มนุมกันในนิโครธารามบ่อนน้อยเป็นยอดสุดจอมจอยญาติตั้งมวลทวนว่าบริษัทมวลหมู่อันมาอยู่ที่นั่นก็ตั้งอยู่น้อยอารมณ์เดียวกันเพื่อจังฟังธรรมวันนั้นแลในการละยามนั้นหาฝนชนละเมฆธาราก็ได้ปากันลาหลังทางตรงลงมาสะโซเป็นฝนตกคารพันอยู่ปวดอาจัดจานนาจะมากนางแลอันว่านางฝนนั้นมีวันนาอันสีแดงมือดังน้ำครังมีเสียงอันห้องกังแล้วก็ได้ปากันไล่คลังลงใต้แผ่นดินคนตั้งหลายฟงใดบ่มีจิตใจใครจุ่มใครรำดังอ่าน
มาตราว่าต่อมน้ำหนึ่งก็บ่ตั้งอยู่ในตนเหมือนดังต่อมน้ำบ่ตั้งอยู่ในเนื้อใบบัวนั่นแลเหตุดังอ่อนฝนนั้นเจอว่าโปคารามพันปาริสันทั้งหลายหันแล้วก็ยอมเกิดอันสะจันใจนั้นเกิดเป็นอันงืดมากนังนาภิกขุทั้งหลายก็ได้ยินกรรมแห่งเพลงโคตั้งหลายโดยติมประโสดวิญญาณแห่งตนมังปงลงยังหาฝนแก้วเกิดธรรมันเตสานาคาจริงเลลากราออกจากปรางกันทากุติปรางลงมาโดยพุทธลีลาอันนงอาจเหมือนไกรสอนราดออกจากกูหานั่งเหนืออ่านสันนางามตาองค์อาจแนวจริงประกาศถามว่าภิกขุทั้งหลายภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายตั้งหลายมาจุ่มนุมกันโดยการหาอันใดไปตั้งแล้วบัวระมวนพระตันหาขันตามาจำจวนตันนังตั้งหลายนั้นจะเมื่อนั้นเจ้าภิกขุทั้งหลายจึงขานว่าข้าแด่พระพุทธเจ้าโบคาทั้งหลายมาจุ่มนุมกันด้วยกำจาเรื่องนี้แนวพระตนแก้วสัมปัญโยจึงกล่าวว่าดุราภิกขุทั้งหลายหาฝนโปคาราพันก็ตกลงมาในที่จุ่มนุมญาติกามราตันหากันตาในจานเดียวนี้บ่มีเลยแม่น้อยปางก่อนหาฝนโปคารามพันก่อนต้องลงในที่จุ่มนุมญาติพี่น้องพระตันหาขันตาปางเมื่อเป็นปรัญญาเวสสันตระวันนั้นแลพระพุทธเจ้าจึงได้กล่าวเท่านั้นแนวตนแก้วก็ฮือโอกาสอาราธนาขอยังภิกขุทั้งหลายจึงย่ออัญจุลีไว้สาวพันเตข้าแด่พระพุทธเจ้าแห่ฝนโปคารามพันตกลงมาในที่จุ่มนุมญาติแห่งเจ้ากูบ่หันพากรแก่บูคาตั้งหลายขอเจ้ากูจงพายโพเทศนาเพื่อแจ้งโทษแก่ผู้ข้าตั้งหลายแด่เตอข้าแต่พระมหาราชเจ้าผู้เป็นใหญ่แก่เทวดาทั้งสองสวรรค์พระราชาเจ้าแห่งฮือปอนแก่ข้าดังอันสรีสสดีจงมีแก่ข้าราชเจ้าเตอคันกาตายกันพระพระเจ้าไปแล้วขอฮือโมคาในไปเกิดในขังกูลอันงามล้ำเลิศคือว่าครกูลพระญามันทาราชมีรูปชมอันองค์อาจ16 ขวบเขาวัดสาของคือได้มาเกิดเป็นอังกามาเหสีล้ำเลิศแห่งพระญาสีวิราชในภาศาสตราชมนเทียนได้เกิดมาเป็นคนขอเฮมีตาและคิ้วอันเขียวงงงามดุจดังตาลูกเนื้อและขอเฮข้ามีชื่อว่าพลสเดียนขอเฮข้าได้มีลงใจตนพา
เสริฐอันควรล้ำเลิศในตั้งกินตั้งการเป็นตีเข้าไปสู่แห่งแห่งว่านี่พงคนขอเป็นตีจุ่มนุมปูจาเก้าปรัญญาและลือจาภากดทรงยศมากนักนานั่งเหนือนาแผ่นดินภาคการเนืองเมื่อข้าตารงข้ามพาลูกข้าตามกลางต้องแห่งข้าย่าเฮือสอนพ้นประมาณเหมือนดังข้าธนูนั้นเตือนว่าผู้ข้าอันจังผู้จันลานห่างเราฮือกลมเกียงงามอันหนึ่งทานนันโนเมงคาย่าเฮือยานลงปนแป้งอันเนื่องขอคือผมแห่งข้ามันบัวดีส่วนเป็นมันงามอาว่าดังสีปีกมาแล่นกับคำอันหนึ่งขอคือข้าได้มีสีเนื้อเกลียงอ่อนสุขภูมันเป็นดุลดังสีกำงามผ่องแผ้วบ่มีเศร้าหม่นมองอันหนึ่งคนมีโตตุจเรนกรรมอันตั้งราชตันเข็นขาดขอให้เขาได้ปลดปล่อยพ้นจากอันตรายอันปอนตั้งหลายตั้งมวลสิบภาการจุงมีแก่ข้าเตอปรัญญาอินตาเจ้าฟ้าจึงกล่าวว่าเยเตตัสสาวาราตินนามัญญาคำปังกาโสพันนาดังนี้เป็นต้นว่าดูราราชาปุณสานีตนตะรงลังสานางามล้วนทวนงามถูกทวนจุภาการปอนบัวรามวลสิบผ่านการฝงนั้นนันนามผาตันนาเอาดังอันกูปีจังฮือปอนฝงนั้นแก่มึงนางจังได้ปอนสิบภาการในมานุนสันโลกเมืองคนจะเลวว่าอันแน่นากามันหังปากาเซนโตสันทาวัตวามะขาวาเทวาราชาสุจัมปันติพุนสันติญาวารังดันตาอนุโมทิธาวาสาวติเมฆเวนุปิโคตั้งหลายอันวาปรัญญาอินสุรินตาเจ้าฟ้าได้มีเจอว่ามังควานด้วยบ่มหาโวหารตนเป็นบัวนางสุจาดังสะอาดได้หืออาวาสเป็นตากันว่าหือปอนสิ่งประการแล้วแก่นางโพนสนีเอิดแล้วเจ้าตนแก้วก็เจือนจมเย็นดีก็อยู่ในเวชยนหาศาสตร์อันงามวิลาศแห่งตุนนั้นจงจังมีโดยนิยมภากันดังกล่าวมานี้แลนะตาสาวราการหานิตาขีญาอันกล่าวยังธรรมหาจาตุสปอนอันประดับประดาไปด้วยการทาวาดายสิบเก้าประกาศก็บังกรมทรงเลสเดงอันทมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุ
ทศพรกันเก้านะครับสิเก้าพระคาถาปูจานะครับพระธาตุเจ้าสลีจอมทองนะครับสำหรับคนที่เกิดปีใจปีชวดปีหนูนะจบลงไปแล้วเมตตาธรรมในท่านพระสมุกฤตนิธิทัตนะครับกิติโสพณเมธีนะวังสปุงนะครับจากนี้ไปเรียนเจนี่แม่รอบนึงเนอะในเขาน้อมถวายกันเต้การที่หนึ่งนะครับการทศพรจะได้รับพรจากท่านครูบาเคนะครับวัดวังสปุงน้อยนะครับเดี๋ยวท่านจะได้ไปที่น้ำโจ้นนแก้วนะตั้งทำหลวงเหมือนกันนะครับสาธุสาธุนะครับอันหนึ่งแม่เนอร์นะครับสาธุสาธุแม่กับปิกมานั่งที่รับรองเดิมเนอร์ลำดับต่อไปนี้ขอเชิญญาติโยมศรัทธาสาธุชนที่ได้สดับพระธรรมเทศนาจบไปกันทศพร19พระคาถาที่ผ่านมานี้สมาอภัยกับญาติโยมท่านผู้ฟังทางวิทยุแล้วก็ทางที่อยู่สถานะที่นี้ด้วยเหตุว่าที่บอกไปเบื้องต้นว่าเจ้าลำไปหนาวแล้วก็เป็นภูมิแพ้แล้วก็หอบหืดก็จะทำให้ระบบปอดแล้วก็หายใจคล่องเสียงก็มีปัญหาถ้าควายมาถ้าแดดมานี่มีปัญหาใส่บ้างนี่หนาวเตะไปก็กัดผู้ดังไปเตะไปเขาจึงจัดจำจากไออดเอาไปหน่อยฉะนั้นผิดพลาดประการใดเสียงบาดังฟังบ่ม่วนขอสุมาอภัยกับโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังวิทยุแล้วก็ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเอาละต่อไปนี้เกี่ยมน้ำยาจะได้รับอนุโมทนาพรณบัดนี้เนอยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนทุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโจตินะโสยถาเอวังหนตุสัมปติดีและอัจฉริยวันนี้หากว่ามงคลอาการยามดีพร่ำพร้อมลำเลิศยิ่งกว่าวันยามทั้งหลายบัดนี้ไม่มีท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเจ้าวาดวัดจังกัมประธานผู้ดำเนินการงานตั้งธรรมหลวงมหาจาตุเมียสันตราชาดกตลอดจนถึงงานไหว้สาบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาบุญกินบุญทานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะได้มาถึงนี้ได้มาเกณฑ์เวรตาลยังกันน้ำกันทำกันเตะเพื่อจะได้เอาบุญกินบุญทานบุญศีลธรรมกรรมฐานทั้งหลายพากดจดเจือสองหน้ากองตายังชีวิตจิตใจปัจจุบันวันนี้ก็ขอกุศลผลบุญทั้งหลายเจดาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทพร้อมกับญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาพ่อน้อยพ่อนานพ่อจานทุกท่านทุกคนและคนเฒ่าคนแก่หนุ่มกำใหญ่น้อยใจยิงมาร่วมกินร่วมทานเมื่อได้มีความสุขความเจริญภาธนาสิ่งหนึ่งประการใดขอส่งกรรมกรรมภาธนาสิ่งนั้นจุเยี่ยงจุประการเมื่อได้มีจกผีจกเดือนจกวันจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามจะตาปีจะตาเดือนจะตาวันจะตายามไปใจนั้นจุงยังมีแม้ตั้งทั้งหลายจักหาธนาเงินก็ขอให้เงินไหลเข้ามากองจักหาธนาทองก็ขอให้ทองหลั่งไหลเข้ามาหาวิวัฒนาสถาพรเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเงินตราทรัพย์สินสริงคารเจ
เจริญอายุวัฒนาสถาพรในอายุวันนะสุขภละขอให้สุขภาพร่างกายและจิตใจสมบูรณ์แข็งแรงนานับประการนั้นจุงจะมีเต่งแต่ดีๆพุทโธพุทธังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาพุทโธพุทธังอรหังธัมโมธัมมังอรหังสังโฆสังฆังอรหังพุทโธพุทธังกันหะธัมโมธัมมังกันหะสังโฆสังฆังกันหะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมเตสนาตานังจตุปัจจัยยตานังอุติสตานังยาวะนิพพานังปะระมังสุขังสาธุสาธุสาธุกราบนมัสการขอบพระคุณนะครับในเมตตาธรรมของท่านพระสมุกฤตนิติทัศน์นะครับกิติโสภณเมธีวัดสังสะปุ่งน้อยนะครับเมตตาแสดงพระธรรมเทศนานะครับทศพรกันนึ่งจบลงไปแล้วนะครับกราบถวายการต้อนรับท่านพระคุณเจ้าและท่านพระครูปรัตน์กิติพงศ์นะครับกิติโสพโนด็อกเตอร์นะครับรองเจ้าวาดวัดสันขยอมอำเภอสันทรายเลขานุการเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยนะครับได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วในการหิมพานต์การทุ่นสองสำหรับคนที่นะครับเกิดปีเป้าหรือว่าปีฉลูหรือว่าปีงัวนะครับปูจาพระธาตุหลวงลำปางก็เด้อนะครับหิมพานต์นี่มี134คาถาเป็นการเมืองล้วนๆนะครับเป็นมีม็อบนะครับการหิมพานต์นี้เริ่มมีม็อบที่จะขับไล่พระเวสสันดรคือไปอยู่ป่าพี่น้องนะครับนี่เริ่มก่อวอดแล้วนะครับไปฟ้องพระเจ้าสรีสุดใจนะครับว่าโอ้บ่ได้แล้วเนอะพระเวสสันดรจะล้มบ้านล้มเมืองนะครับวันนี้จะได้เมตตาแสดงโดยนะครับท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปรัตน์กิติพงศ์กิติโสพโนหรือว่าตุ๊กปีแก่นหรือว่าดรแก่นนะครับจากวัดสันขยอมสันทรายก็เนอพี่น้องเนอนะครับเป็นพระนักจัดรายการตัวนะครับสำหรับตุ๊กปีแก่นนะครับตอนนี้เมตตาเดินทางมาแล้วกราบอาราธนานะครับได้ขึ้นบนธรรมาสน์เนอยินดีต้อนรับพี่น้องศรัทธาเด้อเข้ามานั่งตั้งในให้เด้อมาอยู่ใกล้ๆให้แม่มาอยู่ตั้งใกล้ๆจะไปอยู่ไกลมาอยู่ใกล้ๆแม่นะครับมาฟังกำลังใจนะครับส่งกำลังใจเพื่อนตุ๊กปีเคไปแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจเพื่อกับท่านนะครับกับมีอุบิเหตุนิดหน่อยนะโอ้ถ้าจะร้อยป่ายเวลาแก้แบบเนี้ยเนาะตอนนี้นี่นะครับท่านพระครูปรัตน์กิติพงศ์เนอะได้ขึ้นแต่ธรรมะเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่านะครับปีเป้าปึ้งงัวบุญตัวได้สร้างจุธาตุลำปางใหญ่นักอำเภอเกาะคาไข่จาจีจักนครเขตห้องเขลางนะครับอันนี้นะครับ134คาถาเนอะจะได้อาราธนาธรรมณบัดนี้ตั้งจิตตั้งใจในพี่น้องเนอะทาสวรากันตังเนติตังสุดเสียงบทเสกบัดนี้ก็มาถึงห้องเหตุหิมปานแขวนกวางปานมือเอื้อเต้าก็มาจางเพื่อแก้วเป็นตาล
เจ้าเมืองก็ติโตตานาร้ายลวดยุกย้ายโสสรีโซนว่าลูกเจ้าองค์โตนที่ราชเจ้าจับล้มหลอมเมืองเสียส่งผัวเมียปีน้องก็บ่สุขต้องรำเร่ร่อนแสงกุศลแถมใจตกแต่งใดมหาตานกาถาบานจนที่นับได้134ลีลาขอนิมนต์ลูกศิษย์พระสัตถาตนผ่านแผ่วนั่งแต่นธรรมานาแล้วเตสนาธรรมธรรมังนุกัมปิมังปะจังอราธนังกะโรมาขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไวยสาพระสัทธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าทั้งหลายอันมีท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทท่านเจ้าวาดวัดจังกำอำเภอปะซางจังหวัดลำพูนท่านอาจารย์พระสมุกิตนิติทัศน์กิตติโสพนะเมธีท่านเจ้าวาดวัดสะพุงน้อยอำเภอปะซางจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยพระสังฆเจ้าทั้งหลายทุกตนทุกองค์เจริญพรเจริญธรรมธรรมะสวัสดีกับบรรดาอุบาสกอุบาสิกาทายกทายิกาศรัทธานาบุญทั้งหลายอันไม่มีมรรคนายกและอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายป้อนานเจ็ดสีหรือป้อนานอินสมตะปินอันเป็นพิธาจารย์ล้านนาได้อังกาปรารถนาธรรมเป็นที่เรียบร้อยในวงที่สองนี้ก็ได้รับเมตตาจากท่านพระอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปริยนธรรม8ประโยคปริยนธรรมเรียกว่าปริยนเอกวัดลาดเป็นผู้อังการราธนาขอเจริญพรพ่อครูนิพนธ์ยุคคันทรตัวเนอร์พ่อครูอ้วนพิธาจารย์วันนี้ข้ามถิ่นมาเชียงใหม่เนาะจากมาลำพูนได้กินไก่แต่ยังมาโลกแต่ก้าเพราะฉะนั้นก็เจริญพรเนอในโอกาสบัดนี้ตามที่ท่านอาจารย์มรรคนายกได้อาราธนาธรรมก่อนจะได้ระบำธรรมในการตั้งธรรมหลวงสักเล็กสักน้อยคือบรรดาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาในคลื่นวิทยุพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินโดยการควบคุมดูแลของท่านผู้อำนวยการท่านพระอาจารย์พระครูสมุขวิจุวัฒน์วรกิจโจท่านเจ้าวาดวัดฝ่ายหินได้ดำเนินการในการเฟซบุ๊กไลฟ์ทีวีวัดฝ่ายหินและก็ออกขึ้นวิทยุในโอกาสวันนี้ก็จะได้ขอเจริญพรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทุกคนทุกท่าน
ตั้งอกตั้งใจน้อมสดับตับฟังพระธรรมเทศนาสืบไปสุนันตุโหนโตโอเทวสังฆโยฟังละเทวดาตังลาเฮ้ยโมอันตังนโยโกวิมานโบนอันรักษาจันนาฟ้าแห่งห้องไพศาลรักษาเมืองคนมนุษย์แห่งห้องรักษายังเมืองประสานละปูนเตนาโตวัดจังกรรมแห่งห้องอารามขอจุกมารวมหูหอกหุมเตนาตาสัทธาเราจุบุญคุณศรัทธาได้สร้างต้านทำเวทสันดรเจ้าวาจามหาจาตามนามากันหลายลำจงหิ่งใจนำมานานั่งฟังธรรมอาจากแก้วเธอเป็นตีแล้วกุศลบุญตานมาตั้งยิ่งใจโลกน้อยพ้องกอบปาลานมายกมือตำฟังคำพระเจ้าร่วมสืบเจตานานมาแล้วตามปีเกิดเนิ่นนายอันชื่อว่าธรรมเหมมาปานกันนี้มี334กัถาผู้เกิดปีเป่าชะโลนานนาตึ้งปีกงูอันใหญ่หน่อยเพื่อเพื่อที่โลกาจักกากาดาก็อยากนั่งตกจากใบบัวคนเอาคนแก่ฟังแล้วบ่ต้องกลัวเพราะบ่ต้องมองมัวจักหนุ่มมาบ่น้อยจักเหมือนเบาจีสาวน้อยอายุมันจักยืนยาวผู้ใดฟังแล้วใจเหมือนนมสาวอายุยืนยาว100 สาวขวบเขาเฮือกมั่งมูลตุ้นเต้าอยู่เจินเจยบานก็มีโดย
ประการดังกล่าวมานี่แหละนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิเตสวะเลกะเหตวะตะโตทุนตามันทลันโยอากัมเมเสยากุเซมเมเนมบันเตสาพุสันเตเตรัมดับธรรมันเตสัตนาส่วนวัดนางละเจพุสเตเตวิกัญญากันรับเอาพรปรารถนาสิบประการในสำนักแห่งอินตาแล้วก็จุติกากาแก้วจากทวดินสาก็ลงมาเอาปฏิสันติกำเนิดเกิดในต้องแห่งอักรรมเหเสแห่งพระญาณยมญามัทธาราชพุทธเดลเจ้าภูมิเลนานเกิดมาเมวันนะใสสอมเพียวงามดังอันประดุจดังแปรภายด้วยทวนจันทร์และดอกไม้เหตุดังอัญญติกาตังอะไรจึงได้ชื่อว่านางโพสเดลเจติดาก็มิแลนางก็จำเริญขึ้นใหญ่มันโดยยาสักบริวารมันมาเธอเมื่ออายุได้16 ปีกว่าเขานางเนาก็ทัดลงผู้อันงามยิ่งนาปรัญญาเสเวลาตนเป็นเจ้าแก่แผ่นดินเจตุรัสนครก็ใจอย่างอามาตังลอยไปขอเอาอย่างนางนอพุสเดลจัดเหตุดาเมื่อมาเป็นอัคครมเหสีแก้ปัญญาสรีสนใจราชกุมารอันเป็นลูกใจสายสิเนงอาแห่งตนแล้วก็พบอาการเศรษฐจัดโอสระเบเสกจันนาใจญาเป็นพระญาณแล้วก็อภิเษกพุทธเดราชธิดาเป็นอัครมเหสีเป็นใหญ่แก่นางราชกัญญาทั้งหลาย16,000 นางเตนะโบตังเหตุดังอันพระพุทธเจ้าเทศนาพันธกันหาแก่ธรรมเสนาสาริบุตรวัฏโตชุนตาสาพุสเตคันติเยดังเอดุสลาสาริบุตรส่วนวาโพสเดลาจัตถิดาก็ลงมาเกิดในขโกฏมัทราชก็มาจำเริญเคินใหญ่ใด16 ปีก็ได้มาเป็นอัครมเหสีแห่งสมใจติราชในเวียงจตุรัสนครก็เป็นฮักอันจำเริญใจแก่สมใจหลาดมักนักในกัลยาณานเอ็นตาเทระก็ลำเพิงถึงละจักโพสันเดโดยทิพยะจักขุญาณแห่งตนกรรมปัฒนา
แห่งนางมี10 ประการส่วนว่าความผาดทนาเอาเก่าประการนั้นจักสำเร็จเหตุแด่นางยังปอนรวนเนื่องอันหนึ่งนางผาดนาใครได้เดินโลกกายผู้ผาเสดนั้นก็จงสมฤทธิเตตัดขาดในการละนำนั้นโพธิสัตว์เจ้าตนวิเศษยังอยู่เสวยติปสัมปันติในตาวติงสาสวรรค์เทวันโลกก็เดินซึ่งอันจักเสียงแล้วเอ็นตาเทลาดูเหตุจักเสียงเหตุอายุจึงเข้าไปสู่สำนักแล้วก็อาราธนาว่าดูการลาเจ้าผู้ตนหาทุกบทใดบัดนี้เจ้าผู้ควรลงเมื่อเอาปฏิสนธิกำเนิดเกิดในต้องนางราชพุทธสันเดชตนเป็นอัครมเหสีแห่งศรีวิลาศในเมืองคนพุ่มควรจะแลสมมหาสัตโตส่วนมหาสัตเจ้าตนเป็นนอพุทธังโกลก็เนตรมนแห่งพระญาเอ็นว่าเดวะอันพระญาเอ็นตาก็ไปเอาปฏิญาณแห่งเทวพุทธทั้งหลายได้60,000 ตนอันมีอายุจักจุตินั้นแล้วก็เมื่อสู่ที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแหละนาส่วนมหาสัจเจ้าหนอพุทธังโกนก่อนจุติจากสวรรค์เทวโลกแล้วก็มาลงปฏิสนธิกำเนิดเกิดในท้องแห่งนางราชพุทธสันเดชเสสาส่วนว่าพุทธ60,000 ตนก็เอาการลงมาปฏิสนธิกำเนิดเกิดในท้องแห่งปริญญามหาอมาตังลายได้60,000 ตนในเมืองมหาสัจเจ้ามาตั้งอยู่ในท้องแห่งนางพุทธสันเดชตนอันเป็นแม่นั้นนางก็บังเกิดไขพาสูตรโดยสดสันเดชอันหนึ่งก็มักไข่เงอคนตั้งหลายสร้างเป็นสัตว์ลากวันตาลได้6 หลังในที่แห่ง6 แห่งคือว่าที่ถิ่นไกลวัตถุเวียงตันสีและตันกลางเวียงแห่งหนึ่งได้ถิ่นไกลวัตถุโคมน้อยหลังหนึ่งแล้วก็สลักจ่ายเข้าของอันเป็นตามวันละ600,000 คำนั้นก็ใจคนอามาตย์ไปไวบอกความอันนั้นแก่สนใจละจะลาเพื่อได้รู้ทุกประการส่วนว่าสุขใจยาราได้ยินความอันนำมัก2 ประการสัตว์นั้นก็เกิดพรามตั้งหลายมาตวายแล้วก็ถามดูก็รู้วังยังเหตุอันมัก2 ประการว่าตนเป็นบุญเตือนย่อมมักเกิดทานก็บังเกิดในท้องแห่งนางพุทธสันเดชเตเวกุมารผู้นั้นบ่อิ่มอันให้เหอตานสักขาดว่างอันเต้าก็มีใจจงจืดยินเดมากนักลัวเพื่อแต่งแปลงตามดังนางขอทุกประการนางพุทธสันเดชเตเวทะลงกำว่าได้10 เดือนบรมวลแล้วก็เมตใจมักไข่หันเวียงทั้งมวลจึงบอกสนใจยราช
เต้าก็เฮืออามาตประดับประดาเวียงตั้งมวลเฮืองามดุจจะดังเวียงเต้าตะวันติงสาสวันเทวันโลแล้วก็อาราธนายังพุทธเดชเพิ่นสู่มักกาลบเล่มพระเสดเธอไปนักกินนักเวียงในเมื่อนางพุทธเดชไปเดินต่างๆก็กาต่างลายนั้นลมอันเกิดเป็นกรรมสวาก็คำเงียบกิ้วในต้องอย่างนั้นสนทยราชก็เฮือแต่งแปลงเฮือนอันจับพาสูติไกหนต่างปอกกาคือคนต่างหลายรักษารอทุกกรรมทุกปายนางโปรดสาเดกก็พาสูตรได้ลูกชายผู้หนึ่งในเรือนที่นั้นมหาสัจเจ้าออกมาจากท้องแม่มีตนอันบริสุทธิ์หากมนเด่นต่างมวลบอดใดก็เหมือนตาตั้งสองออกจากงาต้องแม่แล้วก็ยืนมือไปว่าดูกะลาแม่มหาสัจเจ้าออกมาจากท้องแม่ลูกว่าปากการจันจามีสัจจาเกิดจากอันเป็นเจ้ามโหสถจากอันเป็นเวสสันตละลาและจากอันเป็นเจ้าสิทธัตถะนั่นแหละในกันละอันจักใส่ชื่อกุมารญาติกาทั้งหลายล้วนใส่เจอว่าเวสสันตระเหตุว่าเกิดในตั้งกลางหนทางปอกกาทั้งหลายและนานักเมยยังมาติกังนักมังดูกาลาสาลิบทเจวาแห่งพระตถาคาถาปางเป็นเวสสันตระบติดเนืองด้วยชื่อแห่งพ่อแม่และข้าคุณสักอันเหตุเกิดในหนทางปอกกานั่นแหละในเมื่อเวสสันตระกุมารเกิดมานั้นยังมีแม่จ้างตัวหนึ่งเตียนย่อมจะเดินไปในอากาศก็นำเอาอย่างจ้างน้อยตัวหนึ่งมีต้นขาวเผือกทั้งมวลควรเป็นจ้างมักขระดีนักแต่ข้าคุณจ้างสัทธะมาตั้งไว้ในที่ใกล้แล้วก็รวดหนีไปพ้นตั้งหลายจึงใส่ชื่อว่าจ้างแก้วปัจจัยเหตุเกิดมาเป็นปัจจัยกำโจมหาสัจเจ้าพระญาสนใจราชก็แต่งแม่แม่นมทั้งหลาย69 คนมีน้ำนมอันหวานและมีนมบอดยานพัฒนายังโลกทั้งหลายมีต้นมีส่งโพ้นพระมาดบอดต่ำบอกขาวบอดดำแล้วก็บอกหอมบอกมีโพ้นพระมาดแก่มหาสัจเจ้าเวสสันตระเจ้าก็จำเริญขึ้นใหญ่มาด้วยยาสะบริวารสนใจนะเด่นตนปอก็ปงอาสัญญาแก่จ้างคำพูดจักลาดมาแต่งแปลงอันเครื่องประดับควรค่าได้แสนคำก็ประดับยังเวสสันตระเจ้าในเมื่อเจ้าเกินใหญ่มาได้งบหัวเจ้าก็ถอดยางเครื่องประดับผูกนั้นเนื้อแม่โน้มตั้งลายฝ่ายโน้นมาโน้มตั้งลายก็ถวายคืนแก่เจ้าพระญาสนใจนราชลูกยังกำอันกล่าวว่า
เครื่องประดับอันลูกโกงหากเงินนั้นจงเป็นเครื่องประดับแห่งนางทั้งหลายแล้วเต้าก็แต่งแปลงเครื่องประดับอันใหม่แก่มหาสัตว์เจ้าเล่าแลมหาสัตว์เจ้าคงมันน้อยก็เกิดยังเครื่องประดับตนแก่แม่นมทั้งหลายวันละ9 ปีก็มีแลอย่างนั้นอายุ8 ปีก็ข้าหนึ่งใจกูได้เพื่อตามวัตถุฝ่ายนอกตัวยังบ่เย็นเดเสิ่งเถิงอันเต็มใจกูมักใครวัตถุอันเมฝ่ายในตนพิดว่ายาโจกคนใดมอขอเนื้อตนและหัวใจแห่งกูบางอันกูก็จักผ่ายังเอาหัวโจกมาค้นจิ้มหัวใจออกเป็นตาลแก่คนผู้นั้นแม้นผู้ใดมาขอเอาตาตั้งสองกูก็จักควักออกเป็นตาลแก่ผู้ค้าขอนั่นแลผู้ใดใครจีเนื้อแห่งกูก็จักบาดเถือออกเป็นตาลผู้ใดมาขอเลือดกูก็จักเป็นตาลแก่ผู้นั้นจะแลผู้ใดมาขอยังกูไปข้าใจดังอันกูก็จักจำเนื้อสอนตนเนื้อหูแล้วก็จักไปเป็นข้าใจแก่ผู้มาขอนั้นแหละนาในเมื่อเวสสันตละกุมารคัดหนึ่งใจมักไข่เมื่อตามโดยสภาวะอันบ่เป็นแห่บางอันแผ่นเป็นหลวงนาได้240,000 โยกะนาดนาก็ล้อมก้องไหววันไปมาดุดดังจ้างสารตัวลงน้ำมันและห้องแล่นสะเทือนเขาสิโนปากว่าตาก็อ่อนน้อมก้มมาดุดบังจัดย้อนไว้อันต้านหาคนไฟนั้นก็สักเรานาเสริมเวียงเจตะลุละนากรนัดนี้แล้วก็ตั้งอยู่สาคะโลน้ำสมุทรสาครคำเหลือกยากตีฟองมหาเมฆโอ5 ฝนก็ถูกต้องพัดพากันแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนกันด้วยเสียงแห่งแผ่นดินและสายฟ้าบอกใจการละเมื่อแม่ก็มาแม่มักเมืองเรืองรอดทุกกรรมทุกฝ่ายพระญาเอ็นตาเย็นเดนักตมมาตบต้นแขนปูจาเสียงสาธการนั้นนาเป็นอันเนื่องอันเดียวและวัดเวขึ้นไปถ้าหลับเถิงอาคินนาเทนาพรหมโลกก็มีวันนั้นแหละนาในกาลเวสสันตละเจ้าอายุได้16 ปีส่วนเต้าสนใจยะนาราเจ้าฟ้ามักไข่ลูกลาตนสักเวลาจำปฏิจึงจะด้วยลาจักพุทธสัตเดอันเป็นตนแม่แล้วก็เงินนำเอายังลาจักธิกาตนนานชื่อว่านางมัดเอกอันเป็นสายสะเด็กแห่งโลกแต่มัทลาก็ผลมาเป็นอัคครมเหสีแห่งสันตระอันเป็นใหญ่นาง16,000แล้วก็อาภิเษกอย่างมหาสัจเจ้าสละเขาคองและวันและ600,000คำเมื่อเป็นมหาทานทุกวันไปนาแด่เธอนั่นแล
ราชมาเทก็พาสูตรได้ลูกชายคนหนึ่งนางทั้งหลายก็เอาข่ายแก้วข่ายคำมารับเหตุดังอันจึงเบิกระวายเสเจ้าว่าเจ้าจาเลลาจักกูว่ามาในเมืองเจ้าจาเลอย่างเดียวไปมาได้ดังอันลาจักมาเทก็พาสูตรไปลูกยิงใจผู้หนึ่งนางทั้งหลายก็เอานางสัตว์หื่นดำมารับเอานางธิดาเหตุดังอันจึงเบิกใส่หลายสีจึงว่ากันหาจิตนาส่วนมหาสัตว์เจ้ามีปกติเขินทะลงจ้างตัวพาเสริญอันประดับประดาดีงามไปแหล่งโดสันวากว้านต่างงบหลังวันและหกขาบแห่งเดือนในกาลนามเมืองกาเลกาลาดฝนบ่อโตเกิดแห้งแล้งไล่นาเข้ากาบับวหลับมวลไปยาตุกยากไล่ด้วยเขาอยากนักคนต่างหลายก็ว่าอาจจะเลี้ยงชีวิตด้วยอันจอบธรรมลวกเป็นโจรลักข่มจริงกันบอกพระจันทร์ครามบ้านนอกขอบเมืองตุกพิกาภัยยากไล่มาเบียนเขาก็มาจบโน้มกันติดไก่คมหลวงพระญาแล้วก็ร้องเอิญกล่าวและพระญากะเล็งกะลัดพระญาก็จริงกล่าวว่าตั้งตามลอยเฮาอาจจักอดีตาเนื้อฝนตกว่าอันแล้วเต้าก็มาสัมมาทานสิ่งมาพ้น7 วันก็บ่อาจฝนตกใดจึงจมโนมมาอย่างเสนาหมากว่าดูกะลาตันตั้งหลายเราอยู่จำเริญรักษาศีลแล้วฝนก็บ่ตกวันนี้เราตั้งหลายจักควรกระทำสันได้จาคนเมืองทั้งหลายถึงไว้ว่าข้าแด่มหาราชเจ้ายังเนพระญาเวสันตลลาดอันเป็นโลกแห่งพระญาสนใจติดลาดอยู่ในเมืองเจตโลลนครเตียนยอดเมื่อตาลมากนักเต้านังอันมีจ้างมักคราตัวขาวเผือกเป็นจ้างตัวพระเสดแห่งพระญาเวสันตลลาชาตัวจ้างตัวนั้นอยู่ในไปติดใดฝนก็ตกลงมาติดนั้นเหตุดังอันพระราชเจ้ากวนใจพรามทั้งหลายไปขอดแล้วนำมาสู่เมืองเราควรจะแลปรัชญากะลิงกะราชก็รับเอาคำมาคนทั้งหลายแล้วก็จมนมยังพราม8 คนมีชื่อว่าดังคนที่1ก็ชื่อว่าละโมคนที่1ก็ชื่อทัจจะผู้หนึ่งก็ชื่อว่าโจติคนหนึ่งก็ชื่อว่าโกฏัญญาผู้หนึ่งก็ชื่อยาณโยผู้หนึ่งก็สุจันตาผู้หนึ่งก็ชื่อว่าสมามะผู้หนึ่งก็ชื่อลามะหากเป็นต้นเป็นประธานแก่พรามต่างหลายพระญาก็ใจเข้าไปเอาขอเอาอย่างจ้างพวกแห่งปรัชญาเป็นสัตตลลาดเขาก็ไปด้วยหนทางบ้านน้อยเมืองใหญ่ตั้งหลายก็ไปเถิง
เวียงจตุเวียงจตุรนครก็เข้าไปสู่ศาลากว้างตาลก็ตามยังตนตัวเฮือขวดเขาเป็นมาผูกพงทุเลในยามเจ้าระวายทีก็ไปสู่วัตถุเวียงคำวันออกในกัลยามนั้นพระญาเวสสันตลนะเรนสักเวยปอดจันนาอ่างหานแล้วก็เกินขีดเหนือคอจ้างแก้วปัจจัยตัวพาเสดเสด็จไปสู่ประตูเวียงหนนาวันออกเล่งโดสารกวานตานและแห่งงานตนคณะยามนานพร้อมทั้งหลายบ่ได้โอกาสจะขอจ้างเหตุตนตั้งหลายก็กังมากนักจะไปสู่วัตถุเวียงหนใจยืนอยู่ที่สมควรแห่งอาสมควรแห่งตนพระญาเวสสันตลราชก็เสด็จไปสู่สระหนไตเล่าแลพรามตั้งหลายได้โอกาสก็ย่อมือขึ้นไหวว่าเทวะคาแด่สมเด็จทำมิกลาเจ้าผู้จงพระจรแปรยังขาเสกอันเมตตนตั้งมวลเตกวักอันพระญาเวสสันพระญาเวสสันตราเจ้าจึงใส่จ้างเข้าไปสู่ที่อยู่พรามทั้งหลายถึงกล่าวว่าดูกาลาอามาตเจ้าพรามทั้งหลายพวกนั้นมีคนเก้าแขนและเล็บมืออันยาวมีพันนาฟันอันขาวมีตัวทั้งมวลอันกว่าเก่าโดยผงผงทุกนีแล้วยกมือเคินขอเอาเข้าของอันใดกับเรานั้นจะอย่างนั้นพรามทั้งหลายก็มาไว้ลัตนังเทวยามิเทวะคาแด่พระราชเจ้าผู้ข้าทั้งหลายมาขอเอาย่างจางงาเพียกนาแก้วปันใจตัวพระเสถียรยอมบังเกิดสุขสดสัตย์วอดเปกจำเริญแก่บ้านเมืองทั้งมวลซึ่งพระราชเจ้าดิเลขอพระราชเจ้าจงกุ้งคุณนางตานยังรัตนาเขียนบวชแก้วปัจจัยตัวอันประเสริฐนั้นแก่ผู้ข้าทั้งหลายปราชญาเวสสันตลาเจ้าท่านรับรู้แล้วยังกำจากแห่งพรามทั้งหลายเจิงล่ำเบิงว่ากูมักไข่เงือองค์กะอันเมตในตนทั้งหลายเป็นตามบัดนี้พรามทั้งหลายพงเมป่อยเอาอย่างงากจังแก้วปัจจัยอันเมฆภายนอกตนสันเนโกจักลาปักเป็นกรรมอาตนาแห่งพรามทั้งหลายก็มวลระมวลทั้งหลายก็มีกัตถาธรรมานิเวกรรมปักเมฆยังยาจันติพรามมาดันโดกาลาเสนาอามาตบัดนี้พรามเจ้าตั้งรายมาขอเอาอย่างจ้างแก้วตัวพระเสดองค์เดิมยิ่งกว่าจ้างตั้งมวลเราก็มาเคยหวั่นไหวโดยโลภะมาเถระธรรมสักอันแล้วเราถึงงาตานแก่พรามผู้นั้นแล้วตนเจ้าก็เสด็จลงจากขอจ้างปัทขินเวส3 รอบ ผ
พื่อเล่นดูอันควรประดับก็บอดตันหันตีเอาจักงานลางประดับแห่งสักแห่งเต้าจึงถือเอาน้ำต้นกันเตขับมาแล้วก็กล่าวว่าดูกาลาดัดความต้านตั้งลายจุงเข้ามาสู่ที่นี้แล้วเจ้าก็วางไว้ยังวังจ้างอันกล่าวโพเรโสดดูดังจะอันเลือดเงินเหนือมือพรามแล้วก็เงียงน้ำตนเหนือมือพรามเป็นไม้แล้วก็หือจ้างแก้วตัวพาเสดอันประดับเครื่องบรรณาการเจ้าตั้งมวลอันเป็นการแกร่พามต่างเลยก็มีแลเครื่องบรรณาเพลงตั้งสี่แห่งจ้างมีค่าใจได้400,000 คำผู้กำพระอันประดับต้องจ้างควรก็ได้100,000 คำขายสามเพิ่นประดับด้วยมุกคำและแก้วต่างๆขายสามเพิ่นประดับอยู่เหนือหลังจ้างควรก็ได้300,000 คำเครื่องประดับแก้มจ้างตั้งสองควรก็200,000 คำเครื่องประดับพุ่มพวงจ้างควรก็ได้100,000 คำอันว่าเครื่องประดับจ้างปัจจัยตั้งมวลนั้นอาจนับกาบอดใดเครื่องประดับหูตั้งมวลตั้ง2 หูควรก็ได้200,000 คำเครื่องประดับห่วงจ้างควรก็ได้100,000 คำเครื่องประดับงาตั้งลายควรก็ได้200,000 คำเครื่องประดับตัวจ้างตั้งมวลควรก็ได้2,200,000 คำใดกายขึ้นจ้างควรก็ได้100,000 คำมาอ่านใส่เอาเข้าหือจ้างเกณฑ์ควรก็ได้100,000 คำเข้าของประมาทสันใดล้อมกับการเป็น2,400,000 คำแล้วประดับพระพุทธชัดแล้วแก้วประดับยอดจริงทรัพย์แก้วมุกงามหาดอันเป็นซอยสังวาสประดับขอจ้างแก้วประดับพุ่มพวงจ้างกับตังตัวจ้างตัว7วัตถุพวกนี้มีการอ่านนับบทใดเวสันตละลาเจ้าก็เพื่อเครื่องประดับต่างมวลเป็นตานแก่พรามเจ้าเมืองกะเรกระลาตั้งหลายด้วยโมจัดเจตนาทานสิ่งเดียวประการหนึ่งเต้าก็200 ขากลอันปั้มเป่งรักษาจางกับงานกวนจะจ้างและปอหมอจ้างเธอเป็นตานแก่พรามตั้งไรก็มีวันนั้นและนายามนั้นแผ่นเป็นไว้เกิดต้องโดยเตจตานอานุภาวะแห่งเวสสันตละธรรมิกราชต้องเป็นเจ้าก็มีวันนั้นธรรมะทั้งประการเสร็จโหสัทธาอังะสัทธาสัพพัญโยพระพุทธเจ้าแก่พระนาเจ้าจักสำแดงอัตถะอันนั้นมังหืดแจงพระถึงแสงเตสนาวาตัทธาสิยังพิสกกังตัทธาสิโลหังสนังขังงานนินางเกปันทะนิเมดังเอปิกขเวโดราภิกขุเจ้าตั้งหลายในเมื่อจ้างแก้วปัจจัยตัวพาเสดอันปรัญญาเวทสันตบลาดต้นอันบนใหญ่สละเป็นตานแก่พานกาลิงกรัต8 คน
ดอนดนแผ่นดินอันหาได้240,000 โยกันนาก็ร้องก้องสนั่นหวันไหวไปมาอัศจรรย์นั่นนาพิษเปิงกวดนางหัวก็ปองยาวเหนือคำเกือบคนเคร่งบ้านก็มีในกาละบะนั้นและนาในเมื่อพรามตั้งหลายคนเขเหนือจ้างเมนโมคนอันมาเป็นปริวารเข้ามาในวิธีตั้งรวมการเวียงนั้นคนตั้งหลายมากนาหันจ้างบวชอันพรามเจ้าเมืองกะเล่นกะลัดทักหากนำไปดังอ่านก็กล่าวว่าดูกะลาต่างความตั้งหลายจ้างเพียแก้วปัจจัยยนะเพนตัวนี้หากเป็นจ้างตัวจำเลิศพระเสดแก่บ้านแก่เมืองแห่งตูตั้งหลายสู่ได้แต่ที่ได้มาจากพร้อมตั้งหลายก็ตอบว่ากำแพงว่าเจ้าพระญาเวสสันตะละตนใหญ่หาคือตานแก่ดุได้แล้วก็คือเหตุพิกันพองกอดยอดหลักเวยป้องก็สวยสันละแล้วก็ออกหนีไปด้วยประตูเวียงหดเหนือเจ้าเมืองบวนมากอันเทพวัดดังหากมันโดนเขาวัดใจก็ลวดเกียนเป็นโปเดสัตเจ้าก็มีไปจมนุ่มกันที่เก็บไก่พระถูกกรมหลวงแห่งสนจยราชร้องกล่าวติเตียนปรัชญาเวสสันดรเจ้าตะลาดเป็นโกละผลในเวียงตั้งมวลก็คำเกือกยาวเหยือกสะตานตื่นเป็นเสียงอันนึ่งอันเดียวก็จงฟ้องร้องพิเตียนโอระทึกโหกงาเงบงาสลาไปอวนผีพระเสริงโกนมากนักว่าเทวะเดชาแด่มหาราชเจ้าบัดนี้พระญาเวสสันตะลาเจ้าตนเป็นโลกเต้านานมาเบียดเบียนกำจัดสถานบ้านเมืองแห่งเจ้าจิตหายเสียจ้างมงคลตัวพระเสดอันเกิดมาเป็นที่ปุจจาแก่ลัทธาปัจจาทั้งหลายดังเลยและมาสละเป็นตานั่นจะจ้างมงคลตัวตั้งมงคลตัวเองอันประเสริฐยิ่งนักงามงดงามหัวราชลดประกอบไว้โดยกำลังเปียรองอาจรู้ใจยักพงติแป้แก่ข้าศึกสงครามทั้งมวลควรเป็นราชญาณยิ่งนักมีตัวข่าวอันบริสุทธิ์ยิ่งนักดังโดยคืนอันเป็นโตมาเต็มไปด้วยเครื่องประดับเวเศษประกอบไปด้วยลักษณะอันงามบัวระมวลโจแห่งประกอบไปด้วยใจมอนหากบัวระสุดดุดดังจำมะเดกวนจำเลินใจยิ่งนักปรัชญาเวสสันตละปล่อยเมื่อเป็นตานั่นแลมหาราชเจ้าบอกกระทำตามสวัสดิวิลาดังอ่านดังจักใส่ใจดูเดเจ้าสิวิลาตั้งหลายเหมือนดังจักกระทำให้แก่พระราชเจ้าตั้งเวสสันตละเป็นโลกเมื่อเข้าสู่เงียบเมืองแห่งเขาเปิงมีจะและนาต่างสุขโต
พัญญาสนใจนักเรียนได้ยินกรรมดังอันก็แควกกฎหมายรู้โดยกรรมว่าคนเมืองตั้งหลายใครข้าเจ้าพัญญาเวสสันตละโลกูจักสันนี้แล้วจึงกล่าวว่าดูกัลละเต้าพัญญาอามาตนักพัดเจ้าคนเมืองตั้งหลายปัญจเลกาบาทเมืองน้อยเมืองใหญ่เมืองตั้งหลายจักสิบหายจุ่มจิบหายบ้านเมืองทั้งมวลแห่งเราแม้ดังสิบหายก็บ่ควรกระทำให้แขกปรัชญาเวสสันตละราตนโลกลูกกูนั้นเตียนยำรักขอบไปโดยราชวัดบรบัตในกองอันดีแท้พิว่าเรากระทำให้แก่พระญาเวทโดยสันตละลูกโกเตนังอานกรรมนินทาจะเกิดมีแก่พระองค์อย่างนั้นเจ้าสิวิลาทั้งหลายได้เกิดกรรมอันหนึ่งจึงไว้ว่ามานะขะหันเดนะสัตเหนะเหโสกันทะนาตาปัฏฐังปังกะเศษโหสัตตะอังอาอันเดเกกันเตมัลลโนเวสันตะรังวาดะเวโยเอโกสัจเจสิวินังสันโตอังสุตวามหาสัจเจ้าได้ยินข่าวอันนั้นก็เล็งสัมยินดีมากนักกล่าววางหัตถยังจักโภหังสักกิ่งเมภวิกังพระนางปันเดดูเปื่อนเราก็ยังมักใครก้อนจีนหัวใจตั้งเข้าขายเข้าของภายนอกเป็นเงินเป็นคำจากมาแก้วมุกแก้ววิตนแก้วก็เป็นแก้วสามานจากบังเกิดกล่าวสันใดจากเรื่องการจุอันบอกอะไรเรายินดีในอันเฮืตานทุกเมื่อจากวิสีทิราจากขับเล่านี้เล่านี้ออกจากเมืองเหตุดังอันตานดังอันก็จงขับเนตามอันมากเปิงใจเติมแม่นจักขาพระองค์เราก็เดแม่นจักตนนาเอาเราเรือเป็นจัดมาบางตอนก็จงกระทำตามอันนั้นทุกประการเติที่นั้นนางนักการผู้จะลาดอันเทวดาหากบันดลถึงกล่าวนิพนธ์กะหาวาเอวันตังเสวิโยอังหาดังนี้เทวะคาแดมหาราชเจ้า20 ปีในนอกตั้งขอบกันนิคมได้กล่าวกรรมนิยมไว้ว่าเท้าพญาเมืองก่อนเจ้าเมืองสอนว่าบดีพากันนีไฟพับไหลย่อมไปสู่ฝั่งน้ำกนติมาลาอาสะไหลปัปตากิเลวงโอดขอราชเจ้าจงอดใจไปตามหนทางนั้นและนั้นนาอันว่าบัดนี้พระเจ้าพระญาเวสสันตละ เจ้าก็จักได้เดินทางอันว่านางบัดเทถึงจักกล่าวว่ากับนอตาผัวตนว่าคาแดตัดสะพงจนปีกรรมอันนี้บ่จำเลินใจเสียบในคาพระเจ้าฟ้าจักลูกเต่าเมียตนเข้าสู่โดยดงป่าไม้
บ่ใจจะเลยประเพณีแม่นจักหนีไปที่ใดดังอ่านข้าก่อนางจันมาเดก็จักหนีไปตามขี้ยาอันใดตายกับพระบาทเจ้ายังดีกว่าร้อยเต่าปันตีอันมีชีวิตใดปัดหาจากพระบาทเจ้าบนใส่ขาจักเหอปนดังไฟกองใหญ่จักเป่าตกใส่กองไฟจ้างเผือกอยู่ในป่าย่อมไปเป็นผู้ล่าโดยจ้างสารสันใดก็ดีและข้ามาดีก็จักเอาโลสองสักดีไปเป็นเปื้อนเข้าดันเถื่อนตัวไปพระบัวไข่จักการเลี้ยงตนบ่ยากบ่ลำบากกับข้านั่นแต่เดเลดนางราชมาเดข่าวเต่านั้นแล้วนางแก้วก็จึงบรรณนาป่าเอ็มมาปานด้วยประการเหมือนดังตนได้หันแต่ก่อนจึงผ่อนก็ถามว่าอิเมกุมันเลปันสันโตมาจุเกปิญญาผานิเนดังเอกาแด่มหลัจเจ้ากันเจ้าแดงหันโลกเต้าลาตั้งสองอันตัดถลงดอกไม้ฟ้อนขับเล่นสู่ไก่สารและยันนั้นพระเจ้าจักหายตกโศกอันวิปโยคจากเมืองไปจักในหันจ้างผัวอันบาเสดอันใดเกิดมาเด็กกับองค์ตัวแม่อายุแก่ใด60 ขวบเขาจึงนาถอยเท่าล้วยลาการเดินไปมาตนเดียวในดงเขียวป่าไม้อันห้องให้เส้นสะเทือนดังเสียงนกเขียนดังมีกองดงดอนตั้งกิ่งนรอนเล่นลงตาน้ำอันมีชื่อว่าปัญจมมะเลจักได้หันนันตรีหลายแม่อันไหลมาแต่ต้องรอยเราจักได้ยินเสียงนกเก้าเขานกเก้าแยกอันน้องงาแขกหาการจักได้ยินเสียงเมนันและแห่งราชสีและเสียงโปรงร้องเสียงส่งไปไกลเล่นจ้างนาไปกระทิ้งดงพระองค์จักใดหันยังโมไม้ผูกเต้าขอบบันงามก็ว่าไม้นกหลวงไม้เสียวไม้เมียนไม้ขับหมอกไม้ดอกบานงามมีกลิ่นดาอันนาหอมทะรบไปละดูหนาวในกาลละอันใดมหาราชเจ้าจักได้หันอย่างไม้ที่ดอกบานงามได้หันดอกบัวบานทั้งหลายอันมีกาบหล่นตกเหนือในบัวในฤดูหนาวในกาลละอันใดมหาราชเจ้าอันจักละเลิกก็เถิดยังราชสัมปันติเมืองในกาลละนั้นจะและนางราชมัดเหสะเลสุวัคละตนงามกล่าววันนะผ่าไม้อิมมาปานเหมือนดังตนได้หันมาแต่ก่อนก็มีด้วยประการดังกล่าวมาเนและนาเน็ตเหตุตังเกตญาสังวานนาจากมงเอกเหมวานอันประดับประดาไปโดยอากาศ
ว่าใด134ประกาศหากเกาะบังโกมสมเลสาเดอันทัพมายังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุกับหิมพานต์134สำหรับคนเกิดปีเป้าฉลูงัวนะครับพระธาตุหลวงลำปางจบไปแล้วเนอะนะครับจากนี้ไปจะเข้าน้อมถวายกันเต้แด่ท่านพระคุณเจ้าเนอะขอเรียนเชิญแม่กิ่งแก้วจิรตันนะครับจากบ้านป่ามุ่งอย่างเดียวนะครับเข้ามาถวายกันทุน2เนอะแต่ท่านพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนดร.แก่นนะครับจากวัดสันขยอมสันทรายนะครับแม่ทำแตะแล้วก็วางที่เดิมเลยแตะทำนะสาธุสาธุสาธุปิกมานั่งที่รับรองเดิมเตรียมน้ำหยาดไว้ได้จะได้รับพรจากท่านนะครับท่านพระครูปลัดกิติพงศ์นะครับก็ขออนุโมทนาขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมแห่งท่านเจ้าพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทท่านเจ้าวาดวัดจังกำประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกได้อังคาราธนานิมนต์ได้แสดงพระธรรมเทศนากันหิมพานต์ในกันนี้ได้จบบริบูรณ์จบไปแล้วทางเจ้าภาพก็ได้ประเคนกันเทศปูจากันเทศอาทิตย์กันเทศเรียบร้อยแล้วก็จะได้อนุโมทนาให้พรสืบไปยะหาวะเมวะหาปุลาปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตะนังอุปกัปปติอิจิตังบาสิตังตุมังคิปะเมวะจะมีจันตุสเปปุเรนตุสังฆปาจันโทปนะละโสยถามณีโชติละโสยถาอิมินาบุพะบุภาลาจตนังจะตุปัจจัยทายวัตุตนะปัตตันตานังโอเดสะธานังเนปานะปัจจโยโหตุโนดิจังดีและอาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันเดสะเลสุขมังกละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกับวันและยามทั้งหลายบัดนี้ไม่มีสมณะศรัทธาท่านเจ้าพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปเรียนธรรม8ประโยคท่านเจ้าวาดวัดจังกำอำเภอประสางจังหวัดลำพูนประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกพร้อมด้วยมูลศรัทธาบ้านจังกำและศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันรับฟังพระธรรมเทศนามหาเจ้าเวสสันดรชาดกผูกทวน2ชื่อว่าธรรมิมปานกถาแห่งธรรม134พระคาถาบัดนี้บุญลาศรัทธาได้น้อมถวายจตุปัจจัยประเคนปุจจากันเทศกันธรรมเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้อาตมาภาพได้รับธรรมเมตตารับจตุปัจจัยเครื่องกัมปียพันธรรมเครื่องชัยธรรมกันเทศในโอกาสบัดนี้แล้วแม่นว่าบุญลาศรัทธาทุกท่านทุกคนที่ได้น้อมรับฟังบอกว่าจะเป็นคลื่นวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาวัฒนธรรม FM 104.50 วัดไฟหินในโอกาสนี้แล้วทุกท่านทุกคนได้รับกำปองนี้แม้ว่าจักอุทิศบุญกุศลฝากไปถึงพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรเทพบุตรเทวดาเจ้าตี้เจ้าทางเจ้าดินเจ้าแดนเจ้าหอเจ้าเงินเจ้าบ้านเจ้าจองเสียวัดเสียวาอารักขเทวดาลุกขเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งหลายที่ประจำรักษาตนตัวของทุกท่านทุกคนพร้อมด้วยสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทุกท่านทุกคน
ก็ขอให้ได้ปกปักรักษาในการฟังพระธรรมเทศนาเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ตลอดถึงได้น้อมฟังพระธรรมเทศนามหาญาติเวสสันดรจาดกนี้เพื่อกับไว้กับตนกับตัวอุทิศไว้ไปปักหน้าและขอบุญกุศลที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาตลอดต่อเต้าตั้งแต่เมื่อวันนี้จนถึงวันนี้และตลอดถึงวันที่31วันที่1ซึ่งอุราชตาก็ดีก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลคือต่างทั้งหลายคือมีอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยัสวัฏโกปรวัฏโกวันนะวัฏโกหนตุสัพพตาตุกะโลกาพญาเวลาโสกาจันตุตุปัฏฐวาอเนกาอันตรายปิวินาสันตุจะเตสัสสะจยสิทธิทานังละปังสุติภักขยังสุขังปรังสิริอายุจะวันโนจะโภคังบุธิจะญวัสสาสตวัสสาจะอายุจะสีวัดสิทธิภวันตุเตบุญยะลายสีตีต้านทั้งหลายได้กระทำปั้มเป็นบุญในทีฆากาลวันนี้ก็ขอให้เป็นกตัญญูกตเวทิตาได้ปกปักรักษาให้ต้านทั้งหลายมีอายุยืนยาวปกเข้าภาษาร้อยสาปกเข้าภาษาได้กากัมจูดูแลบวรพระพุทธศาสนาแห่งองค์พระสรีสัมมาสัมพุทธเจ้าไปยืนยาวนานนักที่การนั้นจุงจักมีตั้งแต่ดิลีสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินังสันตุมาเตภวะตวันตะระโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทานะสีริสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโรธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอปะระทังขมาทะเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมติตัพพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุขับเกล่าวในนามของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทผู้ดำเนินการจัดงานและก็คณะสัตยาทุกคนทุกท่านกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านพระครูปรัตกิติพงศ์กิติโสพโนดร.แก่นนะครับท่านรองเจ้าวัดวัดสันขยอมเลขานุการเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยเมตตาแสดงธรรมจบลงไปแล้วครับเป็นหิมปานกันทวนสองขอถวายการต้อนรับนะครับท่านพระคุณเจ้านะครับท่านพระครูปรัชชัยนรินทร์ชัยวัฒนเมธีนะครับเจ้าอาวาสวัดดงฤาษีอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนองค์ธรรมกถึกในกันที่3มหาทานกันนะครับ200พระคาถาสำหรับคนที่เกิดปีคานปีเสือปีงีนะครับแล้วก็ถวายการต้อนรับท่านอาจารย์พระเอกพลชุตินทโรรองเจ้าวาดวัดสหินศรีบัวบานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนรายการที่4มารอแล้วเช่นเดิมเก่าเช่นเดียวกันนะครับวันนักประเวทตอนนี้ท่านอาจารย์ชัยนรินทร์ได้ขึ้นแต้นธรรมะแล้วนะครับปีนี้น้ำล้นนะครับต้นเสือลากหางขนองห้องครางเสียงดังลั่นก้องจุดพลาดจ่อแฮเมืองแป้แห่งห้องฟู่ตามทำนองบอกไว้นะครับเรียนเชิญน้องๆได้ปูจาอยู่ที่นี่กับปูจาทางบ้านเมื่อตามนักขัน209คาถาจะเริ่มณบัดนี้หิมะวันนานิติตาปริปุณนาสุดเสียงยังบ่เสร็จบัดนี้ก็มาเถิงห้องเหตุตานาคารกังแขน
ข้องปางมือ30เต้าร้องให้สั่งสีพีเต้าก็มาสั่งตั้งมนตรีและมาตย์สั่งตั้งปัจจานราชจุพันนาสั่งตั้งพระมารดาตนองค์อาจสั่งตั้งพระภิตุราชสนใจสั่งตั้งเจ้าโจรในและนิคมขอกว้างการว่าสร้างแล้วเจ้าก็แห้งออกจากเวียงไปกาถาสายบ่อเศร้า200เก้าแกนปูนฟ้าขอลูกศิษย์พระพุทธังต้นผ่านเผ่าเมตตาได้ใส่ระบำการเก้าศรัทธาบุคคาเจ้าน้องยิ่งใจถ้ายังมีแห่งแถมมาไหลขอฟังกาบไปเมื่อทานเจ้านะโอกาสบัดนี้แดดทลาธรรมังอนุปัมปิมังปัจจังอาราธนังกะโรมาฟังและจงฟังและมหาโมราสันทาตังตั้งเด็กขายิ่งใจหลวงไหลใหญ่น้อยตีมันนิดนั่งฟังธรรมเรียบนานลอยอีเตบขาบอภิวาทวาตียังรักแก้วแก่นนาทายกับตั้งพระธรรมสดใสสีตั้งพระสงฆ์องค์ดีสิ้นใสบ่เศร้าได้มาถวายดอ
ศรัทธาตังลาอันมานั่งพร้อมอย่ามีใจหลงคุ้มครองจุงปากันเอาดอกไม้ขึ้นมาไหวยังแก้วแก่นนาอยอดใหญ่เพื่อนได้เป็นสันทานคือดอกบัวบานเบ่งซอยมีจะลดบอดน้อยก้อยปูจาธรรมมีตั้งเกียงผาซ้อนกาสลองนาเกียงกับคำปูจาธรรมพระเจ้าฝงดอกไม้มากมวลมีจะลดบ่น้อยจวนจันทุกเทียนตั้งมวลจุงจับตามกับว่ามีใจอันลิงน้อมจะได้มีใจโลกุมหัวลงยกมือสากราบไหว้ฟังพระธรรมเทศนาบอกว่าหากมีมากุรุธรรมอันนับบ่ได้หากสั่งสัญญามหาเวสันตลานินาเลยมากหนาใหญ่กว้างฝูงทูปเทียนธรรมาเจ้าตามปุจจาธรรมตานะขันทวนดีโมราศรัทธาจุงได้มาจดจำที่ไว้เอาอานิสงส์ได้มาปรึกษาโคมก็209พระคาถาบ่เศร้าหมดสายตนตมาเสียงบ่ป้อนใหญ่เพราะว่าโรคภัยแปดต้องศรัทธาจุงอดใจดาฟังไปตะเล็กเตือน้อยเป็นกุศลบุญญาฝ่ายห้อยต่อเต้ายาวจีวังก็มี
สัมมาสัมพุทธัสสะโคนสันติปิโคนเต็มวิปุลตันสัมเมกันตังกันสันนองอากตังกินุงโคกะโลติอะหังกันตวาจนิสามินติปฏิชันนโยเขนะขันตวานาสิลิยะทันนาคัมภวันเลทิตาเตสังสัตลันลาปวังสุตตวากะลุนังปลิเตวังปลิญญาวิติลัมดับธรรมเทศนามาในเมืองกัสสะลาทั้งสองพี่น้องยังอยู่ในห้องจากกันดังอันเบื้องบันนางราชพุทธดีเทวีจิงมีลาจะนำเปิงว่าข่าวสารอันแสบเนื้อร้อนใจในมาถึงเติงกูในกูลูกสันนี้จะเป็นเหตุสันใดกวนกูจะไปหากรู้จะเลว่าอันแล้วนางแก้วก็ไปโดยย่อยยันคำอันกันดีแล้วแต่ใส่ไปยืนอยู่ไกลพัดตูที่ห้องนอนอันบ่าวอนสีสัตสติจืนจ้อยได้ยินยังหอยเจียมจ้าแห่งอังกาพุทธาจะใจนางก็มาร้องรำให้มากนักนากวนขุนนามากนักเลลาจะผู้สดีตนแม่เจือเต้าแก่ราชวงศาการได้ยิงกำจาที่ถอยจะอ่อนอ้อยแห่งลูกรักทั้งสองนางก็บาทะลงตนอยู่ได้ก็มาร้องรำให้ไปมาแล้วก็เข้าไปหาเต้าปรมโพธิสนใจตนเป็นผัวแล้วนางแก้วก็ร้องให้กล่าวว่าข้าได้มาหาแล้วจะเจ้าบ้านเมืองแห่งมหาราชเจ้าจะเป็นสถานแก่เต้าพัญญาต่างเตเหตุมหาราชเจ้ามาขับลูกเต่าตนนี้กันนามหาราชเจ้าเท่าแก่คอยริโกนก็มาหาลูกตนนั้นจะครอบครองบ่ได้ก็จะซบเซาเอาไม้ในองค์เป็นดังราชหงส์มีปีกทับตังโกก็มาซบเซาอยู่เหนือเปลือกตมหันเลมหาราชเจ้าขับลูกเต่ายังหาโตดบ่ได้หืนนี้เหตุฟังกำเจ้า4 ปีมาสนสอดเต้าตนพ่อบ่ตันพิจารณาขอพนางจะเป็นเจ้าอย่าได้ครับลูกเต่าเหล่านี้เด็ดเตอพญาสลีสนใจได้ยินคำดังอันจริงกล่าวว่าดูลาลาจะผู้สดีเต้าพญาตนได้ปฏิบัติประจอบใจเจ้าเมืองขับหนีไปตามจารีตดงก็บรีดโบราณจักอนุขับตามเจ้าเมืองมากล่าวจักขับลูกเต่าเล่าไปบ่ใจเกิดแต่ใจกูตนป่อลูกกับลูกกูหนอใส่ใจกูฮักเพียงดังหราไทยข้าคอยลูกน้อยหักของเราและนาและจะผู้สดีได้ยินกรรมนั้นก็มาสลดใจยินอยู่บ่ได้ร้องรำให้ไปมาว่าบัดนี้ลูกกูจะได้ละหมู่จอน้อยและดุงใจเข้าป่าไม้ตนคนเดียวดังเรือนั้นจะลูกกูเคยไปโดยยายสีวิกายคำบอกลากเคยขี่รถมาลากซ่อนไปบ้านนี้ลูกกูจะได้เตียวตอบแผ่นเล่นเดือดินดังเรือนั้นได้จากกูจะได้ลงจาแม้ถ้าโดยจงจำมันนั้นวิเศษเกยนุ่งผ้าต่อเทศควรกะได้แสงคำมีแนมแน่สนมแวดล้อม
ก็แม้ทรงเสพอมโดยตุลิยาโนมทีดีปุจจาบอกขาดในภาษาลาจปุลีบ้านนี้นาลูกกูจะได้บวชเป็นจีหือเป็นเปตรันสีนุ่งนั่งเสืออันตันหือดอกใดดังเล็บอย่างจับเจ็บคิงนักงาอันหนึ่งจะได้นุ่งผ้าอันตันกองโดยคาและเปลือกไม้ดังเลยลูกกูจับนุ่งใดนั้นจะปันนางบัดทีสะพายลาดอันเกินอยู่ในห้องภาษาอันมีสีบ้านนี้นางหนีไปอยู่ป่าใหญ่นุ่งผ้าพวกไม้นับกองคาดังเลินนางพญาจักได้อินดูหมู่สะพายแม่สายใจบ้านนี้นางจะไปโดยตนเปล่าตั้งนางเต้ามีแต่พื้นตีนอันอ่อนสุขุมานดังเลือจะเตียวไปได้กลางป่าไม้นำนาบ้านนี้เป็นตุกขานาจะเข้าป่าไม้นอนดงเขียวสะพายแม่ผู้เดียวดังหรือจะไปใดนั้นจะกูดังละจะผู้สดีบ่หันลูกเต่าจับหันภาษาอันเปล่าก็จับศพเจ้าเมาอยู่ในเมื่อร้องไห้ขอจัดใจเจ้า4 ปีบ่ไว้ครับลูกกูนี้หือปัดพลาดจาก4 ปีเมืองใหญ่ชีวิตกูจักบ่ได้เงินยาวจะเลอาหามหาสัตโตน้อยเมื่อพระมหาสัตว์เจ้าตกวันดุลลุงเจ้ากินไงเจ้าก็มาคงควายอาบองค์สลงกิจกาเข้าเครื่องเต้าพัญญาเสวยเข้าน้ำโปรดจันอาหารอันมีรสหลายทั้งการต่างๆมีคนหมู่มากหากแวดล้อมเป็นปฏิวานก็ไปสู่ควันตามายามเจ้าก็จักเพื่อเขาของเป็นตาจิงปงอัจญาอาตัดอามาตวัดุลามาตนอต้องลายฝูงคนได้มีใจไฟมักใครได้เสื้อผ้าและจิ้นปลาและอาหารตั้งจุงดาตามอย่าฮือขาดอย่าฮือได้ตีดาญาจุกตั้งลายจุงฮืออิ่มโดยข้าวน้ำและอาหารแล้วไปตามใจเขาเติดเย่พุทธาคนตั้งหลายแก่เขาก็ปากันร้องลำให้เล่าไปตัวติสาดูแลเจ้าเราตั้งหลายม้วนมาขิญญาอันขับเจ้าพญาวิสันตระหือปัดห้าจำปาลาด้วยกำเจ้าเมืองมาโซนสอบแก่เต้าตนป้อดวดขับนี้อันบดีบัดจอบเป็นพักกอบโดยกองทำบัดตั้งหือตานจังมาตั้งคาทาดและยิงใจแต่ลดหากกดได้ลายสิ่ง700สัตตังกะมหาตานอันนี้มีสันใดอัศจรรย์เกิดกองเป็นตนว่าแผ่นดินล่องและดอยคางก็มีแหละนาพระมหาสัจเจ้าก็หือตานวันนั้นก็เป็นกาละอันคำตะวันตกต่ำโพ้นเวลาเจ้าก็ไปสู่ภาคภาษาพังกาละจะมนเทียนแห่งตนแล้วตนแก้วจิงลำเปิงว่ากูจะไปไว้สาสั่งอำลายามพ่อแม่เป็นเจ้าวันพวกนี้เจ้าจะออกจากเมืองไปว่าอันส่วนนางมาตีก็แม้ข้านิ่งในใจว่าจะไปตามพญาเวสสันตลลาจะขออนุญาตโอกาสไปดีนางเทวีก็ไปกับโดยพระมหาสัจเจ้าหันเลกันว่ามหาราชเจ้าเก่าอำลาพระปิตาธิราชแห่งตนแล้วเจ้าตนแก้วก็ไปสู่สำนักพระมารดาไว้พญาตนเมขออนุญาตแก่นางพุทธดีเมติวีเจ้าฟ้าขออนุญาตตนข้าได้บวชเป็นจีบวชเป็นรันสีอยู่ในป่าเป็นที่เปิงใจแห่งตัวข้าพ้นธรรมาข้าได้หือตานจังมาโปคาวาลาย
นี้ก็ดีจักขับข้าหนีออกจากปัดพล่างจากเมืองไปข้าจักไปผูกเจ้าขอข้าเจ้าจงไปเสพตุในปากกว้างเป็นติรุยังที่อยู่แลกจ้างและเสื่อมมีบวชเป็นราศีอยู่ในป่าไม้จะได้กระตามบุญไปใจจุวันแลที่นั่นนางราชาผู้สติได้ยินคำเต้าตนลูกจึงตัดถอยถูกกันหาว่าอนุจานามิตังพุทธาปพันจาเตสมิจันตุดังนี้เป็นตนดูแลเจ้าลูกรักแก่แม่ก็อนุญาตแก่พุทธาไปจำศีล5 วันนาในปากกว้างเพื่อเสกสร้างเสวยบุญอันจะเป็นคุณแก่เจ้าถ้าหลับต่อเต้ายาวาจีวาโดยมีแต่แลดังนางมาตีงามบ่เศร้าจุงอยู่กับลูกเต่านอทั้งสองนางจะป้องกันตำดังลือใดน้อยป่าไม้หิมาปานเมื่อนอนอัญญาเวสันตลาผลบุญกว้างจึงกล่าวอ้างกัมพราชมารดาว่าข้าแต่แม่เป็นเจ้าพี่ว่านางมาตีมีใจมาใครติดตามไต่โดยข้าก็จุงตามใจนางเป็นใหญ่ที่ว่ามองมาใครอันไปโดยก็จุงอยู่กับโดยพระแม่เจ้าและลูกเต่าทั้งสองแดงเตอตาโตราชามาตีเจ้าจุงอยู่ก่อยเลี้ยงดูหลานปู่ในเมืองนิเตอตินั้นนางมาตีจิงไว้พระบาทให้พิตาวัคเดมหาลาจะเจ้ากันว่าข้าได้ปัดพลาดจากลูกเจ้าตนเกี่ยวว่าเวสันตนาลาดแม่นได้อยู่ภาษาอันเลวโดยคำมีนางแน่สนมแวดล้อมแห่งอมเป็นปริวารข้าก็หาความสำราญบ่ได้ข้าจะไปสู่ป่าไม้เป็นเปื้อนพลังเงาไทยลานจะสามีจะแลดูรานางมาตีน้อยจิรีป่าไม้อันเป็นป่าใหญ่ดันดงนามีกำลังอุตสาหะยากเตี้ยงลำบากแต่ดีลีที่นั้นนางมาตีจิงไว้พระบาทให้สนใจบาคาเดพระจอมใจนอฟ้าข้าก็จะอดไปฝูงนั้นบ่อยู่จะไปเป็นกูลูกพญาลาจะเจ้าปอสองก็จะหักปองนำตังไปก่อนนาลูกเจ้าฟ้าเตียวไปบัญญาจะแลข้าแต่พนาจะเจ้าก้อนว่าข้าได้ปัดพลาดจากลูกพระเจ้าฟ้าเป็นว่าได้เป็นใหญ่เนื้อแน่นอแผ่นดินมากินสกุลชมพูทวีมีน้ำสมุทรที่เป็นแดนมีเงินคำแก้วเป็นของใหญ่ก็หาสุขบ่ได้สักอันยิ่งผู้ใดเมื่อหัวตนดีมีสุขบ่ภาคพางยามเมื่อหัวตนร่างจากสมบัติก็มีใจบ่เอื้อไปเพื่อตามผู้อื่นมักตึงแก่สุขตัวข้าก็แม้ปวดใจไม่ยิงฝูงนั้นอันกาหยาบนักแน่ข้าก็จะมาขับตามบ่ได้จะเข้าป่าไม้โดยผัวจะแลเมื่อนั้นเต้าสนใจตนป้อจึงจะต่อนางมาตีว่าดูรานางลาจะมาตีป้อจากกรรมดีตันต่อเจ้าบ่มีใจหม้อขับตามจะเข้าดงรามป่าไม้ป้อก็ห้ามได้ดังใจเจ้าว่าสลีนงไว้ล้านปู่เจ้าจุงว่าอยู่ในภาษาตราจะมนเทียนป้องได้หันนาลานกับพระมันดังใจได้หันนาเจ้าทั้งสองนั้นเติมเมื่อนั้นนางมาตีจิงไว้พระบาทปิตาวัคเดพราจะเจ้าลูกเต่าข้าลักเสมือนชีวิตบ่อาจจะปิดไปไว้ได้แลเพื่อข้าทั้งสองจักยินดีในป่าไม้เพราะบ่ได้หันนาลูกลับทั้งสองและนาเต้าปโลมาโพธิสนใจจึงกล่าวว่าโดลานางมา
ติกุมาลางตั้งกูเคยอยู่เสวยข้าวนามโพจะแน่อาหารอ่อนมีรสลายพังการเจือจานโดยจีนป่าแต่อาหารดีได้กลางกูจับดังเรือกินไปได้ยังหัวลูกไม้กับหัวมันทางการหนึ่งหลานกูเคยมีนางนาสนมแวดล้อมอมพัดวีโดยจามาลีกวัดกวายดอไปมาบัดนี้นาลานกูจักได้ไปอยู่ป่าไม้จักหาคนปัดวีบ่ได้เหลือบยุงไตตอมตนจะแลมาติงเตวีส่วนวานางลาจะมาตีสลีสะไปไว้ป้อหัวแล้วสั่งอำลานางนาสนมจะเมนางแก้วแก่เลือนหลวงนอตั้งลายก็เอาลูกแก้วตั้งสองขึ้นขี่รถก่อนรอทามหาสัจเจ้าก็มีวันนั้นแลส่วนพญาวิสันตระลาผู้ทะลงยศก็เสด็จขึ้นขี่รถนอดาไปและที่ใดคนตั้งหลายมีแควนมาเจ้าก็หือสัญญารถไปขอสั่งอำลาว่าดูกะลาเฮ้ยเท่าแก่พ่อแม่ญาติกานอตั้งหลายดูตั้งหลายพ่อแม่ลูกจับเอากันเข้าไปสู่อยู่ในป่าหิมพานต์ตั้งหลายจงเอากันอยู่หาพญาที่บ่ได้สัสดีจุงอย่ามีความภาคบาทอย่าได้ขาดกันกตำบลอันจะเป็นกุลเมื่อนาในฟ้าเมืองสวรรค์บ่อันแล้วก็จากเมืองไปนั่นแลเบื้องนั้นนางลาจะอุสดีกงคนตั้งหลายปากันป้อมเพ่งเปลี่ยนเต็มไปด้วยแก้วเจ็ดทางการก็จ้อยไปส่องราบทางทุลูกกูวางตามใจเตอะว่าอันแล้วพระมหาสัจเจ้าก็มาลาลดโปรดเครื่องผดับตั้งหลายอันหือตานไป18ข้าก่อจากเบียงไปยามนั้นอัศจรรย์ก็มาเกิดก่อเป็นต้นว่าแผ่นดินร้องนอดอยคางก็เกิดมีโดยคุณนะอินดูเต้าพญาจักรลาก็มันหนีออกจากกันไปวันนั้นแลพระมหาสัจเจ้ากล่าวอำลาหมัดแล้วก็ลาหนีไปขับรถจากกันไปจริงกล่าวว่านางนุ่งไว้นอนนอดูระเจ้ามาตีพิว่าญาจุกฝุ่งใดหากมาตามเราดังอันนางจุงพิจารณาญาจุกฝุ่งนั้นปีจักหือตานว่าอันแล้วนางแก้วราชกัญญาก็หันยาจกมาจิงไกจึงบอกพระเงาไทยนราชาว่าญาจกมาว่าอันเจ้าก็เอารถยังหายาจกเข้าไปตั้งแล้วก็ขอเอามาแก้ว4 ตัวพระมหาสัจเจ้าก็หืนตานแก่พระมนาจารย์ฝูงนั้นสำนั้นแลยามนั้นพรามผู้หนึ่งก็มาตามหลังเล่นมาตันมหาสัจเจ้าแล้วก็ขอยังราชรถเจ้าก็ยังลูกเต่าและเมียตนเมื่อลงจากราชรถแล้วก็มาพดไปเฮือเป็นตานไปวันนั้นแลตาโตเวสันตโลมันนั้นเต้าเวสันตละเฮือรถลาเป็นตาแล้วก็เฮือนางแก้วนาจะมาตีกับสองสลีลูกรักกันลาก็ฮือก้อยกลาดลงดินเต้าพัญญาพ่อแม่ลูกก็เอากันเตี้ยวไต่ไปพระมหาสัจเจ้าจริงจากำโดยเจ้าราชนอกกันยาว่าเจ้าจุงเอานางกันหาผู้น้องยังคงว่าเบาแควนส่วนตัวปี้เราจะเอาจารีตนปี้อันยังแควนนับพระมหาสัจเจ้าทั้งสองจากกันสันนั้นแล้ว
ก็ปากันอุ้มลูกแก้วทั้งสองไฟใจเข้าสู่ป่ามาหิมปานก็มีโดยหากาดังกล่าวมานี้แลนะตานะกันดังนิธิตังชิญญาอันเตสนายังตานะขันอันยกเวพันหัดพัดดาไปโดยการหาว่าใด200เก่าพลังการหาก็บางโกมสมเด็จสันเดช หันทะมายังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุโอ้ตาลหมดนะครับเราก็เข้าได้อุ้มลงไปเนาะนะครับเข้าไปในป่านี่เขาเรียกว่าตาลนักขันก็ตาลกู้ยังนะการกู้ยังเลยนะครับท่านพระครูปรัชชัยนรินทร์ชยวัฒนเวทีได้เป๊ะจนหันภาพพ้นมาเลยพี่น้องเลยนะครับทองแก้ทองแกนเป็นที่เรียบร้อยจากนี้ไปเลยแม่ที่เป็นเจ้าของปีเกิดที่จะชื่อเขาเข้ามาประเคนกำเนิดที่มาด้วยกันบ้านป่ามุ่นนะครับเรียนเชิญเข้ามาประเคนเนอร์นะครับอีแม่ยุพินยุพินสิทธินนท์ก็เรียนเชิญได้เข้าไปถวายกันเทศแด่ท่านอาจารย์พระปรัชชัยนรินทร์นะครับพระครูปรัชชัยนรินทร์เนอร์ได้ปูจากันเทศโดยเรียนเชิญแม่เนอร์ยังไปแตะที่ทำแล้วก็พลิกมาวางที่เก่าถึง2อย่างแล้วไหมเนอร์สาธุสาธุเอาได้มาคนละแล้วก็เอาได้มาอันอันนี้แม่เนี่ยที่เนี่ยเอาแตะที่ทำนะเนี่ยแตะที่ทำนะพอละอีแม่กับพลิกมาที่นั่งที่รับรองเดิมนั่นไม่ใช่พินเนอร์ครับเดี๋ยวเตรียมน้ำหยาดเนี่ยท่านอาจารย์พระครูปรัชชัยนรินทร์ชยวัฒนเวทีองค์ธรรมกถึกกันทวน3ธนกันจะได้ฮือปอนเป็นลำดับต่อไปยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตันังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโจติรโสยถาเป็นว่ากรรมกัมภาธนาเหกเจ้าสมณะสัทธาและมหามุราสันหาหาบิโดยภาการสันใดสมิจันตุจุงอุดมสมสราวุธีจุเนจุภาการนั้นจุงจังมีเต็มแต่ดีจยตุภวังจยมังกลังจยสุธีภวันตุเตสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวตันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตนาสีลิสานิจังมุทาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังยาวนิปานังปรมังสุขังสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังปะระทังคัมมะหะเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตัพพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุสาธุสาธุขับกล่าวในนามของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทพร้อมด้วยการศรัทธานะครับทุกคนทุกท่านกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านพระครูปรัชชัยนรินทร์ชยวัฒนเมธีนะครับเจ้าอาวาสวัดดงฤาษีนะครับอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนนะครับได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาตามนักขัน209พระคาถาเป็นที่เรียบร้อย
นะครับก็ครูอ้วนเตือนแห่5 ล้านบาทกำปากเนอะได้ครับเอาขยมมาเอาขันไปเนอะขยมเอาขันของท่านพระครูปรัชชัยนรินทร์ไปเนอะนะครับขนมนะครับวัดดงฤาษีเนอะเอาเก็บไว้ก่อนลูกเอาไปใส่ที่รถนะครับจากนี้ไปก็จะเป็นกันที่4วันประเวทท่านอาจารย์พระเอกพลชุตินทโรผู้ทรงไว้ซึ่งความพลงความรุ่งเรืองจากนะครับวัดเสาหินรองเจ้าอาวาสเนาะนะครับท่านเป็นพระนักเทศน์ชื่อดังเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่เกิดปีเมาปีเถาะปีกระต่ายเป็นตื่นตรงเพื่อนะครับ57พระคาถาวันประเวทปีเมานั้นเหยเฉลยก้อนไกตำนานตั้นได้ยืนยันเพิ่งสัตว์อยู่แปะกระต่ายต้องตันชอบรับเมื่อวันจุคาดแจ้แห้งเมืองคาดหนไกลจะไข่บอกแจ้งรับฐานแสดงไว้ชัดโอ้วันนี้ไปเมืองน่านก็เลิกท่านเอกพลจะพาไปเมืองน่านนะครับเดี๋ยวท่านเอกพลขึ้นธรรมะแล้วเขาจะได้ฟังเทศเนอพี่น้องป่ามุ่นเขามาอยู่เทเนอร์นะครับขณะนี้เมตตาธรรมใดท่านพระอาจารย์เอกพลชุตินทโรนะครับรองเจ้าอาวาสวัดเสาหินศรีบัวบานอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเนอะกำลังจะได้เมตตาขึ้นสู่ธรรมะใครมีชะตาเกิดเป็นปีกระต่ายนะปีเมาปีเถาะนี่นะปีนี้ก็ขอให้ระมัดระวังหน่อยเป็นปีชงด้วยล่ะหลายเปอร์เซ็นต์อยู่ด้วยถ้าปีมันเมียผมนี่แค่10%แล้วจะมาตั้งทำหลวงวันนี้ก็อาจารย์พระมหาประสิทธิ์ได้ก็จะหายเพราะว่ามาให้พ่อครูได้จริงอยู่สักหน่อยก่อนถ้าพ่อครูได้จริงแล้วก็จะได้สบายอกสบายใจตื่นแต่เช้าก็ตี 4เราฟังก็ขนาด74อย่างเดียวพ่อครูอ้วนมาได้อู้สักกำลังที่มนเชิญครับเชิญครับเชิญครับโหล1 2จัดให้อูพ่อแม่ศรัทธาแต่เพิ่นเขียนกระดาษติดข้างใหม่ว่าตาไผ่ตามันนี่ก็เลยก็คือหนักหน่อยเดินไปช่วยแม่แดงเก่งประกาศเถอะไว้สาท่านอาจารย์เอกพลชุตินทโลหรือทุปิเคนรองเจ้าวาดวัดเสาหินตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองลำพูนมหาบัณฑิตปริญญาโทว่าที่ด็อกเตอร์ปริญญาธรรมประโยค1 2ว่าที่มหาจะได้สอบปริญญาธรรม3 ประโยคพระนักเทศน์ลูกศิษย์เอกของพระมหาวิษณุจารุธรรมโมถ้าเวลาเหลือสักครึ่งชั่วโมงบอกว่านิมนต์ท่านอาจารย์เอกพลนะก็เป็นที่เราเมาเอาใจวันที่6 เดือน 4เป็นเพิ่งจะตั้งทำหลวงพอครูอ้วนก็ว่างนันเทศสีว่างมอดอนวันที่7ชัญญันโตวันแห่มค่ำชนะทุกอย่างเพิ่งจะตอกเสาเข็มแปลงพระเจ้ายืนปางเปิดโลกใหญ่ที่สุดในภาคเหนือก็อนุโมทนาต่อท่านอาจารย์โดยการท่อนซีการน้องว่าทน1ตัสปอนิมาบานตานาขันวันประเวทติตานาขันกันเข้าครูบาวัดดงฤาษีเทศไปแล้วนี่ครูบาวัดเสาหินติดลำน้ำแม่สาลักนาทีแม่สารไหลขึ้นเหนือไปออกที่บ้านแม่สารบ้านตอง
การเทศระบำต่างๆเชียงใหม่ลำพูนเป้าก่อยใบน้ำตกตาดเมืองลำปางผู้โยมดวงเมืองแปะนกเขาเหินเมืองน่านจางข้ามตงเชียงใหม่เชียงไฮ้เชียงแสนเชียงคำบะนาวล่องของจังปะเยามาดกคณาไฟไหม้แขมดังแม่ห้องสอนจ้างลงคงวันนี้พอควรได้จ้อยถึงเวลา 14 นาฬิกาจะเดินทางไปปฏิบัติธรรมการเข้ากรรมวัดหัวโต๊ะตำบลทุ่งขวาวอำเภอเมืองปานลำปางวันพุธสืบชะตาฮับปีใหม่และยกยอพญาเจ้าฟ้าหลวงวัดหัวต้มได้มาแรงไปเข้าดาววันเกิดทุกปีวัดปากด่างธรรมเชียงดาวไม่อีกต่อไปก็มอบมือนานๆเจ็ดสีอยู่วันนี้วันพุธวันอื่น4 วันรวดนะครับเนอะก็ขออนุโมทนาขอบคุณนานๆโดยวันถึงเมารถแดงมันมีเป็นสาวกันมันเอากันใหม่มาโชว์กันนั่นพุทธหวยวันนี้เป็นเวลาอันควรแล้วขอเรียนเชิญท่านนาคมหาอินสมเตปินประเรียนธรรม4 ประโยคปัจจุบันเป็นมรรคนายกวัดเจ็ดลินเมืองเชียงใหม่ช่วยประคับประคองการตั้งธรรมหลวงเทศมหาจาตุปีที่15เพื่อถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานลินทิลาเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒมหาวัชรราชธิดาปฏิดาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรในฐานะที่พวกเราเป็นพระสงฆ์นิกรไต่เบื้องพระยุคลบาทขออาราธนาเทวดาเจ้าพระธรรมคำสอนที่พระเจ้าทุตนทุกองค์ได้แสดงนั้นไปขจัดปัดเป่ามือพระองค์ท่านในปัญหอบปัญหายอยู่คู่พระราชวงศ์จักรีสืบไปขอเรียนเชิญอาจารย์นันเจ็ดศรีได้อาราธนาธรรมมือตั้งเจ้าวัดเสาหินในใส่กาไปน้อยพอเสียงบนม่วนณบัดนี้สาธุอนุโมทามิตานะกันตังปริโยสานังลายยังบ่สุดเสียงเศษบาทนี้ก็มาถึงห้องเหตุวันนะประเวทเวสีใส่เรื่องดีบัดเศร้า3-4 ตาก็ไปรอดกูแก้วยอดบรรณศาลาวิษณุกรรมเทวบุตรลงมาเนรมิตไว้เต้าก็อาจได้บำเพ็ญยังสมณธรรมมีตั้งมากกรรมและไม่เต้าอันเป็นเครื่องฤาษีเจ้าอยู่ภาวนา กาถามีบอกคราด37 บาทบังคมขอ
ผ่านเผาเมตตาได้ใส่ระบำกาบมาเก้าหมู่ข้าเจ้าได้หนอได้ฟังธรรมังธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกะโรมาสุนันตุโหนโตฟังละจงฟังละมหามูลสัทธาตังลาตังเด็กและยิ่งใจตั้งหนุ่มและเฒ่าเริ่มดำทำก็มาถึงวันนักประเวทกันใส่บ่เศร้าอันผัดดับผัดดาวัดใด57 นอบาทนอบาลีบัดเดียวเดียวอันนี้ขอมาขอศรัทธาใหญ่น้อยจุงตั้งใจฟังเรียบมาลอยแล้วก็เงียงนอหูฟังไปลำดับธรรมมาถึงกันที่สีนี้สายเป็นธรรมวันนะประเวทกันใส่ใหญ่บ่น้อยผู้ใดได้ฟังกันนี้เรียบมาลอยก็จักมีอานิสงส์ใหญ่กว้างขอมูลศรัทธาผู้คนนี้นั้นจุงตั้งใจนอเอาอานิสงส์นอดาฟังผู้กาละผู้ใดแต่นั้นตั้งใจฟังเบิ่นว่าจักได้อายุหนอยืนยาวเหมือนกันแต่นาลากูหนอคนก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้แลขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระสัทธรรมคำสั่งคำสอนขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์พระอริยสงฆ์
ขอเจริญพรบรรดาศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทุกคนทุกท่านที่นั่งฟังพระธรรมเทศนากันนี้ณวัดจังกรรมปัตตินีวันนี้ก็มาถึงกันวันประเวทกันที่สี่วันนี้ก็ขอเจริญพรพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่ฟังจากทางในวิทยุก็ดีที่รับฟังจากที่นี่ก็ดีมีตึงครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์พ่อน้อยพ่อนานมีพ่ออาจารย์พ่อครูอ้วนเป็นเก้าเป็นประธานวันนี้เก้ากระผมอาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนากันวันประเวทวันนี้กันที่สี่อันประดับประดาไปด้วย57 บาทพระคาถาก็ขอบรรดาศรัทธาญาติโยมที่ฟังทางในนี่ก็ดีที่ฟังทางขึ้นวิทยุก็ดีตั้งอกตั้งใจฟังพระธรรมเทศนากันนี้ต่อไปเน้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตปันติปันเทอังคันจันเตมนุเสติสวงกุหิงวังกามปัมปันโตติปุญจันติติลัมดัมธรรมันเทศนาส่วนมหากรันสันตราตั้งสี่ตนเอากันออกจากนังก้อนจางพรากเมืองไปหันดงคนตั้งไหลไปแน่จิงทำบาดุลาเปื่อนตั้งลายเขาวงโคตรปัมปันต่างกิลีมีที่ใดนั่นจะมนุษย์อันว่าคนตั้งลายอันไม่กนเวทไม่รู้ว่าเจ้าพระญาเวสสันตันลาเจียนจากเมืองแม่จิงย่อหัตถามือขึ้นไว้ว่าเทวะคาแด่พระแก่นไทยบุญมีอันว่าเขาวงกลกิลีในที่ไกลนักว่าอันเตตาละกาอันว่าเจ้าจะลีและนางกันหาตั้งกูอันดอกไม้และลูกไม้อันตั้งไว้อยู่สองกราบข้างตาก็มีใจใครใดจริงร้องให้วอนนาขอลูกข้าเทวดาก็จริงดูอินดูส่องแก่นไทยจริงกิ่งไม้อ่อนน้อมก้มลงมาปล่อยหัตถายุบถือเอาใจมหาสัจเจ้าก็บิดเอาดอกไม้และลูกไม้ฮือลูกแก่นไทยส่งลาส่วนว่านางลาจมัดที่ตนตันลงอิทธิลังขันนางงามล้วนบ่ยอนหันกิ่งไม้ผ่อนก็เป็นบังเกิดสาธุการไม้น้อมก้มลงมาปูนอาสัจจันใจลำเลิศอโหวัตาโอยนอด้วยมีแต่แลไม่ตั้งลายอันหาจิตหาใจบ่ได้อาศัยเชิงอันให้แห่งกุมารก็บันดาลน้อมก้มลงมาโดยอานุภาวะแห่งพระญาเป็นเจ้าจอมเจียงเงาลาจาอาสัจจันอันนี้แน่บ่เคยมีแม้เมื่อก่อนควรขันหุนหัวใจยองเส้นคนลุงก็เกิดมีในโลกนี้แล้วว่าอันว่ามหาสันเจ้าก่อนไต่เที่ยวไปยังมีดอยอันหนึ่งชื่อว่าสุวรรณกิรีมีแม่น้ำชื่อว่าโกนติมาลามีไปนาใดหาโยจันทากานายังมีบันพรำชื่อว่านาทีกันตะคำเป็นสถานที่ยังนั้นใส่มาตาวันใด30โยจากานาเทวดาก็มาย่อหุนตังสัมเหตุดังอันมหาสัจเจ้า
ทั้งสี่ดนจริงเดินหนมาถึงมาตูตานครบ่อนนอนกลางกลางได้วันเดียวก็ไปลอดเจ้าทั้งหลายสี่ยอดกลางสันก็ไปลอดมาทุตละประเทศอันอยู่ในคงเขตเจตุตละลาดปุลีอันอุดมสมฤทธิด้วยหมู่คนอันมากเต็มไปโดยบันใหญ่น้อยประมาณบริมวลโดยจีนและปลาอาหารและข้าวเหล้ามหาสักยาวก็เข้าสู่เวียงใจยังอยู่ในที่ไกลพระตูเวียงที่นั้นและส่วนวานางลาจมาทีก็ปากุงพลตุลีอันตินปาปะตาตังกูแห่งพระอยู่เนื้อหัวจริงคันนิ่งใจว่ากูจะหึงคนตั้งหลายรู้เหตุอันว่าระยะเวสันตัลลาเข้ามาเตอว่าอันส่วนนางก็ไปยืนตีไกพระตูสัลลาส่วนว่ายิงเจ้าเจตุตัลลาหันนางนาดลาจามาทีก็มีร่างขันนางงามจุงแงเขาก็มาแห่ห้อมเป็นปริวารก็เก่าโอวาททำข่าวว่าข้าแต่แม่เจ้าเทวีเจ้าเคยอยู่ดีสุขมากบ่ทุกข์ยากอันใดเคยไปไหนโดยย่อยยานบ่ภาคชีวิตไก่คำหักนำไปบัดนี้เจ้าเดินมาไกลในป่าเจ้ามาที่นี้โดยเหตุใดจ้ามนุษย์สาอันว่าคนตั้งหลายม้วนมาเขาก็ลีลาไปสู่ยังที่อยู่พญาเจตลัทธาบอกกิญญาแห่งพระญาเวสสันตละเจ้าแก่พระญาเจตลาตั้งหลายได้ยินคนแม่บอกเก่าลูกเขาอันพระญาเวสสันตละแก่นไทยเขาก็ร้องลำให้ไปมาเขาก็เข้ามาสู่ศาลาท่านเจ้าร้องให้เก่าประสัยว่าข้าแต่สมิติเทวาตั้งพระเจ้าไพลาศบ่มีพญาติโลกาบ่โศกาเดือดร้อนบ่ทุกข์คอนใจอันจะลือจุมลีปนมากจังมาลดหักลวงลายในที่ใดก็ย่อมติดตามไปเพราะภาคสันใดจริงออกจากเมืองแม่อันจะลืมมหาโพธิสัตว์เจ้าจริงบอกเหตุอันแก่พระญาเจ้าเจตลาดวัดุลาเพื่อนเจ้าทั้งหลายเราอยู่ในเมืองสุขมากบ่ทุกข์ยากอันใดบ่มีภัยอาพาธบ่มีพระญาติกังวลก้ามดังตนปิตาติลาดังปัจจานาลา10 ปีโดยมีแต่แลนเราหือจ้างมงคลตัวพระเสริฐเป็นตานงามลำเลิศลายลามการแก่พรามกะลิงกันลาดเจ้าเมืองเขาอำนาจโกธาขับเราหือไกลกราออกจากหือปราดปราดจากเมืองมาเขาจะพากันไปอยู่ที่เขาวงกลกูเสียชิงพุ่นแลที่นั้นปัญญาเจตลาดจริงโอกาสกำงามว่าข้าแต่มหาลาจักเจ้าก็มาแล้วด้วยดีก็มีอันมาลอนลายกว่าเฮาขอเจ้าอยากให้มีไก่จุงอยู่เมืองเจตลาดเสวยอำนาจเมืองมูลคือได้เป็นเต้าคุณตนใหญ่แห่งเจ้าไรเจ้าเล่าเจ้าก็บรรเทาทุกข์ร้อนบ่โศกคอนโศกาการกินป่าอาหารมีมากน้ำเพิงมินหากเลือนลายเจิญอยู่สบายเด้อเจ้าขอเจิญเข้าสู่เวียงใจแดดเด้อเวสันตโลอะหะพระญาเวสันตละเจ้า
จิงกล่าวว่าดูลาเจ้าทั้งหลายสิ่งอันใดบริมวลอันมากเจ้าหากนำมาก็รับเอาแต่แรกเป็นของแขกปูจารับปิดาติลาครับเรากราดเมืองแม่เราจังไปอยู่วงโกฏป้าพระตาจะแลดูตั้งหลายตั้งสี่ควรไปอยู่ดินใดเจ้าตั้งหลายจริงฮือโอกาสเท้าพระญาเจตนาก็โอกาสกำจาว่าพันลาจาจุงฮือโอกาสผู้ข้าจังไปขออนุญาตซึ่งพระปิตาลาสนใจเมื่อได้คนใจไปตันแม่ขอพระราชาอย่าได้ไปสู่ที่อื่นเจ้าเมืองจักลาดจนจืนโศกมานัสสาจังปากันแม่ลิงน้อมแวดล้อมเป็นปาลิวานเจ้าจะเดินจรสู่เมืองเจตุตลาดเป็นเจ้าอาวาส4 ปีดังเก่าดิลีและนามหาสารนาโตมหาสัจเจ้าได้ยินตามปรัญญามาเก่ากำงามเจ้าบ่อ่านจังตามใจใดเจ้าเต้าจริงใจเก่าใครจะวัดดุลาเพื่อนเจ้าเล่าตั้งหลายเล่าก็ควรควายเป็นใหญ่เป็นเจ้าแก่ภัยประจาเป็นเต้าปรัญญาสอนปัญญานันลาเจ้า10 ปีครับเราออกจากเมืองแม่พิว่าเราอยู่เสวยลาดเจ้าเมือง4 ปีอามาตและปโลหิตจักติเตียนตามกรรมมาเกียรติใหญ่จังได้ผิดเพียงกันกรรมเดือดนั้นจังมีแม่กรรมอันนั้นหากบ่เปิงใจเราจังเอากันไปสู่ที่อยู่ดอยวงโคตรพุ่นจะแลปีนั้นเท้าพระญาเตตลาได้ยินโอกาสกำจาแห่งพระญาเวสสันตลาเป็นเจ้าเขากระทำการปูจาเท้าพระญาทั้งหลาย60,000 ตนก็สั่งนอตักสะพลแก่นไทยเสียงหนตั้งใด10 โยชน์กาณแนก็อยู่ในป่าหิมพานต์ที่นั่นก็มีแลว่าเอวังพุทธเท้าพระญาเจตนากันว่าโอกาสเก่าหนทางอันไกลมาตาวัดใด10 โยชน์จักนานาแก่พระมหาสันเจ้าเขาก็ลำเพิงในใจว่าข้าศึกผู้ใดอย่าได้โอกาสกระทำร้ายแก่เจ้าลาดสิตนเป็นโอนตะลายใจกลัวเขาก็ดังลูกพันป่าจือวัดเจตบุตรอันสั่งสอนดีทั้งไว้หือรักษาประตูป่าไม้หิมปานวัดดันจุงปิดเจริญแนอันการในนอกโอนเข้าออกไปแม่ท่านจุงรักษาอยู่เฝ้าอย่าหือโศกเศร้าแก่เจ้าเวสสันตละเถอว่าอันแล้วก็คืนสู่ยังที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแลเวสสันตโลปีส่วนพระญาเวสสันตละกับเจ้าปิญญาลาจากันก็ไปหลอดขันธรรมาสนั้นแล้วตนแก้วก็อยู่ติดนั้นเสียงคืน1 วัน6 เจ้าเขาจะพอดนาสู่คนเนื้อก็ไปด้วยเขาพิปุละติดนั้นก็ไปถึงแม่น้ำเหตุมาตียามนั้นสุริยาลังสีแดดร้อนกาเจ้าก็ปากันมานั่งกายที่ฟังนาทีก็มีใจยินดียิ่งน้ำก็เสวยเข้าน้ำโพชนะอาหารมีรสหวานอันพลันปากหากมาหือแล้วเจ้าก็มาหือปิ่นคำแก่พรานนั้นแล้วก็อาบองค์สงเกตแล้วดื่มน้ำอิ่มเพียงใจโดยความร้อนกะให้ดับกลัวเจ้าก็เข้าป่าถึงป่าไม้ถึงเก้าไม้นิโคทะใหญ่อันตั้งไว้จอมดอยตัสมิงคันเนในคันนั้นยามนั้นพระญาอินตาโตเว
วิเศษรู้แจ้งเหตุว่าปรัชญาเวทสันดรได้เดินจรอยากไล่เข้าสู่ปราบไม้หิมมาปานพระองค์การตนเป็นใหญ่จริงฤทธิ์ใดปิเจรณากันอินตาก็ลำเปิงสันนี้แล้วตนแก้วก็แห่มายังวิษณุกรรมเทวบุตรตนวิเศษว่าเจ้าจุงเนรมิตเปตลงสู่เขตเมืองคนเนรมิตอาสลมโบสถ์ที่อยู่อันควรกูสนุกใจในประเทศท้องเขตแห่งห้องอยู่ในเขาวงโคตคิลีจุงแม่เตอโสสาธุติสัมปติตัววิสุกรรมเทวบุตรตนใจกว้างก็รับเอากำอ้างแห่งอินตาก็มาเนรมิตสาลาตั้งกูเป็นที่อยู่เมื่อวานและเมื่อคืนแล้วเขียนหนังสือไว้ว่าคนผู้ใดให้บวชทรงพันวดเป็นลัทธิจุงเอาบริขารพรุ่งนี้แล้วจุงบวชสั่งประนวดสังแบ่งบุญเตวิษณุกรรมตนบุญกว้างองค์อาจก็ขับปีศาจร้ายนี่ย้ายนี่ไก่เนื้อและนกทั้งหลายสั่งสลืดอันมีเสียงพลืดเปิงปัวก็คือเอาตัวหลีกปลีกนี่คลายแล้วก็กำไปสู่ยังที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแลมหาสันโตอันว่าพระมหาสัจจาก็เข้าไปโดยหนทางเดียวก็ผู้เดียวไตก็คือน้องไทยและลาจพุทธาเข้าสู่ปัญญศาลานั้นแล้วตนเต้าแก้วก็มาลำเปิงในใจว่าที่นี่เป็นที่อาศัยแห่งนักบวชสังประนวดภาวนาเจ้าก็ไขประตูปานนาศาลาเข้าสู่ในแก้วคูไปในเล็งหันหนังสืออันพิสุกามอันเขียนไว้เต้าไทยลวดยินดีว่ากูนี่แน่มาอยู่ในป่าอินตาเจ้าหากรู้ดันเต้าหันกูจังตกยากลำบากด้วยภาวนาจินวิสุกรรมมาแต่งสร้างยังแห่งห้องปัญศาลาก็มีจัดแลว่าอันแล้วก็เข้าสู่ปัญศาลาเอาเปตเป็นตาปะราศีนีจืนจ้อยแล้วก็คือกุมารน้อยทั้งสององค์ตาลงตนเป็นนักบวชสังประนวดเป็นจีคติยราศีปอและแม่ลูกเต้าก็อยู่ในแห่งห้องต้องเข้าวงโกฏจิลีวันนั้นแลเตจตาโลคัตติญาณกระสันตาทั้งสี่พ่อแม่ลูกอยู่ในห้องเขาวงโกฏจิลีมีประมาณว่าใด7 เดือนก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แลเดวันนาปเวทนากันตังนิติตังกิญญาสังวันนานาจาองเหตุวันนาปเวทอันประดับประดาไปด้วยกาถาวัดใด57 ประกาศก็บังโกมสมเลสเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล้วอันธรรมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุจากนี้ไปเรียนเชิญเลิกกำกู้เลิกกับแม่อัมพรชัยมาลากับแม่อรพันธ์นันพนักจากบ้านป่ามุ่งเข้าน้อมถวายกันท่านสี่พร้อมกันเลยเลิกนะครับคุณแม่อัมพรกับแม่อรพันธ์อแอลพอพานเหมือนกันมาด้วยกันเลยเลิกครับตึงอรพันธ์ตึงอัมพรนะครับ
เข้าน้อมถวายเด้อเอาจุที่ทำเอาจิที่ทำแล้วก็ปิกมาไว้ที่เดิมเลยเด้อเอาทั้งสองอย่างนะเด้อสาธุสาธุสาธุเอาจิที่ทำแล้วก็วางที่เดิมเลยแล้วอีกแม่กับปิกไปนั่งที่เก่าไปหยาดน้ำกวดน้ำเด้อขอบคุณอีแม่ถึงสองเด้อโอ้แม่บุญโยงหลังตระกูลเนาะโอ้อันนั้นเป็นฟังตุกไก่เลยเนอะนั่นน่ะนิมนต์ได้อาจารย์เนอะศรัทธาญาติโยมตั้งอกตั้งใจฮับปอนเนอถึงนั่งในนี่ถึงฟังจากทางสถานีวิทยุเอาปอนเนอวันนี้ขอให้ศรัทธามีจบมีใจวันนี้วันที่30กันที่4วันนประเวทอันประดับประดาไปด้วย57พระคาถาวันนี้ก็ขอศรัทธาญาติโยมคือมีโจกมีใจเหมือนกันทุกคนทุกท่านเนอ57พระคาถากันต้น4ตั้งอกตั้งใจฮับปอนเนอยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโตปันดระโสยถามณิโจติระโสยถาเอวังหนตุสัมปติอิตังโนมัทุปุภาราจตานังดีและบัดนี้ไม่มีสัมมณศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งสองคณะคณาตั้งไปในและไปนอกไปในบังเกิดใดไม่มีท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิธรรมาภินันโทปรริยนธรรม8ประโยคเจ้าวัดจังกัมประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกเป็นเป็นประธานพร้อมโดยอันเตวสิกโยมเจ้าจุดนจุองหนแห่งห้องไปนอกไม่มีคณะศรัทธากุรุอุปถาตุมไปในและไปนอกไปในไม่มีนั่งอยู่ในขวงแก้วอารามไปนอกทางสถานีวิทยุก็ดีปากันสนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังเครื่องขีญาปูจาพระธรรมเทศนาวันนาประเวทอันประดับประดา57พระคาถาแม่นว่ากรรมะกัมภาธนามีด้วยชอบประกอบโดยธรรมฉันใดสมิฉันตุจุงปันอุดมสมสระบุธีจุอย่างจุภการนั่นจุงจักมีดังบาทกถาบาลีว่าสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวตวันตาลโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวะกาณสีริสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอาปะระตังธรรมาทะเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมติตัพพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตะพังสาธุสาธุอนุโมทามิกับเก่าในนามของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทและศรัทธานะครับวัดจางกำแล้วก็ขึ้นก็104.5นะครับ0 เมกะเฮิรตซ์เนื่องกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านพระอาจารย์นะครับจากวัดเสาหินเนอร์นะครับท่านอาจารย์ต้นบัณฑิตทำนี่นะครับต้น57แห่งกลางเป็น75นะอาจารย์เนอ44เป็น57ชูโชคกันต่อไปเนี่ย75เนอ5775นิมนต์ท่านมาหาครับขอถวายเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปและขอความสุขความสวัสดีในธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่บรรดาญาติโยมทุกท่านที่ฟังขึ้น104ก็ดีเฟซบุ๊กก็ดีตลอดจนมาร่วมที่วัดจังกำก็ดีทั้งนี้ทั้งนั้นก็วันนี้เป็นวันตั้งธรรมมหาชาติช่วงที่กำลังรอตุจบเนาะคนตุยคนมาจ้าน้อยออกตัวยากกำลังมา
ก็แต่ละคนก็เดินทางมาตั้งแต่ตะวาก็มีพ่อครูอ้วนพ่อนานเจ็ดสีตลอดจนโยมแม่แดงครูแดงก็มาตะวาก็หลายๆคนเพื่อมาร่วมกันทำตะคืนก็พอดึกพอเดินวันนี้ก็ทำวันค่ำเนาะช่วงเจ้าก็มีโยมแม่จันติ๊บบ้านปะกล้วยสารปีก็เอาแกงบอกฟักมาเนาะซาลาเปามาเนาะแต่เจ้าไม่แดงก็แกงผักกาดใส่จิ้มหมูท่านทั้งหลายมาฟังธรรมก็หิวก็ไปฉันไปรับประทานได้เลยเนอะที่โรงครัวนะฮะมีชุดเดียวกระเดียวก็จะมีทำหลายๆอย่างเพื่อนจะเอามาร่วมกันแม่บุญโยงตลาดปลาเหียวก็เอาลูกจีนนึ่งมาเนาะแล้วก็หลายๆอย่างที่เพื่อนจะทยอยกันมาเงินบุญก็ได้ไส้ก็เต็มบ่ายมาก็มีโชคมีลาภแถมไม่กันก็ขอให้เป็นไปตามที่เขามีความปรารถนาปัจจัยที่ท่านจะบูชากันเทศก็เอาพักต้นก็ได้มีของที่จะเอาใส่สังฆทานก็เอาใส่ได้ในตะกร้าปีนี้ใจสาหวดน้อยเนาะพี่น้องสีบัวบานเพื่อมาตัดกระดาษทื่อเพราะทุกสิ่งทุกอย่างได้มาโดยศรัทธาญาติโยมร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยที่เขาได้สร้างโดยสิ่งละอันพละน้อยที่หันเนาะเป็นใบตองก็ดีพุ่นไปสั่งตังสันปะตองเนาะไปสั่งตังสันปะตองนอกนั้นก็ทำกันไม้ซักไม้ไผ่ไม้บงไม้เหี้ยไม้ไผ่ก็เอาตะมูข้างวัดเนี่ยไปขอเมตตาเพิ่นคนละเล็กคนละน้อยกันโดยทั่วไปสิ่งละอันพละน้อยที่ได้มาก็มาจากศรัทธาพี่น้องทางเวียงปะเป้าพี่น้องทางแม่พริกทางนั้นห้วยตังวะน่ะแล้วก็หลายๆที่พี่น้องทางสารพีโยมแม่จันติ๊บเอาปะเป้าเงาะมาฮือเยอะแยะเลยเนาะแกงบะฟักมนแถมหม้อจัดใหญ่ใส่ไก่เมืองไก่พันธุ์พุ่นบะใส่ไก่พันธุ์มันตากหงายไก่เมืองมันเขี่ยเข้าเนาะแม่บุญโยงนี่วันเอาลูกชิ้นหนึ่งมาโอ้ถ้าบัดได้มาวันนี้ก็เสียดายเนอะปีหน้าค่อยพระกันใหม่เป็นปีที่16แต่ปีนี้ได้โอกาสมาก็มาร่วมในช่วงที่ว่างๆเนี่ยก็มาตามเอาปอนออกอากาศเนอะนะครับที่ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์จะได้ปั่นปอนออกอากาศ104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะอนุโมทนาสาธุกับอีพ่ออีแม่ทุกคนทุกท่านเนอะนะครับเข้ามานั่งก่อนแล้วก็ช่วยกันประเคนงามๆเนอะโอ้กำลังทยอยกันมาแต่เจ้านี่มันมีภัยแต่นี่เริ่มหลายแล้วเนอะเริ่มหลายละเขาประเคนแล้วเอาปอนเนอะเอาปอนออกอากาศนะครับอาจารย์มหาประสิทธิ์จะได้ปั่นปอนช่วงนี้รอพระคุณเจ้ากันชูโชค79 พระคาถาเป็นปีมะโรงเป็นปีของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์เนี่ยนะครับ2507 เนาะนะครับนิมนต์ปั่นปอนกับท่านอาจารย์นะครับยะถาวาริวหาภูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมันจิปะเมวะสัมมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาทันโตปนะกะโตยะถามณิโตติตโตยะถาดีและอาจารย์ในวันนี้ปาเป็นวันดีที่ดีอันเวเศษเจ้าศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาในที่ทั้งสี่ประกอบไปด้วยคุณครูรัตดาวันคุณครูเรียนทรัพย์จันทวันรันปัตตานก็เท่าแต่นั้นแม่เมืองดีปาคำวังตลอดจนญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านได้ฝากเจตุปัจจัยมาร่วมอนุโมทนางานทำบุญตั้งธรรมหาจักรเวสันตระเธอดกถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาถวายเป็นพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระองค์พาผู้ทรงพระประชวรหายจากโรคราพยาธิต่างๆนานาบ่เท่าแต่นั้นเจ้าพายแผ่ถึงดวงจิตวิญญาณพอเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมไม่เวรเจ้าเกณฑ์เจ้าตาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เอาสิ่งอันดีอันเป็นมงคลเป็นต้นว่าอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยศวัตโกภาราวัตโกวันณวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทิพโรภคยา
เวลาโสกาสัตตุจุปัตตวาเนการตรายภิวินาสันตุจเตชะสาจยสิทธิธนังราพังโสถีภาคยังสุขังปรังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุติจะยะสาวาสตวสาจะอายุจะจีวสิทธิพระวันตุโวอายุวันโนสุขังพระลาสาธุสาธุสาธุอนุโมทนาบุญกับอีพ่ออีแม่ทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านมาร่วมกินห้อมตาลมาร่วมฟังธรรมมหาจารย์ปีที่15วันนี้เป็นปีพิเศษเนอะนอกจากเขาจะได้ปอนให้กับตัวเก่าแล้วยังจะถวายเป็นพระพรชัยมงคลนะครับแต่สมเด็จเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีนะครับกรมหลวงราชสิรินีสิริพัฒน์นะครับมหาวชรราชธิดาหรือว่าองค์พาที่หมู่เฮารู้จักกันนะครับขอให้พระองค์ได้หายจากพระประชวรไว้นะครับได้เป็นมิ่งควรของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดไปนะครับวันนี้ก็วันที่30เป็นวันโจกวันใจแห่งวันนึ่งเลิศนะครับตอนบ่าย ประมาณ4 โมงก็จะรู้กันว่าใครจะเป็นผู้ที่มีโชคมีใจในวันนี้แต่นั่นไม่ใช่สาระสำคัญนะครับสาระสำคัญอยู่ที่เราได้มีสมาธิทำให้เกิดปัญญาในพี่น้องเนอะทำให้เกิดปัญญาคนเราถ้ามีปัญญาก็จะสามารถทำอย่างลุล่วงสำเร็จไปด้วยดีในทางที่ถูกที่ต้องนะครับการฟังธรรมมหาจารย์ในแต่ละกันในแต่ละภูมินั้นมันมีเขาเรียกว่าความหมายนะครับบอกแฝงไว้อยู่ในตัวบอกว่าตั้งแต่กันทศกรในการขอพร10 ประการนะครับของพระนางพุทธดีก็ดีนะครับมาจนถึงการวรรณประเวทการตามนักขันเนี่ยนะครับมันบางครั้งก็เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์บ้านเมืองตั้งแต่สมัยโบราณมานะครับก่อนพุทธกาลด้วยซ้ำไปเนาะนะครับสมัยพระเวสสันดรเนี่ยมันมีการเมืองมาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลแล้วนะครับบางเตื้อว่านะครับเขาคิดว่าคนนั้นทำนั้นผิดทำนี้ผิดมันไม่ใช่นะครับก็คงจะต้องดูเหตุการณ์บ้านเมืองแต่ละครั้งแต่ละคราวแต่ละยุคแต่ละสมัยไปก็ได้ธรรมะสอนใจหลายสิ่งหลายอย่างถ้าฟังนะสุสังลปเตปัญญังการฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาอยู่เสมอหัวใจบัณฑิตหัวใจนักปราชญ์เพิ่นจึงบอกไว้ว่านะครับสุจิตุลินะพ่อเนาะสุก็คือสุตตะคือการฟังจิก็คือจินตะหรือว่าจินตนาการนะครับจิตสุตตะคือการฟังจินตนาการคือการคิดไปโดยนะครับแล้วก็ลินะครับสุจิปุปุก็คือพุชชาคือการถามถ้าว่าสงสัยยังขณะที่ทุกเจ้าติดถามมาได้เรื่องลงมาก็ถามเนาะลงมาก็ถามและสุดท้ายก็ชอบนกคือที่คิดนะพ่อเนาะดังนั้นก็จึงมีภาษิตว่าสุจิปุริวินิมุตโตกะถังโสปันดิโตพระเวหมายถึงว่าบุคคลที่ล่วงพ้นจากการฟังการคิดการถามการเขียนเนี่ยครับว่าสามารถจะเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตได้แต่ว่าการฟังต่างๆก็ต้องฟังด้วยปัญญาจะเชื่ออย่างสักอย่างก็เชื่อด้วยปัญญานะครับมีเหตุมีผลใจรับกาลามสูตรรับกาลามสูตรก็คือฟัง1ฟังตามกันมาอย่าไปเชื่อ2ทำอยู่ทุกเมื่อเชื่อไม่ได้3ตื่นข่าวเปล่ามาอย่าเชื่อไป4อย่าไว้ใจแม้แต่ตำราคุณว่า5อย่าเชื่อเพราะเดาเอาเองเล่น6เพราะกฎเกณฑ์คาดคะเนไว้ล่วงหน้า7เพราะนึกตรึกตรองหรือตรวจตรา9 8เพราะว่าต้องตามตำราต้นคุณว่า9อย่าเพื่อเพราะเชื่อควรเชื่อเขา10ครูเราแท้มาแต่ต้นก็ใช่จับเชื่อได้น้ำใจคน
จงเชื่อผลเชื่อเหตุสังเกตเทินเอวังก็มีด้วยประกาศราชนีนิมนต์ครูอ้วนต่อปวดค้างไว้หน่อยนะครับเนอะตะกี้ก็เสียงท่านมหาอินทรงเตปินหรือพินันเจ็ดสีในฐานะที่เป็นทุนเจ้าเรียนจบถึงปรริญญาธรรม4 ประโยคการการจาก็ดึงเก่งนี่กุยังวันนี้เพิ่นจะรับหน้าที่เป็นกุญจารตลอดวันเข้าถึงวันพุธวันฮือพวกอ้วนไปเป็นลำปางต่อขอบคุณเนอะขอบคุณแม่ครูทางบ้านนำดิบมาโหกฟ้าหนองโยงมากินมาทานแม่จันทิพย์แก้มแดงพร้อมกับแม่นายสถาวัตตวังฐานเบียงกุมกามพิลาลมโดยนานๆ74ก็ใส่เสื้อวัดจังกำมีอยู่3จังหวัดท่าจังกำเมืองน่านวัดจังกำเบียงกุมกามพิลาลมสระปีจังกำนอำเภอปะซางนว่าท่านมาจะได้ไปตัดต้นไม้ยันตาลแฝดวิหารแฝดมีที่วัดโป่งกลางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ต้นโพแฝดบ้านมอนหลวงอำเภอสันกำแพงแล้วก็ต้นตาลแฝดมีที่วัดจังกำมันชนาภาพไปท่านมาก็เอาหัวเอาทลายในตัดควักไปเงี้ยเจอเนอะตำบลก็แม่บุญยวงวังตะโกนด้านตำบลปะหิวตลาดกลางโยมอุปธรรมตลอดก็ได้นำน้ำ10 แพ็คพร้อมกับญาติธรรมแล้วก็ทำลูกชิ้นนึ่งมาถวายพระถวายเพลงและเลี้ยงแก่พ่อแม่ศรัทธาและพี่น้องวัดจังกำอันประกอบไปได้3 ชุมชนทางเหนือเป็นบ้านบ่อหินตะวันตกเป็นบ้านป่ามุ่นทางใต้เป็นบ้านตินดอยพระบาทได้ศรัทธาสันนิบาตตานเข้าเท่าแก่ก็มากันคืนสีขาวพ่อง104วัดฝ่ายหินพ่อง90 พระธาตุดอยสุเทพพ่องมาร่วมมือกำลังใจแก่ภาคนักพัฒนาท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปรริญญาธรรม8 ประโยคประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกเจ้าวาดวัดจังกำศิษย์ยอดกตัญญูในพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านพระครูสิรินันทคุณครูบาเจ้าศรีนวลอินทนันโทอดีตเจ้าคณะตำบลมะกอกอดีตเจ้าวาดและอดีตผู้รักษาการวัดพระบาทท่าผ้าเย็นสมัยนั้นครูบาเสียปูนไปเมื่ออายุ92 93พ่อแม่ศรัทธาเพิ่นมีแทรกมีจับมีคล้องมีใจเนอะมันยามหนุ่มมาได้ไปซ่อนไปเอากะปลากะอีหัวกะเอาเตากะเอากุ้งเอานิ้วคันเมื่อเขาเท่ามาเขาก็มาไทยบาปไปเขาจะตามใส่แทรกใส่จับใส่ข้องไทยบาปมันยามหนุ่มเฮาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเป็นวัฏจักรแห่งมนุษย์คันเท่ามาก็ต้องพึ่งวัดต้องพึ่งวัดพึ่งวาวัดวาศาสนาเป็นที่ไหวที่สาที่สักการะบูชาแก่คนและเทวดาเจ้าทั้งหลายยังพญาโพโปหารได้แต่งแต้มไว้ว่าคนทุกข์คนจนคนมั่งคนมี
คนดีคนหายก็ตายหมดมวยไม่เป็นดินสุดแต่ตูภาคผู้ทะลงศิลยังม้อยจีวินนอนตายความหน้าหลอนเอาอันยังปอดลุงแม่ป้าแผ่นพระสุธายังม้าบะหินบะผาก้อนเต้าหัวจ้างยังมีแต่บางเป็นหอยฮิหาไปต้นบะท่าไปขอยเงินคำกองเจ้าดอยเอาไปบ่ได้นี่ปัญญาผมว่ากรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแข่งช้างแข่งม้านาวาทั้งหลายแข่งงัวแข่งควายรู้จักแข่งใดบุญวาสนาข้าแข่งบ่ได้มันกินมันดันไปเตอเจ้าเนินนายสินธรรมนี่แหละพี่น้องทั้งหลายทำบุญมากมายได้บุญติ๊กๆเนอะได้ติ๊กๆได้ติ๊กๆไม่ก็ไทยบ้าเป็นไม่เนอะใส่ไปตามเจตนาศรัทธาทำบุญไปเถอะพ่อแม่ทั้งหลายจะสุขสบายเป็นบุญเรื่องมันตั้งใจกินในทานเพื่อถึงว่าใครงามมือไปแม่สวยใครรวยมือไปแม่สายใครมีสหายมือไปเมืองพานใครการมือไปเวียงป่าเป่าอยู่กุ้งเท่าอยู่เมืองเชียงใหม่ใครใหญ่มือมาเมืองละปูนใครได้บุญมือมาวัดจังกรรมกรรมตนตัวกรรมศาสนากรรมครอบครัวแต่วันผู้ปีเก่าก็ข้ามล่วงล้นพ้นไปแล้วปี2566สากลทั่วโลกปีใหม่ก็จะมาปีเถาะนะปีเถาะคือปีกระต่ายต้องตันจังรับมาวันทุดาแจงแห้งแต่เมืองเขาก็จะเปลี่ยนก็ปุ๊บวันที่15 มกรานิมนต์พระคุณเจ้าเนิกเกาลานนานหลวงเจ้าวาดวัดสันทรายตำบลหนองแก้วอำเภอแม่ตาจางหางดงนี่ไม่รู้แล้วมันมีซ่ามันมีเปลี่ยนอย่างไรไม่ครูมัดเลยหรอว่าไม่ครูชอบฟังมาเลยไม่ครูแก้ปัญหาเลยใครไม่ครูฟังมัดเนี่ยไม่ครูว่าไม่ครูมัดไปเลยอันใดพวกที่ครูทำมาได้งานอื่นหนักยังพอดูแต่งานครูยากยิ่งกว่าสิ่งใดนิมนต์พระคุณเจ้าเนิกวัดสันทรายตำบลหนองแก้วในนามเกาลานนานหลวงจะมาเทศกันทวน5คือกันจูโจกหรือจูจักรพรามเป็นการที่ผู้พรามจะได้เดินลงเข้าไปป่าไม้ไปขอยังส่องพระเงาไทยเจ้าจันหาจารีดังนั้นอาจารย์มหาอินทรงเทปินผู้มีเสียงดังกังวานดังประตูต่อห้องร้องจักรวาลเสียงม่วนเหมือนเต้ามหาพรหมเสียงโกงเหมือนเต้านกกาลเวทดังนั้นวันนี้พระคุณเจ้าอย่างวัดสันทรายตำบลหนองแก้วอำเภอแม่ตาจางหางดงได้เมตตามาถึงแล้วเชิญพระแม่ศรัทธาให้หอมไถ่บาปใส่หันใส่นี่เนอะแม่ครูอันในก้นมันห่วงมันโล่งก็เอาเชือกเอาอย่างมัดคืออยู่ในสภาพเป็นปกติท่านอาจารย์ขึ้นเรียบร้อยก็เรียนเชิญอาจารย์มหาอินสมเตปินหรือนันเจศีพิธาจารย์ได้เป็นผู้อาราธนาคือท่านเจ้าเสกาตามแบบเป้าโบราณการเทศมหาชาติหลวงหรือตั้งธรรมหลวงปีที่15เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายเป็นพระพรชัยมงคลคือพระองค์ท่านหายจากพระประจวบคือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
นาลินทิลาเทพยวดีกรมหลวงราชนินีสิริวัฒน์มหาวัชรราชธิดาอยู่ในพระราชวงศ์จักรีอันเป็นที่ไว้ดีสาแก่พวกเราอันเป็นพระสงฆ์นิกรในเบื้องพยุคลบาทตลอดไปเรียนเชิญอาจารย์มหาอินทรงเตปินครับผมกับสาธุอนุโมทามิปีสีทัดมานาคาอยู่วัดพึ่งหน้าปะอานะครับตัวลายจุธาติวัดจีชัดขยายพระสิงห์เดินนายเมืองผีมีแก้วเอาปะเปล่าห้าวขายให้ส่วนเจ้าของผู้ยุพลไหวสาเมตตาธรรมในท่านพระครูวินัยทรบุญยเชษฐ์สันตมโนนะครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดสันทรายทางดงเจียงใหม่หรือว่าเก้าลานนานหลวงนะพ่อเนาะเมตตามาแสดงกันจูชกหรือว่าปีสีปีงูใหญ่นะครับจุธาตุวัดพระสิงห์เขานี่นะครับแต่ก็มีท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์เนี่ยเจ้าของจตาปีเกิดวันนี้จะได้เข้าน้อมถวายคุณอ้วนกันเนาะคุณอ้วนรอถวายด้วยกันเนาะครับก็ตอนนี้จะได้อาราธนาธรรมเนอะพี่น้องตั้งจิตตั้งใจเนอะที่อยู่ที่นี่ก็มีประมาณ3 ล้าน 300 ฝ่ายแล้วเนาะโอ้ตัวนี้นะแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านก็ประมาณ10,000 ฝ่ายนะท่านอาจารย์ฟังอยู่นะครับจะได้อาราธนาธรรมกันชูชกนะครับ79 คาถาณบัดนี้วันนะปเวกันตังนิติตังปริปุณนังสุดเสียงบ่เสดบาดนี้ก็มาถึงห้องเหตุจูจักกากันทวนหาเจ้าด้วยปูผีบ้ากลัวเมียเยี่ยวว่านางดีเสียบ่อยู่จุปูเท่าไปตายเพื่ออุบายเมียหนุ่มปูเท่าก็มาอยากน่าจุ่มอยู่เมื่อยมาว่าปูปีจะไปแสวงหาคาหญิงใจมาเล่นใจนอสองหอมันจึงป่าเอาทงกับหอเขาถือไม่เต้าโกงหลังไปตัวหาพระจอมไทยธิราชเพื่อจะขอเอาส่งโดยแดดบุตตากาถามีปอบแห่ง79 แห่งบาลีขอลูกศิษย์พระมุกนี้ตนผ่านพ่อเมตตาใส่ระบำกาบหมู่ข้าตั้งหลายนั้นเล่านอนเย็นใจและขอเมตตาได้ใส่ระบำมาปิดหน้าท้ายขอเมตตาหลายเมื่อท่านเจ้าบัดนี้แล้วแด่เตอธรรมังธรรม
นังอะโนกัมปินังปัจจังอะระทันนังกะโรมาสุเสียงไม่ค่อยดีอาศัยกินเสียงใหญ่วันนี้นะฟ้าลาฟ้าลามหามูลสัทธาตังลาตังยิงใจหนุ่มเทาตีปากามาเฝ้าฟังธรรมอ่านธรรมมอนนาโนยจากเราใครจะเตมหาเวสสันดรจะดงว่าอันซึ่งเคยมีมาแล้วนั้นหลายจันจึงปุญญาตายายมาถึงปัจจุบันยังมีศรัทธาวัดจังกรรมต่างหลายก็มาอยู่ดงได้มาตั้งทำหลวงมหาเจ้าเวสสันดรที่นี้อย่าเป็นปีติสุโหราชตาผู้ที่เกิดปีสีนอนแล้วหรือว่าปีงูใหญ่นั้นนะจักการว่าได้ถึงความสุขรำโลดแก่สัตตาจุคน
ของใดยอดเดินไปบอกว่านั่งอยู่ในอารามสันทานหวังแก้ววัดจังกรรมที่นี้รวมไปเถิดที่หับฟังอยู่ทางคลื่นสถานีวิทยุ107.5ที่อยู่บ้านจุโคนจะมีจุกใจพ้นขอไพรนาผู้ที่หาเนียเล่าสำหรับเป็นผู้ที่เกิดปีสีงูใหญ่จากปนจากความจู้ใจเกิดเมื่อรูปชมมันจะได้แง้มว่าอันให้ที่ได้ทานทำผูกเนนั้นจะได้ปนจากรู้กันผูกที่หานั้นมี79พระกาถาทำจูจกาปีใหญ่ดังอันผู้ใดได้ตานไว้นั้นจักมีเมตตามหานิยมดังอันพอเอาผู้พามเท่านั้นยังได้มีหนุ่มเนาสาวจีเป็นผู้ครองชีวิตเรือนดังอันขอตุกทานตั้งใจฟังทำไปเพื่อจะเอาภาระและอาเนสงเพื่อเป็นปารมีมั่นคงแก่กามาว่าพ่อลุงแม่ป้าที่ปากันมานั่งท่าฟังขออานิสงส์ธรรมดวงนี้จุงมีใจมีโจพ้นจากโรคเจ็บแข้งเจ็บมัวตาอยู่ที่บ้านมาได้ยินทีพ่องเล่นวิทยุดังพ่องข้างบ้านเป็นจมใช่ป่ะใครดุ่มว่าฮือละเนอะวันนี้นะห้ามไว้ฮือละ
ขอมีโจลาภสมภาธนาเหมือนกันจู้คนก็มีวันนั้นแลเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตถาคลิงกัลลันเตตุนาวินทะพรามนังกามวสิจุจักโกนามาพระมโนปิขาจลิญากะหาพนาสัตตังปิตวาเอกสมิงพรามกุเลหะเปตัวปนาทนังปริเยนัทธายากาโตติลำดำธรรมเทศนามาถึงกันทวนหาส่วนว่ามหากษัตริย์ทั้งสี่พระองค์พ่อแม่ลูกออกไปปลูกสร้างเป็นฤาษีอยู่ในวงกฏขีรีป่าไม้ในการเมื่อได้ตาในกาลนั้นยังไม่ความปูดึงตือว่าจูงจางกะอยู่ในสาวัตเทนกกะละมองใหญ่ไฟผู้ไม่เกหาเสียโปกาเครื่องบริโภคเป็นทุกเศร้าโศกเดินมาถึงรัฐาเมืองกะลิงกะลาก็มาสร้างข่าววาดในบ้านนั้นชื่อว่าตุนนาวิตกามาอิติพุทธาปากาเลนาศรัทธาญาติโยมปู่พามนี่มันอยู่เมืองตุนนาวิตกามะปู่พามนี่มันเป็นจูโจกมันเป็นปู่พามเท่ามาถึงกันต้นที่5ศรัทธาญาติโยมทุกท่านวันนี้มาปะกับจูโจกบ่แท้นึงอันนี้เพิ่นเอามาอย่างจูโจกแท้เพิ่นติดงานหมดอ่ะอันนี้จูโจกปลอมเอ้ยได้มากินปลาซางเว้ยออกคนฟังอยู่ที่บ้านก็ร้องฟังคนฟังอยู่ทางวัดวัดจังคำก็ร้องฟังตะกี้เขานั่งรถมาได้ยินปั๊บไผ่เหล่าขวัญเขานะเขาฟังวิทยุในรถมาลูกบอกว่าการที่4ขึ้นนั่นอาจารย์พระมหาประสิทธิ์โทรโดยหาแล้วนี่ฮัลโหลวิหน่อยเขากำลังจะออกวัดอยู่นึงก็ต้องศรัทธาก็มารอแล้วเมื่อ7 โมงครึ่งละเอาศรัทธามารถตู้มาเรียงไม่ติดเต็มนี่นะมี300 ป่ายศรัทธาสันซามาแหมซิมเป็น310แล้วในนี่นะนั่งอยู่ที่บ้านฟังแหมยังมานับมันจะธรรมดานะท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์นี่จะเทศมหาจารย์มากู้ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แม่ปีที่15วังเริ่มพึ่งจะมานะ1551นี่กับวังสำคัญฟังเต้นนาน้ำพริกแมงดาใส่ปลาทูจีก็จัดลำหำมะ
มิกแมงดาใส่ป่าทูจีมักผู้หามว่ะ นางอมิตรตานี่เลี้ยงนกสปะเลี้ยงผู้พามเรานี่ผู้พามใครอยากกินอย่างนางอมิตรดานี่เลี้ยงคือได้กู้อันบันอย่างสดาญาติโยมผู้พามมันว่าเหมาะกับน้ำพริกแมงดาใส่ป่าทูจีนี่มันเหมาะแมงดามันมีจิ้นหนูน้องเอาปลาดูเขาใส่นี่โอ้แมงดาทางป่าซางไปจิ้นมันเหมาะเอาเลยเนาะ ผู้พามมันชอบจูจักะธรรมะก้อนไก่กันสู่โชคได้79วกาถาพามเราสู่โชควันนี้โกกนี่นะกู้คัดศาสดาเดิมมาว่าอันสืบสาวเรื่องแนวมันแนวบทสั้นมีความผูกพันแห้งเหือกเกิดมากู้หนคนละเผ่าเชื่อพักใสไฟกู้ยามผู้พามชูจุกเงินงกปุ่มลามแม่มันหมางามแต่มันมีเงินเนื้อเจ้าผู้พามมันมีเงินเนื้อถ้าการญาติโยมไม่อยากมันมีเงินกับผู้พามมันไปไล่ขอทานเป็นถึงวันได้แล้วเก็บใส่ถุงเป้งมันไว้ถ้าอย่างผู้พามมันมีเงินมันเป็นคนขี้ขอมันไปขอเข้าได้เอาเงินมันฝากไว้กับเพื่อนบ้านมันเป็นคนตุกไร่ลายปีพามได้หายไปก็ขึ้นว่าตายแล้วมันได้ตั้งใจเอาเงินจ่ายไปจนซ้ำจนเสี่ยงผู้พามได้เอาเงินไปฝากกับเพื่อนไว้เราว่าเพื่อนข้าจะไปทางหน้าต่อเนี่ยข้าบอกว่าข้าจะไปอยู่ที่ไหนดังใดข้าก็เตียวไปเรื่อยๆขอไปเรื่อยๆเงินที่ข้าไม่ได้ปกในถุงเป้งนี่ข้าขอเอาฝากเพื่อนไว้เด้อเพื่อนก็บอกว่าเป็นอย่างผู้พามข้านี่ฮักฝากไว้กันผู้พามก็มาได้กึศอย่างเอาเงินที่ขอทานมาได้นั่นฝากไว้กับเพื่อนก็พอเป็นเมินเป็นนานสตาญาติโยมทุกดังปาก็ว่าคิดว่าผู้พามเท่านี่ตายไปแล้วเงินปุ๊บผู้พามนี่เขาจะเอาออกมาใจเนี่ยเขาอยากมาหอมใส่กันเตะทำมหาจักรวัดจังกรรมกับพระอาจารย์พระมหาประสิทธิ์นี่เพื่อนขึ้นได้ก็เลยตีโถงเงินผู้พามแล้วเอาเงินส่วนหนึ่งไปกินไปใจส่วนหนึ่งเอามาทานวัดจังกรรมนี่เหมือนเขาตั้งหลายมากินมาทานกันเนี่ยก็เกิดว่าผู้พามตายแล้วพอได้ตั้งใจเอาเงินจ่ายไปจนซ้ำจนเสี่ยงมาว่าผู้พามปิกมาแน่มองหมุนเมี่ยงเงินมดลึงนะก็ต้องใจเอาเงินค่าคืนมาตีค่าฝากไว้ถ้าว่าพอได้จะหันดีขอเด้อพรามอย่าเครื่องขี่ลูกสาวข้ามีเนี่ยมันยังเป็นสาวหน่อยมันก็ว่าผู้พามปิกมาบ้านพูดว่ามาถามหาเอาเส้นทางกับเพื่อนก็ว่าผู้พามเขานี่ได้เอาเงินสู่ปัจจัยบนนั้นหนึ่งแต่ข้าเนี่ยยังมีอยู่อย่างหนึ่งที่เหลือไว้ก็คือลูกสาวของข้าเนี่ยผู้พามจะเอาก็ว่าเมานี่ผู้พามนะยังแค่ได้สาวอยู่นะแม่ผู้พามนะแม่ก็หันผู้พามบอกเนี่ยยืนอยู่เนี่ยไม่ได้นั่งเล่นใจนะอันนี้ลูกน้องผู้พามครับองค์เต้นี่ลูกน้องผู้พามถ้าผู้พามแล้วนี่ยืนอยู่นี่พอนะไผ่ยังหมอเส้นทางใส่มาสักบาทแต่กันนะอินดูมันลูกแหลกถ้าเดี๋ยวเขาจะเอาปิดจังใหม่พุ่นน่ะก็ใส่ไปเถอะคนซิดคนซาวกันว่าขอเลิกพรามอย่าเครื่องขี่ลูกสาวข้ามีนั่นยังเป็นสาวหน่อยว่าจูจุกนะอย่าได้เศร้าส้อยเถิงเงินจ่ายไปจนหมดอมิตาตานั่นนาสาวสดลูกสาวเปิ้นท่านยังมีผู้ไปรับใจอย่าได้โศกีลูกข้านั่นดีผู้คุณว่าอันปัดกวาดบ้านเรือนตึงบ่อยากกันลูกข้ามันหับใจดีใจล้นลามปู่พามขี้ไล่ตี้ได้หันเมียน้อยคนงาม
ปู่พามดีใจได้หันเมียน้อยนางอมิตดาเป็นสาวจีผิวขาวหมอกหน้าฮักเนี่ยเนาะจะได้มันก็ดึงงามอ่ะเขาคิดว่าคนงามเนาะคนอ่านเจสีเนาะเขาคิดว่าคนงามอ่ะปู่พามจะได้เมียสาวจีจากที่ปู่พามเป็นกองก็ดีใจปู่พามตกปู่พามดีใจจะได้เมียสาวจีปู่พามก็ห้ำในใจโอ้เกิดมาจากนี่เขาอย่ามาโชคดีแต่ว่าโชคดีเนี่ยจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งวันนี้ก่อนนะปู่พามบอกอย่ามาโชคดีบ้านปู่พามนี่มันใจมีอย่างบ้านปู่พามนี่มีเสาอยู่สี่ต้นเนาะเนี่ยหย่องแง่มาขึ้นแกว่งหางนี่ก็เงินนี่คอนไปคอนมาละแต่ว่าปู่พามนี่เป็นผู้ที่มีปฏิภาณไหวพริบหรอกปู่พามนี่มีปฏิภาณไหวน้องเนี่ยเขาอู้กับสาวนี่ปู่พามอู้ดีมันจะอู้อย่างเขานั่นทั้งหลายที่อยู่ทั้งบ้านที่อยู่ทั้งวัดจังกรรมนี่นะค่ำมาแรงมาโทรหากันถ้าว่าผัวมาเข้าบ้านโทรหาละปู่แห่เต้าปู่แห่ปักแห่ที่อยู่ที่ไหนมาล่างจะไปตายอยู่ร้านเหล้าแบบละกันเนี่ยอันนี้เขาอยู่ด้วยกันเหมือนแต่ปู่พามไม่บอกอู้อีปู่พามไม่มาฮักเมียมาฮักสาวจีเพราะว่าน้องไปอยู่ด้วยอ้ายบอกสาวได้เงินก่อนตู้โมนกายพ่อแม่นางอมิตดาได้เงินโอ้โหปู่พามนี่หันมันมางามอีมันกู้ม่วนค่ะโอ้น้องไปอยู่ด้วยอ้ายบอกไปอยู่ด้วยอ้ายป้านอ้ายของกินมีบันเลิกน้องจะกินอะไรอย่างอ้ายจะหามาใส่ตู้ไว้หนึ่งของว่างนะมีบันเลิกบันเดินน้องเอ๋ยปู่พามไม่ชอบเลี้ยงของว่างไหมฮะนางอมิตดาฟังจนหูตู้กูยังจนจำเป็นจะได้ไปอยู่โดยปู่พามแล้วนะสถานญาติโยมปะอุ้ยสถานที่อยู่ดังบ้านพายุดังบ้านมองนี่ฟังขึ้น104ได้ยินเสียงยกมือกันมาป้าขันยกมืออยู่บ้านจังกำนี่หนาวหนึ่งแต่เขาอยู่บนธรรมาสนี่ฮ้อนขนาดเดียวนี่นะมาวันนี้ตั้งใจมาช่วยกันเนาะพระดานเจสีเนาะเอาคณะศรัทธามาโดยย่ำได้หอมด้วยนะแล้วพอวัดที่เพื่อนนั่งนี่จะหอมกี่บาทเราจะนับหอมกันนะมาวันนี้เหมาค่าตัวสักบาทละเอาค่าน้ำมันรถอะแม่เอาค่าน้ำมันรถกับคนขับนะไอ้ดูมันเป็นอ่อนอยู่บอกว่าปู่พามชวนนางอมิตดาไปอยู่บ้านน้องเจ้าไปอยู่ด้วยได้บอกได้ค่ะเนี่ยนางอมิตดาอู้กับปู่พามไม่บัดใจมีรถยนต์บัดใจมีรถขี่อย่างน้อยมีปู่พามนี่ย่ำตอกอย่างเดียวมีอย่างเดียวมีไม่เต้าวะนะน้องเต็มใจไปอยู่ด้วยไอ้ละบอกเจ้าถ้าเต็มใจก็อยู่ด้วยไอ้เขาย่ำตอกไปดูกันปู่พามก็ยื่นไม่เต้านางอมิตดานี่รถไอ้น้องขับไม่เต้าไอ้ตุดกูนไอ้มาหนึ่งรถปู่พามได้แม่เป็นแม่จะไปวะเปิ้นขี่รถเก๋งรถจิ๊บรถแลนซ้อนรถเครื่องกันรถปู่พาม2 ล้อเหมือนกันย่ำตอกเอาไม่เต้ายื่นด้านหลังนางอมิตดาไปซ้อนรถไอ้ไปบ้านไอ้ไปนางอมิตดาก็ขึ้นมาเป็นรถเบนซ์กันขึ้นในใจนั่งรถเบนซ์มากับปู่พามนะกำไม่เท่าปู่พามไปโดยบ้านปู่พามด้วยนะก็เป็นดีเอ็นดูบอกว่าไปถึงบ้านปู่พามนางอมิตดานี่หันบ้านปู่พามว่าไม่ไหนบ้านไอ้นี่รู้เนาะบ้านไอ้หันจะอี้นี่อบอุ่นนะเนาะมุ้งดอกตึงเงี้ยล่ะอย่างนี้เขาเตะเดียวเนี่ยกันมีเสาอยู่4 ต้นมาเข้าในห่างยังโผล่อยู่นะบ้านปู่พามนี่มาเข้าไปอยู่ในห่างยังสุดเนี่ยแม่
นางอมิตดาว่าโอ้ยอย่างอ้ายมาบอกน้องตั้งแต่แรกอ้ายบอกแล้วน้องบ้านอ้ายนี่มีกู้ยังก็น้องก็เชื่ออ้ายน้องมาแล้วก็จำเป็นได้อยู่อย่างไงเนาะมันอาจจะสินางอมิตดามาจ้างเนี่ยได้จำเป็นอ่ะในก็ตัวรถบูพามาละนั่งรถเบนซ์บูพามาลงมาถึงบ้านแล้วจำเป็นได้อยู่มาก็ว่ามาถึงบ้านแล้วคนหมู่บ้านนั้นเล่ากันล้นหลามจูจุกเมียงามหน้าขอแท้ใบเมียบานทั้งหลายเดือดร้อนนอนไม่สามีเขาไปกอดนักว่าเมียปู่พามหน้าตาหน้าฮักรู้จักการบ้านการจองปฏิบัติบัวนั้นนึ่งบ่มีสองไผ่ได้ครอบครองเป็นบุญบ่น้อยอมิตรดานั้นนาเศร้าส้อยมีคนมาคอยท่าน้ำเมียพามทั้งหลายเมียผู้พามทั้งหลายนี่มากมายเจนล้ำมาลุ่มด่าย่อถึงวันว่าเงาว่าเสื้อกาบึงบ่หันปูพามตัวมันห้องบางงามแต่ไปแน่จังแต่น่าอย่ามาอยู่ใกล้อีเห่อจันไรผีเนาะเจ้าบ้านปากันดานางอมิตรดาแม่ป้ากันด้านนางอมิตดาว่าโอ้ยอย่างเจ้าบ้านด่าเพราะว่าผัวของเมียเจ้าบ้านนี่มาเมานางอมิตดาอมิตดานี่มันงามได้ไหมงามจนผัวเจ้าบ้านนี่ละลูกละเมียที่บ้านมาเฝ้าตูผู้พามพ่อนางอมิตดานางอมิตดาประทับน้ำต่ำเข้าหมู่ผัวเจ้าบ้านก็ไปเฝ้านางอมิตดาประทับน้ำแนนนางอมิตดามาเลี้ยงมาฮื้อผู้พามใจเมียเนี่ยของเจ้าบ้านเมียของหมู่พ่อจายนั่นก็เกิดความอิจฉานางอมิตดาด่านางอมิตดาด่าแล้วด่าแหมด่าแล้วด่าแหมด่าจนนางอมิตดาอดมาได้เลยจะไปอู้ผู้พามว่าโอ้ไอ้เลยน้องไปตักน้ำถึงวันนี้มีก็หมู่ไม่ยิงในบ้านเนี่ยมาด่าน้องด่าโยด่าหยาบด่าสะปะสะเป็ดด่าเหมือนหมูด่าเหมือนหมาจะอี้บล้ำมาเหลือมันจะบ่ไหวแล้วเนอะไอ้ถ้าจะอี้นะไอ้ต้องไปเสาะคนใจมาคือน้องอย่างนู้นเนี่ยนางอมิตดาบอกผู้พามที่ผู้พามนี่มันก็ฮักเมียมันแต่เมียมันนางอมิตดานี่ก็ฟ้องผู้พามนั่นนะแต่ว่าก็ยังอยู่ยังฮับใจคนนิบัติผู้พามปฏิบัติในฐานะภรรยาที่ดีตักน้ำจำเข้าเนี่ยกินเนี่ยว่าเฮือผู้พามก็นางมิตรดาก็ไปตักน้ำเมียเจ้าบ้านก็มาด่าว่าแน่จังแน่นะอย่ามาอยู่ใกล้อีกนะจันไรผีเนี่ยหัวกูหลงไหลในตัวมึงนะตักน้ำแหะแน่สักคำดีกว่านี่นี่นะไอ้พิษกันที่น้ำบ่อบุญจะตักน้ำหดหน้านางมิตรดาเกิดมาจากนี้มันเป็นเวรเป็นกรรมก็นำความในนั้นไปบอกพามเท่าน้องอยู่บ่ไหวหันใจน้องเน่าไปเสาะคนเอามาใจตักน้ำทำงานขอวานปี่ไทยหามาหูได้ตึกนะถ้าบ่ได้นั้นอมิตรตาน้องจะขอราแยกต่างติดบังจูโจกนั่นนะฟู่จากก้าวก้านเฮาคนขอทานคนตุ๊กเฮาใจเนี่ยจะได้ผู้บามนี่ก็กึดหนักล่ะโอ้ตีใจดันมันตึงบ่รุกเฮาตุ๊กเอาตังไหนมานางมิตรดาบอกว่าเอาอีกไอ้ถ้าน้องอยู่ถึงวันนี้น้องไหวละถ้าไอ้ไปตักน้ำแทนน้องบอกผู้บามมันลวกหัวคิดมันดีนะผู้พามลวกน้องโดนด่าถึงวันนะน้องไหวละอย่าไปตักน้ำดำเขาจะด่าเขาจะตบจะดีน้องอันไอ้ไปตักน้ำมาบอกแต่ว่าการงานที่บ้านน้องจะยากคืออยู่ผู้พามว่ามานอนกึดอกตีใจกันห้ามเราบ่าน้องจะบอกคือไอ้มามันมีชาลีกับกันหาอยู่นะไอ้อยู่ที่เขาวงกฏสามารถที่จะไปเอามือน้องได้ก่อนเอามาเป็นคนใจผู้พามได้ยินนะผู้พามว่าน้อง
อมิตดาบอกว่าน้องจะบอกจี้จารีกันหาไปขอเอามาที่พระเวสสันดรถึงมือตัวข้านักใจบ่ได้ด้านดื้อมินกำเร่าลือแท้ครับพามเจตบุตรนะเขาว่าใจเนี่ยมันจักไร้ค่าท่าไปมันถึงบอกเว้นบอกว่าภายในล่วงล้ำเข้าไปยิงขว้างเจ้าอันแล้วไม่ได้ด่ามาว่าอ้ายมาขอเด้อกาลีกันหากับพระเวสสันดรแต่ก่อนที่อ้ายจะไปถึงนั่นอ้ายต้องไปปะกับพรานเจตบุตรเด้อพรานเจตบุตรนี่เลี้ยงหมาไว้นะพรานเจตบุตรนี่ว่าเลี้ยงหมาไว้นะว่าพี่พรามจ๋าพี่อยากขึ้นสั้นพี่นั้นปัญญามีนะไปกลัวมันอย่างถ้าพี่ยังฮักน้องจักอยู่บ้านรอคอยหลงฮักน้องจันพามนั้นก็เงางอยพี่จักร้องคอยน้องจงรอท่าเนี่ยผู้พามันฮักเมียมันก็บอกว่าเอาอีกอ้ายฮักน้องน้องแนะนำเมื่ออ้ายไหนอ้ายก็จะไปเข้าเขาวงกฏคีรีอ้ายจะไปซอกเอากันหาจารีมาฮื้อน้องขอน้องอยู่บ้านเนอะฮื้อน้องอยู่บ้านเฝ้าบ้านฮื้อน้องเป็นกุลสตรีอยู่บ้านเนี่ยไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้าอ้ายจะได้เดินทางขึ้นสู่เขาคีรีวงกฏขอน้องเฝ้าบ้านปฏิบัติวัดปู่ก็เหมือนอ้ายอยู่บ้านเนอะผู้พามเล่าจูจบได้สั่งนางไว้เกี่ยวตาหันมาฟังพี่จะบอกเจ้าจงตั้งใจฟังไว้ให้ดีอันนี้เสียงอันนี้ยังห้องเพลงได้อยู่นะอันนี้ปัจจัยเขาห้องเนอะที่อยู่ทางบ้านจะมาเข้าใจผิดเนอะอันนี้ผู้พามมันเข้าห้องเรียบร้อยละผู้พามห้องเพลงผู้พามมันเข้าสิงเขาอย่างเข้าแบบนี้นะผู้พามบอกว่าที่เข้าตาหันมาฟังพี่จะบอกเจ้าจงตั้งใจฟังไว้ให้ดีนะความรักนี่นะออกเนาะเสียงแบบนี้เอาผู้พามเข้าใจออกเอ้ยออกแล้วผู้พามปิ๊กมาเป็นผู้พามสั่งนางอมิตตาไว้มูอยู่ทางบ้านกับไข่หัวนะได้ยินอยู่นะแม่เริ่มได้ยินนะได้ยินโอ้โหผู้พามสร้างนางอมิตตาไว้เพราะว่าน้องอยู่บ้านปฏิบัติวัดปู่เด้อเนี่ยอย่างที่อ้ายเคยอยู่อ้ายจะไปเอากันหาจารีมาให้น้องจะได้ก็ขอให้น้องปฏิบัติวัดปู่เหมือนที่เคยน้องอยู่บ้านรักษาเนื้อรักษาตัวน้องจะไปเหลือกำอ้ายก็ฮักอ้ายก็ห่วงน้องนะนางอมิตดาก็ฮักกำฟังกำผู้พามผู้ยังผู้พามก็เลยบอกว่าอันอ้ายจะเดินทางขอน้องห่อเข้าอ้ายกับนึกนางอมิตดาก็จะได้ห่อเข้าห่อน้ำผู้พามก็จะลาเมียเข้าสู่ป่าไม้ดงหนาปาคาดงดีเข้าสู่เขาคีรีวงกฏโบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนนะผู้พามอ๋อเพลงจะลาเมียนางอมิตดาละลูกว้าวลาฟังแต่นาก็ออกแม่ออกศรัทธาทั้งหลายลำดับธรรมเทศนาถึงผู้พันนาลำดับมาถึงพันทองลูกกำลังจะเต้นดูฟังมาจัดเบอร์นะว่าพามนี้เรามันโดเป็นคนละลอดมอกสูงได้5 ศอก8 คืบปลายสับว่าผู้พามสูงก็เนี่ยก่อนหน้าเนี่ยสูงได้มันเป็นคนลอดมอกสูงได้5 ศอก 8 คืบปลายก็3 วาแม่เดิมนี้นามันมาตั้งโมนะหดนออัมไว้จีมันเน
มาจากตีป่าเหี่ยวเทวมาตั้งแต่เมืองคุดเมืองนาเกิดกับไผ่ในเมืองคนก็บ่ได้ไปหาลุงไอ้ก็บ่เอาไปหาลุงเมาก็บ่ฮือเกิดกับไผ่ก็เกิดอยากไปอยากเหงาอยู่วามนี่ไปขอเกิดกับไผ่บ่ไปขอเกิดกับไผ่อ่ะไปหาอุ้ยตือก็บ่ปันไปหาอุ้ยจันก็กลัวไปหาอุ้ยบัวก็บ่ได้ไผก็บ่ฮือมันเกิดเพราะว่าผู้พามนี่มันเป็นคนมีปัญหาคนมีปัญหาอยู่ที่ไหนก็บ่ได้ไม่กดเป็นว่าเอาไว้แป้งคอเล็กงอก็เอาไว้แป้งเขียวคนกดอย่างเดียวแปลงอย่างก็บ่ได้คนบ่ดีสังเกตง่ายๆมันไปหันอย่างที่ไหนแต่ว่ามันเปิงอกเปิงใจมันก็ว่านี่คือศิลปะนอเป็นเอกลักษณ์ของไทยของมันถึงเล่าติต้นเหนือกู้อย่างอยู่ที่ไหนก็บ่มวนอยู่พื้นบ้านมันก็จมอยู่ในกำบัดได้หาว่ามันบ่มดบ่ใสมันสกปรกคนอื่นนอนเปิ้นบ่คันตัวมันนั่นเป็นเฮือนเก่าในผับผู้ว่าไม่ตัวมันเป็นเฮือนลูกพ่อยังมาดูไหนเปิ้นกินเปิ้นนอนไหนปฏิเปิ้นหมดอ่ะบ้านเปิ้นจัดมดจัดใหม่ผู้พามกับปลาไหลติโอ้บ่มดบ่ใหม่พ่อตัวเก่าลูกพ่อพนันใดมีกล้าขี้กากขี้เกียจที่อยู่ที่นอนตัวมันจะหามดหาใหม่แต่งเปิ้นแปลงที่นอนที่อย่างดิไปตีของเปิ้นหมดมาวัดจ้างคำกับปลาไหลติพอเปิ้นพออันพอนี่ไหลติอย่างอ่ะมานี่โอ้คนฟังนะแต่ถ้าเขาบรรลุไม่ใช่กันได้สักคนแม่เนี่ยพวกที่อยู่ทางบ้านก็ได้อะอยู่ก็อยู่มาได้แค่หัวอยู่บ้านมาได้อะมาห้อมกันมาแท้ๆนี่ทางบ้านนี่ไผอยู่ที่ไหนฟังบ้างอยู่ไหนฟังบ้างแต่ก่อนนี่เขาหมูนะ96อาจจะหลายใหญ่ง่ายมาฟัง104เนาะประเดี๋ยวนี้104แฟนคลับท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์นี่นักอาจารย์ประสิทธิ์มาประสิทธิ์นี่ก็ไปแอวหาศรัทธาญาติโยมหลายเพราะนั้นเนี่ยผู้พามเนี่ยมันเป็นคนหลอดบอกเป็นคนมางามบดีอย่างสักอย่างอ่ะบอกหมอกศรัทธาผู้เว้นมาเว้ยศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านผู้พามนี่มาเป็นตาดีงามเป็นตาดีอ้างดีอวดสักอย่างเมื่อนางอมิตดาใจผู้พามเข้าสู่ป่าไม้ตรงแหนปากาตรงนี้ผู้พามก็ตั้งใจจะไปล่ะผู้พามตั้งใจที่จะไปหากับจารีเพื่อเอามาเป็นคนหับใจเพื่อกับเมียตัวเก่าปาก็ว่าผู้พามขี้ไร่ปาลาบาปหนาอมิตดาภรรยาสาวหน่อยเฮาก้อนไกออกมาอีกว่าจะฟังได้ง่ายฟังง่ายก็คือมันเข้าใจก้อนออกมาเป็นข้าวเป็นเครืออีกก็จะได้ฟังกันหลายหน่อยผู้พามขี้ไร่ปาลาบาปหนาอมิตดาภรรยาสาวหน่อยผู้พามหลงไหลสายใจยอดซ้อยหาคนมาคอยหับใจอมิตดาปกผ้าเตรียมไว้ผู้พามได้เตียวด่างสู้เขาวงกบพรามอดจากหางสร้างลาน้องนางอยู่รอท่าผู้พามสั่งนางก็เรียบร้อยตะเกียกะเจ้าจงตั้งใจเสียงบดีอ่ะคุณนานใจสีเสียงมันลูกถ้าเสียงมันลูกนี่เอาจนจบนะผู้พามห้องได้จนจบนะแต่เฮานี่มันอยู่เนี่ยมันห้องจบได้เสียงบดีนะแต่ถ้าว่าหันไปแดงผิวมานี่เอาอยู่อ่ะแต่ห้องก็ฟังอ่ะผู้พามไม่ใช่สั่งเมียว่าได้บ้องเขาจะฟังมาได้
สู้เขาวงกฏพระอาพรามอดจากหางสั่งราน้องนางหื้อรูอยู่รอท่าพี่จะเดินทางไกลห่วงใยน้องรากลัวใจอื่นแม่แห่น้องเพื่อรักษาตัวอย่านัวเกี่ยวข้องอย่าได้เกี่ยวข้องใจใดหากน้องนุ่งนุดจนสุดหัวใจจะเดินทางไปขอสองนอล่าชาลีกันหาเอามาเป็นขี้ข้าอมิตรดาน้องฮักมาก็เมืองปากตางบ่ดันได้พักหมานักจะไล่ลุ่มหกเอาบรบริเวณนี้บูพามเตียวเข้าสู่ป่าไม้จะไปสู่เขาวงกฏระหว่างเตียวเข้าในป่าระหว่างเตียวที่จะไปเขาวงกฏนั้นบูพามได้ไปปะใส่หมานี่ได้กินบูพามแล้วเนอะหมาได้กินบูพามละมาพระเจตบุตร32 ตัวปุ้ยมวยได้กินบูพามเตียวเข้าป่ามาบางตัวก็เริ่มบุยตูดังละหมาบูพามนี่เริ่มหมาพามเจตบุตรเริ่มได้กินบูพามบางน้องก็เริ่มถ้าเป็นหมาน้อยนี่เริ่มเห่าละนั่นมันเริ่มหันละบูพามกว่าเตียวเข้าป่าไปคุยุคุยยุยหมาน้อยนี่หันบูพามละมาถึงหมู่ถึงมวล32 ตัวนอนอยู่ในมุ้งมาหันมาน้อยเฮานี่มาปูนี่เริ่มละลูกเอาหมาน้อยมันเห่าอย่างแงะมันหันงูกันมันหันเม่นกันมันหันโอนกันมันหันลิ้นกันมันหันหัวสิงกันมาปูเจ้าหมูนี่มาก่อนละมาหล่นมาพอลูกมันดิมันเห่าบอกว่าหันคุยยุยใครใหญ่โอ้อันนี้มันมาแจกร้านเจตบุตรดูนี่มันเป็นผีบ้าลูกที่ไหนดังใดมานี่มาปูตัวพ่อที่เป็นเจ้าหมูเจ้าหูงั้นหันละเริ่มจะเห่าละหอนด้วยก็เลยเริ่มหมาแม่ตัวมาพอลูกก็จะโคกกูพามละค่ะวันนี้คุ้มขนาดละ20 บาทคุ้มขนาดละเป็นหมาพวกน่ะดูบนเนี่ยวันเนี้ยปูพามหันมาจะอั้นใจตกใจสั่นฟังยุดตัวเก่าไว้ปูพามยุดตัวเก่าไว้นั่งจุกไว้ก่อนเสียงหมาปูของเฮาเสียงหมาน้อยของเฮามาปูสัญญาณหมาแม่ปูพามหัวนึกอยู่ในใจก็เลยจะจุหมาว่าโอ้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 แม่ไปฟังทายตอนนี้กับอายเพื่อนน่ะฮะเริ่มทายวิดีโอเขาดอนห้องหมาเนี่ยปูพามมันกลัวหมามันจะจุหมาก็เลยห้องหมามาไว้แต่หมานั่นมาเจี้ยปูพามก่อนแม่ก็นั่นได้สิมันเจี้ยได้เนาะมันใช่เจ้าของมันรู้เนาะถ้าโอ้หรือว่าตอนนั้นนี่มันก็ปากันมาละมาปูหอนหรือมาแม่มาหาเนาะมาแม่นี่มันหูนะแม่ถ้าว่ามาปูหอนมันเจี้ยพอเดือน12นี่ถ้าหน้าวัดจังกับมันกว้างนี่นะถ้ามาปูหอนนี่นะลำเรียหมาแม่มาหมดอ่ะนี่ตึงอันตำบลมะกอกไว้นะอำเภอป่าซางไม่มาจุหน้าวัดนี่หมดอ่ะหมาแม่นี่มันรู้ว่าหมาผู้มันหอนจะได้นะรู้เหมือนเดียวกันหมาผู้นี่รู้ว่าปู่พามนั่นล่วงล้ำเข้าเขตมาใกล้จะถึงเขาวงกฏละมาปูนี่ก็เลยหอนจะฮื้อมาดึงมดในหมู่ในมวลที่ปู่พามเจตบุตรเลี้ยงไว้จะฮื้อมาช่วยกันลุ่มเอากับปู่พามถึงมาคบปู่พามแบบกลับมาจะพากันมาคบล่ะ
มาก็ว่าทนปากตางบัดดันได้พลักหมานักไล่ลุ่มคบเอา32จองวันเกือเขาขึ้นต้นไม่เอาชีวิตรอดได้พระเจตบุตรบ่มอยู่แถวใกล้เปียธนูใจเอาไว้แหละพระเจตบุตรกลัวหมาแล้วลูกเนาะจุมาจะได้ก็ได้แหมามันฟังอ่ะโอ๊กก็ได้ห้องก็ได้จะได้ก็ได้จำเป็นที่ต้องได้นั่งจุกเลยขึ้นเครือขึ้นเขาแหละผู้พามจะขึ้นเครือเขาแล้วนะผู้พามนี่จะขึ้นเขาไม้ทำละเพลงว่าพระเจตบุตรบ่มอยู่แถวใกล้เปียธนูใจเอาไว้เล็งเป้าหมายที่บนปลายไม้จะฆ่าผู้ได้ตายไปว่าปู่ตัวนี้มึงจะไปไหนมึงจะเข้าไปรบกวนองค์เจ้ากูจะฆ่ามึงล่ะปู่พามเท่าจะฆ่าแล้วเอาฝังไว้ปู่พามได้หัวมันดีนะปู่พามหัวดีข้านี่ฮับใจจากพระองค์เจ้าสนใจนำเอาสารนี้เดินทางมาไก่จุกออกมาไว้ที่ในโถงยักษ์โอ้ยสดาญาติโยมทุกท่านปู่พามนี่หัวมันดีนางอมิตาตาห่อเข้าลูกมันนี่นายแม่มันได้ห่อใส่ถุงเหมือนเอานี่นะนางอมิตาตานี่ห่อเข้าปู่พามใส่บอกไหมสมัยนั้น ห่อเข้าปู่พามเป็นบอกไหมห่อบอกไหมห่อเข้าแม่ว่าห่ออย่างในบอกไหมนั้นมีเข้าอย่าปั้นแล้วเอาป่าแห่เอาแห่แห้งป่าสลากเกี่ยตัวก็ใส่ปู่พามไว้เสร็จแล้วก็เอาตอกกล้วยแห้งเขาจุกหัวบอกไม้กันไว้แผ่นสายสปายปู่พามเนี่ยปู่พามก็เอาบอกไม้นั่นน่ะสปายดึงกึ่งเป็นบอกเข้ากับบอกแหนมบอกของกินปู่พามบอกว่าปู่พามโดนแม่32ตัวของพระเจตบุตรไล่ล้อมไล่เห่าไว้หมดล่ะปู่พามหัวล่นขึ้นเก้าไม้แน่ล่นขึ้นเก้าไม้ไหนก็บอกขึ้นฟังลากฟังเต้นนาผู้พามเนี่ยมันตะเนี่ยต่างอย่างขึ้นไปที่กิ่งไม้แห้งบอกว่าขึ้นกิ่งไม้แห้งผู้พามไปได้ไหมกิ่งไม้แห้งอ่ะกิ่งไม้แห้งมันหักว้าผู้พามเต่าวาวไปที่เครือไม้เก่าถ้าเป็นเครือเก่าแห้งพุทธลูดปูบามลัดลงมาดังตุ๊บยังมันนุนซุกดังบกเอาปูบามอ่ะโอ้กูเจ็บแท้รู้นี่โอ้ยเปล่าวาวขึ้นก็ไม่แหมกำพานเจตพุทธหันนั่นโอ้อันนี้มันแม่งไอ้อย่างนี้จะว่าบอกก็บ่จริงจะว่าลิงก็บ่ใจมันเป็นแม่งไอ้อย่างเข้ามาอยู่ป่าไม้ดงหนานั่นเพราะว่าที่บุ๋มเล่มมากพานเจตพุทธแง้งหนูใจไว้จะยิงปู่พามพามเจตบุตรแง้งหนูไว้จะยิงปู่พามมาว่าปู่พามขึ้นนั่งบนแง่ไม่สั่นยุกสั่นยงด้วยน้ำเสียงด้วยกลัวว่าเดี๋ยวก่อนพามเจตบุตรว่ามึงเป็นไผพามเจตบุตรขึ้นหนูใจไว้เรียบร้อยละเป็นไผยังไงประเด็นนี้ลูกไหนมาข้าเนี่ยเป็นคนหักใจเจ้าสนใจลูกกูวางนะกูวางยกบอกไม้ขึ้นมาได้ซอยบอกไม้ข้านี่เป็นคนหักใจพญาสนใจข้าจะเอาราชสารนี้ไปพระเวสสันดรนี่กูวางไม่หัวมันดีนะได้บอกไม้เลยนะเป็นบอกแห่แม่มาจูปูบาอาหารเจตบุตรว่านี่เป็นราชสารนะจะเอาไปพระเวสสันดรที่เขาวงกฏปรากฏว่าพานเจตบุตรหันบอกไม้นั้นนึกว่าพระราชสารของพระเวสของพระเจ้ากรุงสนใจที่จะไปหาพระเวสสันดรแต่ปรากฏว่าพานเจตบุตรหันบอกไม้เป็นราชสารอันเลยบอกว่าโอ้
ผู้พามันเก่งมาเก่งแม่จูแม้กระทั่งพรานเจตบุตรเป็นพรานป่าที่เก่งขนาดมาเชื่อไผ่สักเตือกเพราะว่าเป็นนายประตูป่ารักษาบ่ฮื้อไผ่ไปรบกวนพระเวสสันดรที่ปั้มเปงบารมีธรรมอยู่พรานเจตบุตรซอยบอกแฮลุกหาเฮงด้วยนะใช่ฮะเทียนั้นซอยกันลุกว่าเป็นพระราชสารที่พระเจ้ากรุงสนใจเนี่ยเอามาเพื่อที่จะเจิญพระเวสสันดรอย่างมั่วเรื่องอย่างมั่วพรานเจตบุตรหันอันนึกว่าเป็นพระราชสารวางหนูใจลงแล้วก้มกราบผู้พามไม่แม่ดูก้มกราบผู้พามมาบอกผู้พามอันผู้เท่าสู่ลงมาผู้พามลงมาก็ก่อยเงืงลงมาลงจากเก้าไม้มาลงจากเก้าไม้มาหมาก็ยังเห่าผู้พามมาแล้วเนี่ยนะหมายังเห่าผู้พามมาแล้วเนี่ยเห่ากันอยู่ฮะน่ะแต่เห่าบอกมาเห่าละเนาะที่ดูเพิ่นมากินมาดานนะถ้าหมามาเต็มวัดจังกำนี่จะยุ่งกันปรากฏว่าผู้พามลงเก้าไม้มาเรียบร้อยแล้วผู้พามกำบอกแฮไว้กำบอกแฮบอกพรานเจตบุตรจดเลยเอาไม้จดเก้าไม้แหละข้าจะเอาราชสารนี่ห้อยไว้จะเอาไว้ลงพื้นขี้ดินก็ไม่ได้จะเอาไปที่ไหนก็ไม่ได้สร้างพรานเจตบุตรจดลิ่มเก้าไม้ยังเพิ่นตีตอยเอาเพิ่งเลยแม่พรานเจตบุตรก็จดตอยผู้พามก็เอาบอกแห่ไปห้อยพรานเจตบุตรกราบบอกแห่ผู้พามมากราบแล้วกราบแหมกราบแล้วกราบแหมนึกว่าเป็นพระราชสารของพระเจ้ากรุงสนใจกราบแล้วกราบแหมมาจากเนี่ยใดพรานเจตบุตรบอกว่าผู้พามมันบอกว่านำเอาสารนี้เดินทางมาไก่ออกจากเวียงใจออกจะจบออกมาไว้ที่ในถุงยาวเอาบอกแห่ชูสู่อย่ามองข้ามข้าบวชเป็นพราหมณ์บุญนักเป็นผู้นรงศีลและเป็นที่ฮักนับถือตัวห้องในเมืองข้าได้ฮับใจเจ้าแต้มคำเรืองเป็นทูตจากเมืองจะมาทูลเอาพระเวสสันดรปิดบาทชูชกปานาอู้จ่าจัดจ้านอันก็เจ้าจงเอาสารนี้ไปทูลพระองค์เจ้าจงบอกที่ข้าจะปิดบ้านแล้วนะทูลพระองค์นั้นมันมีปัญหาพรานเจตบุตรนะถึงบ่ฮือเข้าเฝ้าฟังดูก็ซับสนดงคนพามเท่าเจตบุตรนี่เบาง่ายล้ำก็เลยว่าพรานเจตบุตรนี่มาจ้างเนี่ยใดไหนก็ไหนละพรานเจตบุตรเชื่อผู้พามแม้แต่ว่าพระราชสารที่ผู้พามจุเป็นบอกแห่นั้นก็กราบมาแล้วพรานเจตบุตรบอกในบอกก็จะเป็นสารอย่างจะใดผู้พามก็เลยบอกว่าข้าเอาสารเนี่ยไปให้พระเวสสันดรพรานเจตบุตรว่าอันมาได้เจ้าอันผู้พามนอนนี่พรานเจตบุตรก็แปลงที่นอนให้ผู้พามอย่างดีพรานเจตบุตรนี่อยู่ป่าล่าเนื้อล่าสัตว์ไว้เพื่อเอาน้ำพึ่งผสมชิ้นและตากแดดแห้งไว้ผู้พามดีใจได้กินข้าวกินน้ำพรานเจตบุตรเลี้ยงดูผู้เสื้อผู้พามเป็นอย่างดีเพื่อผู้พามนอนพักอยู่ในเนื้อผู้พามพรานเจตบุตรบอกว่าเพื่อผู้พามกินข้าวกินน้ำนอนย่างพักที่นี่แผงที่รับที่นอนเนื้อผู้พามเรียบร้อยพรานเจตบุตรจะไปมัดแม่32 ตัวแม่เป็นขนาดนั้นผู้พามเรานี่จุผู้พานเจตบุตรนี่ได้ขนาดนั้นถ้าเป็นอย่างคนอื่นนะครับเดี๋ยวนี้หมาคบถ่ายเพื่อนกันเอาคนนั้นเจสีเนาะผู้พามนึกในใจโอ้กูกระจกดีแต่ว่าได้ยินแถวจิ้นอบน้ำพึ่งอยู่ในป่าของพานเจตบุตรเมื่อเป็นอันพรานเจตบุตรบอกว่าอันผู้พามนอนนี่เนอะเขาจะไปมัดมา32 ตัวไว้ก่อนยามนั้นนาพรานเจตบุตรอันเป็นนายฮัก
ชาบดูป่าไม่มีมาได้32 ตัวหากเป็นผู้ดีบานมาทั้งหลายก็เอากันมาเวทล้อมเลยไล่ห้องเห่าเทาเล่าเก่ากว่าตายเมื่อมาผ่านลายเลี้ยงไว้32ก็เลยไล่บุกหน้าและบุกหลังหมาตัวหนึ่งชื่อว่าผู้แก้วห่างคิดมันติดบกทั้งหน้าหมาตัวเดืองเป็นหมาแก่นกาเกยคบตัวหนึ่งชื่อปูตือตัวหนึ่งชื่อปูตาตัวหนึ่งชื่อปูแดงหยาบหาเกณฑ์ตัวหนึ่งชื่อปูดำมอยห่างบุกทางไปตัวป่าเสียงตัวป่ารอยเทตัวหนึ่งนั้นนาชื่อไอหูรีหางดอกตัวหนึ่งชื่อปูตอกมันจางสอดในล้อมหันสัตว์มามันย่อมไรกันเข้าไกลป่าเปิดเปล่าตัวหนึ่งชื่อว่าดาวสลัดเด็ดแม้นลงป่าได้7 วันมันก็คืนมารอดตัวหนึ่งชื่อผู้ยวงห่างการมันหุ่มจ้าง200ตัวหนึ่งชื่อผู้ดำมอยมาเก่ามันจ้างเฮาหาแลนตัวหนึ่งชื่อผู้แปลงดำมนบุกเการวบลุกลามตัวหนึ่งชื่อผู้หากงอเต้นบักพอดจอดมักงาตัวหนึ่งชื่อตำรามาใหญ่เท่าแล้วไปลอยแรงตัวหนึ่งชื่อผู้แปลงมุมเฮาตัวหนึ่งชื่อผู้เป่าใจกับตัวหนึ่งชื่อผู้ปัดใส่ซอยหวยขอนานเป็นมาลำร่างหน่อยหันพามเท่าถอยไล่ลุกไว้เข้าไกลเปิดเปล่าเอาตัวหนึ่งชื่อผู้หอบหัวแหวนตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ตาแนวแมนเก่าเกลือย่อมไล่เนื้อติดไก่มันหันอันใดย่อมขบและย่อมกามกันกับในแล้วก็มาสวะบอกวางเอาผ้าแงนกลางจิ้งออกตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ตอกกับกวางหัวมันฉีกหยับย่อยกันเจ้ามันปล่อยแล้วก็เล่นไล่เนื้อแก่นตัวไก่ตัวหนึ่งชื่อว่าใจใบมันหันอันใดก็โคบหยาบเล่นกันกับหยาบเดียวตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ซับเสียวจึงเล่นเป็นรู้รอยปล่อยหูตาเจ้ามันเลือกตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ขาเล็กตีนเต้าหากเป็นมาเท่าแต่เดิมมาเล่นมากะคอยแม่นใจรู้แก่นหนทางหันลุกและยางสบายเจ๊หกกะแบกตุกดอยตัวหนึ่งชื่อว่าอีดำมอยหมุนมอเป็นมาหอแต่หนหลังมาตัวหนึ่งชื่อมณีกาทางการหันหมู่ม่านและเมงไล่ตามสิหลังลาบไล่กันกาบถึงตายตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ขาลายแข้งเต้าหากเป็นมาเท่าถอยหักลงแรงเจ้ามันแปะเลี้ยงไว้กับหัวคันใดหันอันใดก็มาไว้กันกับใดก็มาวางตัวหนึ่งเจอว่าไอ้ขังยังมาเก่าเจ้ามันละเต้าเสมอใจมันได้ไปบ่อเปล่าติดมันย่ำเต่าป่ามันเอาหาแลนตามันเงียนหาหังเพิงรังดอกหากมันสุกซอกเขาลูโนหูมันฟังหาเจ้ามันเรียว่าโอ้
อย่างเดียวหมาเท่านี้ฟังเจ้ามันห้องเดี๋ยวมาละใจเย็นเย็นนอกอ้วนเนาะหมานอกแล้วเนาะเนี่ยเมินได้ซุยกันไข้หัวนะเขาว่าคนเดียวอู้คนเดียวเขาก็ยังไข้หัวในใจคนเดียวเนี่ยไหวบ่อู้กับเอานี่โอ้มันฟังหาเจ้ามันหูมันฟังหาเจ้ามันเรียกว่าโอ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 ตัวนึกจือว่าปู้ตำงูหมาบนตัวน้องชื่อว่าก้นแห่งกินหันอันใดย่อมมาไล่ติดอะไรอะไรกันหันกายย่อมมากันย่อมกับพือตายตัวหนึ่งเจอว่าแสนดาบุงใบมาตัวหนึ่งเจอว่าสายปาวันโตลันเนมู่มา32ตัวกับมาเล่าวงแวดล้อมหอมล้อมแปมผู้เก่าเล่าเก่าหัวตายก็ขยุยขยายขึ้นต้นไม่สิ่งจิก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 กันยันมือ1,000ก้างามมือหนึ่งถือไม่เต้าแก่งไปมาปามผู้เต้าปาลาแก่งไม่เต้ามาไล่มันตะกี้นะผู้บามแก่งไปแก่งมาแก่งใส่มาแก่งไม่เต้าใส่หูดังหมาน้อยดังหมาน้อยสะดุ้งไม่เต้าผู้บามแก่งใส่หูดังมันโอ้ยเนี่ยท่านอาญาติโยมลูกดังพานเทตบุตรลงโกนปูพามเท่าเลี้ยงดูปูเสือเฮือกินเข้ากินน้ำปูพามนั่นบอกว่าเอาอีกพานเทตบุตรว่าอันเดียวผมจะไปมัดหมาถึง32ตัวก่อนปูพามนอนอยู่นี่ปูพามบอกว่าเอาอีกหนึ่งเอาถุงบอกแห่วางสูงนักหนาเลี้ยวกาบขาแม่บอกแห่พามเท่าพระเจตพุทธกราบบอกแห่ผู้บามเราว่าข้าแต่สารตัวข้าพระเจ้านั้นฝันแย่เบายิ่งนักตัวข้านี่นะนั่นจะจงรักพิทักษ์องค์เจ้าเวสสันดรแล้วก็นำเข้าน้ำทำถามขั้นตอนปัดผู้ที่นอนผู้พามเน่าบีบแข้งบีบขาหักษาพ่อเฝ้าพันเอาพนอนนวดกันบอกจี้หนทางเตียวไปตามนั้นพ่อห้วยที่หั่นเตียวไปเงือกดงดอกไม้งดงามสวัยหอมเหมือนอยู่ในสวรรค์แห่งห้องผลไม้นักหนาเสียงนกกู่ก้องทำนองรำพันยิ่งนักแล้วก็จะดูแล้วก็จะทูลอาสลุมที่พักอัจจุดะหรือสีหั่นดันใดลุ่งแจ้งแล้วพามเราชอบใจเอามือจกไปในถุงห่อเข้าอมิตรดาเมียข้าน้องเน่าเอาอาหารลำยิ่งนักข้าจะแบ่งปันที่ได้พักจี้ต่างบอกข้าไปพระเจตบุตรบอกว่าขอบใจข้าบ่เอาอันใดท่านไปต่างหน้าท่านจงเดินทางเนื้อย่างของข้าน้ำพึ่งของข้าน้ำท่านจงเดินทางเนื้อย่างของข้าน้ำพึ่งแห่งนาเตรียมไว้มอบผู้ท่านไปได้กินได้ใจบ่ได้อกกันอันใดคนหูเบานั้นมาเต้าหัวใสเล่เหลี่ยมกลไกของผู้พามเต้าเนี่ยท่านศรัทธาญาติโยมทุกท่านผู้พามเต้าบอกว่าเมียข้าห่อเข้ามาเนี่ยข้าจะแบ่งพานเจตบุตรเนอะในฐานะที่ว่าพานเจตบุตรเนี่ยแบ่งอย่างมาเขากู้ยังกู้อันประเดี๋ยวนี้เขาจะเข้าสู่ป่าไม้ดงแหน่ป่าคาดงดีละในพานเจตบุตรก็ได้มัดมา32ตัวไว้เขาแล้วพานเจตบุตรนั้นก็ได้มอบชิ้นอกพึ่งชิ้นอกน้ำพึ่งกับผู้พานมาไว้กินส่วนพานเจตบุตรนั้นมาเอาอย่างของผู้พานสักอย่างมาเอาอย่างของผู้พานสักอย่างโดยที่ว่า
เกิดว่าปู่พามนี่จะเอาพระราชสารนั่นไปอื้อกับพระเวสสันดรเมื่อมาถึงตอนนี้สดาญาติโยมทุกท่านปู่พามเจตบุตรนั่นก็จะได้เข้าสู่ป่าไม้ดงหนาป่าคาดงดีเพื่อจะเข้าไปสู่เขาคีรีบงกตจะเป็นจะได้นั้นได้ติดตามในกันต่อไปเนอะมาถึงบทนี้และนาปู่พามนั้นกานาเข้าปากไม่ไปพระบามเจตบุญเพื่อจะไปหาพระเวสสันดรก็ไปถามคนดังเข้าไปถามเขาว่าเขาไปปักใส่พานกลางนึ่งเขาก็ถามว่าลุงลูกที่ไหนมาจะไปที่ไหนปู่พามมันก็บอกหมดนานาวาลูกจากเมืองกะลิงกะลัดมาจะไปหาพระเวสสันดรจะไปยำจะไปใจเขามาปรึกษาหาเลือกันว่าปู่พามคนนี้อยู่เมืองกะละลิงกะละลาดเจ้าเมืองกะละลาดเจ้าเมืองกะละลิงกะละลาดไปขอจังพวกพระเวสสันดรหันว่าปึ้นใจหม้อใจง่ายก็ไปขอปึ้นผู้พามคนนี้ละมันเป็นคนมีเจตนาบดีเขาเลยปากันไล่ฆ่าผู้พามไล่ผู้พามดอกจะไปทางใดก็ไปอย่าผู้พามพามที่จะพูดกับจี้ก็บอกคนดังกับผู้พามเราจุจกเป็นที่เรียบร้อยส่วนผู้พามจะไปถึงมาไปถึงนั้นสนาญาติโยมลูกท่านได้ติดถามมาฟังในกันต่อไปเนอะโสนอนโตขอวางลาจุงฟ้าลามุนราสนาดังละเนี่ยเสียงเขาดีก่อนมาหอนเนี่ยนะนี่กันนะเจ็บคอนะว่าใส่กาบลาละแหมมาหอนมาลูนมาร้องหวนเพราะเนาะบัดนี้นะจะได้อำลาสัทธาหนุ่มเท้าปากามานั่งฟังธรรมตั้งเมื่อตาเจ้าขอมีอายุมันยืนยาวขอเทพเทวาอันอยู่16 ยันฟ้าและอยู่ในป่าไม้ไพรโสรักษาอยู่เมืองบนแม่โมทนาบุญกับศรัทธาที่มานั่งฟังธรรมมหาเจ้าเวสสันดรวัดจังกรรมและที่อยู่ดังบ้านจูคนขอได้ห้ำอานิสงส์ผลบุญเหมือนกัน
กันจู้ผู้คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมาตรปรารถนาอยู่ที่ข้ากำวัดกำว่าไปใจวันนี้ของมีโชคใหญ่เพื่อถูกหวยรวยเบอร์เพื่อถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสองตัวเขาเนาะเหมือนกันจู้ผู้จู้คนก็มีวันนั้นแลนนะติบุญตาปากาเลนะก็มีด้วยพระการดังกล่าวมานี้แลนะจูจังกาปัมบังดิตังทิยาอันกล่าวสังวันนายังจูจังกะกันจูจุกอากันดวนที่หาอันพระดับพระดาไปด้วยกาเธอว่าได้79ประกาศานิทิตาก็บังคมสมเร็จสะเด็จยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุ ท่านเจ้าวาดวัดสันทรายตำบลนอกแก้วแม่ตาจางห่างดงได้แสดงธรรมอันเป็นศิษย์เอกรูปหนึ่งของท่านพระประเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูโสพลบุญญาปรตุลุงบุญทองสุวรรณโนอดีตเจ้าคณะอำเภอแม่ริมรูปที่5วัดโสปนารามและยังเป็นดาวค้างฟ้าที่ลูกศิษย์ลูกหาได้เจริญรอยตามหลายตนหลายองค์ก็ไว้จะขอบคุณท่านได้แสดงธรรมได้ทำอัดได้ทำรถแบ่งเสียงหมาก็เห่าขานแบ่งเสียงพญามารก็ชื่นชมยินดีและขอบคุณพี่น้องอำเภอวิเชษนครแจ้หงแจ้ซ้อนเมืองปานได้เอาหยวกมาโน่นไปแดงมันแรงมันบุกวันนี้ก็แกงหยวกแบบแล้วก็ปีโกยโดยเฉพาะไม้จี้ดังเมืองปานดังแจ้หงแจ้ซ้อนมีนับมันก็มัดมาหือ4 มัดใหญ่เพื่อจะได้ร่วมพิธีเผาหลวงหิ่งไฟพระเจ้าในวันเจ้าที่6นะครับเนอะวันเดือน4เป็นนะคนเมืองคนยองเอาเปิดก็จะเผาโหลกันตี4ดังตรงดำเชียงใหม่เราปูนเอาดังนั้นการเทศกันนี้คือคนต้นพญานาคคนเกิดปีสีใจดีเป็นแขกเปิ่งนาคตัวแดงอยู่วัดจุ่ธาตุภาสิงเมืองปิงเขคัดมักหงกินหงดานไว้สาท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์เข้าประเคนกันใหญ่ปกวนก็เกิดปีนี้ได้71ย่างท่านมาก็ย่าง59แม่บุญยวงพร้อมกับญาติธรรมบ้านตลาดกลางปะหิวเทศบาลตำบลอุโมงค์ก็คนสองครับนะทำมาไปก่อนนั่นนี่ท่านผู้ฝากครับว่าทำมาสาธุทำมาเก่งคนเดียวเอาเกิดปีเดียวกันถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งพระองค์ท่านก็เกิดปีมะโรงเช่นเดียวกันขอพระองค์ท่านได้เจริญพระชนมายุยิ่ง
ยืนนานนะครับเนอะสาธุสาธุสาธุเลยพี่น้องบ้านทำเพิ่มภาคเมื่อบัดนี้ก็สดาบ้านโอกบ่เคยขาดสักปีปักต้นมานิ่มต่ำแสนเนอะปักเขานับได้หลายเติมมันก็ได้แสนกับนับเติมเดียวมันไปแผ่วได้ตั้งอกตั้งใจอย่าน้ำไม่ตาเนอะพ่อแม่สดาบ้านเฮาเนอะณบัดนี้เจ้าคณะสถาญาติโยมเฮาที่นั่งอยู่ในวัดจังกำและที่รับฟังอยู่ทางคลื่นสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดไฟหินก็ดีที่ตามมาฟังทาง YouTube ของวัดไฟหินก็ดีตั้งอกตั้งใจรับบอนหยาดน้ำไม้ตาลในภัยที่เกิดปีสีปีงูใหญ่ก็ตั้งอกตั้งใจรับบอนหยาดน้ำอยู่ที่บ้านก็เตรียมไว้เนอะจะได้ฮือปอนเป็นลำดับต่อไปยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติเอชิตังปฏิตังดุมหังคิปะเมวัสมินจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจโนปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาเอวังหนตุดีและอัจจนายวันนี้หมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งภายในและภายนอกหนแห่งห้องภายในหมายมีท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโดปท8ปรริญญาเอกวัดลาดวัดจังกำเจ้าวัดจังกำที่นี่เป็นเขาเป็นประธานหนแห่งห้องภายนอกหมายมีสันนิบาตการเข้าจุหนุ่มเท่าใจยิงบอกว่าจะเป็นคณะศรัทธาวัดจังกำว่าจะเป็นแฟนคลับรายการของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ตั้งขึ้นสถานีวิทยุทุกสถานีได้พร้อมใจกันตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมาดูภูผาราชดานังดวงดอกข้าวตอกดอกไม้กีละนาปัจจัยใจยะวัตถุทานที่กาหารสังฆทานมาถวายเป็นทานเนื่องในกีฆาการะการจัดทำตั้งทำหลวงเทศเวทมหาจารย์เวทสันดรจาดกประจำปีครบรอบในปีนี้เป็นปีที่15มาจุจอดรอดเติงงามใจทีคาการะบัดนี้ยามนี้บัดนี้นาเฮามาเทศนากันทวนที่5ชื่อว่ากันจูจกก็เป็นอันบัวละมวลเรียบร้อยแล้วเพื่อจะเอาพระอานิสงส์งานบุญกุศลนี้ไว้กับตนกับตัวก็ดีไว้ภายภาคหน้าก็ดีขอเจโตปนิธานะแม้นว่ากรรมกัมภาธนาของเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธามีด้วยประการสันใดสมินจันตุของยุ่งสมสลาวุธิไปจุเยี่ยงจุประการนั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีสมดังบาทคาถาบาลีสลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเพิ่นได้กล่าวเทศนาเป็นคาถาไว้ว่าปิโยเทวามนุสสานังปิโยโภมานมุตตโมปิโยนากะสุปันนานังปิมินสียังนะมามิหังนะโมสิริโภคานะมาสโยนะโมสิริโภคานะมาสโยนะโมสิริโภคานะมาสโยปวะสัพพิติโยวิวัจจตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวะตวันประโยสุขีติคายุโกภวะพิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายิโนจัตตารโรธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมเตสนานังอุติสัตตานังจตุปัจจัยญาณังนิพพานังปะละมังสุขังสาธุสาธุสาธุอิตังทานังกัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนจังอิตังสีลังกัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังวะนากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังวัฏฏะนินังสุขังวัฏฏะนิพพานังชาลังวัฏฏะนิพพานะปัจจโยโหตุ
นิจจังวันตามิพันเตสัพอัปปะราทังคัมมาทะเมพันเตมัญญังกตังปุญญังสามินาโนโมติตะปังสามินากตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพข้อเสนียดจันไรวิวัจจโยอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุนานๆกล่าวขอบคุณเดินมาคณะสัทธาที่มาโดยผู้พามนะกี่ข้าวน้ำข้าวดอนเนี่ยก่อนเนิ่กี่ข้าวน้ำข้าวดอนเนี่ยก่อนแล้วก็ปิกกี่ข้าวน้ำข้าวดอนเนี่ยก่อนสัทธาว่าสันทรายมาตานเนี่ยก่อนตานแต่แก่ได้ให้ได้หอมกันเข้ามาตานเนี่ยก่อนก้าวในนามของท่านพระมหากราบทูลพระนิมนต์นะครับในนามของท่านมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทกราบนมัสการขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูวินัยธรบุญเชษฐ์สันตมโนหรือว่าเก้าลานนานหลวงเนาะโอ้บ่นเราเอาใจเป็นอย่างยิ่งพี่น้องเนาะตั้งแต่เก้าตรงกลางแล้วก็ปลายปวดถมหมดอกปวดใจเป็นอย่างยิ่งพยมยกอันนั้นไปที่รถเนอะนิมนต์ฉันเพลกันเนอะท่านที่มานี่นะครับฉันเพลกันเนอะนิมนต์ฉันเพลก่อนนะครับได้เวลาที่จะฉันเพลแต่ว่าการที่หกก็เพิ่งฉันมาแล้วเนาะก็จะได้ขึ้นต่อนะครับการที่หกนี้นะครับเปิดมาเรียบร้อยเนาะเป็นจุลพลนะครับสำหรับคนที่เกิดเป็นงูตะกี้งูใหญ่วันนี้งูน้อยนะฮะงูน้อยหรือว่าปีมะเสงนะครับหรือว่าปีไส้อันนี้พุ่นเนอร์นะครับพุทธคยาประเทศอินเดียพุ่นเนอร์ต้นสลีมแต่ว่าเราไปที่วัดเจ็ดยอดนี่ก็ได้ครับเจ็ดยอดพระอารามหลวงที่นะครับจังเผือกนี่นะไปนั่นก็ได้เนอะวันนี้ท่านพระครูอภัยปริยติวิธานนะครับปริยติวิธานท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดแม่สารบ้านลุกนะครับอำเภอเมืองลำพูนเมตตาเดินทางมาถึงเรียบร้อยเสียงดีเหมือนกันเนอะนะครับจะขอเตะเลยเนาะสำหรับคนที่มีปีเกิดปีนี้เนอะครับว่าปีไส้เป็นงูน้อยนะครับปีไส้เปิ้งงูดูงามผ่องแผ้วจุโพที่แก้วสไลคำที่ตัสรู้ปัญญาหนานำพุทธคยาตำอินเดียปุ้งเจ้าโอ้ครับ35คาถานะครับ75คาถาที่75พระคาถานะครับพุทธคยาเจ็ดยอดเนาะนะครับหลวงพ่อพระครูอภัยปริยติธานนะครับได้เมตตาขึ้นไปตรงบนธรรมะแล้วเนอะเดี๋ยวเขาจะยกกันขึ้นมาตั้งไว้นี่เนอะนะครับเอาน้ำมาถวายหลวงพ่อก่อนเอาน้ำเข้ามาถวายหลวงพ่อก่อนโอ้ศรัทธามาเป็นหมื่นแล้วนะเนาะตะกี้มี200-300นี่มี20,000ปลายละโอ้โหนะครับใครให้พี่น้องที่ฟังอยู่ทางสถานี 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะคลื่นฟ้าหินมาปอเนอะนะครับนะครับนิมนต์ฉันก่อนเนอะนะครับนิมนต์ฉันก่อนนะครับดูก็ปิดเนอะประเทศไกลเนาะอยู่ทางตรงไกลต่อไปจะได้อาราธนาธรรมเนอะนะครับจุลพลป่าน้อยเนาะป่าน้อยสำหรับงูน้อยนะครับป่าน้อยสำหรับงูน้อยมี35พระคาถาแล้วนะครับ35พระคาถาปีมะเสงหรือปีไส้ปีงูน้อยนะครับทุกคนตั้งจิตตั้งใจเนอะที่อยู่ที่นี่ก็ดีที่อยู่ตามบ้านก็ดีนะครับจูจักปปังนิทิตังปริโยสานังเลย
สุดเสียงบ่เสร็จบัดนี้ก็มาถึงห้องเหตุจุลปนกันน้อยน้อยมาจากที่ถอยโดยหมู่นกน้อยนกน้อยละบินบนบินสอนโซนดอกไม้พายบนพระเววารำเววนเอียงแอนนาฝนต้องเข้าตนและนกโตนกเก้าและยางเฟยหิมมาปานเลยมานันมีกองด้วยเสียงนกร้องนอโจมเจยปูพามาเลยผู้หัวงอกไปรอบผ่านเจตบุกบอกหนตางไปถึงปางที่เจ้าอจุตระสีกาถามีบอกคลาอาจ35 บาทวางลงขอลูกศิษย์พระพุทธองค์ตนผ่านแผ่วได้เมตตาใส่กาก็แล้วบอกเงินนายแล้วก็เมตตาใส่กาไปหมู่สัทธายิ่งใจใหญ่น้อยตีแปลงใจนี้เรียบร้อยย้อนมีใจห้อยอยู่ตาฟังธรรมังอนุกัมปิมังปะชังอาราธันนังกะโรมาเขินนี่อย่างพูดจะมีสระเอกับสระเออจะบ่มีสระเออสระเอียนะเมื่อไหนก็ขอโอกาสท่านอาจารย์ท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทเรียนธรรม8 ประโยคเจ้าวัดจังกัมและก็ประธานโดยอบรมประชาชนประจำตำบลบางกอกขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มาฟังน้ำฟังธรรมตั้งธรรมหลวงเตะธรรมหาญาติของวัดจังกัมในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่15สมาภาพนั้นก็ได้รับความเมตตาธรรมจากท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ด้วยดีมาตลอด15 ปีกว่า15 ครั้งเนาะที่เขาได้มาเทศน์ธรรมที่นี่ในวันนี้ก็มาจุจอดรอดถึงกันจุลปนนี่ป่าน้อยเนาะบอกว่าใหญ่สักเท่าไรมหาปนบุญป่าใหญ่
ก็กำลังจะเจ้าเหมาะเข้าป่าเนาะไปปะพันเจตบุตรซึ่งกรรมที่5ตู้โจกคนก็ได้บรรยายให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังไปแล้วเนาะก่อนที่จะเข้าสู่การเทศธรรมนั้นอาตมาภาพก็จะได้ใส่กับเก้าแล้วก็เทศธรรมแล้วก็จะสรุปธรรมมุสธาญาติโยมได้ฟังอีกสักเล็กสักน้อยแล้วก็ใส่ตามไปตามลำดับไปการทำเนี่ยจะเอากุมารเดินดงเนินศรัทธาญาติโยมถ้าคือมันเปิงอยู่บนกุมารลำบากบนอันนี้แต่งมาสดๆร้อนๆสันทาตังตั้งยิ่งใจใหญ่น้อยปากันแปลงใจนิ่มเรียบมาจุงก้อยฟังกุมารปามาแสนทุกขังโศกต้องปางมือสองเจ้าพี่น้องได้พรากห้องพระเตต้องหนอดงกันหาจารีน้องอาทก็มาร้องรำให้ถูกเขียนบุกตีผู้พามเท่ามันตึงบอกผานี้เมตตาสองเจ้าเอาเครือเขาผูกมัดแล้วลากสองเจ้าที่ไปสองกุมารนอทก็มาร้องรำให้นอวอนนะยังเวสสันดรราชพระปิตาแห่งเจ้าร้องเอิ้นสั่งแล้วนอว่าขอปอกเจ้า
ว่าเป็นกรรมดีๆกับพระแม่เป็นเจ้าโอ้กันว่าแม่มัททีมันรอดแล้วจักหายโศกเศร้าไหมบ้าขออัญเชิญพระพ่อเจ้านิลาเอาจังแก้วแม่แก้วโมอิงสาตั้งรูปสัตว์นานามิงแก้วติปอปรัญญาปันตกแต่งไว้เอาเป็นเครื่องเล่นหนอสองขออัญเชิญพระปอกเอามาฮือแม่มัททีเตรียมตากันแม่มัทธิราได้หันมาอาจารย์มิงแก้วโอ้แม่ก็จักหายสางเตียงแต่นอที่สามจะนายวานลูกเต้าได้หนีจากดาวกระหายตาพระสุริยะก็ตกไปตำลามาเป็นตุกขังกับแก้วกำมาพายามเมื่อย่างติวพระจาลีโลกงาตาจริงแจ้งภาษาลายว่าเปิ้นจะเอาไปเป็นตาสีจังสาอย่าร้องให้เตอะแก้วกำพาแม่ยอที่เดียวการหานาดน้องเต้าไปเหลวเหลวนางย่างเตียวไปร้องกันว่าไปรอดติดยากนางก็ร้องให้อืดนะโอ้ยสาว่าโอ้
ทุกข์ในโลกสงสารปุ่นเส้นทรมานนักเทบทใจนอนพอตะวันก็ลงไปต่ำมาคุลับเหลี่ยมน้อยเหลี่ยมน้อยหมอกหัวอ่อนพระสุริยาเตียงฟ้าก็มาลาเดินจอพระสุริยายามตอนก็มาร้อนเอาหรือว่าเจ็บด้วยแสคอนก็หากพอปานสงสารนี่นา มนุษย์โลกสงสารบ่มีไผปานเตรียมเพียบได้มาเป็นตุกขังแต่สานอสว่าจางแตกก็แตกไปเถอะจางตกก็ตกไปเถอะน้ำตากันนะเฮ้ยน้องแก้วโอ้พระสุริยาก็ตกลงไปโปนฝูงหมุนนกแก้วก็มาส่งเสียงเอื้องฝูงหมูกวางควานนานก็มาเปิดโผก็หมู่ราชสีเสือคงก็มาส่งเสียงร้องดังมีก้องตัวห้องต้องบอกกลางนางนี้หมู่ปังสีฝากก็มานอนก่อนร่วมห้องวิดวิ่งเต้นเป่าเปิดบ้านเย็นเยือกอยู่วอยวหมอบเมยข้างก็ตกไปสอยสอยตะวันป้อมอยก็มอยตกไปลับมาเป็นตุกขังกับเกี้ยวกรรมเมื่อนอนพามปูดเท้าหัวปอด
มันก็มารีมเดินจรบ่มีวางจักนอนยังจอดลงได้กันว่าสองละร้องลำไห้มันก็ขนาบไปก็มีว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังเจนตามปุณโตพระมนังโปเจตวาปัฏฐญาสัทธญามันตุโนตุมปัญเจวาปังกามิงกาสตินตัวมังเกตัมเปตัวตังกิราตังอุคิมปินตัวมหาสันตันสวัสสิโนกาสจิงกะโตอาหาลำดำธรรมันเตสันนาส่วนว่าปรันเจตาบุญใจงามยังจูจังกับพามพุทธาวะเพื่ออิ่มด้วยข้าวนำโพจันอาหารแล้วก็เฮือตุ่มพระอันใหญ่อันเต็มไปด้วยน้ำเพิงขาดาระสุขแห่งใสบ่สาวเพื่อจะเอาเป็นข้าวไตข้าวทงผ้าเนื้อผู้จงใจกว้างจังบอกตีอยู่พระเจ้าจังกษัตราก็ยกมือขวาไกวกว่าจีวาวาดแก่จินนาปามจักบอกยังสารางามก็กว้างแห่งพระเจ้าจางเป็นสันดอนก็กล่าวยังอันตีก่อนตั้งต่อไว้นาโลราชมังกาว่าดูราพามผู้บอกกูว่าท่านปลำจุงมานีโกนจังบอกที่เมื่อรู้ที่อันสันลมข่าวนั้นกลมงามเลิศแล้วเตียนย่อมเต็มไปด้วยหมู่แก้วอินพาจิวว่าเข้ากันธรรมาตันนาพระเยเว้นสันตลานเจ้าจังอยู่เสพสังกตำผลด้วยเมียตนเลิศแล้วกำตั้งสองลุงแก้วอุดมในอาสาลมบนที่ใดท่านจุงเข้าไปกว่าตามตั้งนี้เตอเตสังกุณาอันว่านุ่งต่างลางามเลียงเสียงกองเสียงมีกองมัวเมาเขามีหัวใจจมจืนนั่งกว่าหมื่นลายแสนมาจูแดนจูดาวจำไปเป้าเล่มไปตาดมีเสียงหวานใจเจ้าเหมือนดังเสียงคำทิพย์แห่งนางฟ้าอันอยู่ในแหล่งลาจิวันนั้นตาวะอุญญาณนั้นแลดูราตันปรามอันว่าป่าไม้นั้นก็โด่งใส่ไปผ่องเต็มไปด้วยดอกไม้ยองเรียงรายแม้นคนตั้งหลายไปรอที่อันในปาฏินั้นก็จะยินดีเป็นที่สนุกมีเส้นเต้าแม้นคนอยู่เก่าก็ยินดีอันสามโมอันว่าอันสันลมบนตันได้อันอินทธิราชดักแต่งไว้ดูงาม
บ่กลัวข้ามก้าวสู่เหมือนตีอยู่แห่งเทวดาทั้งหลายและปรามเฮยยันทาเวสสันตาโรส่วนอันว่าปรัญญาเวสสันตาลาแกนได้อยู่ป่าไม้วงกลมีใจจุกะตำเปลี่ยนจุกคำเจ้าเนื้อบทสาวสองสายงามท่านปลำไปลอดในตีนั้นก็หากจักหันพระดาลงทำตนสร้างสวัสดอยู่กับดังรัตราชเทวีกับเจ้าจารีและกันหาลุงเต้ากลางดันดาวดงเรียมพระราศีตนบุญกว้างสินบอกมั่งอยู่ภาวนาตาเล่นโตตันก็ตะลงพันนาวิเศษเอาเป็นพระราศีเธอขอยืนกันรินยาวยืนบวชเก่าจืนเป็นจันดานยอมมือสาจมจอบไฟนบนอบกองไฟเปลี่ยวไฟใสแสงบ่สาวจุกคำเจ้าเป็นอำเภอตุลาตานพามัวออกโกนจางบอกด้วยดีปากม่วงมีสองพวกมีอยู่ที่ไกลโบกกรณีวันนะมีประหลาดเป็นดังเขียนพัดเขียวงามโทประการหนึ่งอันว่าป่าที่นั้นเต็มไปด้วยต้นตาลลันสะสู่ไม่เฝ้าอยู่ใหญ่ใหญ่ก็มีเต็มไปตรงตาปุ่มเป่งป่าเป็นนามรุ่งเรืองงามใจน้อยเป็นดังคนหักร้อยหักกรองมันตาไม่ตั้งพองฝุ่งเป็นดอกมีกังขอบมังกาส่งสุดตาสุดพอเบือนดังไปเจาะไปตรงและปั๊มเฮยดูแลท่านความปูดเท่าตันจุงเข้าใจฟังโบกกรณีอันประเสริฐดอกบัวเกิดแก่มผู้บนจังก่อนสนกีบการตั้งดอกปันและดอกบัวเครือหล่นตรงเนื้อมือแก้มพักบงหล่นสันพุ่งแก้มบายกล้านตากไปไหลซ้ำเกิดเป็นน้ำบาดหอมดูเจียงคานใจช้าเหมือนโบกรณีฝากฟ้าอันอยู่แหล่งลาคงสวรรค์และพามเฮยพระเมดุราตานฟามปูดเอาโกนจางกล่าวอยู่ตีอยู่เจ้าอุดมคืออาสาลมเจ้าจ้างอันอยู่ในป่ากว้างพนมพายเรียลายไปตุกขอบแดนดาวขอบหิมมาวาลมจอยไปมาบ่ไรปัดแต่ไปไตทั้งกินาเลวปัดไปหนปัญจิมาใสสองปัดเข้าปองตามต่างประการหนึ่งส่วนบงกรณีอันนั้นนะมีตั้งหมู่ป้าฟ้าเล่นเต่าน้ำงูเกือกดำมังกรปูอ้อยนอนแต่ฝั่งนาคน้ำกังในวังป่าดุกยังมีมากป่าน้ำอากยินดีเงี้ยงมันมีปิดมากเต็นประภาคในวังมีตั้งป่ากังและป่าขามีเกิดมาจากต้องอาที่ตื่นเต้นเรายินดีก็เกิดมีในโบกรณีนั่นแหละสังกุณาอันว่านุ่งต่างหลายมุนมากอยู่อันหากลายพลังการร้องคันการเสียงมวลมาพร้อมส่วนสาระเขาเกิดมาสองคาบคือเกิดมาจากต้องสังกุณาและเกิดมาจากในไข่ตัวน้อยใหญ่เสมอกันเขาเกิดมามีวันนาลายหลากเป็นดังตาหนักใดอันมาปากันตาลาเกิดกองแล้วร้องอาดร้องซึ่งกันโมตันตีก็จมเจิญยินดีสาสู้กันด้วยหมุนองกูตัวเป็นพวกเมียร้องเสียงเสียสวัสดกองตัวป่าตั้งมวลเล็บรำเฮยพระเมดุราตานพรามอันว่าปรัญญาเวสสันตาลาเกณฑ์ได้อยู่ในป่าไม้แดนใด
ด้านพรามไปก็จักหันบอนยาตันจุงเข้าไปสู่ป่าดงตานตันทะลงพันนาวิเศษผู้เก่าเขตเป็นราเสถือขอกำลีเกี่ยวได้ยังลูกไม่เป็นเครื่องกูจะจำมาว่าสีตานุงนังเสือลายสนที่นอนเนื้อติดอรันเนต้านยออันจุรีน้ำมันสร้างการตามโบราณแบบเบาทุกคำเจ้าเป็นวัดแห่งเจ้าราศีนั่นแหละอันว่าติโยปรัญญาเวสสันตาลานั้นอันความเจนตามบนปอบไม่ดูงามส่วนจูจังกับหามนั้นสายมันก็ได้ยินดีแห่งกรรมบันเจนตาบุตรน้ำออกกล่าวโดยบอกคนต่างมีหัวใจอันสลาพามใบบาปจักพาสลายยังกรรมอันเปิงใจจริงกล่าวว่าดูลาในพันใจต่อเจ้าใจมอลันโกส่วนว่าเขาสัตตุไลดวงใหญ่น้ำเพิงใส่จุอันวัดนังใจวันดวนที่แปลงเฮือพี่ปามามีตั้งข้าวนมเด็กงาแหล่งข้าวก้อนน้ำอ้อยหวานจืนจ้อยเจียงจินเป็นของกินแห่งคนเฒ่าปู่ก็จักไว้แก่เจ้าอู้ใจกว้างบอกคนตั้งแก่ปู่ผู้เฒ่าปู่ก็รู้ว่าคุณแห่งเจ้าอยู่เหนือหัวและหลานเอ๋ยตั้งสู้ตัวเจนตาบุตรพรันเจนตาบุตรได้ยินพรามกล่าวไว้จะใจน้ำมามันก็กล่าวว่าจะสนองตอบกล่าวขอบกำพามบดุราภามือผู้บอกงามมีเป็ดแห่งเท่าพ้นแป่งเหลือคนเดินไรสนปับไม้ก็หากบอกไว้จุอันตันจุงเลี้ยวปันเตียวกว่าเดินไพลาดงไก่ส่วนของกินอันเพิ่งใจพอแบ่งพันหากแบ่งไว้เฮือตนก่อเกิดกองแล้วร้องร้องซึ่งกันโมตันตีก็จมเจิญยินดีสาสู้กันด้วยหมุนองกูตัวเป็นพวกเมียร้องเสียงเสียสวัสดกองตัวป่าตั้งมวลเล็บรำเฮยพระเมดุราตันพรามอันว่าปรัญญาเวสสันตาลาเกณฑ์ได้อยู่ในป่าไม้ดันดาด้านพรามไปก็จักหันบอนยาตันจุงเข้าไปสู่ป่าดงตานทะลงพันนาวิเศษผู้เก่าเขตเป็นราเสถือขอกำลีเกี่ยวได้ยังลูกไม่เป็นเครื่องกูจะจำมาว่าสีตานุงนังเสือลายสนที่นอนเนื้อติดอรันเนต้านยออันจุรีน้ำมันสร้างการตามโบราณแบบเบาทุกคำเจ้าเป็นวัดแห่งเจ้าราศีนั่นแหละอันว่าติโยปรัญญาเวสสันตาลานั้นอันความเจนตามบนปอบไม่ดูงามส่วนจูจังกับหามนั้นสายมันก็ได้ยินดีแห่งกรรมบันเจนตาบุตรน้ำออกกล่าวโดยบอกคนต่างมีหัวใจอันสลาพามใบบาปจักพาสลายยังกรรมอันเปิงใจจริงกล่าวว่าดูลาในพันใจต่อเจ้าใจมอลันโกส่วนว่าเขาสัตตุไลดวงใหญ่น้ำเพิงใส่จุอันวัดนังใจวันดวนที่แปลงเฮือพี่ปามา
มีตั้งข้าวนมเด็กงาแล้งเก่าก่อนน้ำอ้อยหวานจืนจ้อยเจียงจินเป็นของกินแห่งคนเฒ่าปู่ก็จักไว้แก่เจ้าอู้ใจกว้างบอกผลตั้งแก่ปู่ผู้เฒ่าปู่ก็รู้ว่าคุณแห่งเจ้าอยู่เหนือหัวและลานเฮยตั้งสู้ตัวเจนตาบุตรพรันเจนตาบุตรได้ยินพรามกล่าวไว้จะใจตามมามันก็กล่าวว่าจะสนองตอบกล่าวขอบกำพำบดุราภามือผู้บอกงามมีเป็ดแห่งเท่าพ้นแป่งเหลือคนเดินไรสนป่าไม้ก็หากบอกไว้จุอันตันจุงเลี้ยวปันเตียวกว่าเดินไพละดงไก่ส่วนของกินอันเปิงใจพอแบ่งพันหากแบ่งไว้เงินตนก่อคือเข้าศัตรูก่อนสันตุย่อยกินได้ก่อยแรงมามีตังขนมเด็กงาเก่าก่อนน้ำอ้อยหวานจืนจ้อยตานันกูก็บอกเอาในทงตันจักในจักไว้เกตันผู้เดียวอันจักเดียวไปนาเข้าสู่ป่าไม้ตั้งไก่นั่นแหละประเมดุราปราเมอันว่าหนตั้งป่าไม้ปนไอเต่าในตินเดียวผู้จักเดียวเข้าสู่ที่อยู่เต่าเป็นจีเป็นหนต่างดีปันลอดเกี่ยวซับสอดเกเรลานยินดีจริงได้บอกแม่นผู้เจ้าจังออกมาจังสาลาตันเต่าปากดันดาวดงเกี่ยวหนต่างเส้นเดียวสื่อนักแลถ้าการหนึ่งมีเจ้าราศีตนหนึ่งอยู่เสียดสร้างกังป่ากวางดงรีจือว่าอันจุนตาราศีตนสักสวาเตียนยอมกินลูกไม้อาบหัวมันละเป็นของฉันตรงคำเจ้าบ่โศกเศร้าหิงสากันตำเมตตาภาวนาทุกเมื่อใจใส่ใจเชื่อยินเดบวชเป็นจีเสพสร้างแฝงไฟข้างต่างเตียวผมบ่เกี่ยวสร้างเส้นบ่ตื่นเต้นโมหามีตันตาพรำปอมเขี้ยวบ่งอมาส่องข่าวงามมีหัวติดตามไปด้วยฝุ่นบ่ซ้ำฝุ่นกันได้ถ้าร้องสิ้นใส่สลอดตันเข้ามาบวชก็สดใส่ตันใส่ใจเป็นพระเต็มองค์อาจหมวดเก้าว่าเป็นจันดาจำมาว่าสีนงลายนางนงนางเสือลายสนที่ดวนยาวดิ่งรุ่นพอว่านอนเหนือดินบ่มีศาสตร์ใบไม้หลวดปูเหนือแดนสาดายินจงเจ้าใบนอบนอบกองไฟมีเปลี่ยวไฟใสเหลืองหลากอันนี้หากเป็นวัดแห่งเจ้าราศีตั้งหลายนั่นแหละดูแลท่านพรามจุงก้อยเข้าไปกาโคตต่างเก่งคนเก่าสูตรที่อยู่เต้าองค์กักงามแล้วจุงถามตุกสลอกแดนดาวกอกมักกาส่วนว่าเจ้าราศีตนนั้นนาจักบอกเราไว้แก่ตันพรามบ่ญาจะละนาส่วนจู้จังกับพามพุทธาวเชื่อจะแต่พงพามได้ยินกำใสมันอันพันหากบอกที่อยู่เต้ายอดกระสันตาปัตกินังกัตตัวมันก็กระทำวัดแวดปัตสินใจยินดีจมชื่นนบน้อมยืนอันจุเรเจ้าอาจุนตาลสีตนบุญกว้างอยู่เสียบสร้างแดนใดมันก็เข้าไปในที่นั้นอันแลก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แล
ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสำหรับการจุลปนนี่มีอยู่35พระคาถาการบ่ใหญ่การน้อยเนาะมันก็บอกพอยาวสักเท่าใดรู้สึกว่าการจุลปนนี่จะบางหรือบ่เนาะพออาจารย์เนาะจะว่ากินฝืดกงพอฝืดสักเท่าใดนะมันพอให้พอดีเนี่ยแต่มันรอเมินไปหน่อยเนาะเป็นเนี้ยที่ไหนๆก็มาละศรัทธาญาติโยมช่วยกันประคับประคองกันไปเนาะตะกี้นี่ก็การชูโชคในคนก็ว่าจนละเอียดละออนะเลยไม่เอาการจุลปนพวกเขาว่าดีละเขาได้ว่าอย่างนั้นผู้พามจุหรอกศรัทธาญาติโยมเนาะผู้พามมันจุหรอกมันเก่งมันมีวาทศิลป์ผู้พามนี่นะอันว่าตัวมันงามนะแต่คารมมันดีผลสุดท้ายก็ยังว่าพานเจตบุตรเนี่ยเป็นพานของพญาเจตลาดหรอกเนาะพญาเจตลาดนี่คนสั่งนักสั่งหนาเนี่ยเจตบุตรระวังเน้อตกเก่านี่อยู่หน้าด่านป่านี่นะห้ามเด็ดขาดถ้าบัจเจราชบุตรบัจเจพญาเจ้าเมืองเนาะบัจเจราชสารจากราชสำนักมานี่ห้ามเด็ดขาดจะต้องพอผู้ใดนะอาศัยมา12ตัวเป็นบริวารแล้วก็มีธนูอาบยาปิดเอาวันใดวันหนึ่งไผ่สลัมเข้ามาเนี่ยพญาเจ้าเมืองคนมาได้บอกเข้ามามีสารมีอย่างเข้ามาเนี่ยคือยิงตายคำหั่นเลยคนดูไว้อย่างว่าศรัทธาญาติโยมผู้พามเนี่ยถ้ามีบอกพริกบอกเกลือบอกปลาแห้งปลาแห้งตายนะบอกคือโดนเนี่ยเนาะดีนะมันสบายไปเนาะทุกโจกคนบอกเนี่ยมันสบายไปตัวหรอกโคตรตกปีได้ก่อนเนี่ยราชสารจากพญาสนใจมันได้นะถ้าหากว่าจะมาหลวงล่ำกำเกินคำใดเนี่ยไปคาดใจพญาสนใจนะบอกคืนพ่อว่าเดี๋ยวนี้พญาสนใจนั่นอภัยโทษคือพระเวสสันดรแล้วหลังจากตีตามจ้างปัจจัยนาเขตตามสภาพการในบ้านในเมืองเราก็ถูกขับไล่ออกเมืองไปนั่นนะเนี่ยศรัทธาญาติโยมอันเนี้ยเป็นหลักฐานแต่เปิดมาได้นะเปิดได้เป็นพระบรมราชโองการต้องไปเปิดที่ปุ่นเจ้าตัวมันดีกับมันเปิดถ้าเปิดเอาไว้บอกเนาะมีใบตองรุดออกมากับปลาแห้งกระเล็กออกมากับยุ่งนะแล้วก็ทีนี้ปู่พามเนี่ยก็ใจว่าถ้าศิลหล่อจนปุดโธ่ตายใจเนาะเจตบุตรตายใจกันยังได้หรอเนี่ยคนเราเนี่ยจะดีกว่าอยู่ที่ปากจะให้อยู่ที่ปากนะปู่พามเท่าเหมือนเดียวกันเนี่ยแล้วก็หลอกหล่อจนพานเจตบุตรตายใจปุดโธ่ใจปู่ที่นอนยังดีเหมือนแต่งานกันปุดโธ่ได้นอนมามึนแล้วนี่กลับไปขอตานมาเนี่ยได้ไปนอนมึนแล้วดีนอนตีดีๆมันปุดวัดทำหมดแม้แต่กระทั่งว่าลูกมากกว่าได้กินนะเสาะเข้าปลาอาหารทุกสิ่งทุกอย่างคนเป็นนายพรานหรอกปุดโธ่เนื้ออันเปิดห้องว่าสปะเนื้อจากแห้งแดดเดียวอย่างก็ได้กินมากกันผสมน้ำผึ้งเนาะน้ำผึ้งน้ำมิ้นได้กินจนอิ่มน้ำสำราญจะก็ลืมไปกันศรัทธาเข้าไปแล้วแหละเนาะยังได้ก็ดีก็คือหาความฮักของลูกเขานั่นนะกิเลสนั่นนะศรัทธาญาติโยมคือหานางมิตรตานำไปก่อมไปถ้าหากว่าไปนางมิตรตาจะหนีแล้วหรอกมันจะเหือผลสุดท้ายก็ถามเนาะถามพานเจตบุตรกับตั้งไปที่จะเข้าไปหาพระเวสสันดรไปเขาวงกฏกีรีปุ่นเขากันธมาศศรัทธาญาติโยมสูงเชียดฟ้าเลยนะพุทธมจะทำได้ถ้าก่อนจะไปถึงพูดเนี่ยมันจะมีเขาอันชันเนี่ยหลายอันหลายอย่างเขาแต่ละลูกเนี่ยคนเกาะพารณาถึงต้นไม้ป่าไม้สูงใหญ่เสียวใหญ่มีห่มมีเงาอันเป็นดอกเป็นดวงก็หอมขึ้นไปหมดศรัทธาญาติโยมลมปัดไปปัดมาพอเปิ้นว่าพอยังเสียงหิ่งก้องเหมือนเมืองสวรรค์ศรัทธาญาติโยมตะก้อนน่ะเป็นอันแท้นะเนาะเป็นอันใช่กับเพราะว่าต้นป่าต้นไม้มันถูกทำลายหรอกถูกตัดถูกอย่างหรอกงามศรัทธาญาติโยมพอได้วิหารก็ได้คนวาดไว้หั่นมันแล้วก็ถึงตั้งน้ำตั้งอย่างอุดมสมบูรณ์เนาะไปมีปูปลาหอยกุ้งเน่งเนี่ยปุ่นจะเข้าไปเนื้อตางนี่ลัดเลาะเข้าไปไป
เลยๆตัวตามตังนี่ไปตังมันบอกว่าใหญ่สักเท่าไหร่เนอะไปเตี่ยวไปเตอะกันนะแล้วก็ที่นี่ก็ถ้าหากว่าไปถึงที่ถึงตังเราก็จะมีพระฤาษีของตนหนึ่งเนอะคนปั่มเป่งเพียนภาวนาอยู่ฮะนะคือเขาไปเขาก็ไปไหวไปสาเปิ่นนะเปิ่นโอ้เข่งเนอะนกนอกกองไฟเขาไปหาเปิ่นเตอะนะแล้วก็ถามเปิ่นต่อว่าแถมบ่าที่อยู่ของพระเวสสันดรนะกับเจ้าจารีกับนางเบนางมัททีเนี่ยเปิ่นนั่นอยู่ตั้งตัดใดทำไปปิติอันเนี้ยศรัทธาญาติโยมก็อยู่ในลักษณะว่ากันยุรพลนี่มันยังบาดเจ็บปลาเลิกตลอดเนาะถ้าเป็นไปก็มองอย่างตีร้อยเลยกันเนาะมาปานนั้นนี่มองเป็นแพะเนี่ยนะแล้วก็เปิดพารณาหลายอันปัญญาไปถึงพุ่นจะมีสักบกพรณีสีเจงจตุรัสเสมอกันดอกบัวงามกูงามทุกสิ่งทุกอย่างซักน้ำซักป่าเนาะทางบนก็บินบนหนอากาศก็มีนกโอ้สปักสเปดห้องเจียวเจ้าไปมาอันเนี้ยศรัทธาญาติโยมว่าที่จะไปถึงพุ่นดีกว่าใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันถึงว่าข้อคิดกันเกิดจากกันเนี่ยศรัทธาญาติโยมพอที่จะประมวลได้ว่าเขามีข้อคิดคติธรรมที่เขาได้จากทำกันจุลโภคนี่ก็คือเปิ้นว่าถ้าหากว่ามีสตินะแต่ว่าเขามีอำนาจแต่ว่าเขาขาดอำนาจเนาะแต่ว่าขาดปัญญาเนี่ยเขาจะโดนคนอื่นหลอกได้ง่ายเหมือนเดียวกันศรัทธาญาติโยมทานเจตบุตรเนี่ยก็โดนผู้พามเท่าหลอกเชื่อง่ายหูเบาศรัทธาญาติโยมเนาะหูเบาคนเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นอันน่ะท่านหน่อยนี่หน่อยท่านหน่อยนี่หน่อยจืดเนี่ยข่าวเดียวเขาไว้เนาะโทษมันมาไว้ศรัทธาคนประกาศยังมั่วยังมั่วงดแต่นี่สบายศรัทธาอย่างงดก็จังเขาทุ่มเดินรอดเข้าไปไอ้มุมนี่เป็นมุมสงบหรอกเนาะวันเนี้ยมุมสงบมันผูกก็ส่งท้ายปีเก่าเนาะแล้วก็ต้อนรับปีใหม่วิธีไทยวิธีพูดเนี่ยมีปัญหาศรัทธาญาติโยมมีปัญหาอันที่มันตึ้งตั้งเนี่ยอันนั้นเขาจะดุ้งอย่างกับจะดุ้งหยกนะแล้วก็ข่าวออกมาก็ปากต่อปากใจสติปัญญาของเราตอนนั้นพิจารณาว่ากันไปเลยแต่จริงเบิ่งจะได้ห้ามมันได้ห้ามออกปากสักคำแล้วก็เพ้อไปเนี่ยศรัทธาญาติโยมเป็นไปอีกแล้วก็แถมข้อหนึ่งคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดความโง่นั้นตกอยู่พันจิตบุตรนะความฉลาดนั้นตกใส่ผู้ว่าหมดนะถ้ามันฉลาดนะศรัทธาญาติโยมมันไปได้เข้าแล้วโดนดุดอกธนูนั้นยิงตายของมันนะครับเนี่ยแล้วก็แถมข้อหนึ่งก็คือถ้าไว้ใจทางวางใจคนก็จะจนใจทุกเขาศรัทธาญาติโยมบอกจำไว้เถอะนะเอาไปไว้ใจคนอื่นนักลงไปไหนตั้งมีตัวใดคนโทรมานี่กลิ้งหน่อมเดียวตั้งอยู่ในโทรศัพท์เนาะคนบอกคือโอนก็โอนบอกคือบอกเอาก็เอานะเดี๋ยวปล่อยเอาไปมาสะดุ้งยะไปเป็นแสนพูดละเฮ้ยเนี่ยเปิดหอบไปเป็นเกือบมือเปิดตู้อกตู้ใจอันเนี้ยศรัทธาญาติโยมก็ลองขึ้นพอพันจิตบุตรกระบุพามนะอันนี้ก็ขอฝากการจุลโภคเนี่ยศรัทธาญาติโยมนะการน้อยเนี่ยคือศรัทธาได้พิจารณาแล้วก็ต่อไปนี้ก็จะใส่กาบปลายพันสักน้อยเนาะคือศรัทธาญาติโยมได้ฟังแล้วก็จบเลยมีหลังนั้นเลยเมเตตาจะไปฟังตีระกังเนื้อศรัทธาหนุ่มทางโอดสาฟังไปแถมสักน้อยหนึ่งมันบอดใจจะพอนั่งโอดสาฟังไปเตอะ
ศรัทธาต่างตั้งยิ่งใจหนุ่มเท่าปานการจะได้จมและสร้างขอสุมาเฮียเตอร์ตีนเฮาเป็นเน็ตอยู่นี่ซากันบ่ถึงฝั่งกำหน้าเฮาก็ตึงบ่ลงไปบาดนี้ขออัญเชิญศรัทธาพี่น้องรับเอาโจกเอาใจใส่งามบ่เศร้าขอมูลาศรัทธาเจ้าจุงได้สมอกสมใจแต่เตียงแต่หนอเดเลเหมือนว่าตีติดพัฒนาขับไว้ขอคือต้านตั้งหลายนานสายจุงงอกงามเจริญอัตตมาจังปานขอเฮือคนไข้หายหนีบอกฮือมากวนเบียนควีตั้งแต่นี้ไปแน่ตั้งขู่ผุ่มข้อภัยจัวจุงนิราชไปต่างข้อปางกว่าได้ก็ยังได้มาเกี่ยวข้องไหลลงบวกลงอย่าได้ปีปอกะขึ้นมาอาตมาได้กล่าวถอยอนุสรณ์เป็นกรรมจยมงคลหากแล้วไปเป็นแล้วจักได้สั่งอำลาพี่น้องสั่งลาไปขอลาศรัทธาพี่น้องบอกว่าบ้านไกลบ้านไกลกันว่าติดใจอะไรก็มีแถมคำคราวนี้บอกเตดบอกดีขอกรรมศรัทธาครั้งจุงได้ลดโทษหนอหายการว่าเอาลา
ธาเกียวจุงก้อยปั๊มเป็นทางได้ไปถึงติสาอันเป็นความดีเตียงศรัทธาเจ้าก็อยู่เจริญนะดีแลนะจุราวันนาทิตาขิญาสังนาวิเศษจาองเหตุห้องจุรปนอันพดามพดาไปด้วยกันใน35กันธาก็บังกรมสำเร็จเสด็จอันทะมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุกับจุลพล35 บาทพระคาถาเป็นที่ละเมอเอาใจครับเมตตาในท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระครูไทยปริยติวิธานนะครับเจ้าอาวาสวัดแม่สารบ้านลุกอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนฟังแล้วกึศตึงหาจำรักทัตสิริเนอนะครับม่วนแตะม่วนว่านะครับตั้งต้นตั้งกลางตั้งปลายครับจากนี้ไปจะได้น้อมถวายจะดูปัจจัยทายธรรมกันเทศเนอเรียนเชิญแม่กายแก้วกิติบุตรมาจากบ้านตานบ้านแซมประตานบ้านแซมเนอแม่ยังอยู่ก็อยู่เนาะเข้าน้อมถวายกันเทศกันนี้เนอนะครับแม่กายแก้วกิติบุตรนะครับบ้านประตานบ้านแซมบ้านเฮาเนี่ยใกล้ๆนี่นะครับไป2 คนก็ได้เนอะแม่2 คนแม่รัตดาวันจันทรวรรณเนาะป่าสางามถึงบ้านแซมถึงป่าสางามเนอะลูกขึ้นยืนก็ได้เนาะลูกคนยืนแล้วก็เอาแตะที่ทำก็ได้แล้ววางที่เดิมเนอะแม่เอาแตะที่ทำมาวางที่เดิมเลยแม่เอาแตะที่ทำอาจารย์นะสาธุสาธุสาธุเอาวางที่เดิมเลยแล้วแม่ติ๊กมานั่งที่เก้าอี้นะแม่เนอะเตรียมน้ำยาเอาไว้นะครับจะได้กรวดน้ำแผ่เมตตาไปหาใครก็ได้เนอะที่เขาขึ้นตึงหานะครับตั้งจิตเจตนาดีๆเนอะศรัทธาญาติโยมพักผ่อนสักหน่อยเนาะยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาดีและจะในวันนี้ไม่มีสมณศรัทธาและบุรศรัทธาสมณศรัทธาไม่มีท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิมาภินันโทพร้อมด้วยศรัทธาตายกตายิกาทั้งหลายมวลหมู่ต่างก็มีปีติจงจืดยินดีเข้ามาสู่วัดวาอารามน้อมนำมายังมาดูปุภาราชางามดงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเทียนมาบำเพ็ญไว้ท่าเป็นก่อนหน้าและน้ำตาลพร้อมด้วยจตุปัจจัยทายธรรมตามทั้งหลายมวลผู้นี้กำจูปุจจายังทำกันจุรปนวาสนันแต่เดรีบัดนี้ตนตัวแห่งเราอันเป็นลูกศิษย์แห่งพัตตสปนตนพิเศษก็หากมีธรรมะเมตตาไว้หน้ารับเอาแล้วของอินของทานทั้งหลายมวลฝูงนี้เพื่อแล้วเสียยังกรรมกัมภาธนาเจโตปฏิฐานโตอันเจ้าเก่าเจ้าศรัทธาทั้งหลายใดนั้นนึกกึดใจแล้วไหลหลังทางออกปากหากมีโดยประการสันใดสมิจตุขอจุมปันอุดม
สมสารบุตรจุยงจุประการอันผลบุญตามทั้งหลายบนถุงนี้มีมากกว่าแม้ว่าจะเผยพายหลอดไปถึงสัมปันธวงศาญาติกาพ่อแม่พี่น้องพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรที่พระบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายก็ขอให้ได้มารักษาได้มาปัตตาดุโมตนาทานได้ยกมือวันได้สานมือไหวไปรอดยำเจ้าได้เป็นของง่ายไปรอดยำฝ่ายได้เป็นแผ่นเสื้อแผ่นผ้าไปรอดยำใบลาได้เกิดกับกายเป็นเขาติดน้ำ10ประการนำจิตวิญญาณเขาเจ้าเขาตั้งทั้งหลายได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทวดาตามนาบุญนั้นได้หอมยับสกัดที่การบริเวณนั้นจึงจะมีเจงเสด็จบุญกินบุญต่างทั้งหลายมวลของนี้มีมากพวงลงหลายก็ขอได้เป็นพลวัตปัจจัยกำจุอุดหนุนเจ้าสมณะศรัทธาและบุรุษศรัทธาทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมันปัญญมีโจทย์มีใจทั้งจุดจากนี้ใจยะสิทธิธนังลาพังโสธีภคยังสุขังพลังสิริจวันโนจะโภคังพุทธิยสวะสตวสาจะอายุจสิวสิทธิภวตุเตสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวตวันตรโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอาปะระทังคัมมัตเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัพพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตะพังสาธุสาธุอนุโมทามิพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเตสาธุสาธุสาธุขับเกล่าในนามของท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทพร้อมกำนัดศรัทธาที่ฟังอยู่ที่นี่และก็ฟังอยู่ทางบ้านกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านพระคุณเจ้านะครับหลวงพ่อพระครูอุทัยปริยัติวิธานเจ้าอาวาสวัดแม่สารบ้านลุกอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนที่ได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาจุลพลป่าน้อย35 บาทพระคาถานะครับในผู้ที่เกิดปีไส้มาเสงงูน้อยนะครับได้ไปบูชาเจ้าต้นไม้สลีมหาโพธิ์ที่พุทธคยาที่อินเดียแล้วก็พระเจ้าวัดเจ็ดยอดนะครับก็เป็นที่ละเมาเอาใจเป็นอย่างยิ่งเนอะมองว่ามหาพลมาหรือยังนะครับมหาพลปกติจะอยู่รอบประมาณรอบปลายเนาะมหาพลนี่80 พระคาถาสำหรับคนที่เกิดปีสง่าหรือว่าปีเมียปีนี้เป็นปีชงเนอะคนใดเกิดปีเมียได้ชง 50% กันนะชง 50% เนอะเข้าใจเรื่องทำบุญเนอะวันหันมีข้องนะมีข้องใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆนะครับก็เอาไปใส่บูชากันเนอะเพื่อที่จะได้ลดเขาเรียกว่าลดปีชงนะครับโดยเฉพาะปีสง่านี่ 50% พี่น้องแต่ถ้ามาที่วัดจังกรรมเรียบร้อยแล้วนี่ก็หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับมีแต่ความสวัสดีมีชัยปิ๊กไปที่บ้านที่จองเด้อพี่น้องเด้อกับรอสักกรรมองค์ธรรมกถึกคือท่านพระอธิการสมชายธรรมทินโนท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่พัฒนาหนองขำอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับกำลังเดินทางมาเดินใกล้จะถึงละสำหรับกันมหาพลกันที่7เดินทางมาถึงกึ่งต่างละกึ่งต่างแล้วพี่น้องนะครับถ้าจบกัน7นี่ก็ถือว่ากึ่งต่างนะครับพอได้กึ่งต่างแล้วก็รอไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าปีช่วงนี้เป็นช่วงพัฒหารเสร็จสับเรียบร้อยแล้วพี่น้องอยู่ทางบ้านทางกองเกาะยกมือไหวไปมือสาเนอะเอาขยมเอาเกียมกันไม้มาเลยลูกกันไม้มาเลยผมก็รับซองไปปักเลยลูกนี่ก็ถือว่าพยาปัญญาวิชาความรู้บุญได้ส่งโยทุกผู้เหมือนกันลวกแหลมน้อยนักเพื่อนมักแบ่งปันเป็นของสำคัญรางวัลเกี่ยวข้องนะครับคมในฝักมักใจถูกต้องเปรียบเหมือนเนื้อทองสุกเปิดหากได้ค้นหาจึงได้มาเจอเป็นเนื้อเป่งป้อยงามดี
คนเฮามนุษย์พิสุทธิ์ใส่สีปัญญาย่อมมีที่ต่างกันได้เป็นพรสวรรค์เปิ้นปั่นมาให้คิดนึกสิ่งใดง่ายล้ำนะพญาสดใสลื่นไหลเมืองน้ำเย็นฉ่ำเมื่อได้ดื่มเอาเหมือนกับพวกผู้อ้วนในปัญญาเพิ่นลดสดใสลื่นไหลเมืองน้ำเย็นฉ่ำเมื่อได้ดื่มเอาเป็นอย่างอี้แต่ฉลาดโง่เขลาทั้งปัญญาเบาเปิ้นเปรียบดังอี้นะครับเหมือนมีคมแต่จ้างปี้เป็นว่าจุกเหมาะพอดีไว้ใจจะตัดบันฟันลิดหานกิ่งไม้ฝนเหมาะคือได้คมบางคนเฮานะครับมันจัดสะสางก็จักมีทางสว่างก้าวหน้าพี่น้องเสียงมันนักเนี่ยคือเสียงบคมใส่ด้ามนักเนาะความรู้บ่นักคือได้มันห้ามมันเรียนมาศึกษาตะก้อนมันตุกมันยากนะครับเวลาจะไปห้ามจะเรียนมันไม่ค่อยมีหรอกในโลกโซเชียลประเดี๋ยวได้ไปค้นหาใน Google ใน YouTube มีหมดนี่ที่ท่านอาจารย์อุทัยเตะไปตะกี้นี้มีใน YouTube หมดละเปิดฟังนี่ได้ยินรถตะก้อนนี่มันมีต้องห้อยแย้มอย่างนี้เนี่ยขยมนะครับไปตัวแล้วก็จะไปฟังว่าเพื่อนว่าจะได้ต้องประเภทครูพักลักจับแล้วก็มันมีหรอกโลกโซเชียลประเดี๋ยวนะคอเซ็นเตอร์มันมีสักอย่างละแต่ประเดี๋ยวนี้มันนักหรอกนะครับเปิดดู YouTube กับเดียวก็ได้ละน้องนะครับประเดี๋ยวนี้มันต้องไปเสาะหาไก่เปิดดู YouTube ไปดู Google ไปนะครับไปนะครับมหาพลจุลพลไปละจุลพลนี่มหาพลยังมาที่รอมหาพลกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อเด้อนะครับ15 ปีรอบแล้วก็ได้ก่อนเต้าว่าสุรพลว่า16 ปีเอาเรื่อยๆจนมาไหวแล้วเพราะว่ารักษาสุขภาพหลวงพ่อเด้อถ้ารักษาสุขภาพดีๆ20 ปีก็เตะได้อยู่นะครับยังหนุ่มยังน้อยอยู่หรอกนะครับอนุโมทนาสาธุกับพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเด้อถ้ายังอยู่ฟังให้มันครบก็ได้เด้อหรือไปฟังที่บ้านเด้อ104.50 เมกะเฮิรตซ์เมตตาธรรมในหลวงพ่อพระครูนะครับสมมุติวิสุงวัดวรกิจโจเจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินนะครับผู้อำนวยการสถานีคลื่นพระพุทธศาสนาเพื่อการเผยแพร่เนาะนะครับขึ้น104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินนะครับถ่ายทอดจนจบรายการเนอะนะครับจนจบรายการนะครับหมายว่าจบรายการแสดงพระธรรมเทศนามหาจาร์ปีที่15ซึ่งปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับจัดขึ้นมานอกจากจะเพื่อความเป็นสิริมงคลกับวัดจังกำศรัทธาวัดจังกำศรัทธาสาธุชนทั่วไปแล้วนะครับยังเป็นการได้ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิรานะครับเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์นะครับแล้วก็บนว่ามหาวัชระราชธิดานะครับเป็นขวัญใจของหมู่เฮาของพระองค์ได้นะครับหายนะครับทรงหายพระประชวรมวยเนิ่นนะครับจากจิตจากใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั่วหน้าทั่วแผ่นดินพระสงฆ์องค์เจ้าตั้งบ้านเมืองเพื่อก่อมีการสวดสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลปัจจุบันแล้วก็ถึงอดีตการที่ผ่านมาโดยแล้วก็เป็นนะครับพิเศษเนี่ยนะในช่วงโอกาสนี้นะพระพรชัยมงคลแด่องค์พาพระองค์ท่านนะครับได้หายจากพระประชวรวุ้ยนะครับแล้วก็บรรดาพระพี่น้องคณะศรัทธาที่อยู่ที่วัดจังกำก็ดีมาแล้วหลวงพ่อเนาะหลวงพ่ออาจารย์สมชายธรรมทินโนนะครับหลวงพ่อเจ้าวัดบ้านไร่พัฒนาหนองผำอำเภอเนยหล่อพวกเราเอาผำมาด้วยหลวงพ่อนะครับฟังแล้วมันขยักนะหนองผำเนอะหลวงพ่อนะครับอำเภอเนยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เนอะนะครับวันนี้หลวงพ่อจะได้เทศกันที่7มหาปนนะครับ80พระคาถาคนใดเกิดปีสงะปีม้าหรือว่าปีมะเมียนะมีชงอยู่50%นะครับไปบูชาที่พระธาตุเจ้าชเวดากอง
ประเทศเมียนมาเมืองตะโกงหงสานะครับตอนนี้มาเป็นถึงที่เรียบร้อยปีสังงาเนอปีสังงาเนอเลือดเลอบดเศร้าปึ่งมาตัวเราคึกคักจุท่าหงสาตะโกงใหญ่นักเมืองม่านด่านเด้าเจ้ามอนโอ้มาแล้วนะครับไปก็ต้องไปไก่เด้อมีวัดผาบองนี่ก็มีนะครับมีที่วัดป่าแดงพูดนะครับที่ป่าแดงที่สันกับแปงอ่ะมีครบหมดเลย12ราศีเนี่ยมีครบหมดหรือว่ามาบัตรตาที่ไหนก็มาที่ละครเนี่ยมีหมดเลยนะฮะการละครการที่13โดยท่านพระอาจารย์ปริญญาธิตธรรมโมด็อกเตอร์นี่นะครับวัดหางดงเนี่ยนะครับปกติเพิ่นจะเตะมหาราชนะแต่งวดนี้เพิ่นจะเตะนะครับการละครไอ้นั่นก็ทัดเตะทำไปเลยนะที่มันโดนมัดนะมันทัดเตะทำได้หลายผูกแล้วนะครับเปิ้นเตะเปิ้นใส่กาบมันก็เล่นกาบตัวนะครับเปิ้นตู้โจกมันก็ตู้โจกตัวมันเนียนได้หลายเลยนะครับงวดหน้านี้มันเกิดมาฮือท่านมาประสิทธิ์มัดอย่างนี้ละนะครับว่าน่าจะเกิดเป็นโคนเพราะว่ามันฟังทำทุกกันเลยเด้อนะครับก็วันนี้ก็เดินทางมาถึงที่กันมหาพล80พระคาถาแล้วพี่น้องอดเอาเด้ออดเอาหลวงพ่อพระอาจารย์สมชายธรรมทินโนผู้มีธรรมะฮืออันฮือแล้วนะผู้ให้ธรรมะหรือว่าผู้มีธรรมะอันให้แล้วแสดงว่าไปไหนหลวงพ่อจะต้องธรรมะทินโนตลอดเนาะนะครับไปไหนต้องฮือธรรมะเป็นวิทยาทานนะครับวันนี้หลวงพ่อได้เมตตาพูดมาจากดอยหล่อนะครับมาจากหนองผำได้มาเตะทำหลวงพ่อก็รู้สึกว่ามากู้ปีเหมือนกันเนาะผมมา 4-5 ปีนี่ก็ปะหลวงพ่อกู้ปีเหมือนกันนะครับปะหลวงพ่อมาแสดงพระธรรมเทศนาสลับซับกันหลวงพ่อแต่ก็มากู้ปีเช่นเดียวกันปีนี้เป็นปีที่15แล้วพี่น้องนะครับก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีสวดนพเคราะห์สะเดาะไปเรียบร้อยครับ12ราศีตะวานี่พระสงฆ์ข้าเจ้าจำนวน9รูปก็ได้เมตตาสวดสะเดาะนพเคราะห์ละวันที่1เขาก็จะได้สืบราชาตาต้อนรับปีใหม่อย่างเป็นทางการนะครับก็เรียนเชิญทุกคนทุกท่านที่อยู่ทางบ้านพี่น้องเขาอยู่ทางบ้านจริงๆแม่2 คนยังอยู่เดี๋ยวจะได้เกณฑ์กันนี้เลยแม่ลูกสาวถึงแม่นี่นะห้ามไปไหนจะได้จะเกณฑ์ขันมหาปนนี้เดี๋ยวเมตตาธรรมในท่านพระอธิการสมชายธรรมทินโนจะได้ขึ้นธรรมะพระนา74จะได้อาราธนาธรรมมหาปน80พระคาถาเป็นลำดับต่อไปนะครับอาจจะปูจากันเทศก็เรียนเชิญได้นะครับปีนี้เป็นปีสง่านะครับเป็นปีม้าเป็นปีมะเมียเป็นปีชงนะครับ50%ก่อนนะครับต้องระมัดระวังเรื่องเขาเรียกว่าการเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเป็นกรณีพิเศษนะครับหมู่ที่รับประทานอาหารก็รับประทานอาหารไปเรื่อยๆนะครับหมู่ที่ฟังก็ฟังไปนะครับแยกหน้าที่กันไปไม่มีปัญหานะครับณบัดนี้เมตตาธรรมในท่านพระอธิการสมชายธรรมทินโนได้ขึ้นธรรมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระนาม7 สีนะครับพระนาทิสมนะครับจะได้อาราธนาธรรมเป็นลำดับต่อไปจุลวันนานิจิตาปริปุณณะสุดเสียงบทเสดโสมเรศนาแล้วจึงบางคมบัดนี้ก็มาถึงมหาพุทธกันแยวยืดเจ้าอาจุตราศีก็มาเจอด้วยป่าไม้มืดจุอ่อนรุกขตานนาผิวไผ่น้อยใหญ่และแสงบงลูก
ขากลมมากไว้แกว่งคมเนื้ออ่อนน้อมตุยลมตุกมือมีแต่สลาตรงโบกครันดีตาเพียงดีมีดอกปานและจังก้อนบานเป็นสันธานผ่านพอเจ้าฤาษีแต่เจ้าก็มาบอกหนตางมักคาอันว่ากาแท้พอขนาด80 ตับบอกคราเต็มตอนขอลูกศิษย์พระจอมพันตนปิ่นเกล้าขึ้นนั่งธรรมะแล้วโอเมตตาแสดงธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธังนังกะโรมาพุทโธเมนะโธขอเอาพระพุทโธเลยโตเป็นที่จำตนเป็นที่กำกับเอาไว้กุมโมปะปะธรรมเป็นลานกเวรกรรมขอจะได้เป็นนิวรณ์ธรรมอันมามัวดำมืดนาสาวกุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจ้าผู้ใดคุณนาหนึ่งทะลาฟังลาศรัทธาเป็นน้องจุคุณคนในบัดเดียวเดียวนี้หัตถมามอนน้อยก็ได้รับนอนนิมนต์ได้มาโปรดเมตตาเทศนาธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนแล
เดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขันจันโตโสภะละตวะโสอันทัสสะอัญจุตังเอสังติสวะนะตังภาระทวะโสสัมโมทิหิสินาสหะสัทธะโวโดลาสะปุเลสัตทั้งหลายตั้งยิ่งใจน้อยใหญ่ผู้มักไฟตั้งดำได้จำติดต่อเบาขาดข้อลำดับมาส่วนว่าพัมปันลาบาปบ่อยก็ลัดปากไม้ดงดานตามอันพรานเจตาบุตรได้จีบอกดอกกอดเตียวตามขอบหินพาก็ไปลอดศาลาดันเจ้าผู้อันบุญนาบ่เศร้าอาจุตันละนัสสีมันยินดีจื่นยาวจึงฟังเฝ้าไปหาแล้วยอมมือสาก้มเก่าไว้จึงเจ้าละสีก็ไขวันติโอกาสเป็นบทบาทการทำวางการจีนุพนโตกวนสานลางการจีพนโตหันนะอามายังดังนี้เป็นต้นว่าข้าแต่พระติไวลาสีมาอยู่ตรงลีปัสสาวะยังสุขทุกข์เล่าสันใดโลคาภัยพญาติบอกมาปัดนายตนสันภัยสนป่าไม้บอกมาก้อยเบียนเกวีเลี้ยงอินทรีบอกขาดจุ่มหัวจ้าหัวมันยังปอจันต่างเขาจะเลือเมื่อนานตาปัสสะอาจุตาลาสีฟังวันติพังเทาจังตอบเล่าใครจะจึงเก่าการทาวากุศลันเจวาเมพัมเมดังนี้เป็นต้นว่าดูลาตั้งธรรมเราอยู่ดงลำป่าไม้บ่อมือใครหนาวในโลกางไฟใหญ่น้อยบ่จองห้อยกายาสักดงนาลายโหดเมตตาแล้วลวดหนีไปและนาพามเอยปะโหดนิวัสสะปุกกะเนดุกะลาดานพามเราอยู่ดงลำป่ากว้างปั้มเป็นสร้างป่าลาเมนับเดือนปียาวนานเราสุขบานจึงยิงโยดบอดเจ็บปวดกายญาจุมพาลามีมากหาบ่อญาปอจันทำหาภายพันมาสู่เถิงปิอยู่อาสมพามาลมมาจอบเหล่านี้ชอบใจพามกันกันดงล้ำป่าไม้มาลอดได้คนเดียวตั้งจุงเตียวไปโซยังตีอยู่อ่างน้ำจำละพัมปาตาแล้วมาสู่ศาลาจากกันตะดูกะลาด้านพามตินตัวกานิเปียญาลาเดอันนี้มักกำต้องกินปาตังมักหาส้มซอยต้อยมาเป็นดอยลูกน้อยหวานยิ่งอ้อยเมืองโคนด้านเตียวโหนป่าสาวเจิญด้านความเท่ากินตามใจอิตามปีปานิยังสิตังดูกันลาด้านความน้ำอันนี้ใจ
เย็นชื่นจอยไหลมาแต่ต้องน้อยโดยเขียวเราหักเตียวไปแอบตักแล้วหักนำมาอันผาลาลูกไม้กินอิ่มได้ตามใจน้ำเย็นใสมากเต่าจืนพรามเต่าดูดกินและนาเมื่อนานจูจากกาพามจุมเจิญยกมือยื่นไหวลาสีไขวาทีกล่าวถอยว่าข้าอาแดดเจ้ายอดจอยบนนาเครื่องปูจาแขกแก้วคานหลับเอาแล้วจำเรินใจว่าข้านี้มาไกลแต่เราย้อนใกล้หันอย่างเจ้าผู้ทอนชื่อเวสสันดรบุญใหญ่ลูกเดียวตายสันใจอันจับไต่ไพ่ฟ้าขับมือภาคนานีมาบวชเป็นตาภาษาอยู่สร้างในป่ากว้างดงไผ่ตั้งจากไปหาเจ้าขอบอกเล่าข่าวต่างแดดที่นันตาภาษาลาสีจักไขว่าตีบอกจี้ฮือลูที่ตามไปก็จะไขโอกาสเป็นบทบาทกาถาว่านักภาวังเอติปุญญนาสีวิลาจัดสัตตสานังดูกาลาตานหามตันดันดงดำมาลอได้ยามาบ่จอบบ่พากอบการบุญเต้าหวังหันคุณเต้าไทยหวังใครได้อันใดเหล่านี้ปั้มเป็นงาปั้มมาเหล่านี้ร่ำเปิงใจโดนลอดว่าร้อยการได้ยอดมาเหสีผู้มีสินดีเลิศแล้วกับตังสองนอกแก้วเวสสันดรอันเนื่องตั้งจังไปวอนกล่าวถ้อยขอเอาลูกน้อยสองสีจืดจานลีน้อยนาดกับนางเกี้ยวอาดกันหาจะพาลาจาเจ้าฟ้าจักติติต่อหน้าลาจาตั้นยาตั้นอยู่ดงนาป่าไม้ตุกยากไรบอกมีสั่งและนาเมื่อนอนจูจากกะพังเทาจากไล่ยังเจ้าละสีเป็นกำดีวิเศษเพื่อบ่ฮือเครื่องเกียรติโกธาเก่าเป็นกะถาว่าหูกันถาลูกปะหังโพโตนาหังยาจิโมมากะโตดังนี้เป็นเก่าว่าดูลาด้านเจ้าลาสีตนดังวิเศษเจ้าอยากได้เกียรติพิษใจแค่เดินดงไพรตุกเมื่อบอดเจ้าเบื่อมาขอบอดเพื่อหาเพื่อมาขอข้าก็หักข้านิ่งใจพอข้าคอยว่าใกล้หันหน้านาพายอดซอยลาจากำโบราณจะมาแต่ก่อนเจนปูหมอนสอนปานว่าการอันได้หันผู้มีบุญย่อมเป็นกุลอันมาข้านี้หากพระสงฆ์ออกเดินดงมาหลอดย้อนไข่หันหน้ายอดคุณธรรมอันไพ่ประจำนิภาพละจากเสียเมืองว่าแต่เจ้าสีเหลืองยังรู้ที่ตนเต้าอยู่ภาวนาขอเมตตาบอกเก่าคาลูข่าวตามไปแดดโสตสังว่าจันนางสุตราเจ้าอาจุตาลาละสีได้ยินคำดีพามกล่าวแก้ว่ากรรมอันนี้มีแต่ดีหลีพระละสีเป็นเจ้าก็ฮือพามเท่านอนขึ้นหนึ่งแล้วตาปัสสะแก้วละสีนำไปสู่ที่ข้างกูมาขาโยกมือขวาสุดศอกอันจับบอกคนต่างเตียวในเขาเกี่ยวกู้แจกกับพังปูทาวาเอ
สะเสโลภัมเมปัมปะโตขันธะมาตาโนดังนี้เป็นต้นดูกาลาห้ามต้อยดงลามมาสูงยิ่งโยดหันแต่โคดอินผาชื่อกันทะมาตานาปูนบ่อหินผากอกองการพระจอมกวนเมื่อมิ่งอยู่สร้างสิ่งปาดละมีกระทำวัดดีเลิศแล้วตั้งนางแก้วละสิเนียถือขอกันนาเลเกี่ยวลูกไม้หมวดเก้าไว้เป็นจะดาเอเตนิลาดูกะลาด้านพามในไม้ดงล้ามลายแหลกออกลูกแผ่เหลือตาพ่องหล่นมาบ่ผ่อนพ่องสุกอ่อนปูนกินตกบนดินเลียลาใกล้นิวัตสถานในดงดานหรือไหลไม้สักเกียนต้นใหญ่บ่แฝกไม้ตะแบกหูกวางไม้ต้นยางสูงเป็นจอตั้งต้นพอใหญ่ตามไม้เต่งล่างมีกลางป่าไม้มาค่าเต็มโดงล้มจอยลงกิ่งก้อมมาวันอ่อนน้อมอ่านงามดังใจลำกินเหล้านั่งล้อมเฝ้ากันทีเดียวนั่นแหละนะโอปะเลมุนตานาปะเลยาเยซูสกุณานกดังหลายมีมาจะสาวหากเหลือใจแล้วบินไปมาเสียวสอดบนต้นไม้ยอดดงเลียวร้องเสียงเสียวตุกแห่งเหมือนเสียงขับติดแต่งปุ่นฟังโพดดงร้องดังเสียงเจินกะว่าวตื่นตามตามบินขันกวางกิ่งไม้มีตีใกล้งาลามนั่นแหละเมื่อนอนพาจินนักมันนอนนาวาหรือตัวดาวทอนลันนีบวชเป็นจี้ชื่นจอยกับลูกน้อยสองคนตั้งใจตนอดกันในที่นั้นอยู่ภาวนานางเสือนาไล่พังปอยเอาห่มมาห้อยกาญาอยู่ปูจะไฟบอกขาดใจมุ่งมาดผาดนาเอาสัพปัญโยเราเลิศฟางและพามอัมปะปัมจุจัมโพปาติฐานะนิเจปะกาไม้ม่วงงามวิเศษจุมพูเทศลายลามากปิดหักเจือจานมากเดือวานแต่เรามีลูกแต่เก่าเถิมไปน้อยดองลายทุกคำมีแม่น้ำกินบ้านใส่งามอันบานเลิศแล้วเหมือนดังแก้วเวโตนมีปลาจูนฝูงเต่าลอยเล่นเล่าอยู่ไปมาอันว่าโบกขลนีตาลาใหญ่กว้างมีตีกังสะลมมโนลมเลี้ยงลาบตาหากว้างอาบเย็นใจจังก่อนเต็มไปทุกขอบอุบลดอกเขียวงามมืนลำแต่ฟ้าทวนชื่อว่านันตาวานุนญาณนันแลโกมาวัดตันหาปะตุมาเสสะโสขันติเยเหจัดดังเลดูกาลาดันพามบัวเขางามแต่งดังหาเขาดังผ้าโคมาหันเลือดตาแต่การตังดอกปานเปื้อนจังก่อนตาพบพับตบซอนพับขาบดูเลี้ยงลาบเดือตาในดงนาจุกรำมาข้างแม่น้ำมดจะเลนกุมพิลาจะจับเคและปาขามังก่อนล่าอยู่ไปมามีตั้งป่าดุกและเต่าน้ำมาข้าคำเล่นตามการดูกาลาด้านพามดอกบัวงามพังเกที่สุดบอดได้สามไหนข้างกำตกไปแม่เพิ่งยายบินมาจอดต่อเท้าลอดในดงมีดงตุกพงปากกว้างแดนแต่ข้างอารามไม้ป่าจิตจางงามเป็นยม
มีใบพุ่งแฝงการไม้มากตันและปากกาจากไก่อาวาสเวทสันดรและพามอิตังคะอาอุทากัตตัสสะมิงดุกาลาตันพามน้อยดงลำมีจุกรรมแต่ฟังนำตุกไปดอกบัวใหญ่งามสาวพงประพับวงอยู่เป็นกอทั่วตาเสือลอและทั่วกลางอยู่ต่างข้างอารามพับตกงามเป็นดอกผิวเหลืองมอกสอยดอยตามเล่าดอยสะอาดเหมือนอากาศใสงามฝูงคนล้างทักดอกไม้หอมยอดได้7 เดือนกลิ่นหอมเจือไปตุกขอกลมปัดลอดพันนาพับดงและนาเดเลกังกาโลกจัตตานิดูกาลาตั้นพามมากฟักงามมี3 สิ่งใหญ่แต่ยิ่งกินหวานคือสันทานดิมแห่งหันในที่นานเจือมดจะเลนมีเนื้อดินปานไฟอันนามีลูกใหญ่แต่เต้าให้ตานมีประมาณหลายเผ่าใหญ่แต่เล่าเต้าให้ลามมีหลายลำหลายซ้ำใหญ่แต่พำตังมวลมีทั้งส่วนผักกาดไก่อาวาสเวทสันดรหอมมาเตรียมสอนหอมบัวอันมีตัวเต่าลาดเล่าไผ่ปอบิดใส่โถงปลาและพามดูกาลาตานพามญาดงแก้มดูวิเศษนะสะเอ็มเตศหอมไก่มีนายไผ่ตุกขอกสอนนอดดอกหอมไก่เกี่ยวลำไปก็กอดเลื่อนมุงยอดเถิงไปเจ้าอากวาวเฟื่อใหญ่ก็กอดไม้เกี่ยวแต่ล้มใจไปบนนั้นแหละนาปุ๊บผ่านนิจาดอกไม้อันว่าอันกูว่ามีในป่าหิมมาปานมาทุจับประกาหนึ่งลาวเจ้ามีละลังเพิ่งกินหวานนักแกอันนาตัวแม่จังบินนีสัตบุตรมีทุกสิ่งลดหอมยิงกินบานสาละปีบานดวงใหญ่ตักกันควายเจือจานสักมูลเพชรหวานทุกสิ่งกินนักยิ่งเป็นยาเนียมพัสินาขมอโกดสอดอกเลียงลายดอกคำนายเลยมีเดือนแลนอดน้ำแก่กลางดงกำมิคำลงอลามหอลักดันงามทุกแห่งกำกุลแก่แพทย์เต็มภัยวักนาภัยในป่านี้นามีทุกสิ่งญาติยิ่งเหลือใจและพามเทธาสิงหาพยัคฆาและสุวรรณสีและเสือคงเสือเหลืองกงลำปอนนอนนามิตังบังปอนมาไปเป็นโมแม่จังพูดตัวไปอันว่าถ้าลายเอ็นมีมาเห็นหักหุ่มเร็วละมั่งเตียวเป็นโมฟังเดืองดูเลี้ยงลายและนาสุโนเปจามาดามมาดังนาลังตัวกันตัวข่าวจนห่างเงาหยอกโยกันยังมีดังเบี้ยวบางนางนี้ตาตังจุงกันนี้ยักย่นลิงลอนจุนจากกันกวางเขาอันเป็นกาแม่เนื้อกว่าจมกันทั้งมีมันอันมีแห่งสานควายเดือนด้านก่อบงแมวเถื่อนลงเล่นเล่นหกวิ่งเต้นเป็นใหญ่อยู่เป็นกู้ผัวเมียกัดได้เจียไปเป็นโมฟงแห้งจับอยู่สองขาสักดงไรใหญ่น้อยเสือลายเพี้ยวไล่เสือป่านกยุงนันมีในเถื่อนทองสีตุดหลังปุ่นกัวสีขาวดิมัวมนโมดอันนาตั้งนกกะปูดหางแดงนกกกแกงเก่าไม้นกยังก่อไล่จิกกันร้องกำวันยังเตียงเสียงบิดเพียงปูดฟังมีตั้งนกเกียนและยุงแง่ปอนนกอด
ดังก่อร้องเวทอันมีตังนกปิดและสาลิกานกไปเกี่ยวมาในเถื่อนบินลอยเลือนไปมาและหามดูการหน้าด้านพามแม่จากไตไปสู่หาสมแห่งเท้าอุดมเวสันตลาลากำจักกากาเตียวมาเป็นอันชื่อนับหนาบอกกดกอดอันคนใดไปลอดแก้วกูเดเฝ้าบ่มีความอดอยากกินอิ่มปากต่อเตาที่คาอันมีรสนักหนาหลายหลากก็บ่ได้ลำบากในใจเจ้าจอมใจนอดดาวอยู่ในด้านดาวดงเลกับตังเตเวและลูกน้อยอยู่แดนกอยโดยคำตั้นถ้าลงทำเวเศษอยู่แซมเป็ดเป็นเจขอกันเดแต่งไว้เดี๋ยวลูกไม้นำมานุ่งดังเสือนาแต่ใจนอนล่มไม้เหนือดินมักใจเย็นดีทุกเมื่อใจเจ้าเชื่อนิพพานก็มีแลพามมาการมัดทังปะกาเซนโตสัตตาอาหาอิตังสุตวาพัมมนาพันตุงอิจิงกัตวาปะทักขินังดังเนเป็นเก้าพระพุทธเจ้ากาวาภิกขเวดูกาลาภิกขุทั้งหลายจงฟังนิยายนิโสดส่วนว่าโคจตุราจูจักะพัมได้ยินคำงามแห่งเจ้าราศีหากเก่าได้ดูข่าวตามไปมันดีใจบ่น้อยก็โดยพายอดช่วยราศีพามก็มีใจหุ่มกว่าเดินเข้าป่าดงดำมันก็กะทำปทักษิณาเบียนรอบไหวนบนอบราศีจากคำดีบอกเราลาตั้งเจ้าตาภาษาลีบไกกาจะจอยเข้าป่าไม้ดงไผ่ไม้จักไปลอดสู่ในที่อยู่เวสันตลานาก็มีวันนั้นและนามหาวันนานานิทิตังกิญญาสัมวันนามหาปนนันปดาปดาโดยคาถามาได้80คาถาก็บังคมสมเลสเดอันทะมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุกับมหาปน80พระคาถาเมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระราชการสมชายธรรมจินโนครับเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่พัฒนาหนองผำโดยล่อได้จบลงไปแล้วนะครับจากนี้ไปจะได้น้อมถวายการเต้นมหาปนปีมะเมียเนาะนะครับเรียนเจอเนิ่แม่อุ้ยขายแก้วคำสอนครับน้องสุชาลัตน์คำสอนเนิ่ลูกสาวแบบบ้านป่าสีเสียดนะครับได้เข้าน้อมถวายการเต้นกันนี้เนิ่บ้านป่าสีเศษนะปลาสีเสียดเนาะเอาไว้กับแม็กสีเสียดนะถ้าว่าขี้เสียดนี่เอาไว้แกงนะพ่อเนาะตาโตมอำเภอป่าซางเนาะจังหวัดเชียงรายก็ไม่ใช่จังหวัดลำพูนเขาถวายยกไปเลยยกแตะใส่ทำท่านอาจารย์นั่นเนอะแตะผ้าก็ได้แล้วก็ยกไว้ที่เก่าอย่าหมู่เขาสาธุเนอะสาธุสาธุสาธุเอามาที่เก่าเลยครับแล้วก็ปิ๊กไปนั่งที่เดิมเนอะเตรียมน้ำยาเหียนะครับได้บุญของแม่แล้วเนาะแม่ปีเท่าไรแล้วเนี่ยปีที่เท่าไรล่ะเจ๊โอ้เลขเด็กจะออกวันแน่นะจากสมชายเราแห่งกรรมนี่ละอันนี้บุญครับยะถาวาลิวหาปุระปะริปุเรนติสักกะลังเกวะเมวะหิโตตินังเตตานังอุปกัมปติเอจิตังวะดิตังตุมังกิปะเมวะสมิจจันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะลาโสยะถามณิโชติลาโสยะถา
อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยศวัฒโกพลวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒโกโอตุสัพพทาทุกขโลภพยาเวลาโสกสันตุจุปัฏฐวาในการตรายาปิวินัสสันตุเตเตสัสสะสยสิทธิทานังลาภังสุริภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะภูขังบุติเตยัสวาสาตวาสาจะอายุจักชีวสิทธิภวันทุเตภวัสพิติโยวิวัชันตุสัพพะโลกโกวินาศตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีที่กายโกภวะอภิวาทนาสีเลสานิจังมุทาปจายโนจตารโลธรรมาทันติอายุวโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอาปะระธังคามันเมพันเตมะยังกตังบุญยังสามินาอนุโมทปังสามินางกตังปุญญังไมหังตาตปังสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุสาธุสาธุในนามท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโดเจ้าวาดวัดจังกำประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกเป็นสถาวัดจังกำอันมีบ้านบ่อหินบามุนพระบาทและญาติธรรมเชียงใหม่ละปูนได้มาฟังธรรมตุลุงเป็นที่เรียบร้อยขโยมเข้ามาเอาขวดตาลไปใส่รถเนอะนะครับก็คือได้ตั้งใจฟังธรรมกันไปตลอดนะครับเนิ่นวันขออนุญาตไปเมืองปานลำปางต่อไปมอบุญเจนสีนะครับเนิ่นในจิตเกี่ยวตัวไปชิดเป็นเกี่ยวตัวไปที่รถเลยตรงเนิ่นการยืนเลยเอาเกียร์มาพูดไปก่อนบ้วนพูดไปก่อนใครพ่อไหว้สาขอบคุณหลวงพ่อวัดหนองผำอำเภอดอยหล่อเอาได้เมตตามาแสดงธรรมเจอเนิ่นสถาก็มากันเป็นย่อมสายธรรมสายทานน้ำใจมีต่อท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์พระผู้ฮือตลอดได้อนุรักษ์รักษาอย่างจารีตนี่น้อยเทศมาจากปีที่15สวดมนต์ข้ามปีสะเดาะนพประเคราะห์12ราศีสร้างบารมีธรรมและถวายเป็นพระราชกุศลสถาไว้หลวงพ่อเนอะพระคุณเจ้าต่อไปจะเป็นการที่7นะครับเนอะการที่7นาเจสีก็ได้ดำเนินการต่อไปก็ขอขอบคุณนะครับเนอะพระแม่ศรัทธามงคลดีๆวันนี้เลิกแล้วไว้วอนพระแก้วคุ้มครองรักษาศรัทธาพี่น้องที่เข้ามาหาตามในวัดว่าจังกำที่นี่อันใดก็ดีอย่าไปจู้จี้เก็บไปยำมีเหล้าสาวขอสามัคคีอย่ามีแตกร้าวขอปัดโจกแก้วปลอดใจติรัตนะดวงงามสีใสเป็นเจ้าดวงใจ100สาวขอบเขา100สาวขอบเขานะครับเนอะก็ขอพระแม่ศรัทธาในการคุมรุ่งเรืองเงินหมื่นจะได้ขาดแคลน
แสนจะได้ขาดบ้านเงินล้านจะได้ขาดตัวฮิก็คือปันมาหาก็คือปันได้ดูตั้งกินดูตั้งไว้ดูตั้งได้เตตานนะครับเนอะพ่อแม่สันดาฟังขึ้นต่างๆดูตะบ้านต่างจอก็ขออยู่เย็นเป็นสุขบอกอ้วนกับนานๆเจสีช่วยกันประคับประคองเป็นช่วงๆไปนะครับเนอะนานเจสีว่านานเจสีอู้ต่อไปเลยนะครับครับขอบคุณพ่อครูนิพนธ์ยุคุณทรนะครับก็ฝากไปพี่น้องด้วยช่วงนี้มีการสวดมนต์ข้ามปีหลายที่หลายตานอกจากวัดจังกรรมมาแล้วก็ที่วัดเกศการามนะครับตำบลวัดเกศเนาะนะครับก็จะสวดมนต์ข้ามปีเมตตาธรรมในท่านพระครูสันติเจติยากรนะครับก็จะเต้นแล้วก็จะสวดมนต์ข้ามปีก็ขอเรียนเชิญพี่น้องที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเนอะครับที่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่วัดเกศการามนะครับแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ในการวันที่1ก็วัดหมื่นตุงนะครับท่านพระครูสมุประจบจิรวัฒโนเจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขต2นะครับเขต3เนาะกับเขต3นะครับก็จะเจริญพระพุทธมนต์สืบราชาตาต้อนรับปีใหม่เช่นเดียวกันกับที่วัดเมืองนนท์กองนะครับของท่านพระครูสีปัญญาวิเชียรนะครับที่วัดเมืองนนท์กองก็มีเช่นเดียวกันก็ขอเรียนเชิญพี่น้องอยู่ใกล้เลยก็ไปที่นั่นเนอะว่าที่ป่าซางก็ได้นะครับที่วัดจังกำเฮาก็มี4 วันซ้อนเลยนะครับเทศธรรม2แล้วก็สวดมนต์ข้ามปีแล้วก็สืบโหราจาตานะครับก็ขอเรียนเชิญเนอะขณะนี้เรารอท่านพระคุณเจ้านะครับท่านพระไวยิกาชาญนรงค์จันทสโรหรือว่าที่พระครูนะครับว่าที่พระครูนะครับจันทสรการนะครับท่านพระสรการยังรอประกาศอย่างเป็นทางการของคำนะครับก็จะได้มีการเฉลิมฉลองเสกซ่อมย้อมยศขันนะครับสำหรับกุมารบังนะครับ101 คาถาเนอะสำหรับคนที่เกิดปีเม็ดนะครับปีมะแม่หรือว่าปีแปะปูจาพระธาตุเจ้าดอยสุเทพนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวรอสักกรรมนะครับท่านพระครูไวยิกาหรือว่าพระไวยิกาชนรงค์จันทสโรหรือว่าที่พระครูจันทสรการนะครับจันทสรการก็จะได้มาเป็นองค์เตศปกติท่านจะเตศหมัดซีแต่งวดนี้มาใส่กุมารบันนะครับนี่เป็นปีของเขาว่าปีเม็ดเนาะปีเม็ดปึ้งแปะเนาะจีแนะตามตอนจุดธาตุดอยนอนสุเทพองค์เจ้าสุนเด่นภูพิงฝั่งปิงจอมเจ้าเมืองเชียงใหม่เฮาสว่างพี่น้องโอ้อยู่ใกล้นี่บันไดเนอะวัดพระธาตุดอยสุเทพให้เกิดปีแปะนะครับขึ้นไปตำบลเนอะวันนี้ก็เหลือก็พี่น้องเนาะเหลือนับอยู่เนาะมันขยับไปทำบุญเนอะหัวแดกเนาะคุณแม่จันติดเนอะแม่จันติดก็ขออนุโมทนากันนะแม่จันติดแม่จันทราได้นำข้าวปลาอาหารมาสู่พ่อครูอ้วนกับพ่อหนา74เนอะอนุโมทนาสาธุนะครับกับอีแม่เนอะซึ่งเราก็ทุกคนเลยเนอะนะครับที่นำพัฒนามาที่มาได้อวยชื่อก็ต้องกราบขอสุมาอภัยเนอะกับวันนี้ก็แม่จันติดแสงทองแม่จันทราอุปราสิทธิ์เนาะแม่สายพินพันพลสิทธิ์แม่จันทราคนนี้นะแม่จันทราจีรหัสแม่อัมพรดาวรีเนาะแม่ตุ้ยมริวันโดยเฉพาะแม่บัวพัดไอ้ถึงนี้ก็จะกันมาซีเนาะกันมาซีนี่กันต่อจากกุมารบันนี่กันเนาะกันที่9เนี่ยแม่เนาะ90 พระคาถาปีวอกรอสักกรรมด้วยเนาะได้นะครับได้แม่ชื่ออย่างหรอแม่อัมพรดาวรีนะเหรอได้ครับปีแปะเนาะมีด้วยกันหลายคนก็เคยด้วยกันได้คนหลายคนนะครับนี่ปีแปะนี่จะถึงเนี่ยปีเนี่ยเนาะปีแปะนะครับปีต่อไปในการที่7นี่นะการที่8นี่นะครับได้เลยนะครับคนแก่คนเฒ่ากับป้าหมูสีเจ้าใจมันมีขูดใส่ข้าวต้มแกงปลาใส่ตูนลำเปื่อใส่ส้มหัวใจกำลมหมกหลอกโม้คนว่า
นะครับขยมจะดีกว่ามีลูกโลเหมือนพระมีโตคมงามก็เหมือนขยมของอันท่านพระครูท่านมหาประสิทธิ์เนี่ยกันเนาะขยมจะดีกว่ามีลูกโลเหมือนพระมีโตคมงามก็เพราะทุกพระบรรละติดตามคำสอนดีงามอบรมบ่มมืออ่ะแต่ก่อนเป็นขยมจะได้บวชง่ายๆนะแม่ว่าแต่ถ้าโดนทานไฟเย็นหลายรอบถึงจะได้บวช จะได้บวชง่ายๆนะนะฮะลูกเต้าจะดีพ่อแม่ยืนยื้อรู้ความการุณหนุนกำสังเกตเหลียวแลเตียวตางข้ามน้ำพ่อคนที่ข้ามเป็นนาวไต่หัวบกวนอย่าส้นเปิดเปล่าห่มก้นโยนหาวจ้างเต้าลงได้ไหมก็ลองว่าไต่หัวบกวนแต่มันก็อีนะอย่าแฮกว่ากันเนาะนะครับเป็นเจ้านายดีมีบ่าวเหนือใต้เขาตึงมาไปหนีละขี้ไม่มาหอมลุงตอมเปิ้งปะลูกกันอยู่ห้างเดินนายขี้ไก่ลูกเจ้าเนาะขี้ไก่มันเป็นลูกเจ้าเนาะขี้ไก่ลูกเจ้าขี้เล่าลูกควายขี้นกก็ได้เข้าไงจังกันเป็นมาจังกันมาได้กิจกรรมโมเล่นนกอีแม่นะครับขี้นกก็ได้เข้าไงจังกันขี้ควายลามหางตึงมาเป็นปั้นก็ว่าแล้ว5ก้นมันพี่น้องนะครับขี้ค้างเจ็บหัวขี้กลัวเจ็บท้องหาเห็ดแห้งห้องเอวเลิงก็ว่าเข้าเม็ดน้อยมัดรอดตายหึงโอ้ประเดี๋ยวตายหึงมันมีแล้วแม่เนาะมันมีนะว่าฟ้าเข้ามีนะเข้าเม็ดน้อยมันรอดตายหึงรอดมันกลายเป็นเข้าเปลี่ยนแม่เนาะเข้าเม็ดน้อยมักรอดตาหึงควายปอนหนึ่งมักเจือกเส้นน้อยแต่งมาขึ้นสังเรือนดินต่ำต้อยแม่นตามหิดรอยแตะตักก็ว่าอันนี้ก็แม่จันทาอุปราศิษย์ชอบเนาะทำอีเนาะ แม่จันติ๊กแม่จันทามาเจอกันวันนี้มี2จันทากันนะครับหลายคนหลายท่านขออนุโมทนาสาธุเนอะเขารอท่านว่าที่พระครูคือไหนล่ะจันมาแล้วแต่ยังไม่ถึงนะครับพี่น้องศรัทธาที่อยู่ตรงบ้านก็จะไปยืนเนอะขับสวดมนต์ข้ามปีหลายที่หลายตางเนอะวัดไหนใกล้ไปวัดนั้นนะครับมันต้องไปแข่งขันไปไกลๆเนอะนะครับแต่วัดจังกาไม่เป็นเมื่อมากี่ปีละก็ปีที่15แล้วเนาะพร้อมกับเตี้ยตั้งทำหัวเลยเนาะก็เรียนเชิญเนอะพี่น้องศรัทธาเฮานะครับสวดนกสะเดาะนกพะคอนี่เรียบร้อยไปแล้วเนาะแล้วก็ตั้งทำหลวงประเสริฐวันนี้ก็แล้วแต่เนาะวันนี้กำลังบ่ายโมงเนาะประมาณบ่ายโมงเลยนะครับก็เลยเวลาพอสมควรนะครับหมายถึงว่าเวลามันยังมาถึงพอสมควรแล้วเจ้าก็ดีเนาะแล้วเจ้าก็ได้จะได้พักผ่อนนะขนาด74จะได้ไปหลายที่ผู้อ้วนไปลำปางด้วยนะครับขนาด74ก็ค้างแห่งหลายที่หลายตางอยู่นะครับตั้งแต่เดือนมกราไปนี่ก็แทบจะมีเวลาหยุดเหมือนกันนะตั้งแต่เดือนธันวาตุลามาเลยครับมันมีวันหยุดสักวันได้ไหมนะครับก็จะเป็นลมเป็นแรงไปเที่ยวกันเด้อนะครับก็ไปเพื่องานเนาะมันจะได้ไปหวังหล่ำหวังรวยหวังสักอย่างนะครับมันทำงานอย่างนี้แล้วมันมีความสุขพี่น้องเด้อไฟบ่ฮู้ไฟบ่เป็นนี่ไฟเหมือนกันเด้อนะครับมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งได้เผยแพร่ได้อู้ได้จ่าได้มันก็ถูกเก่าได้ฝึกวิทยายุทธไปตัวแล้วก็รักษาของเก่าไปตัวผู้เจ้าสวดมนต์นะครับได้สวดตัวเปิ้นตัวได้เจริญพุทธมนต์ตัวเปิ้นตัวเปิ้นฟังเปิ้นเตะได้ความรู้นะครับแต่ก็นี่ไม่ได้สนใจครับเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเราพอมีหน้าที่แบบนี้นะครับก็ทำให้เราได้สนอกสนใจเรื่องธรรมมหาจักรเป็นมาจะใดเวลาอาราธนาธรรมจะเนี่ยจะใดเสียงน้อยเสียงใหญ่เสียงกลางเสียงหลวงนะครับก็เนี่ยไปตามให้มันเป็นที่ละเมาเอาใจตัวเจ้าพระนายที่เพิ่นเตะเนี่ยนะแม่ถ้าเราอันละธรรมดาพวกอย่าเตะธรรมดาเนี่ยนะเราจะต้องขอเพิ่นใส่กาบเขาใส่กาบไปแล้วก็จะต้องอันละธรรมนาให้มันบิ่งทำนองน้อยแล้วเพื่อจะได้มีใจเนาะใจมันฮึกเหิมโหก็ได้เนี่ยมักการกูจ่าเนี่ยเสียท่าเลยเนาะเพื่อจะเล่นเต็มคนเต็มที่เขาไปได้ของดีคุณภาพก็บอกถ้ากูจ่าอันละธรรมนาทำภูมิมาจะโลกาโอ้ก็ได้แต่อันน่ะเพื่อจะเตะทำของคนไปอันน่ะเพราะนั้นเขาก็ต้องอันละธรรมนาให้มันดีๆเนาะ
ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านพระครูอดุลศิลกิจเนาะคนเขียนหนังสือดีๆมานะครับที่เขาได้มามาคอยในการกล่าวคำราธนาธรรมนะครับแล้วก็ใจทำนองของคนหลายท่านเหมือนกันหลายตนหลายองค์นะครับครูพักรักจำท่านพระครูวิบูลย์กิติรักษ์นะครับที่วัดจ่างแป้งเนาะเป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันนะครับพระครูอดุลศิลกิจท่านบรรยากาศชั้นลงกับเสียงม่วนนะครับเดียวสักกำเนอะมัททีนี่จะเป็นของท่านพระบรรยากาศไกรสอนกิติเวทีกลุ่มตาไครแม่ลิมบุญม่วนเหมือนกันโอ้วันนี้เสียงดีนะเนี่ยจากนี้ไปเสียงดีเก็บหมดละเก็บหมดเลยตึงมหาราชตัวแม่มหาราชสักคติสักกบันสักคติไอ้สักชักกับสักเสียงโลกน่ะนะครับเดี๋ยวเราได้ฟังเสียงดีถ้ามันโหกถ้ามันร้อนก็ขยับตีเข้าตีได้ไหมเนอะขยับตีนี่เลยเนอะนะครับขยับตีมันโหกนะเอาตามสบายเนอะแม่จันทาแบบนี้เนาะแม่จันทาเหมือนง่ายที่ไหนไปแล้วแม่จันทาก็ยังอยู่นะครับแม่สายทองเนาะโอ้หลายคนหลายท่านเนอะสายทองน้ำอ้อยเนี่ยแม่ละไฟก็ตามแต่เนอะเนาะได้กุศลปกเก้าเนาะห่มเก้าผู้มีความร่มเย็นเป็นสุขเนอะมีอายุจำเริญเกินกว่า100ทรัพย์ใช้สอยปรีเปร่งเกษมศรีนะครับสิริมงคลโดนความดียศศักดิ์ศรีอัครฐานสำราญใจนะครับกำลังแข็งแกร่งและแรงกล้าเนาะมีผิวพรรณโสภาพุทธผ่องใสนะครับแล้วก็ขอให้มีแต่สุขเสื่อมโศกไร้โรคภัยขอพร7ประการนิสัยจงสำเร็จโดยพลันแก่ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ฟังธรรมอยู่ที่วัดจังกำและก็ฟังทางสถานีคลื่นวิทยุนะครับคลื่นฝ่ายหิน 104.5 ถึงเฟซบุ๊กของวัดฝ่ายหินโตยนะครับทุกคนทุกท่านตลอดพี่น้องคนไทยทุกคนทั่วประเทศไทยเนาะนะครับได้มีสุขภาพพรรณนามัยร่างกายแข็งแรงได้รับพรนอกจากนั้นก็ถวายนะครับพระพรชัยมงคลแด่องค์พานะครับเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาคือพระองค์ท่านได้ทรงหายจากพระประชวรนะครับแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่บุรพชนบุรพกษัตราธิราชทุกพระองค์นะครับทุกราชวงศ์ตัวและก็จนถึงนะครับราชวงศ์จักรีเฮานี่ตัวนะครับขอให้มีพระเกษมสำราญนะครับอยู่ในศิริราชไอศูนย์บรมบุญนะครับผู้ได้นะครับหมู่พระสงฆ์นิกรชาวไทยได้พึ่งพาอาศัยบรมพิสมภารอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับดังนั้นก็ขอเรียนเชิญบรรดาพี่น้องนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงอยู่ที่ไหนกับคนไปก็มีการสวดมนต์ข้ามปีก็ขอเรียนเชิญที่วัดเกศการามหลวงพ่อสันติเจติยากรรองเจ้าคณะตำบลวัดเกศนี่นะครับแล้วก็วัดอื่นเมืองกองพวกเราจะทำบุญตักบาตรในวันที่1นะครับเช่นเดียวกับการสืบพระราชาที่นะครับวัดมุ่งตรงนะครับตำบลพระสิงห์นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของพี่น้องในเชียงใหม่นะแต่ที่วัดจังกำเฮานี่ก็มีทุกปีอยู่แล้วนะครับท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเปิ้นจัดรายการหลายครึ่งนะครับหลายครึ่งนะครับไปหลายที่หลายตังนะครับมันจัดอยู่แทบทุกวันนะครับพระสงฆ์องค์เจ้านะครับที่จัดรายการองค์ใดไปอยู่นี่ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ก็จะเมตตาจัดแตนจัดแตนนะครับเวลาท่านไปอยู่คนอื่นก็จัดแตนเรียนเจอตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วนะพี่น้องนะครับอากาศที่วัดจังกำนะครับแห่งนี้นี่ครับวัดจังกำตำบลบางกอกอำเภอป่าซางนี่นะม่วนได้เย็นสบายเฮ้ยนะครับมันหนาวบ่ร้อนเป็นสัปปายะสถานนะครับเป็นสถานที่ฟังธรรมแบบสบายนะพี่น้อง
กับเรียนเชิญต่อไปนี่จะเป็นกันใหญ่เหมือนกันเลยครับกันกุมารวันกันใหญ่กว้าง101 พระคาถานะพี่น้องนะ101 พระคาถานะครับว่าโดยการที่ปู่พามเนี่ยครับได้มาขอลูกเต้าเข้าปั้นกับนะครับพระเวสสันดรนะครับโอ้ละอ่อน2 คนนี่ก็หูกันเนาะว่าจะมาดีมาให้เนาะเพิ่นหูแล้วเพิ่นมีปัญญาเนาะขนาดเวลาเพิ่นหนีแล้วก็ถ้าเป็นเฮาโดดลงแล้วกันเนาะตีนก็พะเลิดลงไปที่หนองบัวเบิ่งกันเนาะอันนี้เพิ่นถอยหลังลงเนาะเพิ่นถอยหลังลงนะเพิ่นจะมีอย่างเฮานะเป็นเฮาโดดลงจุ่มแหนมนี่หมดนั่นแหละแกนอากาศเนาะอันนี้เพิ่นเอาก้อนละแก้นบัวเหรอเอาแห่ใจแล้วก็ประหารห้อยตีนเลยอ่ะแล้วก็ฉลาดเต้นใดให้ป้อมไปเอื้อนใส่นะป้อมไปเอื้อนไปขอร้องเพื่อที่จะมาสร้างบรมโพธิสมภารหรือเป็นพระพุทธเจ้าในวันข้างหน้าเนี่ยละอ่อน2 ตัวนี่พอออกมาเนอะชาลีกันแห่มายกออกมาเด็ดขาดแต่ที่ต้นด้วยหันกับสัพพัญญูตัญญาณในอนาคตพวกก็เลยออกมาเนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยมันมีเรื่องที่ผู้คติสอนใจแล้วก็มีกุศโลบายหลายสิ่งหลายอย่างเนาะแล้วก็ผลตอบรับผลการกระทำของนะครับผู้พามนี่เนาะเทวทัตนี่นะผู้พามนี่ก็พูดละเดี๋ยวเราจะไปสะใจกันตอนมหาราชการมหาราชการที่11เนาะการที่11การมหาราชต้องแตกดังตุ้มเดี๋ยวเราจะตุ้มถึงหมดละเนาะท่านสมหมายจะบอกว่ามันต้องมันแตกยังไงขณะเอาไปเผาที่ไหนตะกี้ก็ว่ากันละจะไปเกิดว่าก็คือใครเกิดพอเกิดมาแล้วก็มีปัญหานะครับพอตายไปแล้วซ้ำหายจะไปเผาวัดจังกรรมท่านมหาประสิทธิ์ว่าโนเว่หรอโนเว่ไม่จะลุกจะลุงใจจะไปเผาวัดบางสกุลนี่นะสกุลน้อยนะนะครับตุ้มีเคว่าข้าบ่เอาเลยเขาบ่เอาเลยล่ะจะไปที่ไหนก็มาได้ลำบากขนาดนั้นเหรอจนได้ตัวเจ้าบดีมางามมาสวดคือเหรออันเนี้ยคนบดีนะครับมันเป็นอุปมาอุปไมยมันมีเขาเรียกว่าบุคลาธิฐานโดยธรรมาธิฐานอยู่ในตัวเซ็ตซับเรียบร้อยพี่น้องเอาเจ้าฟังเอาม่วนเอาเงินอย่างเดียวนะนอกจากสมาธิแล้วก็ทำให้มันเกิดปัญญาในพี่น้องเนอะนะครับมันม่วนนะเราตั้งใจฟังแล้วได้ทุกแง่ทุกมุมทุกจอดนะครับของการฟังนี่นะครับการฟังแต่ก็ผมจะสนใจเนอะพันผมเป็นน้อยเป็นนานปีนี้ผมจะสนใจเรื่องนี้ครับแต่วันนี้เรามีหน้าที่ที่จะต้องสืบทอดที่จะต้องมาทำเนี่ยก็เลยต้องไปศึกษาต้องมาดูวิเคราะห์วิจารณ์แยกแยะอย่างต่างๆนะครับบางสิ่งบางอย่างมันก็ทำให้เกิดปฏิญญาปัญญามีความรู้ขึ้นมาแห่งนักพี่น้องเฮียนกับการเฮียนพวกมันมีที่สิ้นสุดนะครับเฮียนกับสิ่งเก่าๆด้วยวิธีคิดใหม่ๆกับเฮียนสิ่งใหม่ๆนะครับด้วยก้าวตันของมันก้าวตันกับมันนี่นะครับดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีให้พี่น้องนะครับในการฟังธรรมเนี่ยนะครับทำให้เกิดสมาธินะครับทำให้เกิดปัญญาได้นะครับขณะนี้ใกล้นะครับที่ท่านพระวดิกาชันนรงค์จันทสโรนะครับนักเทศเสียงทองจากวัดทุ่งเงินน้อยนะครับอำเภอสันทรายเนาะอำเภอสันทรายก็จะไปเรื่องวันที่6นะครับวันที่6 มกรานะครับก็จะเป็นวันอะไรอย่างก็วันกตัญญูกตเวทีคล้ายๆวันเกิดของพระครูโกศลธรรมวิจัยครับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดไอ้พวกเขาก็อย่างว่าหลวงแรกเขาแต่งหลวงโอ้เขาแต่งหลวงเนาะวันเขาแต่งหลวงก็จะจัดวันอายุวัฒนมงคลวันกตัญญูกตเวทีโดยนะครับก็ใครมีเวลาก็ไปร่วมงานเนอะนะครับแล้วก็ที่วัดเสาหินสีบัวบานท่านพระครูท่านเอกพลที่เป็นมาเตะตอนเจ้านะครับเพื่อก็จะจัดทำหลวงอีกเหมือนกันเป็นวันที่6แต่ผมจะถ่ายทอดไม่นะครับวันที่6เพื่อก็จะจัดตั้งทำหลวงแบบนี้เหมือนกันครับวันเดียวเหมือนกันวันเดียวของเขาที่2 วันของเพื่อนวันเดียวจบนะครับต่อวันที่6แล้ววันที่7เพื่อก็จะหล่อพระอย่างสยามของเพื่อนเนี่ยนะครับสร้างพระยืนที่ใหญ่พอสมควรเนอะที่วัดเสาหินสีบัวบานอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนี่นะครับมีหลายที่หลายทางเลิกงานช่วงนี้นี่นักเนอะไปมีกำลังไปทางใดก็ไปทางนั้นเลยไม่เนอะนะครับไปก็ประเดี๋ยวมันโลกออนไลน์นะอาจารย์ประสิทธิ์บอกว่านี่นะบัญชีนี่นะเขาก็แก๊กเดียวเข้าไปละมันต้องไปถึงที่ก็ได้เนาะ
โลกมันทันสมัยแต่ว่าอย่างที่ไฟมันหลอกเขานะอย่างหมู่แก๊งคอเซ็นเตอร์ก็ดีหมู่ที่มันหวังดีต่อเขาก็ดีมันหลอกเอาสตางค์เขาก็ดีนะคือโทรเข้ามาถ้ามันบัดใจนะเขาก็วางสายอย่างมันต้องไปอู้ไปจากมันถ้าอู้มันนัดมันจะรู้ข้อมูลเขานะครับถ้าคนที่เขารู้เขาจึงจะรู้หรอกว่าเบอร์นี้มันเป็นโทรเข้ามาเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเขาต้องรู้มันเหมือนกันเนาะขณะนี้ยังมีเอกสารเนี่ยเนาะจากกรมสรรพากรคุณต้องไปเสียภาษีถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาเรื่องการติดคุกติดตารางหรือว่านะให้โอนมาอย่างนี้อ่ะนะอันนั้นแน่นอนเลยอ่ะเนาะแล้วก็คนเฒ่าคนแก่กันที่คนตกสลังสังกามันมีลูกเต้าเข้าปั้นมาโกงมาโกยนะอันนั้นจะมีปัญหาฝั่งโอนทุกคนเนี่ยโอนตังเก่งเราคนเท่าเดียวเนาะโอนตังเก่งเนาะถ้ามหาประสิทธิ์ธนาคารกรุงไทยเลขที่ตะอันตะอีเนี่ยเดี๋ยวไปละโอ้เก่งขนาดน่ะนะหมูนี่มันจะเอาอาศัยตรงนี้ว่าคนเฒ่าคนแก่บอกง่ายนะบอกโอนก็โอนเลยอ่ะนะโอนไปเรียบร้อยเลยนะบางคนบอกเลขที่บัญชีผู้ป่วยต่างหากบอกรหัส ATM ของท่านวัดบัญชีนี้ผู้ป่วยต่างหากเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเด้อเอามาทำบุญเนาะเรียนเจอเลยครับที่ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์เนาะเดี๋ยวเอาปอนออกอากาศเลยเด้ออาจารย์เด้อมาอยู่ที่อาจารย์เลยนะครับเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับลูกเข้าไปเลยนะครับเรียนเชิญเมื่อช่วงนี้ท่านพระบายิกาชันนรงค์จันทสโรนะครับกำลังเดินทางมาใกล้จะถึงเพราะว่ามันเป็นเวลาก่อนเนาะความจริงแล้วเวลานี้มันต้องเป็นประมาณ14-15 นาฬิกาแล้วนะอันนี้ย่นเวลาจะนับเด้อนะแม่จันติ๊กแม่จันทามันล่นเวลาจะนับติ๊กมาเคนด้วยกันเนอะตัวมาเคนด้วยกันถ้าอยากให้ตัวมาเคนกันนี้ตัวนะแล้วก็มาเคนตัวเพื่อนที่ไปนี้นะเอาเลยครับเอาลูกเอาเลยเอานั้นเอาไปเลยครับเอาไปเลยแล้วก็มาคืนนะครับปากกาเขียนชื่อให้เรียบร้อยเทวบุตรเทวดาก็จะได้มาปัตตาอนุโมทนารับทราบบางคนนี่โอ้จะตานอายไม่ประสงค์ออกนามเนี่ยเนาะอันนี้ในบางเตี้ยมันมีผลนะมันมีผลนะครับถ้าเรื่องการตานแต่เนี่ยมันจะต้องเจาะจงบ่งชื่อตัวเก่านะครับว่าเราจะชื่ออะไรอย่างนามสกุลอะไรอย่างจะตานจะอุทิศให้ไผนะครับอย่างน้อยนะครับคนบอกฮู้นี่เทวดาฟ้าดินเนาะเพิ่นฮู้เพิ่นก็จะมาประกาศรับทราบอนุโมทนานะครับเดี๋ยวท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปรริญญาธรรม8 ประโยคเป็นปริญญาเอกแต่ปริญญาเอกว่าเอกแบบมัธยมนะครับอาจารย์ประสิทธิ์ปริญญา8นี่เอกมัธยมนะครับคนนับตั้งแต่ปค3นี่คือว่านะครับผมว่าเป็นจันเป็นเพราะว่าปริญญาตรีตรีผมมีอันนี้นะครับเป็นตรีนะครับจันตรีแล้วก็ถ้าประโยค4นี่เขาเรียกว่านะครับโทตั้งแต่ปฐมโทมัธยมโทอุดมเอาปอนกันเนอะนิมนต์ท่านอาจารย์ปันปอนออกอากาศเลยครับนิมนต์ครับยะถาวาริวหาภูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเตตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาจันโตสุขะทุนานาจานังกตัญญูปุปการะอริยทันติอริยวังสังอริยปาริติมังนิพพานัสสโยทุโมนิจังโดยว่าวันนี้หมายมีอุปาสิกาสิรินพรทำคล่องสัมมิถาทำเฝ้าคนจะประทานวันเป็นบุญฟ้าที่ใช้ประทานในภายเป็นการต่อหน้าพระเจ้าเจ้าพระอันตรายผู้ที่เคยเป็นนักธรรมะเป็นนักธรรมะแต่เจ้าของในเวลาเป็นเจ้าสาวให้ได้เจริญธรรมะของพระนาเจโกพระนิพพานเป็นที่เจ้านาเป็นสภาเดชะเป็นพระนวัตปัจจัยเป็นพันสายนำสุขเป็นทุกข์อายุวันผลยืนด้วยทุกประการนั้นถูกและมีแก่ตัวดีปีติโยวิวัจันตุสัพโตโกวินัสตุมาเตโภวัตวันเดรายุทุกีดีกายุโกอายุวันโนสุขังปะลัง
สาธุสาธุสาธุกราบนมัสการขอบพระคุณท่านอาจารย์ประสิทธิ์แล้วก็อนุโมทนาครับศรัทธาเจ้าภาพเริ่มที่ได้มาถวายสังฆทานในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็ตั้งธรรมหลวงนะครับเป็นปีที่15ของวัดจังกำนะครับเมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทแล้วก็ได้รับการสนับสนุนการเกื้อกูลจากพี่น้องคณะศรัทธาที่ฟังรายการทางสถานีหลายครึ่งเนาะเอา96ก็มีนะครับ104.5ก็มีแล้วก็คลื่นทั้งเพลงก็มีนะครับอาจารย์เพิ่งจัดอยู่หลายครึ่งบางคนบางท่านนะครับมาบัดได้เนาะก็โอนปัจจัยมาทางบัญชีธนาคารอนุโมทนากับทุกคนทุกท่านถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับเขามีเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพรักใหญ่ๆ 2,500 3,000เนี่ยนะครับมันมีเจ้าภาพเก่าแต่เขารวมกันนะครับคือเป็นสามัคคีคือพลังนะครับจากเล็กผสมน้อยนะครับก็จะได้ถึงความสำเร็จนะครับดังนั้นก้อยเพียรก้อยยักก้อยทำไปนะครับนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ได้อุจาในช่วงที่รอท่านพระวิการชันรงค์จันทสโรจากวัดทุ่งน้อยครับก็ขอโอกาสเจริญพรกับบรรดาท่านสาธุชนท่านผู้ฟังรายการทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและจริยธรรมวัดฝ่ายหินอันหมายมีท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์โทรกิโจเป็นต้นเป็นประธานพร้อมทั้งคณะเจ้าหน้าที่ช่างเทคนิคทุกท่านทุกรูปทั้งที่อยู่ที่สำนักงานและกระทั่งที่เดินทางมาถ่ายทอดที่วัดจังกำตั้งแต่วาเมื่อแรงกิจกรรมส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันสืบสารสืบต่อและก็อนุรักษ์รักษาประเพณีดังกล่าวเป็นปีที่15ก็เดินทางมาถึงใกล้จะสุดจะซ้อยแต่ละวันยิ่งตะวาก็เริ่มตั้งแต่บ่าย3 โมงนิมนต์ครูบาอาจารย์มาเทศนาธรรมกันมาลัยเข้ามาลัยปลายคาถาพันแล้วก็วิสุทธิยาอุทิศหาคารพนาแก่อดีตเจ้าวาดอดีตเทพเทวดาปีนี้ก็มีพิเศษน้อยหนึ่งได้ก่อสร้างเท้าทั้ง4ซึ่งอยู่ทางหลังอาตมาภาพใช้ก่อสร้างขึ้นมาเป็นหลังใหม่บ้านใหม่ขึ้นเงินใหม่ก็เปิดตะวาแล้วเพราะว่าได้ก่อสร้างมาหลายช่วงอายุท่านเจ้าวาดตั้งสมัยท่านพระครูสิรินันทพลก็พอดีรถมาจน2 เตื้อซ่อมเปิดมาซ่อมมือแถมน้ำบ่อที่ท่านทั้งหลายหันนี่ก็โดนลงไป2 เตื้อก็เลยว่าน้ำบ่อนี่ย้ายไปได้แต่ว่าเท้าทั้ง4นี่จะเลยอาราธนาเพิ่นขึ้นตะวาแล้วนี่เชิญพ่ออาจารย์วงเทพมายืนยงองค์การเมื่อ8:39ตะวาก็เป็นที่เสร็จแล้วเรียบร้อยพอดีก็ได้ห้ามการถวายเวสสุวรรณมาทำ2 องค์เป็นไม้บรรลุนบ่เก่าเนาะก็เลยเอาตั้งไว้ตั้งหลังอาตมาว่าเนี่ยแต่จะตั้งไว้ที่หน้าศาลาหลังนี้ก็ถือว่าเอาใครได้เหมือนแต่ว่าถ้ามันมีถวายก็เอามาเพื่อถามว่าราคาสักใดองค์ละ10,000 2 องค์ก็ 20,000ก็ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เขาต้องการกันอยู่เนาะเขาต้องการเขาไหว้เขาสาเขาสักการะบูชาเนี่ยของเฮาก็จะมาอยู่เป็นระยะเป็นระลอกนะท้าวทั้ง4นี่ก็ถือว่าเทวดาประจำวัดท้าวเวสสุวรรณนี่ก็เป็นองค์1 ใน 4 องค์1 ใน 4 องค์ที่เพิ่นได้รักษาหมู่เฮาเราเจ้าข้าเวลามีงานขึ้นเงินใหม่แต่งงานตามนี่ปล่อยหลวงปล่อยลาวเนี่ยเพิ่นจะเชิญพ่อจานพ่อนางนั่นพ่อนางนี่มาขึ้นเท้าทั้ง4แต่มี6มีพญาอินทร์ชั้นบนชั้นสีเขียวบางคนก็ทักว่าสีเหลืองมันไปอยู่ทางวันออกอยู่ทางหลังอาตมาเนี่ยนะสีแดงมันไปอยู่ทางเหนือถ้าถอนนี่สีแดงไปอยู่ทางวันออกแต่ถ้าอยู่วัดนี่สีเหลืองไปอยู่ทิศตะวันออกมันจะเหมือนคนว่าสวดถอนนั่นนะอันนั้นอยู่ทางทิศตะวันออกสีแดงวันออกอย่างทำนองที่คนว่ากันทำนองนะอันนี้ก็เลยเป็นที่วัดเป็นที่สักการะบูชาของเทวดาเอาไปวัดไปว่าเพื่อจะแปลงเข้าเต้าหัวแม่มือนะเป็น
สวยเป็นห่อเป็นโกยน้อยๆเอาเข้าใส่แล้วก็สวยดอกไม้หกสวยถึงเมทรณีส่วนมากคนรุ่นใหม่ไปวัดกับติ้วก็เข้ากับป่าไปนะอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่รบหลู่ไม่งมงายนะแต่ให้เอาอยู่ในการบวงสรวงสังเวยเพื่อเฮาว่าเทวตาพรีนะในพรีกรรมทั้งหลายนะราชพรีกับพระเจ้าอยู่หัวญาติพรีกับญาติพ่อแม่พี่น้องเทวตาพรีนะคือเทวดาประจำตัวประจำเดือนประจำวันเรื่องเรานี่เป็นเรื่องละเอียดทียิบนะหลวงพ่อวัดท่าคำก็เพิ่นก็มีเป็นภูมิปัญญาเจ้าบ้านเพราะฉะนั้นหลวงพ่ออาจารย์ศาสตราจารย์มณีพยอมยงอาจารย์สิงห์วรรณใสพออาจารย์ทั้งหลายนะโดยมากเราเป็นลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่มีความรู้ความสามารถเป็นส่วนใหญ่อาตมาภาพก็บ่ได้ลบหลู่บ่ได้งมงายเนาะทำสิ่งเหล่านี้ให้มันดีญาติโยมเข้ามาถึงก็ถ้าผู้ซื้อวัตการตาก็อนุโมทนากับบรรดาญาติโยมที่เดินทางมาสิ่งละอันพละน้อยที่ได้มาประดิษฐ์ประดอยกองอยู่ตรงนี้ก็จะได้เป็นอาหารกลางวันแก่ละอ่อนเอาไปช่วยศรัทธาญาติโยมที่เพิ่นฐานะบ่ค่อยดีเนาะฟักมนต์ฟักแก้วอย่างนี้นะก็จะได้เอาไปทางนั้นบางทีบางครั้งกิโล30กันนะบริเวณนั้นมันจะกิโลลูกปูนะแต่ละตี้นะแต่ถ้ามันมีหลายก็ไปทำราคาหนึ่งญาติโยมเพิ่นซื้อมาเขียนราคา30 50 80ของเรานี่มาหลายที่บ้านโฮงหลวงนี่ก็มาเนาะปุ่นอย่างก็แม่พริกก็มานะเวียงป่าเป้าก็มานะพี่น้องทั้งแม่ทิพย์สารปีกับปะกล้วยก็มาซึ่งแต่ละคนก็มาด้วยจิตด้วยใจเนาะถ้าคิดเป็นมูลค่าเนี่ยมันหาค่ามันเกินค่าที่เราจะชำระค่าสารแต่มันมากด้วยน้ำใจแต่ปอก็มาแต่เพราะสิ่งเหล่านี้อาตมาภาพทำเพื่อท่านทั้งหลายหันทำท่านทั้งหลายหู้ก็เดียวก็ถ้าจบโครงการนี้ก็เดียวก็จะแจกข้าวติ๊บคนละถุงเนาะข้าวติ๊บนี่ก็จะแจกข้าวละถุงแต่ต้องบูชาเนี่ยจะทำบุญก็แล้วแต่ว่าเดี๋ยวกันเสร็จงานแล้วก็ค่อยแจกค่อยมอบแล้วก็เสร็จแล้วนั้นอย่าไปเพิ่นกินกันที่วัดบ้านหวายเนาะวัดบ้านหวายก็ไปจะสวดก็เพิ่นเข้ากรรมกันเริ่มตั้งแต่28จุตูอาตมาภาพก็จองตูไว้ตูหนึ่งวันพุธนี่ก็จะได้เริ่มไปวันพุธนี้ก็เป็นเทศนาธรรมวันพุธนี้กินข้าวงายเรียบร้อยก็จะพวกไปวัดสันทับเตาเนี่ยคืองานเขาก็ประเดประดังเข้ามาแล้วคนนั้นก็จะมาคนนี้ก็จะมาเจ้าว่านี่ใครไปอย่างกุฏิแต่ทางนี้ทางนั้นมันก็ด้วยกาลเวลาเนาะอาหารก่อนงานก่อนเพลนนี่ได้งานเดียวนะทุกรูปถ้าหลังเพลนนี่ก็ได้หลายงานอยู่นะเพราะฉะนั้นบางทีบางพระที่มาเทศน์แต่ละตนก็มีงานเหมือนกันแล้วเจ้าอาวาสมีงานรักษาทานของตัวเก่าก็ได้ส่วนมนต์ข้ามปีวันพวกนี้วัดพระพุทธบาทภาคก็มีอันนี้เป็นคำสั่งของกรมบรรดาพระอารามหลวงทั้งหลายเนื่องด้วยเนี่ยเพื่อถวายพระพรชัยมงคลคือสมเด็จองค์พาเนี่ยอย่างที่เขาหันภาพยนตร์ข่าวคลิปสารคดีทั้งหลายต่างๆนะช่วงนี้ก็มีเรื่องหลายๆเรื่ององค์พาก็ทรงพระประชวรเรือหลวงสุโขทัยก็ล่มแถมเนี่ยเขาหันหลอกภาพยนตร์ทั้งหลายแล้วเนี่ยเขาก็พยายามทำไปเท่าที่ทำได้อย่างน้อยๆเขาก็คนไทยคนหนึ่งองค์พาก็คนไทยคนหนึ่งหายไปทำร่วมซาวกับชีวิตอันนี้เขาก็ส่งกระแสจิตให้เปิดเหมือนกันเนาะเอามาฟังเทศน์ฟังธรรมกันเป็นการอบรมบ่มเพาะสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นสถานีวิทยุคลื่น104ก็ดีคลื่น96ก็ดีอาตมาภาพนี่คลื่น104นี่มีทุกเย็นทุ่ม5 นาทีถึง2 ทุ่มนะแล้วก็เว้นวันศุกร์วันเดียวเนาะเพราะวันศุกร์เป็นรายการเมืองฝาง96นี่มีวันจันทร์การพุธบ่าย2 ถึงบ่าย 3วันที่2ที่3นี่อาจารย์กิติพงษ์ขอวันที่3ที่4ที่3ที่4อาจารย์กิติพงษ์ขอจะออกวันจันทร์ที่2แต่จะได้ไปวันที่4ที่5เพราะว่าเพิ่นมีการอบรมเยาวชนอาตมาภาพนี่ถ้านับเป็นชั่วโมงนี่จะออกนักกว่าเพิ่นเพราะว่าแตนนะเป็นมวยแตนเพราะเราบ่ค่อยได้ไปบ่ค่อยจะไปไหนเนาะอยู่ที่วัดมันมีลิงก์ URL ขึ้นสัญญาณอยู่ที่นี่ก็เลยคือเราอ่อนดูทางมือถือ
ก็เปิดคือได้ฟังกันแถวนี้ก็มีตอนเจ้านี่ก็ขึ้นFM ละพูนคนป่าซางลูกทุ่งเชียงใหม่วัดน้ำบ่อหลวง4 สถานีเชียงใหม่ทำ3เป็น7 สถานีเนาะเมื่อเจ้ามี4เมื่อแรงมีเมื่อแรงก็ดีนาวดีเจสื่อสารแล้วก็ลูกทุ่งเชียงใหม่สัก4ตอนเจ้าเนี่ยอันนี้ก็ฟังกันได้เนาะแล้วก็วิทยุทางเชียงใหม่ก็ถือว่ามีความสบายใจม่วนใจในการได้เผยแพร่ธรรมส่วนนี้วิทยุขึ้น104กับท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วัดถวายเวลาโดยตลอดแต่ก่อนนี่ครึ่งชั่วโมงไปเดี๋ยวนี้เป็นชั่วโมงนึงก็ฟังกันไปได้ญาติโยมทุกตนมีอรรถสาระเหมือนกันหมดมีจุดประสงค์เพื่อให้กำลังใจญาติโยมอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยเนาะท้อได้อย่าถอยอยากจะถอยก็ค่อยถอยป้ายแดงเนาะมันพวกนี้ก็พากันไปถอยป้ายแดงก็ได้ถ้าแดงนี่มีโจกกันโดยทั่วไปเนาะแต่ละตนแต่ละคาถาแต่ละปีเกิดคนก็มีคาถาของแต่ละท่านอยู่แล้วเนาะอาตมาภาพนี่ปีมะรง07 ปีมะรงอันนี้ก็ถือว่าเป็นงูใหญ่เนาะพออาจารย์อ้วนก็ปีมะรงเหมือนกันฉะนั้นกิจกรรมของวัดจังเก้านี่ถือว่าเป็นปฏิทินงาน29 30สวดนพเคราะห์ตั้งธรรมหลวง31สวดมนต์ข้ามปีแล้วก็วันที่1 มกราสวดสืบชะตารอบเจ้าก็9:39รอบบ่ายก็บ่ายโมง9 นาทีอภัยทำกรรมพุ่นก็ไปบวชภาคฤดูร้อน24 25 มีนาแล้วก็13 เมษายนก็สืบชะตาครั้งที่2ประจำปีเนาะมิถุนาก็ส่งน้ำดอกก่อนเข้าพรรษา1 อาทิตย์ก็ไปถวายเตียนกลางพรรษาพุ่นวันที่31 สิงหาคมก็ทำบุญอายุวัฒนมงคลเนี่ยทัดนั้นไปก็เป็นช่วงมิถุนาก็ส่งน้ำพระธาตุมันมีปฏิทินงานของมันอยู่แล้วแต่ละที่เหมือนวันสำคัญของวัดวันสำคัญของเจ้าอาวาสที่นี่พระเจ้าพระสงฆ์ทำกันเป็นส่วนใหญ่เนาะทำกันเป็นส่วนใหญ่พากันแปลงหั่นแปลงนี่พอศรัทธาเจ้าบ้านตนก็มีภาระบางทีบางครั้งก่อนยังตัวห้องวัดต้องวัดตังเหมือนขาเนาะต้องไปสอบว่าหากินทำมาหากินพี่น้องศรัทธาเจ้าบ้านก็เดือดร้อนเรื่องปัจจัยลาภแต่ว่าขับมาแรงมาก็นอนฟังเพลงเพราะว่าซ้ายก็ได้ยินฟังเพลงว่าฝาก็ได้ยินฟังเพลงเสียงเพลงเสียงดนตรีกันอึกกระรึกคึกโครมกันอยู่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันขึ้น104บนพระเมตตากวัดจังกรรมมาโดยตลอดขึ้น96กับมันกันเจ้าเนาะถ้าขึ้น96นี่คนมันมีเจ้าหน้าที่มันขึ้น104ถ้าปีนี้นี่ก็ยังแพร่น้อยกว่าเดิมวิวัฒนาการไปเยอะแยะมากมายเนาะวันนี้ญาติโยมได้เดินทางมาร่วมทำบุญกันก็ได้เลี้ยงอาหารกลางวันพี่น้องตั้งละปูนเพิ่นก็เอาขนมเส้นกับแกงเขียวหวานมาโยมแม่จันทิพย์ก็เอาแกงบะฟักมาข้าวสลัดเปามาแล้วก็โยมแม่คุณโยงวางตระกูลก็ลูกจีน1มาหลายคนเพิ่นก็เอานั่นมานี่ถวายนี่มาถวายเนาะทางวัดก็ทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กล้วยบวชถวายกับก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าอาหารกาแฟกันอย่างนั้นก็มีคือท่านทั้งหลายได้บริการตนเองเนาะซึ่งปัจจัยแต่ละคนแต่ละท่านเพิ่นก็รวบรวมกันมาพร้อมกับอาหารการกินน้ำดื่มเนี่ยเราไม่ได้ซื้ออย่างเท่าใดนักแต่นั้นซื้อเท่าที่เป็นที่สมควรจะซื้อก็เป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องกันมาโดยตลอดวัดในอำเภอป่าซางนี่ก็มีวัดจังกรรมและที่จัดวันนี้29-30มาโดยตลอดนะ14-15 ปีถ้าว่ามีโควิดเข้ามาวุ่นวายนี่ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่17ละมันยุดไปจาก2 ปีก็เลยเป็นปีที่15แต่ละปีก็ได้รับให้ตาญาติโยมบางท่านก็พลิกบ้านเก่าไปแล้วนะบางท่านก็มาบ่ได้บางท่านก็ยังว่านะก็ติดเตียงนี่ก็มันมีหลายกรณีบางทีบางครั้งก็ลูกหลานบ่มาส่งพระเจ้าก็ไปรับโยมแม่จันทิพย์ฝากคุยสารพีอันนี้เพิ่นก็เป็นจังซอนะจังซอก็เลยเอาแม่จันทิพย์ซอสัก 2-3 เหล้าดีกว่าจังซอเก่านะเพราะฉะนั้นไม่ได้ขึ้นครูอาจารย์
มันจะขึ้นนะแกหันก็ที่หันขึ้นแล้ววันนั้นก็ไปซอที่หางดงบอกหันขึ้นแล้วโอ้ผมมีขันตั้งโอ้แต่ถ้ามาเติบแนนจะโซให้ฟังอยู่นะวันบัดนี้เป็นจ้างโซเรียนเชิญให้พ่อแม่ที่กำลังมาใหม่นะครับเรียนเชิญเข้ามาเด้อถ้าที่เข้ามาถวายตาลก็เอาต้นมาถวายเด้อมาละมหาศรัทธาเพิ่นมาถึง200 คนก่อนตัดศูนย์ออกเนี่ยนะครับมาร่วมทำบุญวันนี้เด้อเดี๋ยวพับปอนออกอากาศเด้ออาจารย์ประกาศตื่นพุทธอาจารย์เด้อครับสาธุสาธุถวายแล้วพับปอนจากท่านอาจารย์เอาน้ำยาไปทำไมน้ำยามีก่อนขอน้ำยาให้แม่ก่อนนึงเด้อได้กรอกแล้วเนาะโอเคเอาพับก่อนเลยครับพี่น้องที่หอมซองโยมนายกาแฟไม่เลี้ยงกาแฟ100 แก้วก็มาห่มกินห่มทานด้วยกันฟังพรอยู่ทางบ้านเด้อยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติวิธิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปายันโตปนรโสยถามณิโจติรโสยถาเอวังหุนตุสัมปติสามิอิทังโนมัทุอุบาราชตานังกัปปิยะพันดะตานังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตนิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจังโดยว่าวันนี้ก็เป็นวันดีที่อันวิเศษถือว่าเป็นวันที่30 ธันวาเป็นวันศีลเป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะเป็นวันแห่งการทำบุญส่วนทอนทานบัดนี้หมายมีเจ้าศรัทธามากหลายเป็นว่ากัลยาณมิตรผู้มีจิตอันเป็นกุศลประกอบไปด้วยคณะพ่อศรีมูลแลเล็งเกิดปีฉลูแม่คุณแม่สมแลเล็งปีมาลงแม่กัลยาอังกัลยาแลเล็งปีขานประสบโชคพกคำเกิดปีละกาคณาพรพกคำปีวอกวีรวัตรพกคำปีมาเสงสวัยแลเล็งข้านองแลเล็งสวิงอนันต์ศรีทรัพย์อาภรณ์ธนันต์ศรีทรัพย์และญาติโยมกัลยาณมิตรทุกคนต่างคนก็ต่างได้ร่วมกันสละจตุปัจจัยตามฐานานุฐานะนักน้อยตามจิตศรัทธาประสาทวิริยะอุตสาหะจตุปัจจัยทายตามมวลผงนี่ทำทั้งหลายที่หามาโดยน้ำพักคำแรงน้ำพักน้ำแรงกายกรรมทางกายวจีกรรมกรรมูมโนกรรมกรรมขึ้นได้ร่วมกันทำบำเพ็ญคุณงามความดีทานศีลภาวนาเนื่องในโอกาสที่วัดจังกรรมได้ปรารภเหตุฟังพระธรรมเทศนามหาจากเวสสันตราชานกสวดนพเคราะห์ประจำแต่ละตรีแต่ละปีเป็นต้นว่าชวดหนูจะรู้ว่าขันเสือท้อกระต่ายมาลงงูใหญ่มาเสงงูเล็กมาเมียม้ามาแม่แปะบอกลิงลักกาไก่เจ้าโหราชถาจอมหากุมหมูเจ้าโหราชถาทั้งหลายที่มาป้องลักษณะชถาจั้นต้นจั้นกลางจั้นปลายให้กลายเป็นนาทีวิภาโกตลอดจนปีชงทั้งหลายที่ท่านทั้งหลาย จูจอดรอดถึงประสบกับการทรงของแต่ละปีคือกลายเป็นตบะเดชะเป็นลาภะเป็นอภิวันธนะคุ้มครองปกป้องคือท่านทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคาอุปัฏฐวะกังวลอนตรายประกอบไปด้วยจตุรพิธาพรคือใจยะอายุวันนะสุขะภระปฏิภาณคุณสารกิตติสารการกลุ่มรุ่งเรืองไปตามฐานานุฐานะทุกอย่างทุกประการนั่นจงจะมีเตี่ยงแต่ดีลีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกพุทโธบังซ้ายธัมโมบังขวาสังโฆบังกายาหลังบังเกสาหลังพุทโธนะโมพุทธายะอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุกับพิณชากาแฟเถอะที่ได้เป็นตัวแทนของญาติโยมทั้งหลายเนาะได้มาร่วมทำบุญในวันนี้ถวายการต้อนรับนะครับท่านพระคุณเจ้าท่านพระบดิกาชันนรงค์จันทสโรว่าที่ท่านพระครูจันทสรการ
เจ้าอาวาสวัดทุ่งหมื่นน้อยประธานนะครับหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเหนาหารสันทรายได้เมตตาเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยกับไฟสาราธนาท่านพระคุณเจ้าได้เข้ามาตั้งในเนอสถาญาติโยมท่าฟังก็มาละว่าที่พระครูมาเป็นที่เรียบร้อยแสดงมุทิตาสักการะจิตโดยการใส่ยอดเราเป็นเอาไว้นะปีหรือว่าต่อไปเป็นปีแปะนี่เนาะปีเม็ดนะครับปีแปะปีเม็ดถ้าเจ้าดอยสุเทพกุมารนะครับ101พระคาถาโอ้ตามน้ำได้เป็นเศรษฐีเนอะพยมเนอะแล้วการได้เป็นตู้หลวงแตนนะสาธุอนุโมทนาครับปีหน้าเพิ่งจะฉลองวันปีหน้าก่อนนะครับเพิ่งจะได้บอกบุญมากำเนิดท่านพระอธิการไวดิกาชานลงค์จันทสโรหรือว่าท่านว่าที่พระครูจันทสรการนะครับแสดงความยินดีจะได้หลวงพ่อเนอะนะครับในความภาคเพียรวิริยะอุตสาหะใครเกิดปีแปะเตรียมตัวไว้เนอะปีอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับปีแปะนะครับปีเม็ดเฮานะครับอันนี้ก็เรียกว่าปีแปะนะครับปีเม็ดเปิ้งแปะจีนแนะตามตอนอันนี้ผู้ทางบ้านก็หอมมาทางบัญชีได้นะครับจะบอกโอ้เนี่ยใดเนี่ยทอมาทางบัญชีได้นะครับจุธาโดยดองสุเทพองค์เจ้าสุงเด่นภูพิงฝั่งปิงจอมเง่าเมืองเจียงใหม่เฮาสว่างตอนนี้เมตตาท่านพระคุณเจ้านะครับได้ขึ้นธรรมาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปจะเตรียมจะบูชากันเทศก็เตรียมได้เนอะเดี๋ยวเฮาต่อขึ้นมาถวายไปเกิดปีนี้แล้วก็จะได้เจิญมาร่วมกันมาถวายตัวนะครับโสลิยาก็มาตืบเซลขี่รถแก้วรีบเร็วพลางลำดับมาเถิงกุมาละกันอิงอ้อยตาก็ฮือสองอ่อนนั้นอีลูกหักเปตาแก่พระมันนาเจเท่าข้าเลยเต้าซ้ำและบุกตีสองสามก็ร้องร่ำไห้เกิดเติงแห่แม่มาทีออกงานตีไปป่าบาตันมาสองกุมารจะลีกันก็มาอ่อนสอนพิตาท่านเจ้า
ส่วนแวตนเวสสันดรนั้นอุปก็บอกแม่จึงเจรจาคำมัทุระอ่อนโอยสองมอนน้อยมอนอีกก็แม่เจละเจนับกาว่าได้ร้อยอิฐบาทผู้ข้าขอโลกสิ้นพระสานตนผ่านเพลเมตตาใส่กาบเก้าแกโมฆานอนใจแล้วก็ใส่ระบำกาปาแก่ผู้ข้าตั้งหลายหนุ่มเท่าที่ได้มาตั้งใจฟังที่นี้เมตตาแผ่นพระคุณเจ้าเตสะไปเดชธรรมังกัมปิมังปะจังราธนังกะโรมาขอยกมือ10 นิ้วต่างพวงมาลาดอกไม้ถวายความเคารพนอบนบไหว้สาพุทธปิมปาสารูปเจ้าอันตั้งปฏิสถานอยู่ที่วัดจางกำอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอถวายความเคารพนอบนบไหว้สาไปยังท่านอาจารย์ท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปริยนธรรม8 ประโยคเจ้าอาวาสวัดจางกำที่เคารพนับถืออย่างสูงพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรทุกรูปเจริญพรศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องพ่อออกแม่ออกศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ปากันมาร่วมกันฟังน้ำฟังธรรมในวันนี้ในงานตั้งธรรมหลวงฟังเทศมหาจารย์เวสสันดรจาดกลำดับลำดามาถึงกันที่8กันกุมารบันมีพระคาถาว่าได้100กับแห่ง1พระคาถาเป็นธรรมประจำชะตาผู้ที่เกิดปีมะแม่แปะ
บัดนี้จะได้ใส่กับเก้าพอสมควรแก่กาลเวลาจะได้เทศนาเนื้อธรรมและกาปายเป็นลำดับต่อไปโสฟังลาฟังลาตั้งเจ้าสมณศรัทธาและมุลลาศรัทธาตังลาตังเดขายิ่งใจถามลามแล้วแถวทางตีปากันมานั่งฟังธรรมนี้คอยโอสาลาวฟ้าฟังอาตมามจักเล่าจะขายยังเรื่องประเพณีล้านนาไทยเมืองเหนือดังอันอย่างการตั้งธรรมหลวงฟังเทศมหาจารย์นี้กายจะสูญหายเตทีตั้งอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโททานพร้อมโดยคณะสัทธายิ่งใจหนุ่มทาง
ได้ช่วยกันสืบสานแม่นานลูกหลานเยาวชนได้สืบสานต่อไปแม้ถึงกันกูแม่ละบ้านนี้มีพระคาถาว่าได้ร้อยกับแถมหนึ่งคาถาบาลีเป็นธรรมประจำจตาโปติเกิดยังปีปีแปะว่าโอ้ได้ฟังไว้อานิสงส์มีบ่น้อยนอนนะขอตั้งหลายได้ทอมท่าโอสาโคใจแท้นอฟ้าไปวันแลนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโจจังโกปิอันจนตาปันเสนากันตินตามังเกนากันปัญญาวันจันโตรังสาโบคารานิติลังปันตวาจินเตสีดัมธรรมเทศนาแม่ถึงกุมแม่ลาบันกันทวนแปดอันโปธิสันเจ้าแควโคตรไม่ฟังบอกไว้ว่าเป็นการแคว้นใหญ่ส่วนจูจากกะพรามมันก็เตี้ยวไตหุ่นแตงอันบ่อนใหญ่อันเจ้าอาจุดสีใสแหกบอกเสียงข
อเคียงหนแตงเก่านั้นแล้วมันก็ไปลอดไปถึงฝั่งแข้งปะโบกคารันนีอันมีสีแจงจะตุลาเสมอกันมันก็แม่ลำเปิงในใจว่าอันจันในวันนี้ก็เป็นการอันคำแต่วันต้องตำลำดอยไปแล้วส่วนว่านั่งแก้วแลกมาทีอันเป็นแม่สองสันดีจังเอาลูกไม่แม่สู่ห้องแสนแลจะเล่นในวันลุนลงเจ้าอันแนงนอนเอามาทีเข้าแขวดันแปไม้ดงไพรกุนจังเข้าไปสู่เกี่ยวโกแสนแลวิสันดอนกุนจังวอนขอเอาลูกแก้วกันได้ก็จักลีแปนีแต่อันแนงมันที่บ่แม่รอดกูจังนำสองเจ้ายอดดีปัญจันเลแปรใจสันนี้แล้วก็ขึ้นไปส่งลำดอยคอยอยู่พรำเท่าปูแดนนอนหินแผ่ปอนเป็นตีสนุกอุ่นกลางคืนเล่นแน่ตั้งปันแน่ลักติงยาว่ามาทิ้งโซปีนังในกลางคืนนั้นมาลอดนั่งแก้วยอดทินแดนนอนในสาลากับลูกน้อยเมื่อยามเดินข้าคืนแนงบุญยืนลับแม่แนงก็ฝันให้แหลกดีฝันว่ายังมีใจผู้หนึ่งดำเนื้อมันกำมันมีเข้าแม่โศกุนตีกังแกนงแปย่อมแฝดสองพื้นหนึ่งนงไปในพื้นหนึ่งสาไปนอนถ้าดอกไม้แดงสองหูยานหยาบมือเธอแดบเลื่อมแก้มตาเข้าแม่โซแสแลนั่งแล้วก็แม่กำแลบนั่งแก้วมาทียาบเอาเกศหมวดกล่าวจังเอาเจ้าแต้วนอนไงฝันแวะมันควังเอาแต่แห่งแนงตั้งสองแล้วมันกอดตันเอาแขนสองแก้วมาทีนิ่งกว่ายงผ่านแผ่หัวอกมันปองจบเอาหัวใจนางเสิร์ตนางร้องให้เกิดติงตายมันก็เธอเอายังวันโทตั้งไหลได้แล้วย้ำเมื่อเลือดนั่งแก้วไหลตกมันก็ยกเอาแขนนั่งแงมแปะเข้าแปะไม่ไปปันจะแลแสปั๊มโปนจินตัวนั่งมันที่ยังลาบอตันจุนนั่งก็ตื่นขาจันฟันเหตุบ่เคยหันฟันแหลกนั่งตกใจแม่นักแน่ไผ่จังแม่แก้วแก่หูที่แต่แก่กูจะดังดูแม่
พิจารณาถึงรอดเจ้ายอดเวสสันดรกูนี่บ่มีแลนังกันนิ่งใจสันนี้แล้วก็ห่มแพ้ลูกแก้วทั้งสองแล้วก็ไปโชพระเวสสันดรวังเวียงยามสังเที่ยงกลางคืนนั่งก็ไปยืนตีต่อยเป็นประตูศาลาดังกากคู่กากเป็นเสียงอันแหลกแต่นักหนาพระกาสันทันละตนยนยิ่งเต้าจริงปินจันละนาดูว่าอาการเสียงต่อยไผ่มาต่อยประตูศาลากูนี่จ้าพี่ว่าผีก็นั่งต่อยไปบนกันว่าคนก็นั่งต่อยไปกลางกันว่าสันตาดิฉันก็นั่งต่อยไปตามเจ้าก็พร่ำว่าเสีคนออกพรันตาสะปนจริงถามว่าไผ่มาต่อยปันตูโกนี่จะพิษเมื่อจากนานยามเมื่อนั้นนานางมันที่จริงกล่าวว่าข้ามาที่มาแลพระเนื้อหัวพันเตอัมหากังเมื่อนั้นพระสันตลสีจริงกล่าวว่าดูแลนางมันที่กุปีคือกรรมกาที่กาทุกสิ่งนางจงจำเอาบัดนี้ป้อยมาโซสาลามีกาว่านางมังกำกาที่กาเสียแล้วนางแก้วจริงมาแลนาเมื่อนั้นนางมาที่จริงเล่านิมิตเก่าอันตนฝันซึ่งพระจอมธรรมนั่งเก่าพระบาทเจ้าฟังโดนั่นแลเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าก็ถือเอานิมิตกำฝันอันนั้นมาปินจันละนันโดก็หูโดยพระยาแก้วแห่งตนเต้าตนแก้วก็กันนิ่งดูว่ากูจังลมเล่ายังแนงนอนเอารักจะมาที่ว่าดูแลนางมันทีเมื่อก่อนนางเคยนอนตีนอนอันสะอาดสีวิลาศเรื่องไหลเจือไปโดยสาดอ่อนกับตั้งผ้าผ่อนโกดเจ้าสาลีนุ่งเยาว์นาดนองถ้าลงเครื่องย่องย่อมจังคานเคยกินอาหารหลายหลากกินป่าแม่น้ำแม่บัดนี้นั่งมาอยู่ในป่าดงนอนเนื้อดินดาบ่มีสาบายมาโลอาดลองนอนมือแต่งมอกายเก้าเป็นต้มจิ้มเจ้าจอมแพงนั่งเลินนั่งธาตุนั่งความเขือกอารมณ์เยื่อกุนกลัวนั่นแลนแน่จุงไปนอน
กำลูกเต่าสองและเตอว่าอันในกลางขึ้นนั้นเล่นลุงใส่ฟ้าปุ้งขึ้นแม่นางก็กระทำวัดปฏิบันกว่าเที่ยวแสนแลนางตกแต่งดายังน้ำกินและน้ำใจตั้งไม้สีฟันและน้ำสวยแน่แก่มาแห่สันเจ้าแล้วก็อุ้มเอาโลกแก้วฮักแล้วยินผ่านจริงเจียนจากคำโดยลูกเต่าบาดูแลลูกห่างแก่แม่นี่แม่ฟันให้นั่งแก่แต่ดิลีสองสาลีจุงเล่นกำโดยพระบาทอย่าใจไกลเตอว่าอันแล้วแนงก็เธอเอาเสียมกันดีจอดบองตราสอดด้วยกันลีนี่ไปหาลูกไม้อย่าร้องไห้ก่อนอย่าดีไปน้ำตาไหลหลังเบาให้เข้าแกว่ตรงไพรวันนั้นแลโจจังโกปีส่วนนั้นว่าโจจังกะพรามโปเท่าตื่นรุ่งเจ้ากินไงมันก็สะไปทงคงเต้าพรามเท่าก้อยลงมามันก็เตียวไปโดยมักกะอันบอนใหญ่พรำเท่าก้อยไตเตียวไปโซอาสลมปากแวงที่พระเจ้าแจ้งอยู่ปั๊มเป็นธรรมวันนั้นแลเมื่อนานพระมหาสันเจ้านั่งอยู่เฝ้าแสนและหันพรามเท่าแม่สู่ในที่อยู่แอนแลมจริงกล่าวถามว่าดูแลต้านพรามต้านแอสัดไหลเซิงปันใจอันใดเป็นเหตุจริงได้แสงเตียวเตดเดินมาเราทำต้านจุงแก้วหูข่าวกำเครื่องของต้านก่อนเต้นเนิดจูจ้าโกปีส่วนว่าจูจากกะพรามปูเท้าไว้พระบาทเจ้าแล้วกล่าวว่าข้าแด่พันลาสีเป็นเจ้าอันว่าข้าเท่าเดินจอมจองอันเจ้าต้องติ้วมาข้าอาสาไหลซึ่งเจ้าเพื่อใครขอเอาลูกเต่าแห่งตานลาสียังจะลีแลกันหาลูกแห่งเต้าเจ้าจงน้อมแนวเตตานแก่ข้าอันไหวนามาขอนิเตอเมืองนั้นพระมหาสัจเจ้าจริงกล่าวว่าดูแลท่านพรามอันว่านางบันทีจักเอาดอกไม้อันดีอันงามลาสิ่งสองเจ้าทัดพร้อมยิ่งไหลตั้งจันมานหอมจันจอนแต่สองอ่อนน้อยโกแมนตั้งอาหารลาแหลกลูกไม่แม่หัวมันเพื่อเป็นเข้าไตและเข้าทงกินหนแตงแล้วแตนจุงนำลูกแก้วเราไปวันพวกนี้เติดจูจะโกส่วนว่าจูจากกะพรามปูเท่าไว้พระบาทเจ้าจันจาว่าการแด่มาหาและจะเจ้ากันว่าแม่ออกเจ้ามาทีมาลอดเทิงแล้วยังกูแก้วแอนแลมแดงก็จะมีความเครื่องโคจังเป็นโตดแก่กันแต่นั้นจะแลมหาสัตโตส่วนว่าพระมหาสันเจ้าจริงกล่าวว่าดูแลต้านพรามพิวาต้านบอกใครหันแนยังนางแก้วยอดฟ้ามาทีอ
อันว่าสองข้าพี่น้องกันว่าการเอาหนีจากห้องหิมมาปานจุงเอาสองกุมารเมื่อถวายแก่พญาตนปูสองข้าอยู่ในเมืองแต้วบุญเรืองชื่อสนใจนั้นเติมอนันต์จูจากกะพรามโพธาวฟังบ่ยินจอบจริงข่าวตอบกำไปว่าขันแด่มาหาและจะเจ้าข้าผู้หลอนจักกะตำจำใดข้านั้นนาจะเอาสองแก่นไทยนาดินเมื่อสู่เมืองกันลิงกันแลอันว่าสองน้อยนากูแมนมีหูกงามตอนแน่จะเอาเป็นข้าบำเลอเมียกะตำการทุกคำเจ้ายามนั้นเพื่อสองเท่าจังได้กอดกันนอนจันแลเมื่อนั้นเจ้าจะลีสะดีผ่านแผ่วกับแนงนอกแก้วกันหาได้ยินพรำจากคำหยาบบ่สุภาพเสียงแข็งสองเพิ่งแปลงกว่าใดเป็นแค่ใจต่อนางพรำมันนี้ก็จวนการนามีกว่าถึงยังตาน้ำโบคาลานีลงลีอยู่ตีน้ำเลิกเพียงคอพอย่อหัวออกได้น้ำแวดไว้ตั้งตัวเอาใบบัวตั้งคู่งำหัวอยู่เพื่อดีเท่าปูจีแพรมวันนั้นแลเมื่อนั้นแพรมปูเท่าบ่หานสองนอนเอาโกแมนจิงกล่าวแทมกันแด่มาเมสันดอนเอ๋ยบัดนี้ข้าวอนขอเอาลูกแก้วต้านต้านแล้วจอบตามธรรมต้านจำนำเมื่อสู่แต้วตนปูสองขาผู้บอดแจเมื่อเมืองต้านแต้วในด่านดาว4 ปีในเมื่อข้าจะเอาสองสลีเมื่อเป็นข้าใจต่อแน่เมียกูต้านป้อยเล็งดูลูกต้านแล้วสัญญาณลูกน้อยหนีไปว่าอันจะแลมหาสันเจ้าพระมหาสันเจ้าก็จริงกล่าวว่าดูแลต้านพรานจุงคอยอยู่นี่ลูกกูลอยไปนี่เพื่อกว่ามึงพรามจะแลพระมหาสันเจ้าจริงกัดแก้วจากศาลาไปโตยหาสองมุตตางามแง่เตียวตามแต่ลอยตีนอันสองนั้นลินเตียวป่าลงสู่ตาน้ำโบกันดันนี้จริงเรียกหายังเจ้าจะลีมาก่อนโดยเสียงอ่อนร้องหาเจ้าจะลีโกแมนได้ยินพระผู้บานตนพ่อตันถอยก่อกองแห่เรียกสัญญาจันใจเจ้าหนอไทยก็ออกมาจากศาลาแก้วเต้าตนเดียวเตียวมาหาเต้าตนปอดร้องให้ต่อปุนผ่านเช่นแลพระมหาสันเจ้าบ่หานนอนเอากันหาจริงแถมเจ้าจาลีอันว่ากันหาน้องเจ้าไปนี่นาอยู่ตั้งใดนั้นจะเมื่อนั้นเจ้าจาลีจริงว่าอย่าร้องไห้ก่อนอย่าจันจาว่าการแต่พระพิตาเป็นเจ้าเมื่อภัยมาถูกต้องแก่สัตว์ผู้ของโลกีกว่าเปิ้นตีแรงแค่ย่อมไว้แน่นี่ไปบ่มีผู้ใดเป็นกูไปลี้อยู่ไกลตาเหตุนั้นนากันหาน้องแค่บ่หูไปนี่นาอยู่ตั้งใดนั้นจะและป่อเฮยพระมหาสันเจ้า
โหดังนี้แล้วตนแก้วจริงเรียกหายังกันหาหน่อเนาออกมาเป็นเพื่อนเจ้าจะดีเหมือนนั้นนางกันหาที่ดานออกแก้วก็ออกสละแก้วพระเตียวแม่เจ้าก็มีแต่อันฮักปอลองให้ต่อปุนทานน้ำตากุมารตั้งสองพี่น้องก็ลาตกต้องเนื้อหลังตีนพระกุมารแอบย้อยน้ำตาแห่งสองอ่อนน้อยกุมารพระกุมารท่านเฮาอันว่าน้ำตาแห่งพระมหาสันเจ้าอันฮักลูกเต้าทั้งสองก่อนไหลตกต้องหลังแห่งกุมารพี่น้องฮันแลพระมหาสันเจ้าก็นำเอาสองกุมารลูกเต้าเมื่อสู่ในแก้วโพสาลาก็เธอเอาน้ำต้นกันตีมาไว้ไกลได้สองแก่นไทยเป็นตานั้นมาแผ่นดินแดนนั้นนาสังขญาว่าได้240,000 โยชนาการนาก่อนร้องกองสัตนันวันไหวไปมามหาพรหมาอันว่าท้าวมหาพรหมก็มีใจจุ่มจืนยอมมือยืนสาธุการก็มีโดยพระการดังกล่าวมานี้แลศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายก่อนที่จะได้ใส่กาปายและจบพระธรรมเทศนานี้จะขอสรุปเนื้อหาสาระธรรมในกันกุมารปันที่ติดจบลงไปเนื้อเรื่องลำดับลำดามาถึงกันนี้ได้กล่าวถึงตอนที่ชูชกได้เดินทางมาถึงป่าหิมพานต์แล้วจะเข้าไปสู่ศาลาที่พระเวสสันดรอยู่จะลบเข้าไปขอก็คิดในใจว่าโอ้มันค่ำละนางมาทีก็ปิกมาแล้วหลังจากไปเสาะหาผลไม้หลากไม้ถ้านางมาทีอยู่นี่หันทีคงจะมาได้แน่นอนก็เลยนอนอยู่กลางป่าเมื่อคืนนั้นนางมาทีก็ฝันว่าอย่างไรฝันว่ามีปัจจัยตัวใหญ่ดำขึ้นลึกกำมีดดาบมาตุยถ้าหัวอกจกเอาหัวใจควักเอาแก่นตานางมาทีไปโอ้นางมาทีฝันหายแต่หายมาก็เลยพลาดพลเลกลุกมาโอ้ถ้าอยู่ในวังนี่จะได้ถามคนหลวงแต่เฮามาอยู่ในป่านี่เนี่ยอย่างไรดิกึดใจได้กึดถึงพระเวสสันดรเดี๋ยวไปถามพระเวสสันดรดีกว่าก็ห่มผ้าขึ้นส่งกุมารเตียวมาศาลาพระเวสสันดรพระเวสสันดรภาวนาอยู่ในศาลาท่านนางบัดทีก็ต่อยประตูพระเวสสันดรปุ๊กปุ๊กปุ๊กพระเวสสันดรภาวนาได้ยินเสียงอย่างนั้นกึดละโบราณเพิ่นบอกไว้ถ้าต่อยไปบนน่ะเพราะว่าพิว่าผีก็ลังต่อยไปบนการว่าเป็นคนนี่ต่อยทางกลางการว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่จะต่อยไปต่ำก็พร่ำหัวเป็นเสียงคนก็เลยถามว่าไผมาต่อยประตูมาค่ำมาคืนนางมาทีก็บอกว่าโอ้ข้ามาทีมาอยากพระเหนือหัวเฮ้ยข้ามาทีมาพระเวสสันดรกดส่วนไปเลยโหแม่ยังมาค่ำมาคืนมีกติกากันไว้แล้วบัดนี้กามาอยู่ภาวนาบ่ฮือมาหากันมาค่ำมาคืนนางมาทีก็ตอบไปว่าโอ้ข้ามานี่
ข้ามัดทีมาบ่ได้ช่วยบ่ใจเป็นตะกิเลสตัณหาราคะอย่างเด้อข้าฝันให้ฝันว่าอย่างใดอยู่ดังนอกท่านเล่ามาบ่ฮื้อเข้ามาไหนอยู่คนหลายกำแพงเล่ากำฝันอย่างอี้เนอะโอ้พระเวสสันดรของโอ้มันผูกจะมีคนขอเอากุมารไปลูกนี่แก้วแก่นตาของแม่จกเอาหัวใจควักเอาแก่นตาแก้วตาดวงใจของแม่นั่นคือลูกจะมีคนเอาไปกลัวว่านางบัดทีเสียชุดนักก็บอกโอ้นางบัดทีมีหยังเคยรับดีนอนอุ่นสบายในหัวในวังบัดเดียวมันนอนป่ามันก็อยากกัดถาดความเขือกมีหยังอะปิ๊กไปเถอะนางบัดทีก็เชื่อพระเวสสันดรพี่ไปนอนแจ้งมาแล้วก็ตึงบัดแล้วใจคือถึงกับกำฝันก็เลยเอาลูกมาฝากอยู่กับพ่อนี่เนอะไปเล่นไก่เนอะเข้าไปตึงน้ำแต่น้ำหูเนอะให้เข้าป่าไปซ้อผลไม้หนักไม้แจ้งมาแล้วชูโชคป่อหูเวลาว่านางมาทีนี่เข้าป่าแล้วก็เลยเดินทางเข้ามาเนี่ยพอยังหูฟันเนี่ยนี่ชูโชคนะจะไปถงโคมเต้าเข้ามาอย่างนี้ไปถามพระเวสสันดรไปขอพระเวสสันดรขอกันหาจารีโอ้พระเวสสันดรก็บอกฟังตั้งบ่ลองมาทีปิกมาก่อนนางบัดทีไปเจาะผลไม้หลักไม้พุ่นนี่กะก็เดี๋ยวลองนางบัดทีมาก่อนจะได้ผลไม้หลักไม้ไปกินตัวตางไปเจ๊ยังอีเนาะโอ้ไปได้นางบัดทีปิกมาบ่แน่อะบัดเดียวเนี่ยจะเอาบัดเดียวนี่ละอีลูกชูโชคว่ากันหาจารีมาได้ยินเข้าว่าชูโชคจะมาขอเอาตัวเก่าไปเป็นค่าใจก็แปกันหนีไปอยู่หนองสาระสะโบกคัลนีเอาใบบัวบังหัวไว้ชูโชคบังหันกันหาจารีบอกพระเวสสันดรโอ้ให้อย่าส่งซีกกันให้ลูกหนีไปนี่บ่เฮือก็ว่าดีๆก็ยังส่งซีกให้ลูกหนีไปพระเวสสันดรก็จำเป็นได้ลงศาลามาซ้อหาลูกเต้าหันห้อยตีนลูกทั้งสองลงไปในหนองสาระในธรรมอย่างบางหูเพิ่นยังบอกว่ากุมารทั้งสองนี่เพิ่นฉลาดเพิ่นถอยหลังลงถ้าเตียวดุ่มปลายตีนไปหนองสาระจะหู้ว่าลงน้ำก็เลยถอยหลังเอาเป็นห้อยตีนขึ้นก็ฉลาดขนาดนั้นน่ะแต่ในธรรมพวกนี้มาได้อู้ถึงแต่พวกอื่นไม่มีก็เลยพระเวสสันดรหู้ว่าลูกเต้าของเขานี่ฉลาดเป็นห้อยตีนขึ้นก็จริงแต่ต้องอยู่ในน้ำแน่นอนก็เลยกันหาจารีปีอ้ายจารีขึ้นมาก่อนโอ้แล้วน้องมีไหนโมโหนะน้องอยู่ไหนกับโมโหมันก็กลัวกับคนจะมาขอเอาเป็นท่าใจไปบุกไปตีหนีไปไหนโมโหละพระเวสสันดรของหูว่าจารีเนี่ยเป็นปีเป็นอ้ายจะต้องมาปกป้องน้องก็เลยหูละมีหนองนอนในหนองท่านน่ะก็เลยหากันหาขึ้นมาขึ้นมาเป็นโพธิญาณเป็นเหือปอกไปสู่โพธิญาณตัดแปลก็ขึ้นมาโอ้หนังไวหลังตีนป่อน้ำตาย้อยลงหลังตีนโชกป่อก็น้ำตาย้อยลงหลังลูกโชกก็เลยแปลกันปิกไปอยู่ศาลาก็ยกจองกันหาจารีเนี่ยเพื่อปู่พามก็ล่าปลาเข้าป่าไปพวกแผ่นดินดานอันนาสังขยาก็ได้240,000กว่าสนั่นปั้นปื้นเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะต่อไปในธรรมกันมาทีต่อไปอันนี้การกุมารกระโจกลงเพียงตัวเองบ้านนี้ก็มาถึงกะปาขอยิ่งใจใหญ่น้อยก็อดแสเล่าฟังไปขอปัญโจกปัญใจสะแทนใหญ่น้อยได้นี่แหละกาดนาจากข
ขอหมู่พายเอรีสัมปะขอจงย้ายถอยมีโจกใจอันดีจุงไหลหลังข้างมังมุนต้นตั้งหนุ่มเท่าโกโคคนวานแลนะโอมาลาปัมปังนินทิตังขีญาสังวันนาจาเหตุยังโกมาลาบานอันผ่านดำผ่านดาไปโดยกาลได้ร้อยหนึ่งกาถานิทิตาก็บังกมสมเลขสาเดอันทะมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุครับกุมารบัณฑนะครับ101พระคาถาเมตตาในท่านพระอาจารย์บยิกาชานรงค์จันทสโรนะครับจากทุ่งบุญน้อยได้เมตตาประคับประคองตั้งแต่กาบเก้านะครับระบำธรรมแล้วก็กาบปลายเป็นที่เรียบร้อยจากนี้ไปเนี่ย3ท่านที่จะเข้ามาประเคนว่าท่านได้เกิดปีแปะนี่นะครับแม่อัมพรดาวรีเนอร์แม่จันติแสงทองนี่ไปจะเข้ามาประเคนตัวแม่จันทราอุปรสิทธิ์3ท่านนี้เข้ามาประเคนด้วยกันนะครับแม่อัมพรนี่เพิ่งเป็นเกิดปีแปะหน่อยจะตาปีเกิดนี่พอดีปีเม็ดนะครับปีมะแม่มาเลยกัน3 คน3ก็มาเลยเริ่มไปจะมาปูจาการทำต่อกับเรียนเชิญเลยนะครับไม่ต้องนั่งนะแม่นะยืนอย่างเดียวแล้วก็เอาการทำไปแตะเตียนผ้าหรือว่าทำของท่านอาจารย์ชานรงค์ก็ได้ละเราติ๊กไว้ที่เก่าใส่กันใส่กันก่อนแม่ใส่กันก่อนหอมไปทุกกันเอาเลยเจอกันเลยเมื่อว่าเป็น3-4 คนนะเอาสาธุสาธุสาธุแหมอันเนอะแหมอันมีอันหนึ่งสาธุสาธุสาธุแล้วก็ปิกมันนั่งแต่เนี่ยถึง4 สาวแล้วนะ5 สาวก็แล้วโตเตรียมน้ำยาที่โต๊ะเนอะและศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายตั้งอกตั้งใจฮับพรเนอยะถาวาลิวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังหนตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสรีสุภมังกละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายให้ว่าเป็นวันตั้งธรรมหลวงฟังเทศมหาเจ้าเวสสันดรจาดก
ในวัดจังกำอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนว่าสันนิแต่ดีลีบัดนี้ไม่มีท่านเจ้าสมณศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งภายในและภายนอกภายในไม่มีท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิธรรมาภินันโทปรริยนธรรม8ประโยคเจ้าอาวาสวัดจังกำพร้อมก็ด้วยคณะพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรจุตนจุองค์โหนแห่งห้องภายนอกไม่มีคณะศรัทธาอุปาสกอุปาสิกาคณะศรัทธาสันนิบาตตันเข้าจุหนุ่มเท่ายิงใจได้พร้อมใจกันตกแต่งน้อมนำมายังมาทุโภพาราจาดงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนพร้อมกับตังจะทุกปัจจัยใจหยัดตาลเครื่องปูจากันเตศมาถวายเป็นตาลปูจาพระธรรมเทศนากันท่อน8มีชื่อว่ากุมารบันมีพระคาถาว่าได้100กับแห่งหนึ่งพระคาถาเป็นธรรมประจำชะตาผู้ที่เกิดปีมะแม่แปะว่าสันนิแต่ดีหลีบัดนี้ตนเราก็เทศนาบัวละมนลงไปแล้วกรรมหาความดาของท่านเจ้าทั้งหลายด้วยภาคการสันใดดังอันคดีก็ขอให้ปันอุดมสมสารวุธีไปจนอย่างจูภาการให้ได้อยู่จินอยู่ตานอยู่ดูแลกำจูกุจายยังท้าวรพุทธศาสนาขององค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าไปเสี่ยงจิรการอันยืนยาวนานนับนั้นจุงจักมีใจยะสิทธิธนังลาพังโสธีภะกายังสุขังพลังสิริอายุเจวันโนจะโพคังวุธีใจยะสาวาจตาวาสาจะอายุงจะชีวาสิทธิภวันตุเตสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวตันตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอปะราทังคัมมาทะเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมติตัพพังสามินากตังปุญญังไมหังตาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุสาธุสาธุกล่าวในนามของนะครับท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทนะครับและคณะศรัทธาที่อยู่จังกำก็ดีนะครับที่อยู่ตั้งบ้านฟังวิทยุก็ดีกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านพระคุณเจ้าเนิ่นนะครับท่านพระวิญิกาชนลงค์จันทสโลนะครับว่าที่ท่านพระครูจันทสรการนะครับวัดทุ่งเงินน้อยเป็นอย่างยิ่งนะครับอนุโมทนาครับคุณแม่ทั้งสองท่านเด้อแม่จันทาแม่จันติต่อไปก็จะเป็นผู้นะครับที่เก้าแล้วเนอะนะครับเสียงดีแหมลูกนึ่งเนาะเสียงดีแหมกันนึ่งนะครับกันมัดซีกันโทษเก้าสิบพระคาถาสำหรับคนที่เกิดปีสังนะครับปีลิงปีวอกอันนี้นี่มีพระธาตุเจ้านครพนมเป็นที่จุเด้อเป็นที่ประจุนะครับไปจังหวัดนครพนมไข่น้อยเด้อวันนี้ท่านพระบดีกานะครับไกรสอนกิติเวทีเสียงดีแห่งวัดตะไคร้นะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ท่านเป็นรองเจ้าอาวาสนะแต่มีบารมีธรรมนี่นักขนาดนะครับท่านจะได้มาเมตตาแสดงพระธรรมเทศนากันมัดซีกันทวนเก้านะภัยที่เกิดปีงอกเนอะเต้นไปเต้นมาสู้ซ่าทาถมอยู่นครพนมเนอะนะครับเกียมเนอะจะได้ปูจาทำกันนี้นะครับเดี๋ยวสักกรรมก็คงจะเมตตาเดินทางมาถึงนอกก็ช่วงนี้มีงานนะครับที่บ้านท่านพระบดีกาชนลงค์ก็มีงานเช่นเดียวกันนะครับก็ทุกเจ้าช่วงนี้ก็มาได้พักได้ผ่อนเหมือนกันนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพเด้อ
นะครับต่อไปเป็นเขาเรียกว่าปีสันหรือว่านะครับปีวอกปีลิงนะครับมันหายป้องนะครับปีนี้นะปีสันทัดมาบอกกาเขินค้างเพราะว่าปึ้งวอกแก่งก้าตาคมวอกไวไขว่คว้าสู้ซ่าทาทมจุธาตุพนมอีสานแคว้นกว้างนครพนมคนจมอวดอ้างนับถือลือซาเอาอดเอ้าอันนี้ปีวอกนะพี่น้องเนอะนะครับ เดี๋ยวรอท่านพระคุณเจ้าสักกำหนึ่งนะครับไปจะปูจากันเทศก็ขอเรียนเชิญเนออนุโมทนาครับทุกคนทุกท่านเนอนะครับที่ได้ติดตามรับฟังอยู่ตั้งบ้านก็ดีนะครับแล้วก็อุตสาเอาเนอนะครับรู้ถึงกันละครเนอนะครับมีกันละครกันรวมชะตาปีเกิดคนใดมาบัดตันก็ต้องมากันละครเนอนะครับนิมนต์ท่านอาจารย์มหาประสิทธิ์พูดไปก่อนนิมนต์ครับก็ขอโอกาสเจริญพรอนุโมทนากับบรรดาญาติโยมที่ร่วมทำบุญพระธรรมเทศนาแต่ละกันเดี๋ยวนี้ก็ไปแล้วประมาณ8 กันเนาะเข้าที่กันที่9กันมัสีหรือมาทีท่านที่เกิดปีละกาไก่เนาะก็ปีอันวอกลิงกันที่9เนี่ยนะกันมัสีหรือมาทีนี่นะแต่ว่าส่วนท่านอาจารย์ที่เทศก็คืออยู่วัดท่าไข่อำเภอแม่ริมสัก10 กิโล10 กิโลเพราะว่ามันอยู่คนที่อันนี้ตรงมันน้อยคนมาก่อนบอกค่อยชำนาญเส้นทางกำลังมาที่ตะปูนเป็นครั้งแรกเพราะว่าคุณอยู่ท่าไข่เลยแม่สาบ่นะเลยแม่สาไม่ริมบ่นะก็ถือว่าท่านไม่เมตตากับวัดช่างกั้มเนาะมาทีปุมานมาทีก็มากันเรื่อยๆก็ทยอยโทรศัพท์ห้องเพราะว่าแต่ละรูปเนี่ยปกติในเวลาเพิ่นอยู่คน4 โมง 5 โมงแต่ว่าเวลานี่เขาเพิ่นมากันลำดับต้นๆมันก็โวยเนาะต้นละชั่วโมงเนี่ยนะถ้ามาตามนั้นมันก็หมดโวยรูปละ1 ชั่วโมงโดยประมาณนี่ก็มากก็จะส่วนนี้แหละถือว่าบางท่านก็เคยปีกบ้างแล้วเนี่ยมันทำบุญทำดีแล้วมันทำยากนะมันเหมือนอย่างอื่นเพราะว่าบางคนก็ไปรุ่น3:45คนเนี่ยมันจะหามีเสื่อมนี่นะต้นนะ5 4 3 2 1 2 3เนี่ยตรงนี้นะเดี๋ยวมันถึงออกเฟซออกไลน์วันเขาถือว่ามีโจกวันนี้เนาะกว่าเขาจะมีโจกมีลาภมีสักการะมานี่มันก็ไม่ใช่ว่าของง่ายๆนะญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆเมื่อเอามาแล้วก็ยังบอกขี้กันนะเนาะก็จะถือว่าปีนี้จะโวยนะจะโวยกว่าปกติโดยมากนี่ก็ประมาณทุ่มเกินก็นะมันจะจบนะวันนี้เป็นกันที่8กันที่9ก็มาแล้วก็เดี๋ยวก็จบเพราะว่าเพิ่นมันโดยมากมันจะจ้าที่ทุกเจ้าเพิ่นขาดตอนเนี้ยอย่างอื่นนี่มันมีปัญหามาเป็นลำดับเลยนะเพราะว่าทุกเจ้าแต่ละรูปโดยเฉพาะที่เป็นเจ้าอาวาสนี่นะจะต้องมีงานกิจกรรมวันนี้เสาร์30เนี่ยต้องมีกิจกรรมโดยเฉพาะงานเกี่ยวกับในพระเจ้าอยู่หัวเนาะพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์บางที่ก็เข้ากรรมเนาะสรีจุ้งก็เข้ากรรมนะมีชุมก็เข้ากรรมตำบลมะกอกนี่ก็เข้ากรรมเสร็จจากตำบลมะกอกนี่ก็ไปตำบลแม่แรงต่อเลยอำเภอป่าซางนี่โดยมากจะเข้ากรรมกัน7 วันโดยประมาณนะที่พี่น้องที่อยู่อำเภอป่าซางนี่นะท่าตุ้มแล้วไปแล้วนะแล้วก็ตำบลน้ำดิบไปแล้วนะตำบลมะกอกนี่28 ถึง 28 ธันวาถึง4 มกราอาตมาภาพเป็นประธานหน่วยก็ได้ไปวันเปิดอย่างน้อยนึงแล้วก็มีงานตัวเองวันพุธก็จะได้ไปเทศที่งานวัดบ้านหวายวันพุธนี่ก็หลายที่นะจริงเพราะไงเจ้าเราก็ไปสันทับเตาปิกมาก็มีโยมจะมาหานะคือมากพวกให้มากันช่วงเนี้ย
ลูกหลานก็จะได้อยู่หรอกคอยส่งอีแม่ไปนั่นไปนี่นะโยมนากาแฟน่ะเป็นยังมาได้โอ้มาวันเนี้ยหล่นไปลงมาของเตื้อสามเตื้อคนตั้งอธิษฐานของมาคือได้อันนี้คนขายกาแฟพี่น้องลำปางเนาะมันอยู่ก็ทางเมืองปางมันใจหกเมืองปางมันก็ยังมาแต่คนมาทำภารกิจธุรกิจทำมาจริงที่หน้าสามปกครองภาค5ขายกาแฟวันละ100 แก้วประมาณนะ100 แก้วมาเรื่อยๆก็มีเป็นสะพานบุญที่วัดจันทร์เก้ามาโดยตลอดนะหลายคนหลายจุดอาศัยสิ่งเหล่านี้ช่วยพัฒนาวัดไปวัดเจดินมีผลต่อไปวัดราชุเทพมีผลต่อไปวัดยางกวงมีผลต่อไปวัดราชุเทพมีผลต่อไปบวชโกนหัวกับบวชมาละสำหรับเข้าติ๊บเนาะเอาใส่ถุงเพื่อแจกเพื่อญาติโยมที่เพิ่นมาเนาะพันละ10 ถุง10 ถุงน้อยนะจะทำบุญตามเจตนาไม่บอกค่าเนาะเพราะว่าทุกอย่างบ่ได้ซื้อเนาะญาติโยมมาหอมขอเพื่อทำบุญเจ้าที่จะทำได้แบบสบายมี100ก็จะไปทำถึง100เดี๋ยวพิกบ้านก็มีซื้ออย่างละมี100ก็จะไปห้อง100เพราะว่ามี100จ่าย100ก็หมด10นะมี100จ่าย10ก็เหลือหลายมี100จ่าย1,000ก็วอดวายนะรู้ใช้รู้จ่ายสบายไทยไม่ได้ปฏิทินเนาะก็ยิบเอาได้เลยนะปฏิทินนะปีนี้ 2,500 เหลือสัก300นิดอันบางคนนั่นก็ใครได้คนนี้ก็ใครได้ปฏิทินนี่ถ้าเอาเป็นพันนะชุดละ20 บาทนะถ้าเอาต่ำกว่าพันชุดละ25ของเรานี่ก็ทำมา 2,500 ชุดเจตนาใครให้ได้ละครอบครัวละ1 ชุด2ใครให้มาเอาเองเนาะเพราะว่าให้ของให้ทำบุญเนาะนั่งน้อยกว่าสำคัญของให้ทำถ้าเราได้ของฟรีไปอย่างว่านะมันก็ค่อยมีค่าแต่ถ้าของทุกสิ่งทุกอย่างนี่อาศัยญาติโยมสตางค์ญาติโยมทั้งนั้นแต่เอามาจัดมาชัดแจงแต่งหน้าอย่างตัวอย่างนู้นนี่นะแต่ละอย่างก็จะได้มาตองนี่ก็พวกสันปะตองเลยใบเป้านี่ก็พี่น้องทั้งพวกวัดเสาหินบุญอ่ะท่านอาจารย์ดิกพลแม่โยมแม่ทองคำที่วงคำเนาะพวกมากันป้าหมูมาทับมาอย่างอื่นใส่นี่ก็พุ่นต้งหัวจ้างมันใส่แก่ใหญ่เลยนะค้อนก็เวียงปลาเป้ากองเข้าหลวงก็เวียงปลาเป้าน้ำรุ่งก็เวียงปลาเป้ามันมาปัญจสาขาจตุรทิศทั้ง4นะมันจะว่าได้มาให้ชูโชคนี่ก็ไปท้าวนะปีก่อนนั่นละชูโชคที่ยืนอยู่เนี่ยยังนางมัตสีกันหาจารีหลายอย่างเนี่ยมาแต่กำลังทยอยมาเพราะว่ามันหาอยู่ที่ไม้เนาะปีนี้ได้เวสสุวรรณ2 องค์กู้1 2 ตนเนาะเป็นเจ้าอู้กับเจ้าว่าเวสสุวรรณนี่ก็อยู่1 ใน 4ของเจ้าทั้ง4นั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภพญาผีก็มีอย่างเนี้ยเขาเพิ่นเรียกว่าผีให้นะผีดีนะการบวงสรวงนะพวกก็จะกินเหล้านะวันนี้นะเป็นพญาเป็นหัวหน้าเนาะเป็นหัวหน้าคนกินเหล้านี่ก็หมดสภาพเลยนะสมมติว่าพ่อหลวงบ้านนั่นกินเหล้าพ่อหลวงเมาเหล้าอย่างมันไปเป็นเรื่องนายอำเภอเมาเหล้าอะไรอ่ะตู้หลวงเมาเหล้าอย่างมันไปเป็นเรื่องเป็นหัวหน้าไปนะหัวหน้าครอบครัวเมาเหล้านี่ก็พอจะห้ามกันได้อยู่นะพอบ้านเมาเหล้านี่ก็พอจะอารมณ์อร่อยกันได้อยู่แต่ว่าถ้าผู้นำระดับสูงขึ้นไปพญาอินเมาเหล้าเนี่ยก็ฟังไปเป็นเรื่องเพราะฉะนั้นมันทำให้เขาเปลี่ยนนิสัยขาไปจักแตนนี่นะเหล้าเนี่ยมันก็ดีอยู่นะคนกินเข้าไปแล้วมันก็ค่อยดีเป็นน้ำคนนึงเพราะว่าผีหลายๆอย่างเข้าไปสิงสถิตเนาะเพราะฉะนั้นพากับเราเข้าติ๊บมามอบเพื่อคนที่เพิ่นมาว่าฟังธรรมเนอะได้ฟังเข้าติ๊บเราฟังปิ๊กกันนะยังทำ3-4 ปุกอยู่ได้ช่วยกันฟังให้มันชุดมันซ้อยเดี๋ยวฝนหาแก้วยังแบบตกเลยมันกำลังมืดอยู่ฝนหาแก้วก็มีหลายหาอยู่โยมแม่มาลีกัลยาก็มีฝนหาแก้วมาหา1โยมแม่จันจอมใจโดยสเก็ตก็มีห1เนาะโยมแม่คายป่าสีเศษก็มา5 3 5 4 5กันเอาไว้นี่นะมันจะตกลงเนี่ยดังนั้นวันนี้หลังจากที่เทศทำจบเรียบร้อยจะต้องเก็บหมู่ฟักแฟงแต่งเท่านี้ไว้ก่อนเพราะว่ามันจะได้ใช้พื้นที่
ส่วนไม้ซื้อเทือกทุ่งชะตานี่คงอยู่ที่เก่าก่อนกล้วยนี่ก็จะได้แปลงกล้วยฉาบนะแจกต่อทำนั่นแหละไปทางบ้านหวายมันมีหลายๆอย่างที่เขาจุนเจือช่วยเหลือกันไปเรื่อยๆปัจจัยก็ให้อาศัยญาติโยมเป็นค่าหั่นค่านี่ค่าตาบัญชีที่อยู่ข้างหลังนี่ก็50,000กันนะไม่ใช่ว่าธรรมดานะเพราะฉะนั้นถ้าไปทำงานส่วนนี้ก็คงทำได้ยากจ่อน้อยจูงใจทั้งหลายนี่ก็อาศัยว่าเก็บไว้แต่ละปีพี่นะพ่อนาน74คงเข้าใจเนาะเพราะว่าการจัดกิจกรรมเหล่านี้ไม่ใช่ว่าทำได้ง่ายๆถ้าเจ้าส่งสถานที่พร้อมเจ้าของสถานที่พร้อมของมามีสำนักเนี่ยของมีผู้จะตั้งอย่างไรของมีสถานที่มีองค์เทศผู้จะเอาไว้เอาไผ่องค์เทศจะมาเทศองค์นั้นใส่นักองค์นี้ใส่น้อยอย่างองค์เทศมารักษาเวลาสำหรับมามีหลายกรณีในอารมณ์ปัญหามีไว้แก้ไม่ใช่มีไว้กุมนะพี่น้องที่ฟังคลื่น104ครูบาอาจารย์ที่ฟังคลื่น104วันใดที่คนจัดจะเป็นประจำวันหน้าอนุโมทนานะวันผูกกับวัดโต้งเหมือนน้อยจัดนะเพราะฉะนั้นอาตมาภาพทับในสิ่งเหล่านี้ก็เลยทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ญาติโยมได้ร่วมกันนี่ก็ถือว่ามีส่วนดีน้ำพระพุทธมนต์นี่ก็เวลาจะพริกก็เอาขวดมาใส่ไปเลยนะน้ำกาถาถึงมันจะประคบพันเลยนะเดี๋ยวนี้นะถ้าพริกก่อนนี่ก็ประคบพันนะนี่ก็ไอ้กุจาเตียนก็เหมือนกันเอาใส่ในตะกร้าหรือในไซนี่ถ้ามีเหตุการณ์บ้านเมืองคนปกติก็จะโยมก็มาหลายอย่างวันที่1ใครจะมาเอาลูกกระหลานมาสืบชะตาก็ได้รอบเจ้านี่9:39รอบบ่ายนี่ก็9:09เนาะทุกเจ้า9ตนเหมือนกันนะรอบแรกนี่9ตนรอบที่2นี่ตนเดียวเพราะฉะนั้นเข้าติ๊บน้ำติ๊บนะวันนี้นะมาด้วยจตุรทิศทั้ง4คนละทุก1 ถุงเนาะเพราะฉะนั้นมีโอกาสก็ร่วมกันยิบเอาเลยเอาติ๊บน้ำติ๊บยิบเอาเองกินแล้วจะไปลืมล้างปากหมดเอาเลยไปแจกลูกแจกหลานอันนี้เข้าทิพน้ำทิพ10ประการแต่เนอะเข้าทิพน้ำทิพ10ประการนี่ก็อันนังวัดนังอันนังวัดถังยานังมาลาคันทังวิเลปนังสายาวัสถังอะไรอย่างก็อาจารย์มันมี10ประการแหละมันมีในบทสวดอยู่นะครับเข้าทิพน้ำทิพ10ประการสายาวัสถังปฏิปยังเนี่ยมีครบอย่างเลย10ประการที่เราฟังผู้เจ้าคนก่อนก้อนนะไปรวดยำลายนะโอ้ตอนนี้ลมดีขนาดนั้นนะครับลมเย็นเนอะรอท่านพระอาจารย์ไกรสอนกิติเวทีพระบยิกาไกรสอนใกล้จะมาถึงนักแก่แล้วเนอะนะครับอันนี้เสียงดีเหมือนกันเตะมัดซีนะครับพวกก็อยู่ในระดับเนี่ยมัดซีสักกับบันนะครับกุมารบันแล้วก็ชักคัตตินี่นะครับเสียงน้อยเนาะเสียงน้อยนะครับแล้วก็มัดทีแล้วก็สักกับบันนะครับนี่นะครับเรียนกันมัดทีผ่านไปแล้วนี่ก็จะเป็นสักกับบัน43พระคาถาคนได้เกิดปีเล้าปีรากาไก่วัดพระธาตุหริปุญใจเฮานี่เป็นที่จังที่เปิ่งเนอร์นะครับแล้วก็สักกบันแล้วก็จะได้ฟังเสียงใหญ่มหาราช69พระคาถาสำหรับคนที่เกิดปีเซษปีจอปีหมาอันนี้พระเกศแก้วจุฬามณีแล้วก็ไปลืมเนอร์ที่วัดเกศนะครับวัดเกศการามอำเภอเมืองเชียงใหม่ของท่านพระครูสันติเจติยากรนี่นะเพิ่นก็จะทำบุญ
สวดมนต์ข้ามปีเช่นเดียวกันพี่น้องก็ไปร่วมงานได้เรื่องวันที่31ถ้าอยู่ทางเชียงใหม่อยู่ใกล้ๆแถวนวรัตน์นะครับทางวัดเกตก็ดีเนาะนะครับก็ขอเรียนเชิญเนอร์ที่วัดเกตแก้วจุฬามณีหรือว่าวัดเกตการามนะครับก็อนุโมทนาสาธุเนอร์กับทุกคนทุกท่านพี่ราชากาแฟจนถึงผู้นั้นกันละครมาเนอะก็อยู่ใกล้ๆกันหรอกอยู่ใกล้ๆกันนะครับก็ช่วงนี้ก็ไปไหนก็ระมัดระวังนะเพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีอาคันตุกะนะครับอาคันตุกะจากต่างจังหวัดเนาะจะหลั่งไหลเข้ามาในช่วงลองวิกเอนเนี่ยพี่น้องตั้งแต่วันเนี้ยนะครับตั้งแต่วันเนี้ยเนาะเป็นต้นไปจนถึงวันที่2ที่3ทุกเมื่อ10 วันอันตราย7 วันอันตรายนะครับต้องระมัดระวังในการขับขี่ยวดยานพาหนะการใช้ถนนหนทางโดยเฉพาะพี่น้องที่ขี่รถจักรยานยนต์นะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะเรื่องการดื่มสุราน้ำเหล้านะครับมันทำให้เกิดความประมาทได้เรื่องปีใหม่สังสรรค์กันนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วครับแต่เพียงแต่ว่าเขาพยายามให้เกิดการสูญเสียในช่วงปีใหม่นะเพราะทุกคนต้องหันหน้าเข้ามาในวัดมาฟังธรรมก็ดีมาสวดมนต์ข้ามปีก็ดีเพิ่มปุญญาบารมีให้กับตัวเก่าเนอะนะครับจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยบางคนก็เป็นปีชงก็จริงแต่เพิ่นประมาทบางคนโอ้สบายปีค่ามาอยู่ในชงเลยชงเองพอชงเองก็มีปัญหาละนะครับดังนั้นก็ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายไปแล้วกันเนาะนะครับปมาโทมัจจุโนปทังอัปมาโทอัปมะตังปทังอัปมาเตอัปมาเตนะมียันติเยปมัตตายะถามัตตานั่นหมายถึงว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายนะครับความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายนะครับคนที่ไม่ประมาทย่อมไม่ตายคนที่ประมาทก็เหมือนกับคนที่ตายแล้วเนี่ยพี่น้องนะครับดังนั้นก็พุทธศาสนาสุภาษิตอันนี้ก็มีใจไว้ได้ตลอดนะ2,600 กว่าปีก็ยังเป็นอมตะมหานิรันดร์การมาถึงทุกวันนี้เพราะว่าอย่างครับคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอากาลิโกนะครับมาประกอบด้วยการคือตันสมัยอยู่ตลอดเวลาว่าได้เป็นอมตะนะครับเป็นสัจธรรมนะครับพวกเราได้น้อมนำไปปฏิบัติได้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันถ้าเราได้เชื่อถือกันนะครับจะได้บ่ประมาทมัวเมาในชีวิตเพราะว่าชีวิตของเรานั้นมันสั้นนะพี่น้องนะครับความสุขเหมือนความฝันรูปโฉมนมพันธุ์เหมือนดอกไม้ชีวิตก็เหมือนสายฟ้าแลบเกิดมาแป๊บเดียวไปแล้วพี่น้องยิ่งความสุขที่สบายสิ่งที่มันอยู่กับเราเนี่ยนะมันไม่ได้กลายเป็นความเฒ่าความแก่เนี่ยความหนุ่มความสาวนี่อยู่แป๊บเดียวนะครับแต่ไอความเฒ่านี่มันอยู่เนี่ยพี่น้องเริ่มตั้งแต่50ขึ้นไปนี่เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับความหลงความลืมโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆนี่มาเป็นแพ็กเกจเลยหัวใจไขมันความดันเบาหวานโรคเกาต์นะครับมาเป็นแพ็กเกจเดี๋ยวท่านอาจารย์ท่านมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทก็จะทำอย่างไอ้เนี่ยตลปัดเนี่ยที่สวดพระอภิธรรมเนี่ยเอาบังหน้าจวดแก้เจ็บตายหรือว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนี่บอกเอาละจะเอาหัวใจไขมันความดันเบาหวานเอาใส่เพื่อเทียบเตือนสติว่าเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนี้ถ้าเราประมาทเมื่อใดนะครับมันโตยมาทุกทีนะครับแล้วก็เหมือนกับผมเนี่ยครับปีมะเมียก็ว่าระวังโรคภัยไข้เจ็บวันนั้นนี่นะครับไปที่ท่าสองยางนะครับคนหมอคนระมัดระวังการกินเฮาซ้ำฉลองศรัทธานะครับไปกินเมี่ยงเพราะว่าเป็นเมี่ยงข้าวแม่ในสมัยเถอะนะครับกินเข้าไปเนี่ยสักกรรมเนี่ยหัวเรื่องหัวราวมาถึงหัวเดียวเนี่ยนะครับทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อกินยาอินโนไปหลายแล้วก็กินยาผงแดงไปหลายแล้วนะครับก็บอกบรรเทาได้พี่น้องนะครับแต่มันก็ยังมีอาการอยู่เด้อกินเข้าไปสัก3 กรัมนี่มันอิ่มทันทีเลย
นะครับเขาที่เคยมีอาการเช่นนั้นมาก่อนเลยนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังนะว่าพ่อปีชงนะท่านอาจารย์มหาประสิทธิ์เขียนไว้ที่หน้าวัดจังเกานี่บอกว่านะปีมะเมียชงระวังแค่ 10% เรื่องการอย่างโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นในตัวเก่าโอ้มันเป็นอย่างอันแต่พี่น้องนะครับอันนี้คือว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่รับรู้อย่างงมงายพี่น้องนะครับดังนั้นก็นะครับเรามาตรีตรองมาพิจารณาสังขารร่างกายของเราเนี่ยครับมันมีเวลาสั้นน้อยเดียวพี่น้องนะครับเราได้มีโอกาสได้มาบำเพ็ญกุศลทำคุณงามความดีนอกจากเป็นความดีตัวเก่าแล้วก็จะถวายให้เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระราชโอรสพระราชธิดาพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์เนาะเพราะว่าบ้านเมืองของเราอยู่ได้ด้วยเขาเรียกว่าหลักสถาบันหลัก3ประการก็คือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับก็ดังนั้นก็เป็นร่มเป็นเงาร่มเงาไม้นะครับร่มเงาไม้เย็นผ่อนหายร้อนอาบร่มเงาหญ้าเย็นสบายหายเงียบเหงาร่มพ่อแม่เย็นสุขทุกบางเบาเกิดเย็นกล้าวเคล้าครุบอยู่ทุกอย่างร่มอาจารย์กันเขาเกิดชาวกล้าร่มราชากันศัตรูรู้เกรงขามร่มพระพุทธกันร้อนผ่อนลุกลามให้โลก3เย็นชื่นกว่าอื่นใดโอ้มาที่วัดจังเกาวันนี้นี่ได้ถึงร่มหมดพี่น้องตั้งแต่ร่มเงาไม้นะในวัดจังกำนะครับสมุทรสบายหายร้อนตุนตัวนะครับได้มาเจอญาติพี่น้องนี่โอ้หายเงียบหายเงาแต่เจ้านี่มี300นะครับประเดี๋ยวนี้มีเป็นหมื่นนะมันสบายแล้วเนาะมันม่วนเย็นก็แบ่งกันไปว่าอากาศพัดมาเย็นร้อนก็แบ่งกันไปเย็นก็แบ่งกันไปนี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นร่มเงาญาติเวลามีการมีงานเนี่ยถ้าญาติพี่น้องออกมานี่มันเงียบเหงาหรอกแล้วมีการมีงานจ้าก็ที่เป็นงานเฮือนเย็นกันงานที่เป็นอวมงคลกันญาติพี่น้องออกมานี่มันเงียบเหงานะพอญาติพี่น้องมานี่โอ้มันคลายทุกข์คลายความโศกหรอกไปบรรเทาลงได้นี่ก็มีพ่อแม่อยู่กับเราเนี่ยโอ้ยนะครับมันเย็นเกล้าเนาะอยู่มือเกล้ามือกับมอมเขาเนี่ยอยู่หัวเขาเนี่ยนะครับก็ลูกพ่อแม่นะครับแล้วก็ล่มนะครับพระราชามหากษัตริย์ก็เป็นชัดชัยคือได้ปกเก้านะครับศัตรูรู้เกรงขามก็กล้ามาลุกมารามนะครับแล้วก็ล่มที่เย็นที่สุดก็คือล่มพระพุทธเนาะโลก3นี่ต้องปึ้งล่มพระพุทธนะครับคือน้ำธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ปึ้งแก่โลก3ถ้าบอกเอาคำน้ำคำสอนมานี่เอาวิโตตัวเก่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มาสนใจเรื่องคนอื่นมันโอนใจเรื่องศาสนาบ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีศาสนาเอาตัวเก่าเป็นลักเป็นใหญ่นะมาสนใจใครครับมีละออนรุ่นเดียวรุ่นใหม่นี่ดีหมดนะครับบางคนพรรคการเมืองบางพรรคก็เหมือนกันนะครับมาเอาศาสนาบอกว่าข้าเนี่ยเป็นใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ยนี่คือตัวปัญหานะพี่น้องนะครับดังนั้นเราจะต้องยึดถือไว้ครับสถาบัน3หลักเนี่ยครับโดยเฉพาะสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็สถาบันศาสนาเป็นสถาบันที่กล่อมเกลาเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการกล่อมเกลาทางสังคมสถาบันครอบครัวนี่เป็นนับต้นเลยครับมาโรงเรียนมาวัดเลยเพราะว่ามีบวรเนี่ยนะครับมันถึงจะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขถ้าเรายึดเอาตัวเก่าเป็นใหญ่นะครับถือเอาวิโตตัวเก่าอย่างเดียวบ่มีพระบ่มีเจ้าบ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีพี่บ่มีน้องข้าเนี่ยอยู่คนเดียวได้อันนี้นี่เป็นปัญหาแน่นอนครับมีไปไหนก็เดือดร้อนนั่นพี่น้องครับไปไหนก็เดือดร้อนนั่นเลยนะครับดังนั้นก็ทุกคนต้องมีศาสนานะครับจะเป็นศาสนาได้ก็ตามแต่นะครับเราต้องมีที่ยึดที่เหนี่ยวทางด้านจิตใจคนที่บ่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับคือคนที่นะครับจะทำเนี่ยก็ทำตามใจตัวเก่านะครับมุ่งเอาตัวเก่าเป็นหลักนี่นะครับอันนี้เนี่ยผมว่ามันเรียกว่าสุดโต่งคือว่าสุดโต่งบอกว่าจะสุดโต่งไปทางซ้ายก็ดีสุดโต่งไปทางขวาก็ดีบัจจัยหนทางแห่งความสำเร็จนะครับแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่คนได้ออกบวชมาเนี่ยก่อนจะตรัสรู้นี่ก็ลองผิดลองถูกมาหมดนะครับ
ทุกกละกิริยาก็ทำมาอัตตกิละมัฏฐานุโยกกรรมสุขาริกานุโยกก็เนี่ยมาหมดแล้วนะครับแต่ทางเหล่านั้นไม่ใช่ทางแห่งความสำเร็จนะต้องเดินทางสายกลางเหมือนกับหมู่เฮาท่านทั้งหลายเดินทางสายกลางรู้จักผ่อนนักผ่อนเบารู้จักผ่อนปลงรู้จักรักรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยเนี่ยนะครับอันนี้เรียกว่าทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ที่เรามาปฏิบัติธรรมต้องมาฟังธรรมอยู่นี่ก็ทำให้จิตใจของเรามุ่งไปในทางที่ถูกที่ต้องเป็นสัมมาทิฏฐิเมื่อเราได้จบนะครับเขาเรียกว่าบัตตอมหรือว่ากระดุมบัตตอมละอ่อนมาเดียวหูจักแล้วบัตตอมนะครับสักซาวขึ้นซาวลงมาที่หูจักบัตตอมแน่นอนนะมันคืออะไรคือมัดตอมนะครับเราบอกว่ากระดุมเนี่ยนะครับถ้าจดผิดเม็ดแรกเนี่ยนะมันก็ผิดไปถึงหมดอ่ะนะตาเต้ก็หมดอ่ะลาเล่ตาเต้ก็หมดอ่ะครับมันก็ถึงงามละดังนั้นบัตตอมเป็นสัมมาทิฏฐินะครับถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นทุกสิ่งทุกอย่างมีความเห็นที่ถูกต้องข้ออื่นๆก็จะโตมาเองเหมือนกับบรรดาพี่น้องทั้งหลายที่ฟังอยู่ทั้งบ้านก็ดีที่มาที่วัดจางกำนะครับป่าซางก็ดีนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นที่ถูกต้องถวายความเคารพไปยังหลวงพ่อท่านพระครูวิสิตศิลาภรณ์นะครับทางวัดวังสิงห์คำเพราะว่าวัดนี้นี่มาได้มาหรอกก็วันหน้าปีหน้าเอาใหม่หลวงพ่อนะครับปีหน้าเอาใหม่เรื่องว่าหลวงพ่อภารกิจหนักนะครับเนื่องจากว่าต่อตั้งแต่มีการพัฒนาวัดพัฒนาวามานะครับแล้วก็มีต้อนรับคณะกรรมการชุดต่างๆนี่หลวงพ่อนะครับเอางานนักลงไปน้ำหนักลดไป10 กว่าโลนะครับกลายเป็นตู้เจ้าหุ่นดีไปเลยหลวงพ่อวัดวังสิงห์คำนี่นะครับก็จะมีงานมีงานปล่อยหลวงนะครับวัดวังสิงห์คำนี่9 ปีแล้วก็ว่ามันมีนะครับวัดสิงห์คำประเดชที่นะวันที่23 24 25 26เดือนกุมภาพันธ์นะครับไปงานปล่อยหลวงที่วัดวังสิงห์คำตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระคุณวิสิตศิลาภรณ์ก็ประกาศไว้ล่วงหน้าเพื่อกับบรรดาพี่น้องหลายวัดหลายวานะพี่น้องนะครับบ้านเหนือบ้านใต้งานพระราชทานเพลิงศพหรือว่าประชุมเพลิงศพของท่านพระคุณเจ้าที่ได้มรณภาพไปเมื่อปีก่อน2 ปีก่อนโควิดก็ดีก็ได้ทำก็ดีเนี่ยปีนี้ก็จะทยอยการทำพิธีออกเมนพระราชทานเพลิงศพประชุมเพลิงศพตามฐานานุรูปของแต่ละตนแต่ละองค์แต่ละวัดแต่ละวานะครับให้มีข้อมูลข่าวสารอย่างนะครับก็เอามาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับก็ต่างคนก็ต่างไปนะครับไปช่วยกันทำบุญสุนทานนะครับตอนนี้มาแล้วครับพระเอกประจำรายการนะครับท่านพระใบดีกาไกรสอนกิติเวทีจากวัดวัดตะไคร้นะครับอำเภอแม่ริมท่านรองเจ้าอาวาสนะครับเสียงดีเป็นที่สุดนะครับวันนี้เพราะว่าเป็นกันมัดซีนะครับกันท่วนเก้าสิบพระคาถานะครับได้เมตตาเดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยคนที่เกิดนะครับปีนี้นะครับคนที่เกิดปีมัดซีนะปีสันนะครับปีวอกนี่นะครับพระธาตุนครพนมเป็นที่เจ้าที่เปิ้งเป็นที่จุเตรียมตัวเอาไว้ครับเตรียมตัวเอาไว้นะครับเดี๋ยวท่านพระคุณเจ้าขึ้นธรรมะแล้วเขาจะได้อาราธนาธรรมท่านพระคุณเจ้าก็จะได้ใส่ระบำกาบเกานะครับแล้วก็ใส่ทำไปแล้วก็เดินทำไปแล้วก็จะเมตตาใส่กาบป่ายเป็นครั้งแรกอาจารย์ครั้งแรกว่าเพราะว่าครั้งแรกเดินทางมาตังป่าซางป่าซางจังกำแห่งนี้นะครับท่านพระพุทธเจ้าเป็นพระที่มากด้วยบารมีพี่น้องใครเอววัดตะไคร้นะม่วนงานสั่นเล้านะครับไปเที่ยวนี้ติดอกติดใจนะเพราะว่าได้ก็จะมีงานนะครับตอนนี้เพิ่นเมตตาเดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยขึ้นธรรมะเป็นที่เรียบร้อย
ทุกคนอยู่ในอาการสงบกายสงบวาจาสงบใจเลิกไปอยากจะเกิดเป็นปีลิงปีเนี้ยนะครับงานเลิกทุกสิ่งทุกอย่างนะอสุนังสุนาตินะครับย่อมได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟังคนใดอู้กันนี่เพื่อว่างวดแน่จะเกิดเป็นอย่างอะไรในเดียวเพื่อทานใครสอนภาคคนเดียวเด้อนะครับตอนนี้เมื่อพระคุณเจ้านะครับได้เมตตาขึ้นธรรมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พระนาม74ก็จะได้นะครับอาราธนาธรรมเป็นลำดับต่อไปนะครับเสียงนี้เป็นการพวกนี้นี่เป็นเสียงไม่ยิงเลยเนอะนะครับเสียงดีที่สุดในบรรดามหาราชตึงในบรรดาพระมหาเจ้าตึง12กันนี่นะครับการนี้นี่ถือว่าเป็นการที่เพชฌฆาตนะครับเป็นการปราบเสียงเลยนะครับอันนี้ท่านอาจารย์ไกรสอนนะครับจะได้มาแสดงให้หมู่เฮาฟังเรื่องมัดสี90คาถาคนที่เกิดปีวอกตั้งจิตตั้งใจฟังพอดีแล้วพี่น้องทุกชะตาก็ฟังได้นะครับโกมาละปะปังนิจิตังปริโยสานังเลยสุดเสียงบ่เสดบาดนั้นก็มาถึงห้องเหตุมัดที่กันทวนเก่าแปงมือเอื้อนางแม่นานนั้นได้ปัดลูกเต้าลูกงานรำเรโรนนินอุบลหออ่อนแม่ได้แต่ก่อนแม่ก็เอามาตั้งสลิดและเดจำปาสะบันแงกิ่งรถหอมยิ่งพร้อมตัวดอนทำนี้ก็มาดูสวยขอท่านพระใบดิกาไกรสอนนั้นได้นวดแนวใส่ลังกาฝุ่นหมู่พับมาลาแมงผู้เพิ่งอันติดกิ่งลำมาบินชมรถกลิ่นโสพี่นางก็มาโศกีโศ
โศกเศร้าถามหานั้นลูกเต้านอสองราจวนเวลามืดค่ำนางน้องแก้วก็ตามองรักแน่มาที่มีการ90 บาทพออาจทำแนสวาตุเจ้าถ้าอันไกลสอนเมตตาใสระบำกาบนาหมู่ข้าเจ้านอนใจแล้วก็เมตตาใส่ระบำกาบมาป่าอย่าได้ดูได้เนื้อเจ้าขอได้เมตตาผู้ข้านานโอ้ที่แม่นางเฝ้าอยู่ได้ฟังธรรมังกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมาโอ้ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายตัวเจ้าดกเจียงใหม่แม่ลิมมาเตประสางมาฟังเสียงต่ออาจารย์อาราธนาธรรมฟังไปเหมือนยอดลักสลักใจซองอีแม่เลยบัลลังก์ตัวเจ้าเจียงใหม่จะมาการพออาจารย์ได้กาวันนี้โซฟังจงนาฟ้า
มหาโมลาสัทธาเจ้าทั้งหลายตั้งดียิ่งใจฐานลามแล้วแผ่วเท่าที่ได้ปากันมานั่งฟังธรรมมหาเจ้าจุงก้อยโหดสาฟ้าไปธรรมมหาเจ้าเวสสันดรนี้เป็นธรรมเสื่อพระเจ้าตาผู้ที่เกิดปีสันนั้นบอกลิงเนื้อเจ้าโอ้ได้ฟังแล้วโอ้มีลูกเอาบุตรีบุตตาเลนลาก็จังฟังกามอยู่ถ้อยเป็นคนดีเลี้ยงมาจุดหนอโคนว่า
ขอยกมือ10 นิ้วแตบไตไวสายังพุทธติมปาสาลูกเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าอันเป็นสรณะที่เพิ่งสูงสุดของข้าพระเจ้าและหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายขอยกมือสาธุการในลมปรมีธรรมท่านพระอาจารย์มหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทท่านเจ้าวาดวัดจังกำผู้เป็นต้นเป็นประธานในถ้ำกลางทรงที่นี่ด้วยความเคารพนอบนบบูชาขอความผาสุกในธรรมจึงบังเกิดมีเกศพระเมตสถาญาติโยมปัญสาธุชนผู้ใฝ่ธรรมทุกคนทุกท่านที่ได้น้อมจิตน้อมใจได้ตั้งจิตมาแต่ไกลได้ตั้งใจมาแต่บ้านปากันมาร่วมสร้างกองกลกุศลคุณงามความดีในการฟังธรรมมหาจารย์เบสสันดรจาดกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนี้ซึ่งในวันนี้นั้นเบื้องต้นนั้นขอเมตตาญาติโยมอีป่อยแม่ทั้งหลายเอามือลงเหี่ยกำมีแม่เฮยบันนี้นั่นตุเจ้าลูกแม่ริมเชียงใหม่มาเตะละปูนเฮาอู้กันม้วนญาติโยมความจริงนั่นอาตมาภาพได้รับนิมนต์จากท่านพระอาจารย์มหาประสิทธิ์ความจริงนั่นท่านอาจารย์นิมนต์อาตมาภาพเตะกันกุมารบันนั่นคือกันที่8กันทัดต่ออันอย่างก็กันต่อจากที่ตะกี้พอดีท่านอาจารย์พระใบดีกาชันลงค์ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่เคยสอนอาตมาภาพเตะโดยตลอดก็เลยอู้กันว่าเฮาเปลี่ยนกันบ่อีหลงความจริงนั่นอาตมาภาพจะมาเตะกันกุมารบันท่านอาจารย์ชันลงค์จะมาเตะบัดทีตุปีชันลงค์ก็ว่าตุปีไปเตะกูปีกลัวเปิ้นกล้าอีหลงก็เลยปีนี้เปลี่ยนให้ไกรสอนมาเตะบัดทีท่านอาจารย์ใบดีกาชันลงค์ไปเตะกุมารบันแล้วความจริงนั่นท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์นิมนต์อาตมาภาพไว้4 โมงมะเร็งยมอาตมาภาพก็ว่ากะจะออกวัดสัก2 โมงครึ่งที่ไหนได้บ่ายโมง50ท่านอาจารย์มหาโทรมาถึงในล่าอีไหวแม่เคยเอาโยมทั้งหลายย่ำรถมาพุทธธรรมโมสังโฆล่าตามล่าผมก็ไม่ได้บีก็มีแม่เลยดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาถึงกันนี้เป็นกันท่วนเก้าจิวะธรรมทีถ้าเป็นตั้งภาคกลางนั่นเปิ้นจะห้องว่าเลมัดซีเนาะพนันเนาะถ้าเป็นบ้านเฮาเมืองเฮานั่นเปิ้นจะห้องว่าเตธรรมทีซึ่งการเตธรรมทีโยมทั้งหลายการเตธรรมของคนเมืองเหนือล้านนาเฮาตั้งอีสานก็ดีตั้งภาคกลางก็ดีจะเป็นไปคนละอย่างละแบบตั้งเหนือเฮาก็ยังเอียดอีแม่เลยแปลงเสียงออดเสียงอ้อนแปลงเสียงขึ้นเสียงลงจะให้มันเหมือนตั้งภาคกลางอีแม่เลยล่าตามล่าตู้เจ้าเตะจะลุกฟ้อนเลยก็มีโยมทั้งหลายดังนั้นโยมทั้งหลายวันนี้เฮาหลายใจหากันบางคนบางท่านมาเข้าใจอีแม่ฟังธรรมมาตั้งแต่กันตัดคำกันเก้านั่นก็คือกันทัศปรตั้งแต่เจ้าเป็นต้นมาบางคนบางท่านสุมาครูบาอาจารย์อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นว่าโหท่านอาจารย์อีแม่ได้ยินท่านอาจารย์หรือว่าลายๆกันที่เปิ้นเตะมาเนี่ยแปลงเสียงออดเสียงอ้อนคนหนึ่งแปลงเสียงหลวงคนหนึ่งแปลงเสียงน้อยอันนี้เปิ้นฮ้องว่าอันอย่างโยมอันนี้แหละเป็นสาระสำคัญโยมทั้งหลายอาตมาภาพอีแม่เคยไปเตะสุมาเตงานศพที่อำเภอดอยสะเก็ดโยมทั้งหลายไปถึงก็อย่างยะวันนั้นไม่ใช่เป็นอันวันนั้นไปเตะธรรมทานจากกันมาทีนะวันนั้นโยมทั้งหลายอีแม่เฮยไปถึงหน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยคนกันล่างกลางควงก็ร้ายรอฟังผู้เจ้าเตะไปถึงหน้าบ้านแล้วเปิ้นก็นิมนต์ขึ้นบนบ้านโยมทั้งหลายก็อย่างยะไปถึงก็ตักตายปลาใสป่ออาจารย์ถามรายละเอียดว่าค่ำคืนนั่นไผเป็นเจ้าภาพชื่อคนตายว่าจะได้เป็นจะใดถามติมาติไปเซตไอ้หนังเลยก็เข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนา
ป้อนนางก็เจิญเจ้าภาพจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระทักษิณอย่างเสร็จเรียบร้อยโอ้โยมทั้งหลายไปเต้นดอยสะเก็ดบ้านนั้นป้อนนางก็เสียงดีอย่างป้อนนางบ้านเฮาได้ไงเป็นเสียงออดเสียงอ่อนในฐานะเฮาเป็นผู้เจ้าองค์เตศแม่จากการเสียงป้อนนางก็กะไหลลุกแถวแม่ลิงไปเตศดอยสะเก็ดป้อนนางบ้านนั้นขึ้นเสียงเสร็จเรียบร้อยอีแม่เลยตัวเจ้าก็ขำแม่ขึ้นเสียงขึ้นเสียงวันนั้นโหคนทั้งหลายดักฟังดักปิ้งไทยตึงบอกอู้บัจจากันฟังธรรมมหาจารย์ยมเตศเสร็จเรียบร้อยกูสิ่งกูยังอีแม่เลยบนบ้านพิธีกรรมเรียบร้อยแล้วปั่นปอนป้อนนั้นหยาดน้ำวันตาหลวงตาน้อยเสร็จเรียบร้อยตัวเจ้าก็ลาเจ้าภาพบนบ้านลาพ่ออาจารย์โอ้อีป่อจะเมื่อละเนออีแม่จะเมื่อละเนอโยมอีแม่เฮยอันยังเกิดขึ้นหูก่อนลาสถาบนบ้านเรียบร้อยเตียวลงมากันล่างกำลังจะซุกเกิดได้ขอนหนึ่งไม่ออกเลยมีแม่ออกคนหนึ่งถ้าจะทาลามอีแม่เสื้อสีเหลืองไม่อีแม่ใส่ผู้เจ้าไว้สาธนาจารย์เจ้าอีหลงเฮาในฐานะเป็นผู้เจ้ากล่อมจ้างย้อนโยมทั้งหลายพะใหญ่ย้อนใส่อีแม่นั้นเจริญพรอีแม่เอกะแม่ออกคนนั้นพะใหญ่ผู้บ่ยอมโหไว้สาธนาจารย์เจ้าสุมาเหียเตอร์ธนาจารย์ตะกี้อีแม่อยู่กันล่างบ่ได้ยินธนาจารย์ว่าอันธนาจารย์ลูกวัดไหนมาก็อีแม่ขอถามกำเตออีหลงตัวเจ้าก็บอกโอ้แม่ออกท่านลูกวัดตาไคร้ตำบลแม่สาอำเภอแม่ริมมาอย่างแม่มีอย่างกาอีแม่คนนั้นว่าใหญ่กว่าหนานหูก่อนโอ้จะว่ามีอย่างเต้ก็บ่มีเก่าท่านอาจารย์เตตะกี้อีแม่อยู่กันล่างฟังเสียงท่านอาจารย์เตตะกี้นั่นโหอย่างมาหอนม่วนใบม่วนบอดอีบักโหโยมทั้งหลายพี่น้องกำว่าหอนโยมมันมาใจกับตัวเจ้าร้อยหนานเนาะมันใจกับหมาบุรุษแม่เลยดังนั้นเฮ้ยแม่อีป้อขอจำไว้เนอะว่าตั้งแต่กันพระสปอนกันเก้ามาอีแม่ได้ยินครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เนนมาเตะยักเปล่งเสียงอ่อนอย่างอีเปิ้นห้องว่าการใส่กาบอีแม่เลยถ้าคนใดว่าตัวเจ้าโหตัวเจ้าตนนี้เสียงหอนม่วนไปม่วนบอกเป็นบ้าติดตนติดตัวไปแผ่วปีโหไปแม่เลยดังนั้นวันนี้โยมทั้งหลายเบื้องต้นนั้นตุเจ้าต้องกราบในเมตตาบารมีธรรมท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทท่านเจ้าว่าผู้มีเมตตาธรรมต่อพระหนุ่มเนนน้อยได้มาเทศนาธรรมและขอชื่นชมโมทนาญาติโยมทั้งหลายว่าวันนี้เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมอย่างอีถือว่าเป็นกิจกรรมส่งท้ายดีเริ่มต้นดีชีวิตก็จะเป็นมงคลดังนั้นเอาละโยมทั้งหลายอาตมาภาพจะอู้ไปนักเนื้อก็จะไม่ได้อรรถรสในการฟังธรรมเพราะสุมากับสุมาภัยท่านอาจารย์พระมหาเพราะว่าควันให้เข้าหูดังไม่เข้าอาจารย์สุมาเห็นเตอร์ใครเกณฑ์ควันหน่อยจะได้ก็ตามญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายมาถึงกันนี้เป็นธรรมกันท่วนเก้าชื่อว่าธรรมทีเป็นธรรมผู้สืบโหราจตาผู้เกิดปีวอกภัยเกิดปีวอกพ่อแม่ยกมือขึ้นรู้แม่นี่ก่อนโอ้บ้านเฮานี่วอกบอกว่านักนะแม่เนาะมันใช่วอกบอกว่านักมี2-3 คนนะแม่เนาะเอาเป็นบางตีไปเตะบอกนักใบนักบอกอีกแม่เลยเอาละเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายเข้าฟังพระธรรมเทศนามหาจารย์กันท่วนเก้ากันมาทีมี90 ปกถาเป็นธรรมสืบโหราจตาผู้เกิดปีลิงปีบอกสืบต่อไปเนอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยังปานาตังลัญญามหาปาตมีอุนันติตวาพระมานันสาปิญญาปุนเตโสทิเนโสญาวะพัมมาโลกาเองกังโกระหะลังจาตังอโหสิดำธรรมันติสนามเถิงมันที่กันทวนเก้าอันพระพุทธเจ้าหันติสันนามาส่วนว่าพัญญาสัมปัญโยตัญญาอันใดอันพาเสดอันพาโพธิสัมเจ้าตุลำเลือหางพันธนาเอาปิญญาปนเตสุในเมื่อว่าพัญญาเวสสันตลาโตทันเพวอันปาสานเฮลวงแก้วเป็นตันแก่พระมานาจารย์โอเท่าอันโคมาเต้าข้าวมาโคนั้นเลเทวันดาตั้งหลายมนต์โมทวนนาโยหิมมาปันได้ยินเสียงสานแห่งให้แห่งแก้วแก่นให้แม่สองสาอันพาบุมตีจำกวางเข้าป่าไม้ดงดังตีวันดามีหัวใจปังดังจังแต่งหอลายเล่กันบนเป็นโกระหอนมีมันจริงงองปังเจียงจาพิวานางมันที่นงเนาเข้าสู่ศาลาเมืองยามบานนาลหันส่องโซพันปีน้องในแห่งห้องศาลานั่งพันยาจ้าถามหาเล่ากันนางลูกข่าวว่าพัญญาเจ้าองค์เต้าเป็นตาก็จังเล่นไปตามตีใหญ่น้อยข้างคอยไปหานั่งพันยากองจังลำบางสาเบยตุงยังใจตีวันดาภาษาไหลกันดังนี้เลี้ยวว่าจึงบังคำ
ฮึติวะบนสามาตุสินวะโสเจ้าจงไปกายเห็นกรรมเป็นเนื้อสัมตัวมีโรคเปิงกวางถึงขามยาเป็นดังจังกันกาแต่ดีตนหนึ่งเป็นดังราชสีมีอำนาจตนหนึ่งเป็นดังเสือคงงานเอาคนเล่ตนหนึ่งเป็นดังเสือเรื่องจนเป่าปามตัวการยามลือเรื่องไปนอนเนื่องไข่คางตั้งตีลังนางมันที่จังดันทีลีเตียวต้องอย่างนางตาต้องเตียวแม่เด่นตืออาคติตัญโยเมื่อนั้นพามาหาสันเจ้าก็ขันนิงนายเจ้านางมันที่สัตลีนอนนาวข้างลงเตาเหลือข้างนางจังตันข้างสองกาอันอยากจังกำลามนางพันยาหายสินิหาอันไงจริงตันถอยใส่ไหลกำวันนานามันทีวาลาโลหาลันจาปนตียัสสาสินีดังนี้ว่าโดลาลาจามทีถ้าลงสมดีสังสว่างเป็นลวงเต้าละลือจานั่นนี่ไปป่าแต่งเจ้าเตียวไตเต้าละตนเดียวมึงจึงเตียวมาข้างตาวันตรงต่ำปนเวลาดังปีจังปินจลนาโดนี่สอนจังเป็นต้นแก่โกลือวันจังได้แก่มึงนางอานจักเดินนาตาปางกว้างการปฏิตั้งดงดอนมีตึงปีพัญญาธรและลือสีจอนขันป่าลอยนางไปเล่นจุลามัญญาลอยว่านางบอกเน่งนาขึ้นลอดจงใจจอดอันใดลงใส่ใจล้วนลืมเกินหูมัวไปเล่นนาชูลืมหัวพิงกาเวดงกาลาพิงโคตางาจังฟังนี่ยายอันเก่าอันจังลา
ห้องแห่งนางมันที่แก่นไทยลองล้ำให้พอเล็งหาก็บอกหำสองบนตาพี่น้องในแห่งห้องอาสาลงนางย่อมือปานุ่มผ้าบานมะละนาติ้งตายดินสาสายญาณยำตั้งต้นปั่นเป็นพียามนั้นพาสีใสสันใจเจ้าปั่นไปมานางน้องเกี่ยวเต้ามอรันนาจาลานิน้ำตาต้มจะสู้ส่วนพระวิสานนาเต้าเจ้าก็ลุ่มหนลงไปย่อหัวนางพัญญาขึ้นปาดไว้เหนือตั้งให้ลำลามีคืนโกสิงธนอมมาจมาโหอันที่กูนี่นาตายเสียเตเลนอว่าอันมาตายลาปีไว้นี้จะกันนางเมื่อตายในนครนาโลอีกว่ากูพี่จังสร้างมิ่งมันปาสางงามวิรักเบาบอนเต็งเมเลือนนอนเนื้อแผ่นเต็มต้องเต็มปานทวีป้องโลจีสามหลอนใส่ตรงสอนพันความเจือเป็นวังตั้งหินงามปานีสวรรค์ขามบานไปขันแนวนี้จังขีดลายลวงลายดองดวงเกี่ยวก่อนบีเบอร์สอนบีนาทเศร้าหอมประดับด้วยแก้วเรื่องล้ำแล้วโดยคำเด้งผ่องภายเส้นโดยโกนงามสละลำสีเป็นประมาณดังนี้แล้วโกปีจะแต่งไฟมาแก้วเล่นตามาดีท้องป่าบินเร็วเล่นบ่อไฟลมจังเส้นเสียงครามบอกไฟโลมาโลกว้างแล่นเป็นสายบอกไฟลงว่าพับไผ่เสียงส่งบอกไฟลมควายจงจำบนบอกไฟโลมเล่นยนต์เป่าเปิมเล่นพาเพิ่มโตอาคาเล่นปอมโคนงาอาหารเป็นดังส
ฟ้าทอลาฝนพงทุลีหมื่นกุมนะอากานากุมนอปาหิมบนโกปีจังแต่งไฟยนต์ห้องตัวมีเป็นพื้นฟอนฟิ่งกันลงลือตัวคงปังสางแก้วเจ้าแล้วเล่นลงมาโดยพักการดังนี้แล้วฝ่ายมาแก้วแย่เป็นเปียวฟ้าเขียวตีนสาโซวัดน้ำเต็มยากำโลควันไฟมัวสาลาโลดขึ้นกลางปานดังดาวอยู่บนฟ้ายามมานะโกปีกอดจางเงยงาเงียงนาพอเลดูขึ้นพาโพพางพังเป็นโกลังไหลตามเป็นไฟงามย่อยดอกปานเข้าตอกเต็นภาพหายไฟสางดอกน้อยกินดอกซอยเจโจมเสื้อโป๊กหล่นล้วนเกณฑ์ไฟมาแก้วแยกเป็นนาเปียวโคนฟ้าเขียวติดจอฟ้ามันกาดังจางามดีบนลมมากี
ปันเจ้าปานดังจายกเอาหอพระสาเจ้าหอพระสานาเก้าโอเมหอเหินมือบนนาคาทำการฉันนี้แล้วจริงจังเป็นโบราณนั้นทรงสร้างการพันยามาแต่ก่อนเลยนะว่า32โคมาทีโนนจะนาโนว่าลูกก็ลูกมาตื่นยอดสิเนหามาตาเป็นตีน้องนองนาวจึงเจยใจลงมาเติมเมษาลีนงพานนมนาวทางหน้าที่นี้บอกใจเป็นตีเจ้าแม่เมื่อมอลูเติมแมวผิวอ่อนพี่ให้แม่ขอต้งปองเต็มบ้านนางแม่บอกยองก็ห่างดวงงามตั้งตีนี้เป็นการพงรำป่าไม้บอกใจเป็นตีแก้วแก่นไทยไม่ควรดีตายมีแต่สองหลานได้อยู่กันเถื่อนจังมีภัยมาเป็นเปื้อนเปิงเป้าจังมีภัยมาช่วยกูปีเอานางอาบน้ำภัยจังมาช่วยกามสละสาโลภัยจังมามีพ่อแม่หมดเป็น
เก่าภายจังมาเป็นเปื้อนเฝ้าเมจอมสาลีน้อยกาลานั้นนางมันที่สารีเกลือเนียงเจียงอ่อนสมสายนางสาโยมตายไปหน่อยนึงแล้วนางแก้วก่อนได้สติตื่นจื่นขึ้นมาพระญาก็กลัวเป็นบาปโดยบ่โซภามกวนละอายจึงขับมาถามว่าโนมพระบาทไทยราโทนะตามพลานจะเจ้าหาโอยตานะเฮียเตโมตาปกาเลนะก็มีโดยภากาดังกล่าวแม่นี่แลเดบ้านเฮานี่เปิ่นจังยักอีแม่เฮ้ยตัวเจ้าลาตาเตจจะดีพลาพเลโหเขาเนี่ยหยังกันเอาเป็นว่าเปิ้นซอนึกว่าเปิ้นซอยไฮโลกับบัดใจเอาเปิ้นว่าเป็นกุญแจเสียงเอาเลยอันเหรียญ5เหรียญ10ใส่สลุงสวายแม่ม่วนไปยังเขาเลยแม่โอ้โตดูราสาธาตั้งหลตั้งได้ยิ่งใจหลวงลายใหญ่น้อยแปลงใจนิ่มดีเรียมมาจงก้อยฟ้ามาการเต
สนาธรรมดวงนี้ก็โยมอาวสาขอลางงวามศรัทธาโจโพและตานโพขออย่าได้ติฉินนาตาห่างพินพานนาพานอกสาหานสนาขอลาวงวานสัทธาโจโพและตันโพขออย่าได้ติฉินนาอิงตาขอศรัทธาตั้งหลายจงได้มีโจงปีได้มีอายุดีตีอย่างมากเกิดหวังสิ่งใดได้สมเจตนาโกนาเลเดมันทีปัมปังนี้ที่ตั้งขีญาสังวันลานาวิเศษจาเหตุยังมันที่กันควันเก่าอันผ่านดำผ่านดาไปโดยกระทามัน
ได้เก้าสิบประกาศก็บังโกมสมเรียนสันเดอันทะมะยังสาธุการังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุเพิ่นบอกว่ารูปงามนาเพราะเสียงสนอกรอบกลมได้อารมณ์ทุกอย่างก็เรียกว่า ineffable สุดพันนาบ่ต้องว่าอย่างนั้นพี่น้องเนาะต้องมีการสวายไฮโลเขาก็ต้องเก็บเขาบูชาบูชาเสียงท่านอาจารย์ไกรสอนต้องใจว่าเขามาเล่นอยู่มาเดี๋ยวนี้เนาะผู้ปิดบูชาเสียงได้เอาไปเล่าให้หลายตีนะอาจารย์นะครับครับจากนี้ไปกับเรียนเจอเนอร์อีแม่ในเกี้ที่ขอไว้เนาะแล้วก็คนที่เกิดปีนี้เนาะนะครับเข้ามาบูชาเนอร์นะครับแม่บัวพัดเนาะแม่บัวพัดยังอยู่เนาะแม่บัวพัดไอ้ผังไอ้ผีนี่แหละแล้วก็หลายๆคนเลยเนอะเจอหลายๆคนที่บูชานะมาร่วมโจทย์กันถวายการเต้การบัซีนะครับเราจะได้เสียงดีมีลูกเต้าเหล่าหลานจะได้เสียงเพราะเสียงหวานเหมือนท่านอาจารย์ไกรสอนนะครับเข้าไปช่วยกันก่อนช่วยกันหมู่เขาปีวอกเนอะปีวอกรถไฟช่วยกันยกเอาไปแตะที่ผ้าเพื่อก่อนแล้วก็พลิกมาวางที่เดิมช่วยกันก็ใจเย็นใจเย็นสาธุสาธุสาธุแฮมยังนี่แฮมยังช่วยกันแล้วเอาไปถวายเสี่ยงเอาพ่อเข้าไปถวายพ่อแดงเข้าไปถวายใกล้ๆสาธุสาธุสาธุปีนี้เนี่ยหวยออกอายุจอมากเลยเนี่ยมาชักเขาไม่มีเตี้ยมันลืมไม่เห็นหรอหวยออกอายุจอมากไปแล้วนี่เอาทายก่อนเดี๋ยวก็ฮอปปอนเนาะ1 2 3ยิ้มงามเนอะติ๊กไปนั่งก่อนเกียมน้ำยาไว้เนอเดี๋ยวท่านอาจารย์ไกรสอนจะได้ปั่นปอนกันบัดซีกันทดเก้าปีวอกเนอะเอาตู้เจ้ามาเตะ3 โมงครึ่ง4 โมงนี่ใจเขาต้องมีที่ทำนี่แม่เลยขั้นวันนี้30หวยออกนะแม่เนาะก็นานว่าหวยออกจื่ออายุตั้งอาจารย์นี่ว่าเขาได้บ่ฮู้นะแม่เนาะตั้งอกตั้งใจอยากน้ำฮับพรเนอยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะธามณิโจติระโสยะธาเอวังหนตุลีละอัจจะในวันนี้ก็หากว่าเป็นวันดีเป็นวันสดีสีสุภมังกละอันประเสริฐลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายบัดนี้ไม่มีตั้งเจ้าสมณะสัทธาและบุญละศรัทธาตึง2 ดวงฟังฝ่ายตั้งไปในและไปนอกตั้งไปในไม่มีตั้งเจ้าอธิการสมปานตั้งพระจารย์มหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทตั้งเจ้าอารามธิบดีวัดจังกัมปัสสังละปูนพร้อมด้วยพระภิกขุสมณเณรเห็นเจ้าจุตนจุองค์ตั้งไปนอกไม่มีศรัทธาทายกทายิกาสันนิบันตันเข้าจุหนุ่มเท่าใจยิงก็ได้ปากันสนองคงควายตกแต่งเป่งพร้อมน้อมนำมันยังกันตยวัตถุตานตั้งหลายพร้อมด้วยจตุปัจจัยตยตานมนคงนี้มาทัปนาปุจารถพระธรรมเทศนามหาจาเวสสันดรจาดกกันทนเก้ากันมาทีมี90 ประกาถาเพื่อจะได้น้อมทำบุญ
เป็นอานิสงส์ทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช2566ว่าสันนั่นเตดีลีบุญกินบุญตางที่เฮาตั้งทั้งหลายได้ร่วมกันสร้างบุญญาตานะปาลมีศีลปาลมีในวันนี้ขอได้เป็นเตจ์ขอได้เป็นบุญขอได้เป็นบารมีธรรมปกห่มให้ท่านเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาเพื่อได้อยู่ดีมีสุขเพื่อได้กำจูวละพระพุทธศาสนาตั้งแต่นี้ต่อไปแม้นว่าคิดหวังพาธนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่เจ้าประกอบด้วยคุณงามความดีแล้วไซก็ขอเพื่อได้ปันสมสารบุตรที่จุเยี่ยงจุผักการไปใจนั่นจุงจักมีเตี้ยนเตดีลีใจหยาตุภวังใจหยามังกลังใจหยามหาลาพังใจหยาสุขาวะหังใจหยาโสธีภวันตุเตสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังบุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังธรรมาทะเมพันเตกะตังปุญญังสามินาอนุโมติตาพังสามินากะตังปุญญังทาทัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิสุขีติคาโยโกอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุกับเก่ากับผมในนามของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทพร้อมด้วยนะครับคณะศรัทธาทุกคนทุกท่านเนิ่กราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านพระคุณเจ้าท่านอาจารย์พระบัญญิกาไกรสอนกิติเวทีนะครับจากวัดตาไคร้ตำบลแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ทุกเจ้าเสียงดีนะครับได้เมตตามาเต้ธรรมมัตสีกันทน90พระคาถาสำหรับคนที่เกิดปีวอกพระธาตุเจ้านครพนมจบลงไปแล้วนะครับกับนมัสการขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเน้อนะครับขอพระคุณเจ้าได้นะครับเดินทางปิกวัดด้วยความปลอดภัยถึงที่จุดหมายปลายทางแล้วก็รักษาไว้ซึ่งคุณภาพนะครับลำดับต่อไปสักกบันเนาะ43พระคาถาสำหรับคนที่เกิดปีเล้าปีไก่ปีรากานะครับธาตุหลวงละปูนเท่านี้ละพระราชธนิกุลใจมันต้องไปไก่นะครับมาแล้วนะครับไหวสาเนื้อท่านพระครูสมุนันทโกวินันทธรรมิโกเนาะท่านเป็นรองเจ้าวาดเนาะนะครับแล้วก็เป็นเลขาเจ้าคณะอำเภอเมืองละปูนนะครับได้เมตตาเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอบพระคุณอาจารย์เนอร์เดินทางปลอดภัยครับมีโอกาสได้ปะกันเนอร์นะครับท่านอาจารย์ไกรสอนกิติเวทีนะครับจากนี้ไปวัดสนดอกอำเภอเมืองลำปูนนะครับเป็นเลขาเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปูนนะครับท่านพระครูสมุนันทโกวิทนันทธรรมิโกนะผู้ยินดีในธรรมนะครับแล้วก็แบบว่านะครับชื่อก็ดีนามสกุลก็ใกล้เคียงกันนะครับเมตตาเดินทางมาถึงแล้วเสียงดีแหมรูปหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับเตรียมเนอพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านก็ดีที่อยู่ที่นี่ก็ดีนะครับตอนนี้เราเดินทางเข้ามาถึงการที่10แล้วนะครับเดี๋ยวฝน5แก้วจะตกก็แบบการที่13นะครับอันนี้ก็นะครับปีเนาะนะครับปีละกาปีไก่นะครับปีละกาตัวมาบนรถตัวเปิ้งไก่แก้วเรืองไรจุธาตุใหญ่ยศวิสุทธิ์สดใสฮาลิปูนใจนะครับละปูนแก้วเจ้านะครับ
มัทธิปปังนิทิตังปริโยสานังก็ยังบ่สุดเสียงเศษบาทนานี้ก็มาถึงห้องเหตุสักกะบาลปาเมื่อพระนักทันตนองค์อาจสละเมียน้อยนาดนาเอตานแก่อินตาสักกะพรามปู่เท่าใจสองเจืองเจ้าเสมอกันมือหอยสังขาวสองเจ้าพี่น้องหากปินเดียวพระแย่ก็เดียวว่าจึงสำแดงตนว่าเป็นเจ้าฟ้าอินตาลวดคืนนางพระยาดังเก่าเอาไว้เป็นเปื้อนเจ้าเวทสารดอนลวดถวายปอนตั้งแปดเจ้าฟ้าแขวกกฎหมายกาถาเลยบ่ปอมมา43แหกปึงปอผู้ขาของประนมอังคาขอลูกศิษย์พระพุทธเจ้าตนสักสวาขึ้นธรรมะเตสันธรรมธรรมังอนุกัมปิมังพระจังอราธนังกะโลมาขอโอกาสถวายความเคารพท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกเจ้าอาวาสประจำกรรมที่เคารพนับถือเจริญสุขเจริญพรท่านสาธุชนพ่อแม่พี่น้องหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายณการละต่อไปนี้จะได้เทศนาธรรมยังมหาญาติเวสสันดรจาดกกันทวนศิษย์สักกะบังอันประดับประดาไปด้วย43บาทพระคาถาซึ่งเป็นจัตตาของคนเกิดปีละกาปีไก่ขอศรัทธาเฮาทั้งหลายเจ้าข้าได้ย่อมือไหว้เพื่อเป็นที่สักการะบูชาเพื่อที่สร้างตางมะคาไปสู่หนทางนิพพานไปหน้าขอให้ตั้งใจอดอุตสาหะดาฟังต่อไปโสฟังแล้วจงฟังแล้วสาธาตัง
ตั้งยิ่งใจหาแลมแล้วแถวเท่าตีปากันมานาฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรตั้งเมื่อตาที่ปากันมานี่นั่งเฝ้าท่าฟ้าไปอ่านว่าการทวนศีลสักบาลจากได้จากขาอันว่าพระภูวนัยเจืองเจ้าการเจยโจมอันนี้นะนานโอปางมือตั้งเจ้าหนออินตาได้เสด็จลงลอดแล้วในกูแก้วอาสมนอสาลาตั้งกมาทะเลแห่งเปลี่ยนเป็นแสวงตนเตนอเตียวตามาเนรมิตตัวตนเป็นพรามปุถุเท่านอนไปเข้ามาขอองค์คำหาลายเวสสันดรเจ้าเปื่อว่าจะขอเอานางนามาดีนี้นอนไปพระก็นางมาดีปานคื
ศลอันนี้นั้นโอ้ยามเฮหน่อเมียแปลงเป็นตาลพรามก็กาเป็ดแปลงด้วยใจจมบานในกุศลตานเวสสันดรตานเจ้าแล้วก็คืนนางนอนเล่าเฮือมือไปลูนคนตาติลาอินตาโตอันมีนาบุญมาปิติหาเต็มมาโตก็เสด็จขึ้นไปบนอากาศกว้างตาเวสสันดรอนุญาตนอกรรมบอนมาได้ภาวะปอนแปดสิ่งอันอินตาเจ้าฟ้าจริงเฮือลามือขอบังเกิดเป็นกุศลอันมากเลืออันใดปากันมาฟังธรรมสักกบาลนี้ได้โมลาสถาตั้งหลายนิสัยอันได้ปาการมานั่งฟังธรรมเพื่อบังเกิดเป็นมักกะตังจีนาได้ถึงธรรมอันบรรลุแก้วยอดจงเป็นมักกะหนตางไปจูจอดไปลอดเนร
นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวันเตโสอัญญามัญญังสัมโมทิยังกะทังกะเดนสุลัมดามธรรมเทศนาก็มาถึงกันสักกะบาลการดวนสิแฟนกงไม้ลำเลิศผาเสดด้วยตานาปาลามีเตสุมักวาพระเวโสกันติเยในเมื่อกษัตริย์เจ้าลาจาเสนอันเป็นลานสีตั้งสององค์พงเทียนจ่าสาตกกันจึงจมตานกันไปมานั่งอันในเมื่อปรัญญาอินตาตนวิเศษโรแจ้งเหตุอรไทยก็คันนิ่งในใจว่าอันยังเวทสันตังโลลัจจาว่าวันนี้นันนาอันโสดอันว่าตาโบสังประโยชน์โตติสมปานคือพระผู้ปานเวสสันตละละสองน้อยนาตุมมานแก่พระมณจันโดยง่ายเฮือลูกน้อยอันใจเป็นตามแผ่นดินดังอันไว้ฝันล่องสนั่นถึงพร้อมอีกอานิในกาลนั้นก็จะมีใจผู้หนึ่งจัดอันด้อยจะเข้าไปโสสามนางประเวสสันดรแล้วขอเอานางแก้วลาจะมาตียอดย่อยยานเพื่อเป็นตานาปาลามีอันเต้าเขาจริงแล้วกูก็เฮินทั้งบ่เฮินนางแก้วนาจะนงการเพื่อเป็นสาตานแก่ใจผู้ใดผู้หนึ่งจริงเกินนางแก้วลาจะมาตีแก่ลาสีดังเก่าเนี่ยเกินเล่าเมืองสวรรค์ก็มีความจะแลพระญาอินลำเปิงสันนี่แล้วจริงลงมาสู่กูแก้วดงลามเตสละว่างูสิงสนในป่าแลดจังละดงลีตั้งเสือและมีและเนื้อละเขาก็บามาเล่าลาฟีโดยไม้ทีอันก็เกิดหมูนกเนื้อปะเบียดเบียนเอาเล่นนาพรามเอ่ยมหาสัจเจ้าจริงกล่าวสำแดงกายิกสุขดังนี้แล้วพระตนแก้วก็ได้ทำแดงยางเจดีย์กาตุกอันกล่าวว่าสัตตุโนมาลาเสวาสัตตังดังนี้เป็นต้นดูกาลตันพระเอามาอยู่ประพัมใด7 เดือนนี้เสียเฮือนมาอยู่ป่าตุกอันนี้ร้อยกว่าจูอันวันวานี้เอาได้หันพรามผู้หนึ่งเข้ามาหาแขกแก้วพรามมันก็มากล่าวไว้แล้วตวนสองสายวันนี้เป็นวันปองอันตวนสองกบควายใส่ย่องใหญ่เปลือกแล้วงามเงินแก้วปิมปาหัดหาถือไม้เต้างามใหม่ขับเมือน
ก็ต้มควายสุกเหลืองเสือนันนาอันห่มตุ้มหนังเสือเหลืองผักพลอยตันเอาอมหอยดูงามเจนจันแลตินหน้าตุคางปิญาลันเนมหาสัจเจ้าได้กล่าวก็เอาลูกไม้ตั้งลายก็นำเอามายังยายส่องนาอินตาเจ้าฟ้าสักขบันแล้วก็จะกำงามอันดวงดีจะจ้อยเจินกินว่าพรามเมว่าโดกันตันพรามเอ๋ยต้นจงกินไปตามเปิงใจอย่าเลือกกินตั้งเปลือกก็หากเป็นยาน้ำอันนี้นาเป็นน้ำใสเย็นก็เย็นจากจิวอันนางมาดีไปติวมาจากตาน้ำจะแลน้ำมหาสัจเจ้าเจ้าก็จะกับยังสักกับรำดังเน้นแล้วเต้าตนแก้วจริงทำเหตุจริงได้กล่าวจะตามอันเก้าสายไปเหตุว่าบุลาตันพรามกันกอบมาอาสลายโดยเหตุอันใดแสงเตียนเตียวมาถึงศาลาเราอยู่ตั้งเข้าสู่ติงงามเราก็มาขอตามยังตั้งเจ้าจุงหูข่าวนี้เตออัฐาในกาลนานอินโดสักโกอันว่าอินตาสักพรามจับพอนางงามนอนเนายอดสันทาเล่าโดยไปจริงจากใครตั้งต่อบักคาแด่เจ้าละสีอุปมาเปรียบใดคือแม่น้ำใหญ่หาสายมีน้ำลายจูเมื่อน้ำน้อยเมื่อไหลมาคือว่ากงกาสะอาดยะมุนาฟ้าตีฟองอาจิลวดีนองทุทังสละโพหลังไหลน้ำลอมมาอีจอมไหลกว่าจากดาวป่าอิมปานเป็นสายทานตากว้างบ่อแห่งล้างเกินใจอุปมาเพียบใดว่าสักนาแห่งพระเต้าไทยตนกุลเล็งหันกุลอันกว้างยาจกอ่างมหาคานินาอันยากไหลดันป่าไม้ดงดอนรถเตียนจรมาลอดเพื่อขอนางยอดลาจะมาตีผู้มีวัดดีปอเศร้าไปเป็นกูเฝ้าเจยจมขอเจ้าดมพระผู้บุญใหญ่ตานางไทยโสภาแก่คนอนาถาถอยจ้าอันกลมนามาขอแดดเตอเอวังวุตเตในเมื่อสักพรามมาขอนางงามดังอันจริงกล่าวเป็นกาถาวัตถามินาวิกัมปาลมียังมังยาจะสีพรามนาดังนี้เป็นต้นวดูกลาตันพรามต้องมาขอเอานางราชมาดีผู้งามดีและงามแง่กูจะนางผู้นั้นแก่มึงไปเขาของอันใดมีน้อยมาก็บ่รับบริหากจักยอมกระทำอันทำจุเมื่อมีใจเจือกองทำและนาตันพรามเอ่ยมหาสัจเจ้า
ได้กล่าวสั่นเน้นแล้วตนแก้วก่อนนำเอามายังน้ำตนกันตีอันเต็มไปโดยกันโดตะกาพระก็อยากตกเหนือมือพรามแล้วก็เอินนางแก้วลาจะมาตีโอ้ยเป็นตานแก่อินทสังกระพามวันนั้นในคณะยามนานก็บังเกิดเป็นอาสาเกิดกองแผ่นดินก็มาห้องจืนจมตานก็มีแลสามาติโดลาบานังมาติอันเป็นสาลีวินโลดก็บักเกียโกดโกตานางก็มีน้ำตาอาบน้ำบ่ใจบ่จาอาบอนเต้าวันเล็งพรนาพระเวทสันดรอยู่บะปากนางแก้วก็หากคนิ่งในใจว่าผัวกูนี่ลอยหันละไทยส่องแจงลำยิ่งลักตานยิ่งมิ่งเมียตนหันพลาปนอันประเสริฐจริงฮือเมียแก้วเป็นตานจะเลอัตในกาลนานพระมหาสัจเจ้าจริงจันจาเสื่องเท่าสักกะพรามวันนั้นว่าอันวานนาลามาตีเมียมิ่งเป็นของรักยิ่งของเฮาก็ว่าพญาสัพพัญโยตัญญาณเป็นพระพุทธเจ้าอันนำเข้าสู่เนรปานเพื่อได้ปนสงสารตีลายยิ่งเรานักกว่าเมียมิ่งราชมาดีกว่าร้อยปีแสนหมื่นเรายอมหอมเหินโดยตามนามัยตามอันนี้จงเป็นประกาศตุปานิสัยอันจักหลอดพระญาแก้วลอดสัพพัญโยตนเป็นผู้แก่โลกนี้จุงบังเกิดมีแดดเดิมมหาสันเจ้าก่าวเต้านี่แล้วก็เฮินนางแก้วลาจะจาญาแก่พระญาอินตาสักกะพรามวันนั้นเหมือนนั้นพระภูบาลตนเป็นอิสเลสก็ตอดพระเนตรแหลงโดแต่พอนาแก้วยอดฟ้านางลาจะมาตีเพื่อรู้ว่านางใจดีเลือว่าโศกเศร้าเฮือเมียเก่าเต็มวีเหมือนนั้นนางลาจะมาตีจริงกล่าวว่าเทวคาแด่พระตนผ่านฟ้าโลกนาถปิงเล็งพรนาแห่งข้าโดยเหตุอันใดจานนางจึงกล่าวกำองค์อาจบักเก่งคามอันจะไปตามพรามเท่าจริงกล่าวว่าพระบัวบินนำเล่าเฮยข้าแต่เจ้าแก่แห่งเป็นผัวส่วนตัวข้านางลาจะมาตีเนินนาเหมือนยังน้อยเป็นสาวยังสอบเปิงเปล่าไม่มาพระเสริฐนาสอบปอกข้าไปดันหันปลอดตีแจ้งจอดการโกไปรู้หนจบเป็ดไปรู้เหตุการณ์สนิทอันชื่อว่าพิษและจอบลัดเลี้ยวลอบจึงใจจริงจักเป็น10 ปีไปถึงดาวจริงการเป่าและการสาว
การเปิงเปล่าเจิงจู้ก็ไปรู้สักอันหลอนได้ป้าพระจอมทามอันเป็นพระเจ้าฟ้าแต่เมื่อข้าอายุ10 ปีปลายพระสมสายก็ยังเป็นบ่าวปอเถิงเท้าตะลงดีบ้านนี้ข้าข้าแก่คนใดหรือจักขายก็ตามใจพระบาทน้องนาก็ตามไปโดยพรามเหตุเต้าได้โป่งเฮือแล้วนั้นเป็นตามเมียมิงเลิศลำยิ่งแสนตาอย่าว่าแต่ประมาณเต้าโสดแม่นประโยชน์โดยเข้าของและจะปองขายข้าเพื่อประโยชน์โดยจิ้นและตับปอดเลือดใส่ลอดหูตาหัตยาตุสิ่งข้าน้อยมิงก็บ่เข็งกลัวพระเนื้อหัวเจ้าลาเฮ้ยสมสเลยตาได้กล่าวแก่แก่พระเจ้ายอมจอมใจแม่แหลนนาอัคคโปส่วนอันว่าเต้าติลาดินตาผู้มีปรัญญาโลแล้วใจนอแก้วสององค์เต้าก็ปงไข่กาวหือหูข่าวกองดีว่าข้าแด่พระราศีเป็นเจ้ายศตัวเต้า4 ปีข้าเสกมีเหลือแหลกมีดาวแก่กายาอันหนึ่งชื่อว่าโลภะมีหลายหลากอันจะห้ามสมบัติหากเมืองสวรรค์อันหนึ่งชื่อว่ามาเสลธรรมมีเลือนแหลจะห้ามสมบัติแก่เมืองกลเต้าหากพระจนมาแล้วโดยฮือสองนอกแก้วเป็นตาลแผ่นดินดานบันไว้สนันกองดังไปตัวจักรวาลพระคืนปั่นไปมาเทวดาสองหมู่น้อมไปสู่โมตนาปัญญาอินเจ้าฟ้าจริงไว้นาเจียนจาวคาแด่เจ้าตนพระสางเงาไทยพระปิไว้ทะลงธรรมอันว่าตานกรรมอันใดทำยากอันมหาราชหากกตามมาเป็นกรรมปฏิและหยาบนักหนาคนปาลาถอยไล่ก็บ่อาจกระทำใดแก่ตามเต่าอันใดโดยเหตุและผลอันเป็นธรรมกรรมอันใดทำยากคือมีเมตตาหากปาวนาอันมหาราชกระทำทุกขันเจ้าและนาปัดนี้อยู่บนตันประไม้ปล่อยมาประสาทเป็นตาลสองกุมารลูกแก้วเฮือตาลแล้วบอกกินแรงกับเมียแป้งหนุ่มเนาตาลสองเต้าสัทธายอมเป็นการอันประเสริฐนำเจ้าเมื่อเกิดในสวรรค์ก็มีเจ้าแหลนนาคาแดดมหาราชจนเป็นเจ้าข้าบอดใจพรำเท่าสามมาก็คืออินตากินสองสักวันฝากฟ้ากับเป็ดนาเป็นพรามมาสู่อารามตั้งเต้าอันลวดนมน้าวถวายปอนจงหับเอาปอนอันนี้อันนำข้ามาจากเมืองฟ้ามาถวายนี่เตอปัญญาดินตาเจ้าพ้ายังวงนาเจียนจากกับโดยมหาโพธิลาเต้าก่อน
สายุขึ้นสู่อากาศกลางหาวอันดูเราก็มีงามเงลันสมีแผ่ดูดีเป็นดังรำสักมีพระอาทิตย์มายามเจ้ายามพระถลงธรรมเจ้าได้ประสาทมีหังงามแปลงแก่เต้าขุนราชนออินตา